นะทำบุญแล้วไปเช็คอินคือไปถ่ายรูปทางด้านทางหน้าห้องน้ำทางโดมทางโน้นนะคะมีที่สวยๆให้ท่านไปเช็คอินอยู่ตรงนั้นนะคะทำบุญแล้วไปถ่ายรูปกลับบ้านลงโซเชียลให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องของเราอยู่ใน Facebook ได้ดูได้ชมกันนะคะว่าวันนี้วัดพระธาตุนาดูลเขามีบุญสูงบุญใหญ่มีปฏิบัติธรรมนะคะธรรมะสัญจรนะคะท่านไหนอยากมาร่วมก็ยังทันนะคะยังทันเดินทางมาร่วมได้นะคะยังทันนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราพึ่งนะคะเตรียมสถานที่ไว้รอรับนะคะทานน้ำใจนะคะจากท่านที่จะเดินทางมาแสวงบุญหรือมาปฏิบัติธรรมกันนะคะเพื่อนว่าขั้นสิเที่ยวทางเมืองไงหาอมบังหัวขั้นสิเที่ยวทางใจไทยถงไงไม่พร้อมขั้นสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังไงใส่น้ำไว้เต็มบังจังคอยไปทิ้งว่าไว้บังไงคือตัวเฮาวัตะสงสารไงเงาข้าวเยินกองบุญสร้างกุศลแห่กิจนำทางหน้าพุ่นนั่นยังกว้างกว่าหลังศีลนั่นเป็นที่ตั้งภาวนาตักน้ำใสไก่ปันได้กะบอยานคันทิ้งบ้างนั่นตื่นเต็มได้เพิ่นว่าเนาะการทำบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตายมีทรัพย์ต้องรักษากลัวเขามารักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญนี้ไม่กลัวหายเป็นหรือตายมีอยู่จริงไม่กลัวใครมาแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองนะคะเพิ่นว่าทำบุญอยู่ที่ใจเนาะบ่ว่าสิไปแห่งใดค่ะถ้าใจประสงค์แล้วเฮาก็มาเฮ็ดบุญได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทงใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงได้เพิ่นว่าเนาะไอ้นุชเราขอเทศเสียงแป๊บนึงเสียงเจ้าค่ะธรรมะเทศลดลง 10%ตั้งให้ตรงกับไมลอยพุทโธ1พุทโธ2พุทโธเมตตาธัมโมเมตตาสังโฆเมตตาพุทธปาณีทายินดียะเอ็นดูนะมะวะทะเครื่องโอบีป่ะลูกรถโอบีใช่ไหมดูได้เจ้าหน้าที่เรารถ6 ล้อใช่รถโอบีไหมรถจอหนังรถจอรถจอให้เข้ามานี่เลยเข้ามานี่ก่อนเข้ามาเอาของลงก่อนวิ่งเหยียบเสือมาก็ได้ใช่ถามมาดูได้ใช้รถโอบีไหมรีบมาแล้วรีบออกให้รีบมาแล้วรีบออกเอาของลงแล้วออกฟังอาจารย์มานี่มาหาอาจารย์นี่มาหาอาจารย์นี่มารีบเอาลงแล้วรีบเอาออกพวกเจ้ามันไม่มีเผด็จการมันก็เลยสั่งคนยากหรอกมหาอาจารย์เลยโอบีมหาอาจารย์เลยคนจ่ายเงินอยู่นี่พุทโธเมตตาธัมโมเมตตาสังโฆเมตตา1 2 3 4 5พุทโธธัมโมสังโฆสังโฆโอเคเบาลงนิดนึงมันหอนนิดนึงเบาลงอีกสัก 5%พุทโธเมตตาธัมโมเมตตาสังโฆเมตตาโอเคเมนุษย์ต่อเดี๋ยวอาจารย์ทำงานเอาลุงเอาในหนังสือสมุดที่อยู่ในกระเป๋าน่ะเมื่อวานอ่านเลยอย่าให้เสียงเพราะถ่ายทอดสดแล้วเสียงเงียบแม้แต่1 นาทีไม่ได้ต้องเสียหายเดี๋ยวอาจารย์จะพูดอาจารย์ยังสั่งงานปกติอาจารย์จะพูดก่อนเป็นชั่วโมงกันแหละงานยังไม่เสร็จทั้งปูเสือทั้งโอบีทั้งอะไรต่างๆเอาก่อนเอาไม้นี่เสียงไม่เหนื่อย
เมนสิท่วมแลงขาดแหวงบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีโนเป็นลิมสลักใจให้คงทีสามัคคีกันไว้บ่ไล่ถิ่มหีดคลองก็ขอนอบน้อมโดยพระรัตนตรัยกราบคารวะพระเทรานุเทระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่สถานลานธรรมหรือว่าในองค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้กราบนมัสการเจ้าค่ะแล้วก็ขอสวัสดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องปองปายค่ะอยากจะทำของเฮาทุกผู้ทุกคนที่ฟังอยู่ทางที่ฟังพางคลื่นแน่ค่ะหรือว่าเนาะค่ะเนาะที่อยู่ในสถานลานธรรมดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ขอค่ะสวัสดีเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับผู้ที่เพิ่นมาเนาะค่ะผู้เพิ่นมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะเป็นกำลังหลักกำลังสนับสนุนในการจัดปฏิบัติธรรมสัญจรในครั้งนี้เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนไม่ว่าสิเป็นคุณพ่อสมานแสนสายคุณพ่อสมานจากจังหวัดสุรินทร์100 บาทคุณพ่อสมานสายทองคุณพ่อสมานสายทอง100 บาทค่ะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะหรือว่าจะเป็นนางสาววรัญญาจากมหาสารคาม1เนาะค่ะเนาะ20 บาทค่ะนางสาวอรพันธ์ค่ะจังหวัดมหาสารคาม100 บาทอนุโมทนาสาธุน้ำพรมเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุน้ำสำหรับค่ะคุณอัสดาวุฒิจากจังหวัดสุรินทร์100 บาทค่ะจากแม่ชีนงรักราชวงศ์จังหวัดเลย100 บาทค่ะจากคุณพ่อสนองเงินไทยสงฆ์เนาะค่ะกับคุณแม่สิริพันธ์ค่ะดีจากหน้าดูนค่ะจากประธานนาดูนเนาะค่ะเนาะ200 บาทค่ะจากคุณแม่ทองดีเนาะค่ะจากจังหวัดสุรินทร์100 บาทคุณพ่อทองสุขกับคุณแม่บัวศรีทางสุรินทร์เนาะค่ะ200 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะกำลังหลักกำลังสนับสนุนเนาะค่ะคุณแม่สุภัตราค่ะจังหวัดสุรินทร์200 บาทค่ะคุณแม่จินตนากับคุณพ่อสมรร้านไดนาโมกับเด็กชายค่ะเด็กชายพายุพัฒน์เนาะค่ะทางเมืองเลย500 บาทค่ะมาเป็นเจ้าภาพโรงทานนำพรสำหรับค่ะพ่อสมรกับคุณแม่จินตนาร้านไดนาโมเนาะค่ะนอกจากเมืองเลยเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเป็นแล้วก็ยังมีเนาะค่ะเนาะกาแฟจากร้านนับป้อมค่ะพาญาติธรรมของเฮามาร่วมปฏิบัติธรรมพร้อมแล้วก็ยังมีกาแฟชากาแฟถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมเชิญได้ที่โรงทานของวัดศรีดมวงศ์เนาะค่ะแม่บัวรินค่ะชาติเจริญค่ะจังหวัดสุรินทร์100 บาทเนาะค่ะเนาะคุณแม่อ่อนมีโชคจากจังหวัดสุรินทร์500 บาทคุณแม่สุภาพแก่นศรียาจากเมืองเลยเนาะค่ะ200 บาทค่ะคุณแม่นิตยาค่ะสังฆมีค่ะ101 200 บาทค่ะรุ่งฤดีสมพรเนาะค่ะเนาะอีก100 บาทค่ะนายบัญชิตอุปแสนนะคะณ200 บาทค่ะคุณแม่ค่ะระมัดโฮมค่ะ2 ชั้นค่ะ101เนาะค่ะเนาะฮามาโฮมบอกค่ะระมัดโฮมค่ะ2 สั้นว่าสันค่ะจังหวัด101 100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูดมรานุวัฒน์จังหวัดเลย 1,000 บาทค่ะคุณแม่บุญศรีทวิลาเนาะค่ะแม่บุญศรีทวิลาทางเมืองเลยอีก100 บาทแม่ใบศรีเชียงสาค่ะทางเมืองเลย100 บาทคุณแม่อธิษฐานจากกรุงเทพมหานครเนาะค่ะเนาะอีก500 บาทค่ะคุณแม่บอมมาริแก้วจากเมืองเลยอีก300 บาทค่ะแม่ต่อตุนทางเมืองเลย300 บาทแม่หมอแอมทางเมืองเลยเนาะค่ะอีก300 บาทค่ะคุณแม่สมจิตทางเมืองเลยอีก300 บาทคุณแม่สมหญิงมีชื่อจากลพบุรีค่ะ300 บาทค่ะคุณแม่สมหมายจากจังหวัดค่ะเมืองเลยเอาเมนบอกค่ะเพื่อนถามว่าหายใจท่านใดวสันค่ะหายใจท่านเหงื่อเพื่อนบอกว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บต่อยเอาอย่างเดียวสันอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะเป็นปกติค่ะเป็นปกติหายใจทางเหงือกแต่เพิ่นบอกว่าผู้ฟังน้ำโมท่านอยู่แล้วว่าสันค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับพระครูอุดมวรานุวัฒน์เนาะค่ะ1,000 บาทค่ะแม่บุญศรีทวิลาจากจังหวัดเลย500 บาทแม่ใบศรีเชียงสาจากทางเมืองเลย500 บาทคุณแม่อธิษฐานจากกรุงเทพมหานครเนาะค่ะเนาะ500 บาทค่ะแม่บอมมาริแก้วทางเมืองเลยค่ะ300 บาทค่ะแม่ต่อตุนทางเมืองเลย300 บาทแม่หมอแอมทางเมืองเลยเนาะ
ะค่ะ300 บาทค่ะคุณแม่สมจิตค่ะทางเมืองเลยเนาะค่ะ300 บาทคุณแม่สมหญิงจากลพบุรีเนาะค่ะ300 บาทค่ะแม่สมัยชัยยาจากเมืองเลยอีก300 บาทแม่โอทางเมืองเลยเนาะค่ะ200 บาทค่ะแม่แตงอ่อนทางเมืองเลย200 บาทค่ะลุงฤดีสมพรทางเมืองเลยอีก200 บาทค่ะคุณแม่ลำไม้ทางเมืองเลยเนาะค่ะ200 บาทค่ะแม่บัวจัดค่ะแม่บัวจัดทางเมืองเลยเนาะค่ะ200 บาทค่ะคุณแม่ทองศูนย์ทางเมืองเลย200 บาทน้องแม่น้องนางค่ะทางเมืองเลยเนาะค่ะเนาะ200 บาทคุณแม่ทองสีทางเมืองเลยอีก200 บาทค่ะแม่แก้วเนาะค่ะยายแก้วค่ะทางเมืองเลยอีก200 บาทแม่ชีพัดทางเมืองเลยเนาะค่ะ200 บาทแม่ชีเบญจวรรณค่ะทางเมืองเลย200 บาทค่ะแม่ชีพัดค่ะทางเมืองเลยอีก200 บาทแม่นี่ค่ะแม่นี่เนาะค่ะทางเมืองเลยอีก200 บาทอาจารย์บุญยวัฒน์ค่ะทางจังหวัดเลยอีก 1,000 บาทค่ะคุณแม่วงค่ะแม่วงทางเมืองเลยเนาะค่ะเนาะอีก100 บาทค่ะคุณแม่แพงค่ะยายแพงอีก100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาค่ะค่ะฮัลโหลเทสสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะทำบุญนะคะทำบุญนะคะคุณแม่คะขออนุโมทนาบุญกับคุณจรูนสุรินทร์นะคะ100 บาทนะคะเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ตรงนี้มาร่วมทำบุญนะคะเพื่อนมีป้ายโชว์ด้วยมีป้ายโชว์ด้วยนะคะมาทำบุญวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณสมปองผ่องแผ้วนะคะทำบุญมา100 บาทนะคะปฏิบัติงานอยู่ตรงนี้สาธุคุณปริตานะคะมัตตาลาโพนะคะปฏิบัติงานอยู่ทางนี้เนาะอยู่ที่บริเวณพระธาตุทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะนางสาวธนพรรุ่งรัตน์นะคะเจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะปฏิบัติงานตรงนี้เนาะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุบุญนำเนาะค่ะเนาะสิกมาเซตตรงนี้เลยท่านที่ทำบุญมานะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณบรรเจิดอุปแสงนะคะทำบุญมาอีก200 บาทนะคะสาธุท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะแล้วเดินมาที่กองการกุศลเรานะคะมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาเป็นพี่เป็นน้องมาตีข้องห่วมบุญกันเด้อค่ะวันนี้นะคะวันนี้เป็นบุญสูงบุญใหญ่กำไรชีวิตนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะมาสะสมเสบียงบุญกันนะคะที่ลานบุญลานธรรมพระธาตุนาดูลนะคะมาปฏิบัติธรรมกันมาฟังการแสดงพระธรรมเทศนาของพระคุณเจ้าพระเจจิที่จะเดินทางมาที่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้นะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็รับประทานอาหารก่อนนะคะหรือว่าห้องน้ำนะคะอยู่ทางด้านขวาด้านซ้ายมีหมดนะคะท่านรับประทานอาหารพักผ่อนหาที่พักแล้วเดินมาทำบุญที่กองอำนวยการกองการกุศลเรานะคะมีคณะกรรมการรอรับอยู่หรือท่านที่เวียนนะคะเวียนรอบพระธาตุเสร็จแล้วนะคะมาเดินตรงมาทางกองอำนวยการมาทำบุญก่อนนะคะคนละนิดคนละหน่อยเนาะไม่มากก็ได้ทำบุญวันละนิดจิตเกี่ยมใสเพื่อนว่าเนาะการทำบุญคือการให้หากเขาทำลงไปใจนั่นบ่มองคุณผลของการทำบุญแม่นสิเฮ็ดหน่อยผลพลอยได้กับแม่นหลายได้เพื่อนว่าเนาะเพื่อนว่าการทำบุญคือการให้หากเขาทำลงไปใจเขานั่นมองคุณผลของการทำบุญแม่สิเฮ็ดทอฟ้าภาระนั่นก็บ่มีเด้เพื่อนว่าเนาะคุณตาคุณยายทำบุญทำวันละนิดจิตแจ่มใสทำวันละเล็กละน้อยทยอยทำนะคะมีมากเราทำมากมีน้อยทำน้อยทำเท่าที่ตัวเองมีอย่าทำให้ตัวเองหรือครอบครัวเดือดร้อนนะคะถือเป็นกุศลอันใหญ่หลวงนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะรีบเร่งเร็วไวสายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครท่านรีบเร่งเร็วไวเข้ามาสะสมเสบียงบุญกันนะคะมาสะสมเสบียงบุญกับวันนี้นะคะการปฏิบัติธรรมสัญจรนะคะของพระอาจารย์สมบัตินะคะ
จากวัดศรีอุดมวงศ์จังหวัดเลยนะคะวันนี้นะคะมาเป็นผู้ดำเนินการเนาะแล้วก็มีการออกทั้งถ่ายทอดสดพร้อมนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรับฟังทางสถานีวิทยุเนาะทางถ่ายทอดสดได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะท่านอยู่แถวนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเดินทางมาทันค่ะตอนนี้ยังมาทันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเดินทางไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงจังหวัดเลยหนองคายอุดรขอนแก่นสารคามสุรินทร์อย่างนี้แถวใกล้ๆมุกดาหารมาได้นะคะนครพนมมาได้ตอนนี้มาทันนะคะเดินทางอย่างใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมงก็มาถึงนะคะพระธาตุนาดูลแล้วนะคะพระธาตุนาดูลอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะท่านเดินทางมานะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะที่ลานบุญลานธรรมพระธาตุนาดูลนะคะตอนนี้สถานที่พร้อมนะคะสถานที่พร้อมที่จะต้อนรับสายบุญสายธรรมนะคะพ่อขาวแม่ขาวที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมนะคะลานบุญลานธรรมเราพร้อมนะคะที่จะต้อนรับท่านนะคะท่านเดินทางเข้ามาประสงค์นะคะจะแสวงบุญนะคะก็เดินทางเข้ามาได้ตอนนี้ยังทันนะคะนางฟ้านี่มาจากไหนเนาะนางฟ้าตัวเล็กๆนี่เอาสาธุนะคะนางฟ้านางสวรรค์นะคะเล็กๆมาสะสมเสบียงบุญไว้ตั้งแต่ยังเล็กนะคะมาทำบุญมาเวียนดอกไม้นะคะธูปเทียนเพื่อสักการะบูชาองค์พระธาตุนะคะท่านขอพรขอบารมีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระธาตุหรือในวัดวาอารามแห่งนี้ไปปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองภัยให้ท่านและครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอให้ทุกท่านที่เดินทางมาแสวงบุญวันนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขเจริญในหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายไม่ว่าทำอะไรหยิบจับอันไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อคุณยายขอให้คุณพระรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองคุณยายทุกท่านขอให้เงินไหลกล่องขอให้ทองไหลมาเด้อแม่เด้อขอให้ห้องใส่ดังทองคำอยู่ในเบ้าขอให้เงินไหลเข้ากระเป๋าพวกเจ้าเต็มตึงสนุกนับแต่แบ่งแรงเศร้ายาขาดถงนะคะคุณยายทุกท่านนะคะที่มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีผู้ขาอยู่พูน บ้านเกิดอยู่เมืองเลยนะคะแต่ไปทำงานอยู่ที่หนองคายนะคะอยู่อำเภอโพนพิสัยชื่อว่าอย่างเนาะผู้เบาแวะอยู่นั่นชื่อว่าแม่นุชนะคะแม่นุชวงชัยยาเดินทางมาจากคำชะโนดพุ่นละอำเภอโพนพิสัยอำเภอบ้านดุงนะคะเดินทางมาไกลพอสมควรนะคะจากหนองคายเพื่อจะมาทำบุญมาช่วยท่านพระอาจารย์เนี่ยนะสมบัติเนาะพระครูทางจังหวัดเลยนะคะเป็นคนไทยบ้านเดียวกันนะคะมาช่วยหน่อยเด้อแม่นุชมาสันที่จริงผู้ขากระติดเป็นโคศกอยู่ที่วัดไซทองนะคะจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ฉลองอุโบสถอยู่นะคะเป็นวันที่4นะคะก็ขอโตเพิ่นว่าซอยทางลานบุญลานธรรมแห่งนี้นะคะขอเวลาเพิ่น1 วันนะคะอาสาธุนะคะตอนนี้แห่ผ้าองค์พระธาตุมาแล้วนะคะท่านไหนคุณแม่อยากแห่น้ำเพลินกระลัดไปทั้งนี้เด้อนั่นไปแห่ผ่าน้ำเพลินเด้ออ้อมพระธาตุนะคะลุกขึ้นเลยนะคะไปแห่ด้วยจะได้มีบุญบารมีเพิ่นเอิ้นว่าเกาะชายผ้าเหลืองนะคุณแม่เด้อลุกขึ้นแล้วไปแห่กับเพิ่นทางโน้นนะคะไปแห่ผ้าที่จะห่มให้องค์พระธาตุนะคะท่านไหนที่สะดวกจะไปแห่ด้วยก็ลุกเลยคุณแม่จ๋ามีดอกไม้ก็เอาไปน้ำนะคะจะได้มีบุญบารมีเขาเรียกว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลืองนะคะที่จะห่อหุ้มองค์พระธาตุนะคะคุณแม่ลุกขึ้นไปเลยค่ะพลสิเวียน3 รอบคุณพลสิริเวียน3 รอบให้เขามีบุญบารมีได้ไปจับชายผ้าเหลืองน้ำเพลินเด้อคุณแม่ค่ะลุกเลยค่ะท่านไหนจะไปนะคะเอาได้จับเกาะชายผ้าเหลืองนิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะท่านที่เดินทางมานะคะจากต่างจังหวัดที่จะมารอปฏิบัติธรรม
อันนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีนะคะที่เราจะได้เกาะชายผ้าเหลืองตรงนี้ที่จะขึ้นห่มองค์พระธาตุนะคุณแม่อธิษฐานจิตเอานะขอบุญบารมีชายผ้าเหลืองขององค์พระธาตุนี่แหละไปปกปักรักษาไปปกป้องคุ้มครองภัยให้ทุกท่านนะคะบ่ได้มีเก็บมีใครที่ทำมาหากินทำงานราชการชีวิตติดขัดปี69นี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองหรือท่านไหนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะการค้าการขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะให้ร่ำให้รวยเด้อไปแห่ผ้านะคะที่จะห่มองค์พระธาตุนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าโอ้ยหลานไส้หลานเนี่ยเราปุ่มมาผู้เดียวเนี่ยเอาไม้ออกก็ได้ขั้นค้นหลายเนาะปุ่มใส่ทั้งหลังนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่มาทำบุญในวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญนะคะคุณจรูนสุรินทร์100 บาทคุณบรรเจิดนะคะจากสุรินทร์200 บาทคุณแม่สมปองนะคะคุณแม่สมปองคุณปริชาตินะคะจากสุรินทร์อีก100 บาทนะคะคุณนางสาวธนพรนะคะรุ่งรัตน์เจ้าหน้าที่จิตอาสาทำบุญ100 บาทนะคะคุณปริตามัตตาลาโพนะคะคุณสมปองผ่องแผ้วนะคะทำบุญมา100 บาทนะคะปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้เป็นจิตอาสาคอยดูแลนะคะให้ความสะดวกกับท่านที่มาปฏิบัติบุญมาบำเพ็ญบุญอยู่ที่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้ละมัดโฮม2 ชั้น100 บาทบรรเจิดอุปแสง200 บาทคุณแม่สุภาพเลยอีก200 บาทคุณนิตยานะคะ200 บาทนะคะคุณแม่อ่อนนะคะสุรินทร์นะคะอีก500 บาทนะคะสาธุคุณแม่บัวรินนะคะชาติเจริญอันนี้จากสุรินทร์อีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่จินตนาคุณพ่อสมรนะคะร้านไดนาโมจังหวัดเลยทำบุญมาอีก500 บาทนะคะคุณสุภัตราสุรินทร์200 บาทนะคะสาธุบุญด้วยคุณทองดีสุรินทร์100 บาทคุณทองสุขคุณพ่อทองสุขคุณแม่บัวศรีจากสุรินทร์200 บาทนะคะคุณพ่อสนองเงินไทยสงฆ์แม่สิริพันธ์นะคะจากนาดูนนะคะอีก200 บาทนะคะสาธุแม่ชีนงรักนะคะนี่มาจากจังหวัดเลยนะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณอัศดาวุฒินะคะจากสุรินทร์นะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุคุณนางสาววรัญญานะคะมหาสารคาม20 บาทคุณอรพันธ์นะคะมหาสารคาม100 บาทนะคะผสมศักดิ์ศรีคุณพ่อสมานนะคะคุณพ่อสมานสายทองสุรินทร์อีก100 บาทนะคะเอาเพิ่มมาไม่สมศักดิ์ศรีเอาทำบุญมาเพิ่มมาอีกคุณรัศมีวงราศีมิตรตัดหวายทำบุญมา500 บาทจากจังหวัดหนองคายสาธุค่อยสมศักดิ์ศรีพระอาจารย์ว่าเนาะเหมารับมีดตัดไว้แต่ละงานนี่ให้รับงานละ4-5 แสนงานละล้านไปอย่างนั้นเนาะเอาน้องนงรวยเอื้อยก็ได้ไปนั่มคือกันนะคะเป็นเจ้าของมีดตัดไว้ลูกนิมิตนะคะงานเอเวนต์ต่างๆนะคะคุณรัศมีรับจัดนะคะไม่ว่าเป็นสถานที่เป็นไฟแสงสีทุกอย่างทั้งโฆษกนะคะรัศมีหนองคาย500 บาทนะคะสาธุท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมในกองการกุศลในการปฏิบัติธรรมธรรมะสัญจรครั้งนี้นะคะขอเรียนเชิญเด้อแม่ครูอาจารย์แม่ครูอาจารย์แม่ลงท่านจ๋าแม่ลงท่านพุ่นน่ะจัดของขึ้นแล้วไม่เฮ็ดบุญเด้อจ้ะทำบุญตรงนั้นนะคะถือว่าเราสละกำลังแรงกายสละทรัพย์นะคะเพื่อจะมาทำบุญลงทาน
ให้ผู้ที่มาแสวงบุญหรือผู้มาปฏิบัติธรรมได้รับประทานกันนะคะ อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญนะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุนาดูลเด้อคุณพ่อคุณแม่จะวัดพระธาตุนาดูลนี้รอท่านอยู่นะคะ ยังรอคุณพ่อคุณแม่ที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมตรงนี้นะคะ ท่านเดินทางมาแล้วหาที่จอดรถก็เยอะนะคะ ที่จอดรถมีสะดวกสบายนะคะ มีที่ให้ท่านกางเต็นท์ยังเหลืออีกเยอะนะคะ พื้นที่ที่จะรองรับสายบุญสายทานนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมพื้นที่เรามีต้อนรับเยอะนะคะ มาเลยค่ะจังหวัดเลยหนองคายอุดรขอนแก่นมาทันสกลนครนะคะมาทันนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาในการเดินทางไม่เกิน2 ชั่วโมงก็ถึงนะคะผู้ข่ามาจากหนองคายนะคะก็ใช้เวลานะคะจ้าท่านที่เดินทางมาตอนนี้ก็ทันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายวางสัมภาระเสร็จหาที่พักที่เศร้าเนาะมองไว้ของมองเก็บของเสร็จแล้วมาทางนี้มาทางกองบริการนะคะ ตอนนี้กำลังแห่ผ้าอยู่นะคะ ผ้าห่มนะคะผ้าห่มผ้าสบงผ้าสบายเนาะเป็นอย่างพระอาจารย์เพื่อเอิญอย่างที่จะห่มองค์พระธาตุนะคะท่านไหนที่จะร่วมแห่ก็ยังอีก1 รอบนะคะยังอีก1 รอบยังทันอยู่นะคะผู้ข้าขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำเนาะไม่ได้ไปย่างขออนุโมทนาบุญกับชีเบญจวรรณเลยนะคะทำบุญ200 บาทคุณแม่นีนะคะจากจังหวัดเลย200 บาทอาจารย์บุญวัดนะคะเลยอีก100 บาทคุณแม่วงนะคะจังหวัดเลยทำบุญมา100 บาทคุณยายแพงจังหวัดเลยทำบุญมา100 บาทคุณแม่สมัครนะคะจังหวัดเลยทำบุญมา200 บาทคุณแม่กันนะคะจังหวัดเลยทำบุญมา200 บาทนะคะคุณแม่สายตาจังหวัดเลยทำบุญมา200 บาทนะคะคุณแม่ศักดิ์นะคะจังหวัดเลยทำบุญมา300 บาทคุณแม่เนียมจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่นางขันนะคะจังหวัดเลย300 บาทคุณแม่ภาวนาจังหวัดเลย300 บาทพระไกรสอนนะคะจังหวัดเลยทำบุญมา500 บาทพระวิชัยนะคะจังหวัดเลย300 บาทพระอาทิตย์นะคะจังหวัดเลย300 บาทหลวงตาจอมนะคะจังหวัดเลยอีก100 บาทคุณแม่ภาพนะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่บุญเกียงนะคะจังหวัดเลยอีก100 บาทพระมังกรนะคะจังหวัดเลยอีก300 บาทนะคะแม่คำแพงนะคะจังหวัดเลยอีกทำบุญมา300 บาทนะคะขออนุโมทนาสาธุกับท่านที่มีรายชื่อรายนามนะคะที่ประกาศไปเนาะขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองนะคะคุณแม่น้องดาวนะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่ติ๊กนะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่อ้อยนะคะจังหวัดเลยมาทางนี้ค่ะคุณแม่ยายมาที่5มาทางนี้เลยค่ะมานี่มาอันนี้ขออนุโมทนาบุญเน้นผู้ขาเลี้ยวไปเนาะ ว่าเรื่องโรงทานโรงทานรวมญาติธรรมนะคะโรงทานรวมญาติธรรมบ้านสะอาดตำบลโคกสะอาดอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะรวบรวมมาเป็นปัจจัย 1,100 บาทเจ้าค่ะสาธุพระอาจารย์คล้องเขาอยู่ทั้งใดเนาะเอาคล้องมาไว้เด้อ เอาคล้องมาไว้ตีเวลาสาธุเด้อนะคะโรงทานรวมญาติธรรมบ้านสะอาดตำบลโคกสะอาดอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันนี้เดินทางมาตั้งโรงทานเฮ็ดอย่างเดนเนาะแม่ลืมถามเมื่อกี้เนาะทำอะไรหน่อยเขากี้บ่ สิได้บอกเพื่อนไปใส่บริการนะคะโรงทานรวมธรรมญาติธรรมนะคะญาติธรรมบ้านสะอาดนะคะตำบลโคกสะอาดอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้มาทำโรงทานพร้อมทั้ง
นำปัจจัยมาสมทบบุญในครั้งนี้นะคะ 1,100 บาทเจ้าค่ะสาธุบุญอยู่หน้าโบสถ์อยู่หน้าอุโบสถโอ้ยอยู่หน้าพระธาตุเพิ่นว่าฮักพิงฉันขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณแม่ทองคำนะคะจังหวัดเลย200 บาทนะคะคุณแม่นินจังหวัดเลยอีก300 บาทคุณยายบุญจันทร์นะคะจังหวัดเลยอีก500 บาทคุณตาสิทธิ์นะคะจังหวัดเลย500 บาทน้องทอฝันนะคะจังหวัดเลยอีก200 บาทยายสั้นนะคะจังหวัดเลยชั้นบ่ชั้นเนี่ยเขียนว่าชั้นนี่เนี่ยจังหวัดเลยนะคะ100 บาทนะคะคุณแม่ยุพานะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่เสานะคะจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่วาสนานะคะจังหวัดเลย300 บาทคุณแม่เพชรจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่สว่างนะคะจังหวัดเลยอีก200 บาทคุณแม่สุดท้ายนะคะจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่สงวนนะคะจังหวัดเลยอีก300 บาทหลวงตาน้อยนะคะจากจังหวัดเลย1,300 บาทนะคะหลวงตาน้อยจังหวัดเลย 1,300 บาทนะคะแล้วก็นางสาวอภิวดีนะคะจังหวัดเลยอีก200 บาทนางสาวบัวลอยนะคะจังหวัดเลยอีก200 บาทนะคะอันนี้คือรายชื่อรายนามผู้มาร่วมทำบุญปฏิบัติธรรมสัญจรนะคะพระธาตุนาดูลในพ.ศ. 2569ในปีนี้นะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ประภาวันจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่สิงโตจังหวัดเลย300 บาทคุณแม่ครูหญิงนะคะจังหวัดเลย300 บาทท่านพระครูประหลัดณรงค์ฤทธิ์นะคะจังหวัดกทมนะทำบุญมาร่วมอีก500 บาทนะคะคุณแม่บุญเรียนนะคะจากจังหวัดเลยนะคะ200 บาทคุณยายแววนะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่สวยนะคะจังหวัดเลยอีก300 บาทคุณแม่สมศรีนะคะจังหวัดเลยอีก200 บาทคุณแม่จันนะคะจังหวัดเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่มาจากสายจ้ากาฬสินธุ์ยางตลาดมาแล้วลานบุญลานธรรมยินดีต้อนรับนะคะจากยางตลาดกาฬสินธุ์คุณแม่หาที่พักได้เลยนะคะบริเวณนี้พักได้หมดกางเต็นท์นะคะกางเต็นท์แล้วเอาของวางไว้ก่อนของวางไว้ก่อนพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วค่อยมาทำบุญนะคะขอต้อนรับคุณแม่จากยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะตอนนี้เดินทางมาถึงลานบุญลานธรรมแล้วนะคะลานบุญลานธรรมแห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแม่หาเลือกนั่งได้ตามสบายเด้อพูนกลางเต้นรอบๆพูนนะแม่เด้อหาเลยค่ะว่าจะพักตรงไหนนะคะแล้วเราค่อยเข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะหรือท่านจะพักพูนในศาลาพูนนะแม่เด้อสะดวกตรงไหนนะคะเข้าไปเอาเข้าของวางไว้นะคะเอาเข้าของเอาสมบัติวางไว้ซะก่อนแล้วค่อยมานะคะคุณแม่จากยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมา2 รถตู้ใหญ่เดินทางมาแล้วนะคะตอนนี้คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออภัยนะคะที่ไม่ได้ต้อนรับไปฮับเด้อหิวน้ำนักๆมาเขาไม่ได้ไปต้อนรับนะคะอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์สมศักดิ์จากกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก300 บาทเจ้าค่ะสาธุหาที่พักเลยคุณแม่จ๋าเดินตรงเข้าไปทางด้านนั้นค่ะทางด้านข้างกองอำนวยการพักได้ตามอัธยาศัยนะคะท่านไปจับจองมองหาที่นั่งแล้วก็วางเข้าของเอาไว้ในที่มิดชิดนะแม่นะกลางเต้นแล้วเอาของเขาไว้ในเต้นภูมิเต้นกับปูศาสตร์ปูเสื้อไว้นะคะเดินทางมาเหนื่อยไปพักผ่อนก่อนนะคุณแม่ขาดีวันนี้ไม่หนาวเนาะอากาศแม่สวัสดีค่ะแม่มาจากไสจ้า
โอ้ยางตลาดทั้งหมดเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะโอ้วันนี้ยางตลาดมาเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่เอาจังหวัดอื่นเป็นจังไดน้อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะได้ยินเสียงเชิญชวนแล้ว ตอนนี้ยางตลาดกาฬสินธุ์มาเกือบครึ่งร้อยเนาะคงจะถึง100นั่นแหละเดินทางมาปฏิบัติธรรมตรงนี้ จังหวัดขอนแก่นจังหวัดเลย ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะคะท่านไหนเจ้าค่ะ อาจารย์จะไม่จ้างเลย ปีหน้าจะเอาเครื่องเจ้าของมา ลงทุนประมาณ200,000ห้ามปิด เพราะว่าบอกสั่งแล้วคนที่พูดต้องปิดไมค์ทุกครั้ง ถ้าไม่ติดไมค์ก็จะตีมือ เสียงมันจะเข้ากันเดี๋ยววิญญาณไอ้โจ๊กเข้าเสียงก่อนไอ้โจ๊กเอ้ยโจ๊กพิสิทธิ์แก้วนาโคโจ๊ะวิสิทธิ์แก้วนาโคเขาจะพูดอย่างนี้สุขโขบุญจัสสะอุจจโยการสะสมบุญย่อมนำสุขมาให้อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลเหมือนเปิดภาชนะรอรับดังสายชนจะท่วมท้นอุทกที่ตกลงสาธุมาแล้วรูปหล่อ2 คนรูปหล่อ2 คนดูลีลาอาจารย์เนี่ยมาแล้วมาทางนี้มาทางนี้เนี่ยโตขึ้นจะเป็นนักบอลโตขึ้นจะเป็นทหารโตขึ้นจะเป็นด็อกเตอร์เนี่ยโตขึ้นอย่าลืมบวชนะครับวัดล้างแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องจากกาฬสินธุ์แม่ฟังแม่เพิ่งร่วมอาตมาเนี่ยคือร่วมกันอาตมาร่วมกับทีมนี้มาเกือบ20 ปีแล้วนี่ญาติโยมจากกาฬสินธุ์101มหาสารคามซึ่งเป็นเจ้าภาพก็อนุโมทนาลงทานวันนี้เดี๋ยวจะมีเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีคุณแม่สิริมาสายบุญนำข้าวกล่องมาให้500 กล่องสาธุ500 กล่องอันนี้แม่มาจากไหนถามก่อนมากาฬสินธุ์ป่ะยางตลาดโอ้หนองเรือไอ้รัตนบุรีสุรินทร์ถิ่นทางใหญ่สุขโขบุญญาสะอุตโยบุญญาณิปโลกัสสมิงตอนนี้ก็บอกเจ้าหน้าที่ของเราเจ้าหน้าที่คุณครูมาหรือยังเนาะชมรมอะไรนะชมรมกู้ภัยนาดูนคุณครูมาหรือยังที่บอกว่าให้มาเขียนหนังสือช่วยชมรมมาแล้วถ้ามาหาอาจารย์ด่วนชมรมนะชมรมกู้ภัยนาดูนมาอยู่ตรงนี้ด้วยมาอยู่นี้สักคนหนึ่งหัวหน้าไปไหนเนาะหัวหน้าหัวหน้าชมรมมาอยู่แถวๆนี้มาช่วยบริการเนี่ยงานใหญ่เราต้องเจองานใหญ่เจอกับครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์คุณครูมาหรือยังนี่แหละคุณครูมานั่งเขียนนี่มานั่งเขียนเป็นคุณครูนะเป็นกู้ภัยด้วยโอกาสน่าจะเป็นผอ.ใกล้ได้ยัง4เท่าไหร่แล้วเนี่ย4เท่าไหร่ละข้อสอน1อยู่เดี๋ยวสอบได้เขียนชื่อนี่ของใครนะกู้ภัยนาดูนค่ะแล้วก็สมาชิกค่ะกู้ภัยนาดูนสมาชิกร่วมกัน300 บาทวันนี้เราจะได้รถตู้คันหนึ่งละ18 ล้าน100 บาทขอให้กลับคืนไปคุณยอมเมื่อกี้มาจากไหนคุณพ่อจากไหนนะให้โฆษกน้ำร้อนปลาน้ำร้อนไปยืนตากแดดไปไหม
ลงทานเด้อประกาศลงทานลงทานของวัดอารามมงคลเนี่ย3-4ลงทานมาจากจังหวัดเลยยังมาไม่ถึงผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญว่ามาก่อนยังมาไม่ถึงเนาะ1ตำส้ม1ข้าวเหนียวแล้วก็ลงทานผัดไทยและลงทานจากเมืองเลยก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวพ่อนั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้นั่งอยากลูกน้องคอยดูบริเวณดูลงทานให้เด็กๆมาดูอยู่นี้คนหนึ่งคอยลดลงทานให้คืออย่าให้ตันเวลาอันนั้นลงเนี่ยส่วนนี้จะถ้ามีอยู่แต่คนหนึ่งอย่าให้รถตันเพราะวันหนึ่งเวลาคนเป็นลมนี้ก็รถเราจะเข้าไม่ได้ไงเหมือนเมื่อวานวิ่งวนอยู่น่ะต้องดูญาติโยมนะก็ที่ทำบุญลงทานจังหวัดเลยโยมวันไหนว่าโยมวันมาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ถึงป่ะลุงอยู่ไหนโยมวันเนาะยกมือด้วยโยมวันมาแล้วเนาะนึ่งข้าวเหนียวทาเกลือเดี๋ยววันนี้เราเอามะขามหวานมา 2,000 กว่าชุดอยู่โดยรถตู้อบไว้ก่อนมะขามอบอันนี้เอาให้แม่เลยเนี่ยอย่าเอาไหนนะนี่เอาให้แม่เลยนะแกะได้ให้แม่โคศก1 ถุงให้แม่รัศมี1 ถุงตั้งใจซื้อมาดาบมาพูดง่ายไปรับไปก่อนไปใส่รถไว้ก่อนอย่าไปกินเยอะเบาหวานขึ้นอย่าตายอย่างที่โจเอาไปเก็บไว้รถก่อนนี่ให้แล้วนะอย่าไปทวงนะว่ามะขามหวานเดี๋ยวจะไปเอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่พุทธมณฑลเดินไปเยี่ยวเขาก็ถามหามะขามหวานอาจารย์สอนเพชรอาจารย์มะขามหวานล่ะเห็นหน้าผมเป็นมะขามหวานแล้วเดินผ่านกองในการก็ถามแล้วเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ไหนมะขามหวานมันเดี๋ยวไปยอมใจเย็นนะเดี๋ยวไปเอามะขามหวานไปให้สาวสวยๆขายดอกไม้ญาติโยมเดินมาปุ๊บบูชาดอกไม้ทูบเทียนนะจ๊ะวัตถุมงคลแล้วก็บูชาพระไตรอ้อมพระธาตุหรือจะติดต่อห่มผ้าชุดน้อยเมื่อกี้แม่นุชของเราชุดนี้นี่ดูดิห่มผ้าผืนใหญ่ที่สุดชุดนี้ประมาณ 6,000 บาทพวกเราช่วยกันบูชาและเขียนชื่อแล้วจะไปห่มพระธาตุในปีพศ 2569ญาติโยมขอน้ำแข็งใส่แก้วหน่อยเอาน้ำดื่มเทมาด้วยเพราะนั้นก็เดี๋ยวของเราจะตั้งโต๊ะเอาทีมงานพระธาตุนาดูทีมงานชมรมกู้ภัยเรามาเดี๋ยวมาจัดผ้าหน่อยให้โยมเขียนล่มเนี่ยเอาล่มที่เดินมาเขียนผ้าอะไรเขียนกรรมการเขียนก่อนของเราเขียนนี่นะไอ้ที่เขาเวียนมาเขามาจากขาจรเราจะไม่ต้องพูดถึงเขาเยอะงานเราอยู่นี่อันนั้นก็ตอนนี้กำลังห่มผ้าก็ว่าไปแต่ของเราของทีมงานธรรมะอากาลิโกทีมงานธรรมะสัญจรอยู่ชุดนี้นะจ๊ะชุดใหญ่ที่สุดในวันนี้ในปีนี้ชุดนี้อยู่ประมาณบูชาก็ประมาณ 6,000-7,000 บาทที่เราจะขึ้นห่มผ้าใน5 โมงครึ่งเวลาห่มผ้านะโยมนะ5 โมง 40 นาทีเป็นต้นไปห่มผ้านี้ญาติโยมก็มาเขียนก่อนอย่าทุนเขียนไม่ทันเพราะ6 โมงเอาเวลาตารางเวลานะจ๊ะเวลาเมจิกสิงโตกับก๊อฟไปไหนจ๊ะสิงโตน้องก๊อฟไปไหนสิงโตกับน้องก๊อฟดูแลด้วยอย่าหนีอาจารย์ตรงนี้พระคุณเจ้าเรามีที่พักเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วห้องประชุมห้องสัมมนาบรรจุพระได้40 รูปนี่หลวงพี่นู่นน่ะห้องนั้นน่ะห้องแอร์ด้วยห้องน้ำ4 ห้องสำหรับพระคุณเจ้าสอนเพชรเอาโต๊ะนี้ไปด้วยไปตั้งตรงนั้นยาวๆเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ชมรมกู้ภัยนาดูนเนี่ยช่วยยกวางแล้วก็เขียนสวยๆเอากว้างๆดึงยาวๆโยมเอาล่มๆหน่อยญาติโยมเดินเลยรีบเขียนนะโยมนะ4 โมงครึ่งเอาขึ้นสู่ยอด
พระธาตุแล้วนะโยมนะ4:30วันนี้ช้าอดมาทีหลังก็อดช่วงนี้ใครมาแล้วทำบุญแล้วก็ไปเข้าถ้ำนะชื่อถ้ำอะไรนะถ้ำเบญจวิจิตรสวยงามที่สุดในภาคอีสานไม่มีที่ไหนแอร์เย็นคุณแม่แลก หวยตกใจหมดเลย เห็นแบงค์เห็นแบงค์พันก็แวบมากับแม่แลกนะไปดูด้วยดูเมจิกดูจัดโต๊ะอี้มาใส่อีก3 ตัวก็ได้ญาติโยมมาอันนี้มาจากไหนจ๊ะมาจากชุมพลบุรีเจ้าค่ะจังหวัดชุมพลบุรีจังหวัดมาจากสอนเพชรป่ะทีมงานสอนเพชรชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แลกได้เลยแลกได้เลยสุขโขบุญญาสะอุตโยการสะสมนำสุขมาให้อย่าดูหมิ่นบุญกรรมวัฒธรรมน้อยนี่ยอมค่าไหนเอาค่าไปได้เอาค่าไปได้1ที่ค่ารายจ่ายถวายการเทศพระคุณเจ้ามีใครมาเทศบ้างอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรธรรมะคลายทุกข์มาอาจารย์มหาสุริยาธนธรรมโมอาจารย์เทศคู่อาจารย์เสียงเหน่ออาจารย์มาวัดพิษโสภารามก็มาค่าใช้จ่ายโยมนี่เราต้องหาเงินไม่มีกองทุนท่านหัวหน้าทีมเราเพราะครูบาอาจารย์บอกว่าไปหาเอาที่พระธาตุไปพระพุทธเจ้าก็บอกไปหาเอาที่ ให้แล้วปูพรมให้แล้วไปหาเอาวันนี้เราต้องหากันเทศให้ได้ประมาณ 60,000 บาทนี่ยอมได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราร่วมบุญกันถวายพระธาตุนาดูลทำบุญทับบาตรถวายพระค่าน้ำค่าไฟค่าห้องน้ำอีกประมาณ 50,000 บาทสาธุนี่ต้องจ่ายนะต้องหาถวายให้ได้ แล้วก็ค่าอะไรค่าเครื่องไฟเครื่องเสียงของอาจารย์สมชายอย่างเงี้ยนี้มาเพิ่มเติมอย่างน้อยก็ต้อง 22,000 บาทเนี่ยตั้งไปแล้วก็ OB 18,000 บาทหรือ 12,000 บาท20,000 บาทเนี่ยนะ18,000 บาทเป็นต้นไปแล้วก็ค่าห่มผ้าบูชาพระธาตุผ้าบูชายอมมาเขียนชื่อเลยหาตู้ไปตั้งด้วยหาก๊อฟไปหาขันไปวางหาขันหากระมังหากระแป้งเนี่ยไปวางไปเลยทำบุญคนละยอมซื้อผ้าเด้อยอมเด้อซื้อผ้ารวมกันอาตมาไปติดต่อแล้ว 6,000 บาทถ้ายอมช่วยกันก็นี่แหละจะนำไปถวายค่าน้ำค่าไฟเพลินเนี่ย6,000 บาท 7,000 บาทแล้วก็ห่มผ้าค่าอะไรค่าชุด OB การถ่ายทอดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12,000 13,000 15,000เนี่ยแล้วแต่มีงบประมาณแต่นี่งบประมาณจะเป็น0อยู่นะจ๊ะแล้วก็อะไรค่าน้ำแข็งน้ำดื่มประมาณ 20,000 บาทที่ต้องจ่ายในค่ำคืนนี้รวมทั้งหมดให้รวมแล้วป่ะรวมแล้วก็โยมประธานชมรมเมื่อคืนกลับไปโยมเขาไปเจิมรถใหม่เจิมเขาถวายมา 2,000 บาทอามาเลยตั้งเป็นเขาโครงไว้ให้ซื้อเครื่องเรือ 2,000 บาทแล้วตอนนี้เหลืออยู่ 18,000อาจารย์ตั้งไปเลยไม่เอาแม้แต่บาทเดียวเจิมรถปุ๊บเขาถวายมาปั๊บอาจารย์จะเอาไปซื้อเครื่องเรือเด้อเครื่องบิ๊กนะเครื่องบิ๊กประมาณ12 13 14 5แรงประมาณ 20,000 บาทตอนนี้มีเงินแล้ว 2,000 บาทแล้วอาจารย์สมเพชรช่วยผมไหมสักผมนี่เพื่อนซื้อเครื่องอาจารย์สมเพชรนี่อาจารย์สมเพชรจันทโชโตเจ้าสำนักวังวิโมกข์รัตนบุรีสุรินทร์เนี่ยสุรินทร์500 บาทน้ำท่วมอย่าลืมไปนะไปเที่ยวชมได้เพิ่นน้ำต่ำๆด้วยรู้จักไหมรัตนบุรีออกทางนี้ไปเนี่ยจื๊กไปเนี่ย
ยวซ้ายท่าตูมอ่ะ ฮะ เลี้ยวซ้ายท่าตูม ทำไมอ่ะมาเดี๋ยวตรงนี้ก่อน20,000 บาทเดี๋ยวครูบาอาจารย์มาช่วยคืนนี้อีกเดี๋ยวผมจะช่วยอาจารย์นั้นจะช่วยคนละ500ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระนะหัวหน้าทีม แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาเนี่ยอาจารย์มาเขียนอย่างนี้เนี่ยใครทำบุญมีกล่องไหมหากล่องสี่เหลี่ยมแล้วเอานี่ติดเนี่ยดูเนี่ยแล้วเขียนชื่อด้วยเนี่ยท่านจรนี่เลยจ้านี่แหละการมีถวายการเทศค่าเครื่องเสียงเครื่องไฟงานนี้คุณแม่ไม่มีงบประมาณจ้างบประมาณ0จากไหนจ้าแม่คุณโยมมาจากไหนพุทโธภาวนาสัมพันธ์ อ๋อพุทโธมาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมเสียงจังหวัดนครปฐมด้วยสาธุนี่ก็ลูกศิษย์เก่าเนี่ยสมัยเดินธุดงค์ ตอนนี้มีพระธุดงค์ไปที่ตรงนั้นไอดอลอาตมาสมัยก่อนหลวงพ่อภาวนาพุทโธหลวงพ่อจิตตภาวันเคยได้ยินนะกระทุดงสมัยก่อนบางละมุงนี่อาตมาเป็นFC เดินตามท่านสมัยก่อนมาสารน้อยมาสาร1 2 3ญาติโยมมาจังหวัดต่างๆเด้ออันนี้มาจากไหนจ๊ะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เขียนชื่อหรือยังจ๊ะมากันเยอะไหมจ๊ะแม่มากันเยอะไหมสาธุในร่วมบุญกันเนี่ยธรรมสัญจรอาจารย์มหามุช่วยกันมานะครูบาอาจารย์เนี่ยมาเทศที่นี่คืนนี้ตี 2แล้วก็ครูบาอาจารย์ประมาณ20 ท่านเทศคู่อย่างเดียวแล้วก็คนจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยประมาณ 3,900 คนมาอันนี้แม่จากไหนรัตนะเขียนชื่อเนาะอย่ามาอ่านทีหลังจ้าเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคุณโยมท่านประธานบอกเด้อมานั่งจดเดี๋ยวจดอาจารย์นี่อาจารย์จดไว้แล้วก็อื่นๆไม่พออาจารย์โป๊ะใส่ให้จ้าเยี่ยมสวัสดีจ้ากันเด้อนี่เด็กๆสวัสดีจ้าอย่างนี้นะมาสวัสดีจ้าก่อนแล้วค่อยมาคุยกับแกโอ้นี่คุณแม่เนี่ยมาจากไหนเนาะเนี่ยFC แฟนคลับฮะพระธาตุป่ะอย่าแม่ขายดอกไม้ใช่ไหมนี่เนี่ยสาวที่สวยจะมาว่าไปบูชาดอกไม้ผ้าไตรเด้ออยู่ตรงนั้นเด้อหน้าพระปางหน้าปกเด้อห่มผ้าจะมีครูบาอาจารย์พาอธิษฐานห่มผ้าพระธาตุชุดเล็กชุดน้อยชุดใหญ่หรือว่าจะทำพระป่ากองทรายแล้วก็น้ำตกอะไรนะน้ำตกอย่างสวยงามไปถ่ายรูปเด้อเด็กๆสาวๆเด้อคุณแม่อะไรจ้าเนี่ยแม่แถวคำนึงสุขจ้าจากสุรินทร์อำเภอชุมพลจากสุรินทร์ไม่มีรัตนะอาจารย์ไปไหนน้องรัตนะมีแต่ชุมพลเอ้ารัตนะอยู่ไหนอ๋อเนี่ยบ้านชุมพลป่ะโอ้อาจารย์ทเวศไม่พาผมไปเลาะบ้านอื่นไปเลาะแต่บ้านไผ่อาตมามาอยู่แต่บ้านไผ่แถวนั้นวนแถวนั้นบิณฑบาตอ๋อไปฝั่งนู้นป่ะเดี๋ยวจะไปใหม่ยายไปหาเก่าแม่จากกาฬสินธุ์มาทางนี้มาทางนี้จองที่เลยแม่จองที่เลยจ้าวันนี้เราจะมีจอหนัง4 จอนะแม่เนาะเพิ่มมาดูด้วยกันดูหนัง4 จอ3 จอวันนี้3 จอนี่ตั้งจอ LED แล้วเนี่ยตั้งติดจอให้โยมได้ชมได้ดูละมาทางนี้แม่มาทางนี้พักทางนี้ก็ได้พักทางนู้นก็ได้แม่เลือกเอาเลย2 ฝั่งประสูติตรัสรู้ปรินิพพานสังเวสีตำบลตรงนี้นี่ที่อาตมานั่งอยู่หลวงพี่พระโยมก็จะโยมมาเลยนะหลวงพี่ต้องไปเนี่ยนะห้องมีอยู่ห้องแอร์ไปดูห้องน้ำอย่างเงี้ยเก็บเนี่ยออกแล้วไปอยู่ตรงนู้นนะห้องที่เป็นห้องประชุมพระเราห้องประชุมเด้อห้องประชุมพุทธมณฑลมีที่นั่งมีที่นั่งที่นอนด้วยเอาให้ทัศเทระอย่าโยมตรงเนี้ยโยมมาแล้วนะเพราะที่โยมก็จำที่ได้พระคุณเจ้าเอาแล้วอย่าโยมแก้ผ้าอย่าโยมเปลี่ยนผ้าพระจะอยู่ไม่ได้งานนี้เลย
มาอีกแล้วแม่คณะนี้มาจากไหนเนาะเนี่ยยางตลาดหรือที่ไหนรู้แล้วกาฬสินธุ์อำเภอหยางยางตลาดมาแล้วเอาสาธุยางตลาดหน่อยหุยตีคล้องทั้งบาทเนี่ยเอานี่แม่เอกนี่นี่ก็ยางตลาดมาแล้วยางตลาดจองเลยนะแม่ไปจองที่เด้อจองเลยเอาเป๋าวางไว้เลยเด้อห้อนป่ะเลือกได้เลยเลือกได้เนี่ยเขารู้เขาเคยมา5 ปีแล้วแม่เขารู้จักที่กันนี่เขาจะไล่พระแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแก้ผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรต่างพระก็จะอยู่วายที่เก่าเขา อาจารย์สอนเพชรเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้า ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่ายอมเปลี่ยนเสื้อผ้ายอมเปลี่ยนผ้าถุงผ้าเฮ้ยเพราะที่เพิ่นนะเพิ่นมา5 ปีแล้วบางคนนอนจำได้นะจองเด้อจองที่นั่งเด้อช้าอ่อนคนจะมาเยอะนะไม่มีที่นั่งทั้งหน้าเนี่ยพระอาจารย์ใบบุญก็มาเด้ออาจารย์สอนเพชรมาแล้วอาจารย์มหาสุริยาก็มาอาจารย์วรรณะนักเทศปีนั้นที่เทศแล้วยอมเยี่ยวแตกนะอาตมาต้องไปซักเสือเพราะเยี่ยวแตกใส่เสืออาตมาหัวเราะหลายเพิ่นแค่ปล่อยมุกปล่อยเป็นชุดหัวเราะจะไม่หยุดไม่ไหวแล้วไงผ้าถุงก็เอามาผืนเดียวด้วยเยี่ยวแตกไม่ว่าเราจะอย่าขี้แตกกันแล้วกันหลวงเพห้องน่ะเดินไปก็จะมีใกล้ห้องน้ำใช่ป่ะแล้วมีห้องแอร์ที่มีห้องประชุมน่ะเอาวางไว้บนโต๊ะเลยแล้วที่เป็นชั้นอัดสงฆ์ให้พระเถระเพิ่นอยู่ตรงนั้นเราก็อยู่ตรงนั้นเอาโต๊ะมารวมๆกันก็ได้เด้อเขาบอกมารวมกันแล้วก็ฟังอาจารย์เด้อว่าแล้วก็มาช่วยงานเอาของไปวางไว้เขาเปิดให้เราห้องรับได้ประมาณ30อันนี้แม่มาจากไหนจ๊ะมาแต่อำเภอพุทธลังกาบ้านน้องแสง น้องแสงจากจุดลานจังหวัดมหาสารคามแม่อะไรนะแม่นวลจันทร์จังหวัดมหาสารคามลงชื่อเรียบร้อยแล้วสาธุวันนี้ทำบุญ100ขอให้กลับมา600 บาทเอาวันนี้วันรวยแม่เขาว่าเห็นไปปั๊มน้ำมันเขาบอกอาจารย์วันนี้วันรวยอาจารย์วันนี้วันรวยวันอะไรนะโยมวันนี้วันที่17หวยไม่ใช่ออกไม่วันหรอไม่วันครูเนี่ยเลยไม่ออกคุณแม่มางี้ก่อนได้ไหมนี่มาร่วมบุญธรรมสัญจรทั่วประเทศไทยถวายการเทศห่มผ้าโยมจะห่มผ้าโยมเขียนผ้าเด้อเอาลุงขันไปไหนล่ะก๊อฟขันไปไหนขันที่ใส่ตังเอาล็อกไปไหนล่ะเฮ้ยไม่ได้ตัวอี้มันต่ำไปเอาวางบนผ้าเลยเอาวางบนผ้าเลยเอานี่ก่อนไหมเนี่ยอันนี้ก่อนไหมก๊อฟยืมก่อนไปห่มผ้าอันนี้มาจากไหนจ๊ะนี่มาจากจังหวัดแพร่เจอกันห้องน้ำมาจากไหนจะมาจากแพร่เขียนชื่อก่อนแม่เขียนชื่อก่อนขอชื่อก่อนจังหวัดแพร่นี่คนจังหวัดแพร่คนงานจังหวัดแพร่เจ้าเนาะเจ้าเวลารถจอดกับรถจอดเจ้าถ้าไปภาคใต้กับอย่างเนี้ยจอดเอาไม่ทันนะไปภาคแพร่จังหวัดแพร่นี่บรรยากาศดีนี่จังหวัดแพร่มาเที่ยวจังหวัดมหาสารคามได้รวมบุญมา200 บาทคนละ100 บาทสาธุขอให้กลับไปด้าน12 ล้านนะแม่นะคุณพ่ออย่างเนาะมาจากไหนเนาะจากจังหวัดชุติมาธนทรัพย์เราเขียนไว้ก่อนนะตุนไว้ก่อนอ่านทีเดียวโจ๊ะเลยจังหวัดไหนพ่อจังหวัดมหาสารคามหลายชื่อหลายคนทำบุญมาเท่าไหร่จ๊ะ119 บาทสาธุขอให้กลับไป6 ล้านกว่าใส่ตู้เลยใส่นี่ก็ได้ตะกร้าเนาะสาธุเนี่ยต้องถามชื่อเด้อจะให้ไปอยู่งั้นก็ไม่ได้ถามชื่อโยมได้ล่ะโยมต้องการทักทายไปไหนเขาไม่ทักทายถามว่าเรายิงอันนี้ยิงจังวะเดี๋ยวจะเจิมใครอยากเจิมกระเป๋ามาเจิมเด้อเจิมกระเป๋าเมจิกมาไม่เอาเจอมาเมื่อคืนนี่ได้เจิมรถให้โยมเอามาตั้งโครงเขาให้กับซื้อเครื่องปั่นไฟละ
2,500 บาท อาจารย์สอนเพชรให้อีก500 บาทเป็น 2,500แล้วจ้าเหลืออยู่ 17,500จ้าทุกเครื่องปั่นไฟพวกเจ้าได้แล้วคุณครูอะไรนะเนี่ยคุณธีรพีพรเนี่ย FC อาจารย์เนี่ยฟังอาจารย์ทุกวันเลยเด็กๆมานั่งนี้เด็กๆมานั่งฝั่งนี้ลูกมาอย่าหาตู้มาอ้าวคณะโน้นมาอันนี้รวมคณะนะมาจากไหนเนาะห่มผ้าใจอย่ามาทำบุญกับธรรมะสัญจรนะจ๊ะธรรมะอากาลิโกพุทธาสาสภาพุทธบริษัทฟังคืนนี้มาดูคอนเสิร์ตพระเด้อโยมเด้อแต่ตั้งจ้อ LED หางเครื่องสีขาวเพชรสีเหลืองหางเครื่องสีขาวกองยาวไม่เกี่ยวมาอีกแล้วรถบัสอีกหลายคันสาธุขอเชิญดูเด็กๆดูรถบัสนะดูรถบัสไม่ใช่ดูยืนดูเฉยๆนั่นแหละปีแกปีนต้อนรับจ้าต้อนรับปีนดูด้วยเยอะเขาจะมาทำบุญกับเราเนี่ยแหละซื้อเครื่องปั่นไฟเขียนไว้มีกระดาษมีที่เป็นเล่มเห็นไหมมีปากกาไหมเอามากาไปด้วยหลวงพ่อพระครูดมวรานุวัฒน์เขียนเป็นไหมลูก 2,000 บาทหลวงพ่ออาจารย์พระครูดมดูตามชื่อเนี่ยในซองมีชื่อเนี่ยเห็นไหมจะมีชื่อหลวงพ่ออยู่ข้างหลังอาจารย์สอนเพชรอีก500 บาทเขียนไว้ลูกเดี๋ยวจะเป็นบันทึกประวัติไว้ต้นเท่าไหร่ต้นเอาสาธุต่อไปต้องซื้อเรือวิ่งมาแล้วหลวงพ่อศิลาว่าไงปี67 62 67เจ้าต้องขี่เรือมาหาอาจารย์แล้วที่เมืองเลยบุรีรัมย์ก็ไม่เหลือนะฮะบุรีรัมย์น้ำก็ท่วมน้ำไหลมาจากโคราชจ้าเมืองเลยที่เดียวภูเรือไปอาศัยพระครูศรีอยู่สูงจากน้ำทะเลประมาณกี่เมตรไม่รู้ดูรถดูเรือเด้อพ่อเด้อพี่น้องญาติโยมมาจากกาฬสินธุ์มา101จากหนองพอกอำเภอหนองพอกกับรถบัส2 คันรถตู้2 คันอาจารย์ต้นจากสุพรรณบุรีรถบัส1 คันจากกาญจนบุรีบ้านน้องต้นข้าวมาอีก2 รถตู้อาจารย์วัดถ้ำแกบอาจารย์ชลัดเอาสังฆทานมาถวายพระด้วยมาจากไหนจ้าเนี่ยโอ้โหแต่งตัวอย่างงามเลยคุณแม่เดินกันมาเป็นแถวมาทำบุญกับธรรมะสัญจรนะจ๊ะถวายการเทศถ่ายทอดวันนี้เราถ่ายทอดสดไปทั่วโลกคุณแม่ติดตามรับฟังเด้อใครมีโทรศัพท์ยกขึ้นมาสมาร์ทโฟนเนี่ยOBคนไหนว่างไปแนะนำญาติโยมให้ติดตามกดไลค์กดแชร์วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลแฟนเพจเด้อ YouTube ช่อง YouTube แม่วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลแฟนเพจช่อง YouTube ย่างตลาดกาฬสินธุ์สาธุอยู่ใกล้วัดวะเนี่ยหรืออยู่โซนไหนห้วยเม็กห้วยเม็กเนาะย่างตลาดชายแดนย่างตลาดห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนี่แล้วคนกาฬสินธุ์เนี่ยคนดินดำคือดินดีคนดำคือคนดี ดินดำคือดินดีแม่คนดำคือคนดี กดยันไม่นั่งยิ้มฟันบอกก่อนโฆษณาเลยเขาเสียค่าโฆษณาคุณแม่จากกาฬสินธุ์เนาะเอาไปหาที่พักเด้อแม่จองที่นั่งไว้ก่อนนะจ๊ะจองอย่าเอาเสือขวางทางนะอันนี้แม่ไพวันบุญศาสตร์มาจากกาฬสินธุ์คนเดียวเลยบ่ไม่เขียนชื่อมาแม่จำแม่อย่าเอากระดาษไปจำได้ไหมเอาตังค์วางไว้ก่อนก็ได้อย่าเวลาอ่านชื่อไม่มีชื่อคนนั้นคนนี้แม่เอาปากกาเขียนเลยมาจำได้ไหมที่มาด้วยกันอ่ะจำได้เอาชื่อเล่นไหมเนี่ยนะจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างเดียวเด้อชื่อเล่นเด้อคุณแม่มาจากไหนจ้าบ้านกันคุณแม่ซื้อเหลืองมาจากไหนจ้ามานำกันจ้าทำบุญ
จังหวัดเลยก็โทรมาเด้อ0898404968เชิญพรอย่าเพิ่งคุยจัดไม้อยู่มีอะไรชมอยู่ก็โทรมาเนาะ ชมอยู่ก็โทรมานึกว่าจะโทรมาทำบุญต่อแถวอย่าแย่งกันโยมอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันทางนู้นทางองค์พระธาตุจากดอกไม้พุทธเทียนอยู่ทิศตะวันออกนะจ๊ะที่มีเจ้าหน้าที่สวยๆอยู่นั่นน่ะใส่เสื้อสีขาวสวยๆงามๆวัตถุมงคลถวายผ้าไตรหรือว่าห่มผ้าชุดเล็กอันนี้ชุดเล็กนะชุดเล็กชุดละ1,000 กว่าบาทเนี่ยอย่างที่โยมมาน่ะชุดเล็กบูชาชุดเล็กพวกเรากาฬสินธุ์เด้อกาฬสินธุ์มหาสารคาม101จังหวัดเลยหนองบัวลำพูเอาชุดใหญ่กำลังเขียนอยู่เนี่ยของเราชุดใหญ่เนี่ยชุดใหญ่ผมองค์ใหญ่เห็นไหมองค์ใหญ่องค์ใหญ่รับหน่อยเป็นรับสาธุสาธุร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็กวันต้องสร้างกุศลให้กันเกิดชาติไหนจะเป็นพี่เป็นน้องอย่าเป็นฝีเป็นหนองมันปวดเอาใส่ตู้แม่ไปเดียวกันชุดนี้เนี่ยอายุยืนถึง10,000 ปีวันนี้ขอให้ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์วันนี้รวยเนี่ยลองว่ารวยนะวันนี้รวยว่าเด้ ถามว่าเลขอะไรรวย ไม่ต้องบอกวันนี้รวยลองพูดเป็นนะเนี่ยลองพูดว่าทุกเนี่ยมันหน้ามันเปลี่ยนสีเลยหรอ เราใส่เงินเท่าไหร่นี่ สาธุมาหาที่นั่งเด้อไปหาที่นั่งเด้อโยมเด้อพี่น้องชาวจังหวัดแม่สะอ้านแถวบุญตาทำอะไร300 บาทเอาเขียนไว้แม่สุภาพแถวบุญตา300 บาทเขียนได้เร็วทางนู้นละเขียนเขาว่าคนจังหวัดเลยแม่สะอ้านแถวบุญตาแม่สะอ้านแถวบุญให้ครูเขียนก็ได้ถ้าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ถามคุณครูเด้อเนี่ยว่าที่ผอ.โรงเรียนแถว3 ชายแดนชาติใต้ จะส่งไปอยู่จะให้เป็นผอ.ที่ยะลาห่มผ้าเด้อยอมเด้อห่มผ้าเอามีใครแนะนำไหมน่ะใส่ปัจจัยใส่นั่นเด้อห่มผ้าใส่ตู้ลุงไปไหนลุงมาแล้วจะหนีไม่ชีนรักไปไหนเนาะไม่ชีนรักไม่ชีอยู่ไหนอยู่ตู้ด้วยต้องอยู่ตำแหน่งเรื่องนั้นถ้าจะอยู่โรงครัวก็ให้อยู่อยู่มาอยู่นี่ลูกมาอยู่นี่ลงรักด้วยคนไหนเขียนหนังสือไม่เป็นก็ไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะมีทีมแม่ครัวทีมอะไรมาลงไปช่วยทางโรงครัวก็ได้แต่ทีมที่เขียนหนังสือเป็นพูดเป็นก็มาอยู่กันดูแลกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันอันนี้แม่ไหนเนาะเนี่ยจากดอนยะนางกาฬสินธุ์ดอยยะนางวัดสวนป่าดอยยะนางอาจารย์เดชาอาสะโพเพื่อไปอยู่นู่นแล้วอยู่ที่อินเดียก่อนสาธุนี่กันเทศอยู่นี่เด้อทั้งกันเทศทั้งทำบุญถวายพระบาค่าน้ำเข้าไฟอยู่นี่เลยใครเขียนยากก็เอาบัตรมาเขียนแค่ชื่อกับจังหวัดเลยเด้อจังหวัดเพิ่นเด้อจะอ่านง่ายๆต่อไปจะให้แม่นุชอ่านรายชื่อตรงนี้อีกนิดนึงที่เขียนไว้เจริญพรนางสวรรค์เลขาก็ญาติโยมก็จับจองหาที่นั่งอยากจะมาค่ะแม่ไผ่นะคะแม่ไผ่กาฬสินธุ์นะคะทำบุญ100 บาทสาธุก็ลืมสิค่ะท่านต่อไปนะคะคุณแม่วิไลนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่บุญล้วนนะคะจากมหาสารคาม100 บาทสาธุคุณแม่บุญทานนะคะกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่บุญโฮมนะคะ
กาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่จินดานะคะจากจังหวัดแพร่นะคะแม่จินดาจังหวัดแพร่อีก100 บาทจ้าสาธุคุณแม่สำริดนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่หนูเกณฑ์นะคะยางตลาดกาฬสินธุ์100 บาทค่ะขออนุโมทนาบุญกับแม่สมัยนะคะ100 บาทจากกาฬสินธุ์คุณแม่สะอาดคุณแม่สะอาดจังหวัดเลย300 บาทคุณแม่สุภาพคุณแม่สะอาดเลยนะคะจังหวัดเลย300 บาทค่ะคุณแม่สะเอื้องนะคะจากชลบุรี300 บาทคุณแม่แถวคำนึงสุขนะคะจากชุมพลนะคะอำเภอชุมพล100 บาทคุณแม่ลำไยกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่ไพวันกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณพ่อประเสริฐแม่สายหยุดนะคะแม่ปีดาแม่เปิ้ลแม่อนงแม่ก๊อฟแม่สอนแม่นางแม่แสงนะคะอันนี้ทำบุญร่วมกันมานะคะกับโดยพ่อประเสริฐนะคะจากกาฬสินธุ์ทีมนี้ทำบุญมา700 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับเด็กชายพระสิทธิ์เป็นบทแล้วพระสินนะคะจากมหาลัยสารคาม100 บาทคุณแม่นงนุชนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุเยี่ยมแม่ประภัยนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สุภาพนะคะจังหวัดแพร่อีก100 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุญเพ็ญนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่นวลจันทร์นะคะกุดรังนะคะ100 บาทคุณแม่รุ่งนภากาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณนิสานะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณธนกรนะคะคุณชุติมาเด็กชายธนทรัพย์นะคะทำบุญมา120 บาทจากมหาสารคามจาสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณไพฑูรย์นะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทคุณสุนิสานะคะสุรินทร์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณสุวรรณนะคะวงรังนะคะพร้อมครอบครัวสุรินทร์อีก200 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่บัวพาจากสุรินทร์100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่คำปุ่นนะคะจากสุรินทร์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่สวยนะคะทำบุญมา100 บาทเป็นเจ้าหน้าที่กองทุนพระราชนาดูนแห่งนี้เองนะคะคุณแม่สวยนะคะทำบุญมา100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณวราพุทธนะคะจากสารคามนะคะทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่ฉลอมนะคะประพันธ์สังพร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณอรวรรณทองมากนะคะสุรินทร์ทำบุญมา100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่จูมจากกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทสาธุครอบครัวคุณจำหลัดคุณสุธินีนะคะปัญญาเหมือนใช่ไหมพร้อมก็ปัญญาเหมืองนะคะจากจังหวัดแพร่ทำบุญมา109 บาทสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณสิริวัลนะคะนครปฐมนะคะมาจากนครปฐมทำบุญมา100 บาทเด็กหญิงกันยาธรนะคะจากสารคามทำบุญมา100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณครูวารุณีนะคะพิมพิสนนะคะแล้วก็ทำบุญมา100 บาทแล้วก็แม่วันดีจากกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา200 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่หนูจันภูตรีนะคะอันนี้ผู้ใหญ่จำเริญภูตรีพร้อมครอบครัวจาก
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนำโดยท่านผู้ใหญ่จำเริญภูตรีนะคะพร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์ทำบุญมา200 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับชมรมอาสากู้ภัยนาดูนนะคะชมรมอาสากู้ภัยนาดูนร่วมทำบุญมา200 บาทสาธุนางสาวปณิตาพุทธศรีน้องไอ้รถตู้เนาะทำบุญมาอีก100 บาทนั่งอยู่ใกล้ๆโคศกนี่เนาะนั่งอยู่ใกล้ๆแม่นุชนะคะนางสาวปณิตานะคะเป็นจิตอาสานะคะรถกู้ภัยวันนี้มาช่วยทั้งกู้ภัยมาช่วยทั้งกองการกุศลนะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่คำเพียรนะคะจากสุรินทร์นะคะทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่ทองอินนะคะจากจังหวัดสุรินทร์ทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณณรงค์วิทย์นะคะตีพงษ์รัตนกูลจากจังหวัดขอนแก่นทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่ยอมภูเช้าทองนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุโอ้อันนี้รายการใหญ่ อันนี้เป็นทีมนะคะบ้านโนนสามัคคียางตลาดนะคะคุณแม่หนูพันธุ์นะคะพร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก100 บาทคุณแม่บุญมีนะคะภูถมนินพร้อมครอบครัว100 บาทแม่ราตรีพร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก100 บาทคุณเทิดชัยนะคะพร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก100 บาทคุณแม่พันปีภูน้ำเสียงนะคะพร้อมครอบครัว100 บาทนางสาวประดิษฐ์ภูน้ำเสียงนะคะพร้อมครอบครัวอีก100 บาทนะคะแม่สุกวีภูมีเมฆนะคะ100 บาทคุณแม่อ่อนคำผุยบ่เนี่ย100 บาทคุณแม่อวยพรภูน้ำบัวเป็นเกียงนี่ถูกแล้วแม่อ่านถูกแล้วคุณแม่อำพรทำบุญมา100 บาทคุณแม่สำลีนะคะทำบุญ100 บาทคุณจุทาวันนะคะจุทาวันนึกว่าแหวนช่องโตคุณจุทาวันนะคะทำบุญมาอีก100 บาทคุณอภิชาตินะคะคุณอภิชาติพร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก100 บาทคุณแม่พักดีนะคะทำบุญมาอีก100 บาทคุณแม่ติ้งคุณแม่ติ๋งเนาะทำบุญมาอีก100 บาทนางสาวเบญจมาศนะคะทำบุญอีก100 บาทพ่อสุวรรณนะคะพร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก100 บาทแม่ทองสุขนะคะภูมีเมฆพร้อมครอบครัวอีก100 บาทคุณแม่อุ้ยนะคะภูโอบเนาะคันอ่านผิดขออภัยนะแม่อุ้ยนะคะทำบุญมาอีก100 บาทอันนี้รวมกันมาทั้งหมดเป็นปัจจัยทั้งหมด1,800 บาทนะคะบ้านโนนสามัคคีอำเภอยางตลาดรวบรวมกันมานะคะทำบุญมา1,800 บาทเจ้าค่ะสาธุท่านไหนที่เดินทางเข้ามาบริเวณลานบุญลานธรรมนะคะที่พระธาตุนาดูลวันนี้นะคะยังไม่ได้ลงชื่อในผ้าเด้อแม่ผ้าในเพิ่นเสียวไว้ห่มพระธาตุนาดูลให้เรามีชื่อนามสกุลเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่นะคะครอบครัวของท่านมีกี่คนก็เขียนลงไปตรงนั้นแล้วท่านมีปัจจัยมีแบงค์พันเก่าๆแบงค์500เก่าๆใส่ที่ตู้ตรงหน้าบริจาคอยู่ที่ผ้านะคะตั้งอยู่ทั้งตู้หันเด้อแม่จ๋าเขียนชื่อแล้วเอาปัจจัยของท่านย่อนลงทางนั้นนะคะเป็นการบูชาผ้าจะห่มพระธาตุนะคะคุณแม่ซอยค่าผ่าพระอาจารย์เด้อพระอาจารย์อุดมพระอาจารย์สมบัตินี่แหละวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ย่อนตู้นั่นแหละคุณแม่จ๋าจ้าอย่าย่อนตู้แล้วแม่อธิษฐานเอาสาธุไอ้ผู้ขาได้เกาะชายผ้าเหลืองเด้อ
ผ้าจะขึ้นห่มพระธาตุนาดูลให้ผู้ขาและครอบครัวของผู้ถามีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดอยากได้เงินให้เงินไหลมากองคิดอยากได้ทองให้ทองไหลมาโฮมขอให้ห้องห้องใสดังทองคำอยู่ในเบ้าขอให้เงินไหลเข่ากระเป๋าพวกเจ้าพายอยู่หันเต็มตึงสนุกนับตะแบงแรงเศร้ายาขาดถงนะคะอธิษฐานจิตแล้วย่อนปัจจัยลงที่ตู้ตรงนั้นนะคะคุณแม่มาร่วมทำบุญกองการกุศลทางนี้นะคะเป็นการทำบุญมีทั้งกันเทศมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะใช้ในค่ำคืนนี้เอาคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่บอกชื่อเลยค่ะมาแม่นักเสยมาเชียโอ้จะมานั่งหัวย้อนมาเลยเอามาคุณแม่เดินทางมาจากไหนคุณแม่คะกาฬสินธุ์ยางตลาดอีกแล้วนะคะมาเยอะแม่หย่อนตู้เลยค่ะสาธุดังๆเอาสตังค์ลงตู้เลยจ้าอนุโมทนาบุญกับแม่บัวบานกาฬสินธุ์คุณแม่บัวบานทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่ชาแรมยางตลาดทำบุญมาอีก300 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณอนุรักษ์นะคะสินทงนะคะอันนี้มาจากยางตลาดสินทะเอามันโอ้สินทะลงหนูขอโทษคุณครูเขียนคุณแม่อนุรักษ์สินทะลงนะคะจากยางตลาดทำบุญมาอีก200 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณวาสนานะคะภาลินินนะคะยางตลาดอีก100 บาทเจ้าค่ะอันนี้ใส่เงินให้หน่อยเพิ่นเท่าไหร่เมื่อกี้100 บาทข้างล่างลูกข่อยกับฝ้าวน้ำแม่อะไรไงขออนุโมทนาบุญกับแม่แม่ทองเสี้ยนนะคะจากยางตลาดอีกทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุเมื่อนี้ได้คุณครูกู้ชีพกู้ภัยมาซอยได้รถตู้เนาะคุณแม่เดินทางมาจากยางตลาดกาฬสินธุ์เยอะเลยนะคะมารถทัวร์พูดละรถทัวร์ใหญ่ๆเนาะคุณแม่หาที่พักแล้วบ่แม่แม่หวัดดีค่ะเชิญเลยค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณเพชรตะวันคุณแม่เพชรตะวันจากยางตลาดนะคะ40 บาทคุณแม่บุญโฮมกาฬสินธุ์นะคะ100 บาทคุณแม่ลำดวนจากกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก140 บาทเจ้าค่ะสาธุเมื่อนี้คุณพ่อคุณแม่มาทำบุญเด้อเมื่อนี้เป็นมือโชคดีเด้อเมื่อนี้เนาะบ่ายมาให้ได้ยินข่าวดีเด้อบ่ายมาให้ได้ยินข่าวดีหย่อนตู้เลยค่ะโอ้อันนี้ดีจังเลยขออนุโมทนาบุญกับแม่จำปีชัยเชษฐ์พร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่ละมุดภูโยริศพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่วันคุณแม่จันเพนนะคะชัยมาศพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่การจนาภูมั่นกองนะคะพร้อมครอบครัวอีก100 บาทคณะนี้มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะรวมกันมาได้400 บาทเจ้าค่ะสาธุนะคะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมานะคะมาร่วมทำบุญเอามาไตเติ้ลหน่อยหันใจด้วยนะ อ่านช้าๆนะคะเดี๋ยวสักครู่คุณแม่จะขยับนะที่มาอ่านซ่อมมาซ่อมเดี๋ยวเข้ามาท่านไหนนะคะที่เดินทางมาแล้วหาที่พักที่นั่งนะคะตามอัธยาศัยคุณแม่ขาห้องน้ำอันส่วนมากที่มานี่คือเป็นศิษย์เก่าเนาะ เป็นศิษย์เก่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการมาปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะคะรู้จักว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนนะคะว่าจะพักตรงไหนนะคะคุณแม่เลือกพักได้ตามอัธยาศัยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนเอากำลังเข้าไว้ ทำบุญแล้วไปพักผ่อนกินข้าวอิ่มๆจากโรงทานจับจองมองหาที่นั่งค่ำคืนนี้เราจะพบกันที่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้นะคะดีนะคะวันนี้อากาศไม่หนาวอากาศพอดีนะคะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะคะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป
วัง4-5 มื้อขึ้นหลังโถคุณแม่ขามันหนาวเนาะอากาศเย็นลงมากนะคะ วันนี้ก็คงไม่หนาวเท่าไหร่กลางคืนแต่คุณแม่ต้องเตรียมผ้าห่มกับเสื้อออกมาด้วยนะคะ เตรียมอุปกรณ์เท่ามืออาชีพนี่เพิ่นมีเบิดเด้อจ้ามืออาชีพสำหรับไปสวดพุทธาภิเษกหรือไปปฏิบัติธรรมมืออาชีพมันอย่างเต เพิ่นสิเปลี่ยนเงินมาไว้เด้มีแบ่งค์พันเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นแบ่งค์ร้อยมีแบ่งค์ร้อยเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นแบ่งค์20นะคะมาโลดไม่สวรรค์มาจากรอบแม่กับบ่ย่านเพราะว่าแม่เตรียมมาแล้วว่าซั่นค่ะอันนี้คือมืออาชีพส่วนท่านที่มาใหม่มีเงินมามีแต่แบงค์500เอาบัดนี้เฮ็ดจังใดเพิ่นเอาไม้สวรรค์มาจำเป็นก็ได้เสียบ500ได้แม่ เอามิฉะนั้นให้เตรียมไว้นะคะเพราะว่าเราตั้งใจออกจากบ้านเพื่อที่จะมาอะไรมาแสวงบุญมาทำบุญนะคะคุณแม่ค่ะก่อนสิออกจากบ้านหวังว่ามาทำบุญเลยค่ะเนาะให้เราได้ทำบุญตามที่เราปรารถนาบุญนั้นก็จะกลับไปตอบสนองท่านเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะโอ้ยมาอีกแล้วแม่ขอย่อยมาพุ่นสวัสดีค่ะคุณแม่จากไหนเนาะนี่มหาสารคามลานบุญลานธรรมยินดีต้อนรับนะคะคุณแม่ค่ะนี่สิแม่นเจ้าเก้าเจ้าเดิมได้สิย่างไปมองเคยอยู่ดิบัดนี้ เอาไปเลยคุณแม่ค่ะที่พักที่เดิมเรานั่นแหละนะคะเดินทางมานะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนแล้วค่อยเดินมาทำบุญมาเขียนชื่อนะคะในผ้าห่มพระธาตุอยู่ตรงนี้นะคะเขียนชื่อแล้วหย่อนลงตู้เลยค่ะหย่อนปัจจัยเพื่อนบอกให้แม่ชี้ไปนั่งหย่อน ไปทั้งไหนซีเฮาคุณพ่อหย่อนตู้นั่นเลยค่ะให้มีคนไปนั่งแนะนำอยู่ตรงนั้นก็จะดีเนาะท่านไหนจะทำบุญกับผ้าห่มพระธาตุตรงนั้นก็หย่อนลงตรงนั้นท่านไหนจะทำบุญร่วมกับการปฏิบัติธรรมทางนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากีปะถะค่ากันเทศค่าอะไรมาทางกองการกุศลนะคะเชิญคุณน้อง ขยับมาพี่ อย่าเว้าไว้ อันเพิ่นบอกว่าเว้านี่หันใจทางใดว่าซั่นค่ะหันใจทางเหงือก การอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำทางจังหวัดเลยเข้ามาแล้วกับเข้ามาเนาะค่ะเลือกจับจองหามองนั่งได้เลยค่ะกำลังทยอยเข้ามาทางจังหวัดเลยเข้ามาหลายคนแล้วหลายขั้นแล้วเนาะค่ะเนาะทางด้านค่ะหาหมองนางได้เลยทางด้านหน้าก็มีค่ะแต่ว่าเพิ่นจับจองไว้หลายหมองแล้วอนุโมทนาบุญนำสำหรับคณะญาติธรรมจากจังหวัดเลยกำลังทยอยเข้ามาค่ะผู้ลงก้นบอกว่ามาหนเลียวสิไปทางใดกันยางเข้ามาทางกองอำนวยการทางด้านหน้าพระธาตุนี่แหละค่ะทางที่ด้านหน้านี่ก็จับจองพื้นที่จับจองสถานที่หมองนั่งไว้ก่อนแล้วค่อยไปหาหมองพักหมองเศร้าค่ะแล้วก็มาจากทางกวงทางไกลห้องน้ำห้องทามีแต่มืออาชีพกับมีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาในสถานล้านดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะเมนูเพิ่นว่าบอกค่อยๆในหันใจน้ำมาท่านว่าซั่นกัน กาวาเบาแล้วก็สิไปเนี่ยอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่ชีเบญจวรรณทางจังหวัดเลยเนาะค่ะ200 บาทค่ะแม่นี่ค่ะแม่นี่ทางจังหวัดเลยเนาะค่ะอีก200 บาทเนาะค่ะอาจารย์บุญยวาดค่ะทางจังหวัดเลยค่ะอีก 1,000 บาทแม่วงค่ะแม่วงทางจังหวัดเลยอีก100 บาทค่ะแม่แพงค่ะคุณยายแพงทางจังหวัดเลยเนาะค่ะ300 บาทคุณแม่สมัครค่ะแม่สมัครทางจังหวัดเลยอีกเนาะค่ะอีก300 บาทค่ะคุณยายการค่ะคุณยายการทางจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ200 บาทค่ะแม่สายตาค่ะแม่หมอหนุยทางเมืองเลยเนาะค่ะเนาะอีก200 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะคุณยายมืออาชีพเพิ่นบริยาวว่ายังหลายเพิ่นเอาอันบัตรประชาชนมาว่างเลยค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะเนาะผู้เทนบอกว่าอยากเขียนพระธาตุว่าสันค่ะห่มผ้าพระธาตุก็เขียนได้เลยเด้อค่ะเด้อค่ะถ้าผ้ามันเบิดถ้าผ้ามันเต็มแล้วก็ขยับขยื่นก็บอกกันได้เนาะค่ะเนาะบอกกันได้แล้วก็สิขยับให้ค่ะขยับขยื่นให้อนุโมทนาบุญนำเพิ่นบอกให้ไปนั่งไกลๆว่าซั่นค่ะ
ยายมากค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับญาติธรรมของเฮาสู่ผู้สู่คนที่ถามาอนุโมทนาบุญนำย้อนตู้ได้เลยนะคะย้อนตู้ได้เลยค่ะย้อนตู้ได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างย้อนตู้ได้เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับผู้ที่เพิ่นค่ะมาจากทุกจังหวัดบ่ว่าทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะดินดำน้ำซุมเนาะค่ะหรือว่าสิทางมหาสารคามเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นทางขอนแก่นสวัสดีค่ะค่ะทาสีโฮมผ่าพระธาตุค่ะเขียนซื้อเขียนนามได้เลยเด้อค่ะเด้อค่ะหรือว่าอยากจะทำบุญอยากให้อนุโมทนาอ่านซื้ออ่านเสียงใดเนาะค่ะเนาะเอามาเขียนไว้ค่ะหรือว่าผู้ใดเข้ามาแล้วอยากจับจองพื้นที่หมองนั่งค่ะจับจองไว้เลยคน 2-3,000 คนบ่สามารถที่สินั่งในศาลาได้บ่เป็นหยังค่ะทุกจุดสามารถมองเห็นได้แนมเห็นได้บ้านเฮาเอิ้นอาจารย์ว่าเอิ้นจอ LED บ้านเฮาผู้เฒ่าก็เอิ้นว่าหนังกลางแปลงค่ะไปนั่งมองใดก็เห็นเบิดเนาะค่ะเสียงทุกทิศทางสเตอร์ดาวหมดเลยค่ะไฟแสงสีเสียงพร้อมสวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะมาบอกซื้อบอกเสียงมาอนุโมทนาบุญน้ำกันก่อนมาแจงไล่ซื้อไล่น้ำเนาะค่ะเนาะเพื่อที่เพิ่นสิได้โมทนาบุญให้ค่ะเทวดาสิได้จำเด้ว่ามาจากบ้านใดซื้อเสียงเรียกน้ำจังใดเนาะค่ะบอกเลยมืออาชีพเพิ่นสิเอาบัตรประชาชนมาว่างแนะเลยค่ะไปจองเด้อค่ะเด้อมืออาชีพนั่งหน้าห้ามเหงาหลับเด้อสิบอกใคร บ่มีโอกาสได้เหงาหลับเด้อเพราะว่าครูบาอาจารย์ครบค่ะเมื่อเยอะแยะมากมายนะคะมีทั้งสาย5ก็มีเนาะค่ะอย่างอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมกับอาจารย์วรรณานี่2ธรรมาสประชันการปุจฉาวิสัชนาเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาอันเพิ่นว่าอันขั้น2องค์นี่คืนต้องเอาผ้าถุงเขามาเปลี่ยนพร้อมว่าซั่นค่ะต้องอันนำมาก็ต้องกระเจ้าดีๆเด้อค่ะเด้อค่ะเพราะว่าหากระจายแน่นอนค่ะอีกจังน้อยค่ะมันอาจสิเยอันโฮมเนาะค่ะเนาะตอนนี้พาพระทางสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะคันว่าสินางกระเด็นอันว่าจังใดล่ะค่ะคุณยายซื้อหยังล่ะบอกซื้อเลยค่ะซื้อหยังคะรณชิตค่ะรณชิตเพิ่นออกอยู่ภูวังรณชิตภูวังวิสิทธิพงษ์ผู้ว่างคือกันติเมยายจ้าบอกเลยค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นเก่งเขียนออกเบิด อันคุณยายเพิ่นอ่านบ่ออกว่าสัตว์ค่ะเพิ่นเขียนบ่ได้บ่เป็นหยังค่ะบอกซื้อมาค่ะ100 บาทคุณครูอยู่นี่ก็มีค่ะมีทั้งคุณแม่เพิ่นกับมืออาชีพอยู่แล้วค่ะคุณยายจังหวัดใดเนาะค่ะกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมจ้าสาธุค่ะคุณแม่ซื้ออย่างเนาะจ้าแม่รัชนีอันอีเมจ๋าบอกซื้อเพิ่นเนี่ยคุณแม่รัชนีจักรบุตรเมนบอกค่ะเขียนแล้วเนาะค่ะเนาะอายุใส่ละบาทที่นี่ค่ะค่ะมาน้อยเน่ค่ะคุณแม่รัชนีสาธุคุณยายบอกขั้นเขียนซื้อบ่ได้บ่เป็นยังเด้อค่ะบอกมาเลยเจ้าหน้าที่เพิ่นสิเขียนจิตอาสาเพิ่นสิเขียนให้เนาะค่ะเพิ่นสิเขียนให้น้ำย้อนเลยค่ะคุณยายสาธุเงินภูขาสาธุเหตุบุญครั้งนี้ขอให้ถึงสวรรค์เมืองแม่นเนาะค่ะเนาะคุณแม่สมรค่ะบ้านก่อนก่อยว่าซั่นค่ะจากอำเภอยางตลาด100 บาทค่ะคุณแม่ลำชวนจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอีก100 บาทค่ะคุณแม่รัชนีจักรบุตรค่ะจากมหาสารคามเนาะค่ะอีก100 บาทค่ะสาธุคุณยายย้อนเลยค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่ค่ะเชิญเลยค่ะคุณยายแม่ยายบอกซื้อเพิ่นหรือยังให้เพิ่นบอกซื้อเพิ่นน้ำเนค่ะบอกเพิ่นซื้อเพิ่นน้ำเนเนาะจ้ะเนาะค่ะบอกซื้อน้ำพมค่ะเอามาคุณยายไปทางน้องก๊อฟจ้าน้องก๊อฟมาทางนี้เลยค่ะน้องไปหาน้องก๊อฟก็ได้คนสวยๆอ้วนๆอวบๆจักน้อยค่ะทางนี้ค่ะไปหาเพิ่นเด้อน้องก๊อฟทางนี้มันจะเย็นกว่าไหมน้องก๊อฟทางนี้จะเย็นกว่าเขียนซอยกันหรือว่าผู้ใดอยากสิเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับจิตอาสาทางนี้ก่อนเลยค่ะเด้อค่ะไปทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนค่ะ
ค่ะมาทางนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะบอกซื้อก่อนเด้อค่ะเด้อเอามาประกาศก่อนเลยว่าสังกะคุณแม่พีชนุชบุญมีค่ะนางพิชนุชบุญมีค่ะอันมาจาก300 บาทมาจากมหาสารคามเนาะสาธุบานเจ้าของตัวนี้แม่ค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่พิชนุชคุณเดี๋ยวให้คุณน้องกอบค่ะน้องกอบเขียนให้หรือผู้ใดอยากเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับกู้ภัยฝนสีตกน้ำสีท่วมค่ะดินสีแรงไฟสีไหม้มองใดกู้ภัยไปหาค่ะอาจจะตอนนี้อาจยังไม่เป็นชมรมยังอยู่ในชมรมของนาดูนผู้ใดอยากเฮ็ดบุญน้ำเพลินกระทั่งนี้เด้อค่ะเด้อค่ะเฮ็ดซื้อยังก็อีหล่ะซื้อยังก็ซื้อเครื่องยนต์บอกค่ะซื้อเครื่องยนต์เรือว่าสันค่ะจ้องหน่อยก็สิน้ำท่วมนะคะเนาะดินแรงแน่อีหยังแน่ค่ะบุญทยาเขตบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันกับกู้ชมรมนาดูนค่ะมาซอยเป็นจิตอาสาทางน้ำพรมมาซอยจิตอาสาน้ำเฮาพรมเนาะค่ะเนาะเป็นจิตอาสาปูศาสตร์ปูเสื้อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาพี่น้องป้องปายค่ะห้อยได้นางกันสู่ผู้สู่คนค่ะในค่ะนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันค่ะหรือว่าอยากบูชาดอกไม้ทูบเทียนกระเชิญด้านข้างเด้อค่ะเด้อดอกไม้ทูบเทียนด้านข้างค่ะขอหน่อยค่ะน้องกอบคุณยายค่ะให้เพิ่นเขียนซื้อให้เนสิริอันเขียนแล้ววัติค่ะเอามาเชิญทางนี้หน่อยคุณยายอายุซ้ำใดโนมาหลังก็เอาซาแล้วเด้นี่ เอาอย่าไปถามถึงอายุอายุซ้ำใดว่าส่วนกันคุณย่าเป็นอย่างข่าวนี้ช้าสุดเลยได้นี่อันนี้ช้าสุดแล้วค่ะค่ะสิเด็ดไปรอบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาสวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีอย่าลืมนะคะคุณแม่ค่ะเขียนชื่อด้านหน้าแล้วเขียนชื่อตรงนั้นแล้วทำบุญกับผ้าห่มพระธาตุมีเท่าไหร่ก็ได้5 บาท10 บาท100 บาท200 บาทมีแบงค์พันเก่าๆแบงค์500เก่าๆอธิษฐานและหย่อนตู้ด้านหน้านะคะคุณแม่ค่ะอธิษฐานและหย่อนตู้ด้านหน้าเพื่อเราจะได้เป็นเจ้าของผ้านะคะผ้าโมเมนต์เอาซื้อไปแปะซื้อๆนะคุณแม่จ๋าไม่ใช่เอาชื่อของเราไปแปะเฉยๆให้เราเป็นเจ้าภาพบูชาผ้าตรงนั้นด้วยนะคะเท่าไหร่ก็ได้5 บาท10 บาท100 บาท200 บาทได้หมดนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่หย่อนตังหย่อนปัจจัยลงตู้ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนั่นด้วยนะคะเป็นการทำบุญนะคะเพื่อจะบูชาผ้าห่มพระธาตุนะคะคุณแม่บางท่านไม่รู้ไปเขียนชื่อเขียนแต่ซื้อฝากไว้ซื้อเนาะให้เขาเป็นเจ้าภาพพาตรงนั้นนำนะคะขออนุโมทนาบุญกับนางสาวปาสงนะคะกาลสินทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณแม่อ่อนศรีนะคะจากกาลสิน100 บาทนะคะคุณแม่ประเสริฐนะคะจากกาลสินทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณแม่ทวินนะคะถิ่นแสนดีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมา200 บาทนะคะคุณแม่หนูเสี่ยมนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณแม่กาญจนาจันเปล่งนะคะจากมหาสารคามนะคะอันนี้ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณแม่ทุเรียนนะคะแก่นนาคำจากกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะคุณเชิดพงศ์นะคะพร้อมครอบครัวจากมหาสารคามทำบุญมาอีก99 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่ทองนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่มะลิวันนะคะจากอำเภอยางตลาดนะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่สุภาพนะคะเนตรสงครามใครลืมไว้เนาะบัดนี้จากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทนะคะแม่จ๋านั่งเก้าอี้ก็ได้ค่ะคุณแม่นั่งเก้าอี้เลยคุณแม่เชิญค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณสายฝนชัยยภาจากกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณ
อย่างเนาะบัดนี้ผิวยพรบอกค่ะแล้วก็คุณขวัญนะคะทำบุญมาท่านละ100 บาทจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ประยูนนะคะทำบุญมา100 บาทจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสาธุคุณแม่แช่มนะคะคุณแม่แช่มภูผาจางกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา20 บาทนะคะคุณแม่บุญพบนะคะจากอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ทำบุญมา200 บาทคุณแม่ติ้งนะคะคุณแม่ติ้งเนาะทำบุญมา100 บาทจากกาฬสินธุ์นะคะสาธุแม่หย่อนตู้เลยค่ะปัจจัยหย่อนตู้เลยนะคะแม่กุลนะคะแม่กุลจากกาฬสินธุ์ทำบุญมา200 บาทนะคะสาธุคุณแม่พรภัยนะคะจันศรีรัตน์นะคะจากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นางนะคะผ่านคุรีนะคะจากจังหวัดแม่สวัสดีค่ะแม่มาจากสายน้อนี่ค่ะโอ้ยย่างตลาดเมื่อนี่ย่างตลาดตีแตกร้านทำย่างตลาดกาฬสินธุ์นี่ร้านทำนี่ตีแตกเลยนะคะมาจากยางตลาดทั้งหมดที่อยู่เดินผ่านไปผ่านมานะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่คุณแม่นางผ่านคุรีนะคะมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณพ่ออุดมนะคะศรีปัตถามหาสารคาม100 บาทคุณแม่จูนนะคะมหาสารคาม100 บาทคุณแม่สุวรรณนะคะจากกาฬสินธุ์นะคะจากตำบลลำปาว100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่หนูแดงนะคะแม่หนูแดงจากสารคาม100 บาทคุณแม่เนียนณภานะคะจากสารคามนะคะอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ปิยนุชนะคะปิยนุชนะคะจากสารคามอันนี้ทำบุญมาร่วมมาอีก300 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่สนั่นนะคะจากกาฬสินธุ์ทำบุญมา40 บาทเด็กชายณรงค์ชิดนะคะแล้วก็เด็กชายวิสิทธิ์พงศ์นะคะแล้วก็แม่หูนะคะจากกาฬสินธุ์ร่วมทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุสวัสดีค่ะนี่เทพบุตรหน่อยเอาเขียนชื่อให้หน่อยเขียนชื่อแม่สีดาเหียแก้วค่ะสารคามจ้าโอ้สาธุนี่แม่เอาหลานมาปฏิบัติธรรมนี่ใส่ตู้เนี่ยหลานหน่อยมาปฏิบัติธรรมน้ำบ่นี่โอ้ยเก่งมากเลยลูกให้เรียนเก่งเรียนดีครับโอ้ยให้เป็นคนหูผู้ดีเด้อลูกเด้อให้เรียนเก่งเรียนดีได้เกรด4ทุกวิชาให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนอยากเป็นตำรวจหรือทหารลูกเป็นอะไรลุ้นหน่อยเป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจโอ้ผมเป็นลูกตำรวจผมจะเป็นตำรวจอาสาธุให้สมปรารถนาเด้อให้ได้เป็นตำรวจเหมือนคุณพ่อนะครับคุณพ่อมาจากสายคะโอ้กาสินเท่านี้แหละว่าสันอีพ่อย่างตลาดสาธุมันยืนเด้อคุณพ่อเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพใหญ่เป็นลมไส้ท้องให้ลูกให้หลานนะคะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรควงคู่กันมาทำบุญควงคู่กันมาปฏิบัติธรรมที่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้อีแม่มีซองมานำอันนี้เอาใส่ตู้เลยคุณแม่ใส่ตู้เอาแม่คือหลายร้อยถ้าอยู่นี่มันมีร้อยโอ้นี่หลายคนเนาะรวมกันเป็น400คุณแม่หย่อนตู้เลยค่ะอธิษฐานดังๆแล้วเอาสตังค์ลงตู้เลยค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่สิงห์ภูยิ่งนะคะพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่แก้วคุณแม่แก้วภูแท่งแก้วนะคะพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่สำลีจำปาอ่อนพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่พันภูยางอย่างนี้แม่ภูยางสิมว่ะ
พร้อมครอบครัวอีก100 บาทคณะนี้ทำบุญร่วมกันมา400 บาทเจ้าค่ะสาธุนะคะคุณแม่คะอนุโมทนาบุญนะคะกับแม่คำบูจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมา100 บาทคุณแม่ศรีดาหีบแก้วนะคะจากจังหวัดมหาสารคาม200 บาทแม่เขียนซื้อได้ผ่านแล้วบอกแม่ผ่านนั่นจ้ะโอจ้าสาธุนะคะเขียนชื่อนามสกุลลงในผ้าแล้วก็คุณแม่สนิทนะคะคุณแม่สนิทสินนารงค์นะคะคุณแม่สนิทสินนารงค์นะคะจากอำเภอยางตลาดร่วมทำบุญมาอีก100 บาทสาธุขออนุโมทนาบุญกับพ่อกำชัยนะคะสินนรมนะคะพร้อมครอบครัวจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่เบญจามาศนะคะทำบุญมา200 บาทคุณแม่เบญจามาศจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่แสงจันทร์นะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับพ่อบุญรอดนะคะทำบุญมา100 บาทคุณพ่อบุญรอดมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา100 บาทให้ได้เงินคืน100 ล้านเด้อแม่จ้านั่งอยู่บ้านให้เงินไหลเข้าบัญชีย่วยแต่ละผู้ละคนนะคะขอให้เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขเจริญในหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายไม่ว่าทำอะไรคำว่าต่ำกว่าคนคำว่าจนกว่าใครอย่าได้มีนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะให้มีแต่ความอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าใครสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะคุณแม่ค่ะเชิญเลยค่ะใส่ตู้เลยแม่ใส่ตู้แล้วก็บอกซื้อแลกได้ค่ะไปใส่ละผู้เปลี่ยนเงินเอาลูกแม่บ้านไหนแม่บ้านแยงจ้ะจากสารคามโอ้ยคุณแม่บ้านแยงนาสีนวลสารคามโอ้สาธุสาธุบุญฮอดตัวแม่บุญฮอดจังค่อยได้มามันไม่ใช่ความบังเอิญถือว่าเป็นบุญของเราที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะกับธรรมะสัญจรในครั้งนี้เดี๋ยวเด้อเพิ่นเปลี่ยนให้อยู่แม่ของใครครับ ของคุณยายค่ะแม่บอกซื้อลูกเด้อบอกให้ลูกเขียนให้คือถุงมะขามไป สแกนมีค่ะวัดศรีอุดมวงศ์เอาเลขสแกนวัดศรีอุดมวงศ์มาหน่อยมีเอาพระอาจารย์ไปไหนเนาะมาบอกเลขบัญชีวัดก็ได้ยายจะโอนเข้าบอกพูดแม่นั่นรัดแม่จะทำบุญอะไรเขาจะโอนให้นี่หมายเลขบัญชีคุณแม่จ๋าโอนเลยค่ะวัดศรีอุดมวงศ์นะคะแม่เดี๋ยวสิลูกสิอ่านให้416กรุงเทพแม่เบิ้งเลยนั่นมาเลยค่ะแม่ชี้เพิ่นบอกชี้ไปนั่งตรงนั้นน่ะตู้นั่นน่ะบอกมันร้อนบอกมันร้อนเนาะแม่เอาไปย้อนตู้เองแม่จะบอกในไมโครโฟนเลยก็ได้หรอกว่าให้ทำบุญแม่ย้อนตู้เลยค่ะปากกาพูดสมมติมันตกลงไปพยายามเอากันจ้าพระครูอุดมวรานุวัฒน์จ้าสมบัติพระครูคุณแม่โอนก็ได้นะคะทำบุญโอนก็ได้นะคะตอนนี้ทำบุญออนไลน์ก็ได้เนาะเพื่อสะดวกนะคะบางท่านไม่พกเงินสดมานะคะ
200 บาทเขียนให้คุณแม่หน่อยคุณแม่เขียนเองก็ได้เขามีลมไปตั้งจักอันเนาะคุณแม่สวัสดีค่ะเชิญค่ะแม่เบิ่งทั้งนั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันขออนุโมทนาบุญนะคะกับแม่มะลิวันนะคะจังหวัดมหาสารคาม200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่จันนะคะมหาสารคาม100 บาทแม่ยางตลาดนะคะคุณแม่เดินทางมาคุณแม่ขออนุโมทนาบุญนะคะกับแม่สุพิชมานใช่ไหมสุพิชามูลนามนะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคามอันนี้เป็นเงินโอนเขียนว่าโอนหน่อยนี่ตัวนี้โอนเพื่อนจะได้มีจ้าเปลี่ยนตังค์ให้คุณยายหน่อยค่ะคุณยายจะได้ทำบุญแม่มีให้เปลี่ยนเด้อแม่มีเงินใบใหญ่ลูกก็มีให้เปลี่ยน มืออาชีพต้องเปลี่ยนไปไว้นะคะอนุโมทนาบุญกับแม่คำจรนะคะจางตลาด100 บาทนะคะคุณแม่จันมหาสารคาม100 บาทแม่ดวงผันนะคะมหาสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่จำปานะคะคุณแม่จำปากาฬสินธุ์100 บาทฮะโอ้ยสาธุอีแม่ว่าเสียงคือผู้สาวซ้ำหน่อยอยากมาเบิ้งหน้าว่าซั่นอยากมาเบิ้งโคศกเสียงคือสาวซ้ำหน่อย67แล้วแม่เกษียณมา6 ปี 7 ปีคุณแม่พวงนะคะคุณแม่พวงจังหวัดมหาสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่ทองดีนะคะคุณแม่ทองดีสารคามอีก100 บาทคุณแม่เสนนะคะ100 บาทจากสารคามคุณแม่หนูพัดนะคะบ้านนี้จังหวัดอะไรสารคามนี่แหละเนาะคุณแม่หนูพัดนะคะ100 บาทจากสารคามนะคะคุณแม่หนูบานนะคะคุณยายหนูบานชูบันนะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคาม100 บาทนะคะอันนี้เป็นคณะใหญ่นะคะแม่ทองหลอมนะคะ100 บาทคุณแม่ทองใบ100 บาทคุณแม่สมปองนะคะ100 บาทคุณแม่พรมมา100 บาทคุณแม่บุญชู100 บาทคุณแม่บุญนะคะ100 บาทนะคะอันนี้จากกาฬสินธุ์รวมเป็นเงินนะคะจากอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์600 บาทนะคะสาธุคุณยายคนสวยจากไสก็ค่ะนี่โอ้ยคุณยายอุทัยจากกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็พันตรีณัฐพงศ์นะคะโอ้เฮ็ดบุญให้ลูกพ่อผู้ใดลูกเป็นนายพลนายพันผู้ตัวสาธุเอาอีแม่ให้มันเงินร่ำรวยเด้อลูกได้เงินหลายๆเอาไม่แม่เฮ็ดบุญสาธุคุณยายอุทัยคุณยายอุทัยจากกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็พันตรีณัฐพงศ์บึงบัว500 บาทสาธุเอางับลงคุณยายเสียวเงิน500ใส่ เดี๋ยวเปลี่ยนเงินมืดเดี๋ยวใส่เลยจ้าคุณแม่สาธุคุณยายอุทัย500 บาทเจ้าค่ะสาธุพร้อมครอบครัวเนาะแม่เนาะให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเด้อมันเงินเงินทุกบาททุกสตางค์กรรมการเราจะไม่จับให้หย่อนตู้อย่างเดียวเลยนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่นวลนะคะพร้อมครอบครัวแม่นวลจากจังหวัดไหนคะกาฬสินธุ์ยางตลาดอีกแล้วขวัญใจท่านพระครู พระอาจารย์อุดมพ่อพระครูสมบัติเป็นขวัญใจของเพื่อนเนี่ยยางตลาดเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับแม่กองศรีนะคะแม่กองศรี
มาจากยางตลาดกาฬสินธุ์นะคะ100 บาทนะคะคุณแม่เอาสิกเลยคุณแม่นวลนะคะยางตลาดกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอันนี้ผลใจซองมาเรียบร้อยแม่กองสีนะคะบูชามาอีก100 บาทนะคะเอามาใส่นี้เลยอันที่อ่านแล้วคุณยายค่ะทำบุญแล้วก็ไปรับประทานอาหารเด้ออิ่มท้องอิ่มบุญนะคะอิ่มท้องอิ่มบุญมาที่พระธาตุนาดูลของเรานะคะลานบุญลานธรรมแห่งนี้ยินดีต้อนรับนะคะสายบุญสายธรรมเนาะ FC นะคะFC ทางหลวงพ่อพระครูนะคะวัดศรีอุดมวงศ์นะคะวันนี้มาตั้งกองการกุศลให้คุณพ่อคุณแม่ได้มาทำบุญกันหรือคุณพ่อคุณแม่อยู่ในต่างจังหวัดเนาะใกล้ๆนี่พอจะเดินทางมาได้ตอนนี้พื้นที่เรายังว่างอยู่รีบเร่งเดินทางเข้ามาจับจองมองหาที่นั่งแล้วเข้ามาจอง นั่นแม่คอยผู้นั่งหน้ามักก่อนนั่งหน้ามาซ่านั่งหลังเด็ด เพิ่นว่าให้ใส่แพะเพิดนั่นเด้อ บ่แม่นหยังเด้สั่นล่ะคุณยายเดี๋ยวก็หัวไปแล้วก็โอ้ยก็สิว่าเอาสินมาผืนเดียวเอาผ้าขาวมาผืนเดียวสบายมากว่าสั่นคุณยายเตรียมแพะเพิดมาพร้อมเอาโอเคนี่เขาเรียกว่ามืออาชีพนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ปีชานะคะถิ่นมานัดนะคะจากอำเภอยางตลาดทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุโนจ่าเพื่อนเรียกไปทานรับประทานอาหาร เห็นไหมเขาควักอยู่เนี่ยเขาควักเธอไปกินข้าวเห็นไหมโนนขออนุโมทนาบุญนะคะกับแม่แสงจำปารัตน์นะคะจังหวัดใดแม่จังหวัดใดนี่บอกเขียนอะไรเลยจังหวัดใดกาฬสินธุ์ไม่ได้ถามเพื่อนน้ำเด้อเพื่อนก็ยังคุณแม่แสงจำปารัตน์นะคะ100 บาทจากกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่บัวลอยบุญบุตตะนะคะพร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่ยวนใจกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สมหวังนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณพ่อขุนมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุผู้ใดเฮ็ดบุญว่า100 บาทไก่ได้ขึ้น100 ล้านเด้อนั่งอยู่บ้านไก่เงินไหลเข่าบัญชีย่อยๆจ้ะเอาหย่อนแล้วมาบอกชื่อก็ได้ค่ะคุณแม่สมจิตนะคะภูลาดดอยนะคะกาฬสินธุ์ทำบุญมา100 บาทนะคะคุณแม่พ่อสั้นนะคะพ่อสั้นทุ่มพิลา100 บาทแม่นางกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่แปงนะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่สมดีจากกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่บุญทันพักดีกำจรจากกาฬสินธุ์100 บาทนะคะสาธุนะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่นุชนะคะแม่นุชนะคะพร้อมครอบครัวจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะแม่นุชพร้อมครอบครัวจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอนุโมทนาบุญกับพ่อโพชัยนะคะเกาเหลาจากกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุโอ้พุทธคล้องกระยุกไก่โพด คล้องสิตีกระยุกไก่รับสมัครคนตีคล้องท่านไหนอยู่ใกล้ๆคล้องก็ตีคล้องให้หน่อยเด้อทางไกลๆนู่นน่ะได้ยินเสียงคล้องเสียงกลองเฮ็ดให้เฮามีจิตใจเบิกบานจิตใจฮึกเหิมอยากเฮ็ดบุญตัวตอนนี้คณะแห่ผ้าห่มพระธาตุอีกคณะหนึ่งมาแล้วนะคะผู้ใดอยากไปแห่น้ำเพลินก็ไปเด้ออยากไปจับผ้าเหลืองน้ำเพลินก็เชิญนะคะส่วนของวัดศรีอุดมวงศ์วางอยู่ข้างหน้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงชื่อเนาะเดินทางมาจากกาฬสินธุ์จากสารคามจากสุรินทร์จากหนองคายหรือจากอุดรสวัสดีค่ะคุณแม่เชิญค่ะพอดีไม่โฮมพร้อมเนาะ เอาสาธุบุญน้ำแม่อยากจับกับเพื่อนก็ไปจับนะคะ
มาจากพื้นก็จับทุกรอบก็ได้บุญทุกรอบเด้อแม่เด้อ ผ่าชุดนี้มากข่อยก็ได้ไปจับผ่าชุดนี้มากก็ได้ไปจับเนาะเอาเดินทางมาวันนี้หลายจังหวัดนะคะที่จะเดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเป็นธรรมสัญจรนะคะจากการนำของพระอาจารย์สมบัติหรือพระอาจารย์อุดมเนาะวัดศรีอุดมวงศ์นะคะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเด้อจ้าเด้อวันนี้คณะของท่านนะคะเดินทางมาตั้งกองอำนวยการกองการกุศลนะคะเพื่อจะรับนะคะปัจจัยในการทำบุญครั้งนี้นะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มาร่วมทำบุญกันนะคะท่านที่อยากทำบุญนะคะไม่มีปัจจัยทำบุญออนไลน์ก็ได้นะคะเรามีเลขบัญชีให้ท่านโอนเข้านะคะทางวัดนะคะวัดศรีอุดมวงศ์นะคะมีให้ท่านออนไลน์ก็ได้ทำบุญออนไลน์ก็ได้นะคะโอนเข้าบัญชีทางวัดก็ได้นะคะบางท่านเดินทางมาไม่ได้ตั้งใจแวะเข้ามากราบสักการะบูชาองค์พระธาตุนะคะไม่ได้เตรียมปัจจัยมาก็มาทำบุญนะคะออนไลน์ก็ได้เอาคุณแม่อุทัยกว่านี่หันแม่ผ่าเหลืองนั่นแม่มันแดดบ่ไปไปเขียนให้คุณยายค่ะคุณยายเราเฮ็ดบุญ500พอเด่นน่ะเขียนแล้วก็ทำบุญตรงนั้นด้วยนะคะผ้าอันนั้นนะคะผ้านั้นเป็นเอาเข้ามาจ้าเศร้าเมื่อยมาติแม่มารถตู้คันสุดท้ายบ่นี่มักสุดท้ายบ่โอ้จ้านี่ไงมี2แม่ทองคำกับแม่สานิดเนี่ยแม่สายนิดบ่คุณแม่ทองคำนะคะจากจังหวัดเลยคุณแม่ทองคำจังหวัดเลย200 บาทแม่สายนิดนะคะจากจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญไทยบ้านเดียวกันเนาะพวกข้าอยู่บ้านหนองนอนาดอกไม้นะแม่เด้ออยู่ทางเดียวกันพุทธละขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่เมืองศรีนวลสูงนะคะอันนี้มาจากจังหวัดเลยคือการเนาะทำบุญมา300 บาทเนาะคุณแม่คะสาธุนะคะให้อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนนะแม่จ๋าอันนี้ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุญศรีทวิลานะคะคุณแม่บุญศรีทวิลาทำบุญมา500 บาทคุณแม่ภาวิกานะคะภาวิกาจากจังหวัดเลยนะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณแม่เมืองศรีนวลสูงจังหวัดเลยทำบุญ300 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่ขาวอิ่มใช่ไหมคะแม่ขาวอิ่มพัดนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ทองคำนะคะจากจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่สายนิดจากจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะสาธุสวัสดีคุณแม่ขาเชิญเลยค่ะเฮ็ดจังไดเนาะเฮาบ่มีห่มจังกันมาตั้งให้คุณยายแล้วนั่งมันแดดดิเนาะมันแดดพี่น้องจ๋าคุณพ่อคุณแม่จ๋ามาแล้วนะคะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ไปจองที่นั่งได้เลยคาดว่าลานธรรมลานบุญของเราวันนี้เต็มนะคะเต็มขนาดยังไม่ไปนั่งเดินเฉยๆก็เต็มแล้วท่านที่มาก่อนก็ไปจับจองมองหาที่นั่งได้อีกสักครู่เนาะ อีกจังไรกับโคกสิบบทละอนุโมทนาบุญกับแม่แสงจันทร์นะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา100 บาทเจ้าค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่พวงพยอมจังหวัดกาฬสินธุ์อีก100 บาทสาธุขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์อุบลวังศรีลังนะคะผอ.โรงเรียนเขียมสานะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะ
อนุโมทนาบุญกับคุณแม่สมปองนะคะ อันนี้มาจากกันทละวิชัยกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุ อนุโมทนาบุญกับแม่ประนอมประชุมอันนี้ให้เฮาตัวนี้เนาะมาจากเมืองเลยอันนี้ก็ได้ทำบุญมาอีก300 บาทเจ้าค่ะสาธุสาธุนะคะคุณ สิลืมเด้อมานำมูแล้วไม่ได้ทำบุญได้ฮอดบ้านแล้วเนาะคือเพราะ ไว้ลืมทำบุญตัวประสันแม่ปรางนอมนะคะตอนนี้นะคะคุณแม่อีแม่มาจากไสนี่ยืนอยู่นี่ทำบุญแล้วบ่สวัสดีค่ะไปกินข้าวพุ่นเด้อลงทานแม่จ้าไปย่างสำรวจพื้นที่ซะก่อนเอามาโอ้ยหือก็มาฮอดมาจากไสนี่กาฬสินธุ์ดินแดนน้ำซุ่ม โอ้ยจะเป็นหลายกาฬสินธุ์เนาะเพื่อนอยู่ใกล้นะคะแมนผู้ขากับว่าท่านได้เฮ็ดคือกัน เขียนชื่อให้คุณแม่หน่อยค่ะเอาดอกไม้อีแม่มาบูชานี่แม่ก็เอาขึ้นไปตั้งกันเด้นั่นเห็นบ่ท่านนั่นแม่เอาขึ้นไปยองเส้นเด้อมันว่างอยู่2 สมบัติแม่ไปสาธุหรือเสกอันแม่เขาแม่ซีเพิ่นไปวางให้ก็ได้แม่บอกซื้อกาเอาพนักงานคนไปใส่เบิดมาดิจ้ามาแม่เอามาแล้ว เอาเข้ามาลูกเข้ามานี่แม่นเบิดนี่ลูกสาวโอ้อันนี้เขียนชื่อมาแล้วนะคะเท่าไหร่ลูกบริจาคเท่าไหร่เนี่ยโอเคอนุโมทนาบุญกับนางสาวสิริลักษณ์นะคะตะพานะคะจากกาฬสินธุ์ทำบุญมา20 บาทสาธุนะคะเอาอีแม่คือเสียดีแท้ได้เฮ็ดขันบักเบ่งมาใส่พูนนะบนองค์ปูเฮาสาธุเดี๋ยวลูกจะไปว่างอันไหนนั่นไม่เป็นไรคุณแม่มันร้อนแม่เดินไปเลยค่ะท่านไหนที่เดินทางมาแล้วนะคะหาที่พักตามอัธยาศัยซะก่อนเนาะหาหม่องพักหม่องเศร้าดีๆเอาเข้าของเก็บไว้แล้วเดินเข้ามาทำบุญนะคะเขียนแล้วอย่าลืมนะคะเขียนชื่อในผ้าแล้วนะคะผ้าคลุมพระธาตุนะผ้าห่มพระธาตุคุณแม่ซอยค่าผ้าน้ำเด้อคนละ5 บาท10 บาทมีแบงค์100เก่าๆแบงค์1,000เก่าๆเอาหย่อนตู้ตรงนั้นเลยอธิษฐานจิตผู้ขาขอเกาะชายผ้าเหลืองน้ำเด้อผู้ขาขอเขียนซื้อนามสกุลครอบครัวผู้ขาใส่น้ำแดงได้ขึ้นห่มพระธาตุนะคะให้ชื่อคนในครอบครัวของท่านติดอยู่ในผ้าตรงนั้นจะได้เอาขึ้นห่มองค์พระธาตุท่านก็ทำบุญเอาปัจจัยใส่ตู้ตรงนั้นนะคะมีเท่าไหร่ก็หย่อนลงตู้ตรงนั้นแม่เป็นการซอยค่าผ้าเด้อบางคนบ่รู้จักเขียนแล้วก็ย่างไปเลยให้ทำบุญช่วยกันนะคะช่วยค่าผ้าตรงนั้นด้วยนะคะเพราะว่าผ้าเขาก็ไปซื้อมากกับว่าเราแม่ให้เขามีซื้อในหันให้เขาได้ทำบุญเป็นค่าผ้านะคะที่จะขึ้นห่มพระธาตุนะคะคนละ20-30คนละ100-200ได้นะคะคุณแม่คะเขียนชื่อคนในครอบครัวเราทั้งหมดนั่นแหละมีกี่คนเขียนใส่เขียนชื่อถ้าจำวันเดือนปีเกิดได้ก็เขียนใส่นะคะตรงนั้นนะคะจำวันเดือนปีเกิดลูกหลานบ่ได้ก็เขียนแต่ซื้อกับนามสกุลเด้อเขียนใส่ผ้าตรงนั้นนะคะโอ้ยบ่มีห่มไม่มีจ้องไปตั้งไว้หันจังอันเนาะขออนุโมทนาบุญกับแม่สำรองนะคะจากกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา100 บาทนะคะคุณแม่นางขันนะคะแม่นางขันจากเมืองเลยนะคะจากเมืองเลย200 บาทคุณแม่พรทิพย์นะคะคุณแม่พรทิพย์จากจังหวัดเลยอีก200 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่หมุนนะคะคุณแม่หมุนคำหารผลนะคะจากจังหวัด
กาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุโอ้มืออาชีพ ถ้ามืออาชีพมาทำบุญนี่ลงทะเบียนนี่จกบัตรออกมาโหลดอันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพนะคะบ่ต้องสอยากเนาะ อันนี้มืออาชีพนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคุณแม่นะคะคุณแม่จานคล้ายนะคะพร้อมครอบครัวนะคะจากกันทลักษณ์สารคามทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่คูณศรีแพงมนกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุทำบุญมาคนละร้อยบาทให้ได้ขึ้นคนละ100 ล้านเด้อมือนี้แม่จ๋าให้อยู่ดีมีแห้งมีพรไหนที่ท่านขอพรไปก็ให้ได้สมมักสมปรารถนานะคะขอพรนะคะขอบุญบารมี องค์ปู่องค์ย่าองค์พระธาตุไปปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขนะคะเจริญในหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายไม่ว่าทำอะไรคำว่าต่ำกว่าคนคำว่าจนกว่าใครอย่าได้มีนะคะคุณแม่ที่เดินทางมาทำบุญวันนี้นะคะให้มีแต่ความสุขนะคะเจริญด้วยจัตพิษและพรชัยทั้ง4 ประการเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละเด้อคุณแม่ค่ะอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สุคนนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่วาสนานะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่บัวพันธ์นะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะแล้วก็คุณแม่คำเบ้านะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะอันนี้นะคะคณะนะคะมาจากบ้านน้องยังไงบ้านน้องโอ้ ว่ามันแสงคณะคุณแม่จากบ้านหนองแสงนะคะหนองสกาลสินธุ์หนองสกาลสินธุ์แม่ติ๊กแม่สวยแม่สุภาวดีแม่คุณแม่สอนคุณแม่หมวยคุณพ่อปาโมดคุณแม่หวีคุณแม่บัวลมคุณแม่น้อยคุณแม่เพนคุณพ่อสันนะคะทำบุญร่วมกันมาทั้งหมด1,050 บาทสาธุนะคะคุณแม่จากบ้านหนองสอนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์รวบรวมกันมาได้ทั้งหมด1,050 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่รัศมีกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ไพบูลย์นะคะคุณแม่ไพบูลย์กาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ได้มาร่วมทำบุญนะคะเอามาหยอดคางนั่นก็ได้หยอดคางนี่ก็ได้นะแม่เด้อแต่อย่าลืมหย่อนตู้ด้านหน้านะคะคุณแม่ขาคุณพ่อขาคุณยายขาคุณตาขาหยอดตู้ด้านหน้าเพื่อจะบูชาผ้าที่เขียนซื้ออยู่หันเนาะให้เฮามีซื้ออยู่ในผ้ามองนั่นนะคะมีชื่อแล้วก็อย่าลืมหย่อนปัจจัยที่ตู้เล็กๆนั่นค่ะตั้งอยู่หันเนาะหย่อนปัจจัยลงทางนั้นนะคะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะเอามาเขียนทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้นะคะเขียนชื่อแล้วเดินกลับมาทางนี้ใส่ปัจจัยที่ตู้เล็กๆนั่นแล้วนะคะเอาแบงค์1,000เก่าๆแบงค์500เก่าๆหย่อนลงตู้นั้นแล้วก็เดินมาที่กองอำนวยการทางด้านนี้เป็นกองการกุศลอันนี้คุณแม่คะตู้เหลืองๆนี่เหลียวเบิ้งเด้อตู้กันเทศตู้เครื่องเสียงตู้รวมอยู่ในตู้นี้มาช่วยกันนะคะปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะเอามาใช้จ่ายในการดำเนินงานครั้งนี้เนาะในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้แหละทั้งค่ากันเทศนะคะค่าเครื่องไฟเครื่องเสียงทุกอย่างนะคะเรามาช่วยกันนะคะส่วนด้านหน้านั้นนะคะเป็นการหาค่าผ้าห่มพระธาตุตรงนั้นนะคะไปซอยกันนะคะคนละ100-200หย่อนตู้เขียนชื่อแล้วหย่อนตู้เลยจ้าเขียนชื่อหรือยังลูก
โอเคจ้าเขียนชื่อแล้วเนาะสาธุบุญด้วย แม่อยุไสนี่แม่กาฬสินธุ์คือกันบ่โอ้วาปีปทุมอุดรว่าปีอยู่อุดรก็มีอยู่สารคามก็มีอยู่รัตนว่าปีก็เป็นหนองคายบุรีบ่ได้มันมีชื่อเหมือนกันเยอะนะคะเอ้าทำบุญอิ่มบุญแล้วไปอิ่มท้องนะคะอยู่ที่โรงทานท่านเดินไปรับประทานอาหารแม่จ๋าพ่อจ๋ากินแต่ให้พอดีนะคะกินให้พอดีกับร่างกายเราต้องการอย่ากินไปซุ่มซี่ซุ่มหาซุ่มแปดแนวบ่เคยกินอย่ากินเด้อแม่เด้อแม่นหยังมันสิอยู่บ่ได้สอดแกง จะปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่บ่นั่นเด้กินอะไรให้เราระมัดระวังอากาศมันร้อนอยู่นะคะคุณแม่คะรับประทานอาหารรับประทานแต่พออิ่มนะคะให้ไปรับประทานอาหารบ่เป็นแนวบ่เคยกินก็ไปกินให้คุณยายสวัสดีค่ะเชิญทางนี้ค่ะบอกชื่อเลยปัจจยนนี่แล้วบอกชื่อทางนี้นะคะเอาแม่สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะมีแลกจ้าลูกแม่ผู้แลกตังมาเปลี่ยนตังให้ได้นายนายครั้งกล่องครั้งเขาตัวนี้500 บาทอย่าลืมนะคะอย่าลืมเขียนชื่อในผ้าแล้วอย่าลืมทำบุญนะคะหย่อนตู้นะคะหย่อนตู้เล็กๆใบนั้นนะคะคนละ20 บาท50 บาทคนละ100 200นะคะเป็นการสมทบนะคะบูชาผ้าสำหรับจะขึ้นห่มพระธาตุนะคะเมื่อเช้านี้ไม่ได้พูดเนาะเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นกันนี้เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นกันนี้นะคะตอนนี้นะคะคุณแม่ที่เดินทางมาแม่ไม่อย่างน้องบ่เนี่ยลงทานบ่ลูก เอาท่านไหนนะคะที่ยังไม่รับประทานอาหารก็ไปรับประทานอาหารได้นะคะตามโรงทานต่างๆวันนี้มีโรงทานเดินทางมาหลายจังหวัดนะคะถ้ามีรายชื่อก็อยากอ่านในเพิ่นอยู่เนาะอนุโมทนาบุญกับแม่พรใจนะคะพรใจจากจังหวัด101นะคะแม่พรใจขจรเสน่ห์พร้อมครอบครัวทำบุญมาอีก500 บาทเจ้าค่ะออนไลน์บ่จ้าเอาออนทำบุญนี่ค่ะเอาเลขบัญชีวัดศรีอุดมวงศ์นะคะนี่ค่ะเขียนให้หน่อยนะคะนี่วัดศรีอุดมวงศ์416068นี่ค่ะนี่ไง4160683555อันนี้เป็นเลขบัญชีของวัดศรีอุดมวงศ์นะคะท่านนี่ธนาคารกรุงเทพนะคะเขียนชื่อให้หน่อยค่ะลูกเขียนโอนไว้ด้วยนะคะชื่อเพื่อนแล้วก็เขียนว่าโอนด้วยธนาคารกรุงเทพ60683แล้วก็5อีก3ตัวค่ะจ้าเอาบอกเพื่อนเลขบัญชีธนาคารลูกบอกให้หน่อยตรงนี้นะคะอันคุณหนูไปนั่งเซ็ตเนื้อโยนมามานี่เร็วๆคนเยอะช่วยกันคุณหนูบอกชื่อก่อนลูกบอกหรือยังบอกชื่อก่อนนะคะบอกชื่อคุณยายก่อนนะคะคุณแม่เดินมาทางนี้ก็ได้นี่เดินมาทางนี้นะคะไม่ต้องไปยืนออกกันทางนั้นนะคะเดินมาทางนี้นะคะมาเขียนตรงนี้ซอยเพื่อนแม่อะไรคะเนี่ยคุณแม่บอกชื่อเลยค่ะบอกชื่อกับจังหวัดเลยค่ะว่ามาจังหวัดไหนนะคะทำบุญเลยนะคะกินข้าวหรือยังแม่โอ้กินข้าวแล้วหาหมองพักนะมองจองนั่งนี่เฝ้ามาจองจะได้เต็มนะคะแม่จ๋าเดินไปทางนั้นก็ได้ตู้อยู่ทางโน้นก็มีบ่เป็นอย่างได้เห็นโคโศกหุ่มมหาไซโคโศกนี่เนาะคุณยายเราว่ามาเบิ่งก็นะเสียงคือเด็กน้อยมาสั่นอันมาเบิ่งคันเพิ่นสิว่าเฒ่าแท้เพิ่นก็บ่กล้าว่าเนาะสวัสดีคุณยายค่ะสาธุนะคะคุณแม่ค่ะ
ทางนี้นะคะทำบุญเนาะคุณยายโอ้ยกลับมาเต็มมือหนึ่งเงินฝากบ่แม่ หมูฝากมาหลายผู้หลายคนใส่ซื้อให้เพื่อนน้ำเด้อร้านบุญร้านธรรมนี่ให้เพื่อนมีซื้อเบิดสู่คนนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณเกียงเดชคุณลำไยเด็กชายกรวิทย์นะคะจากนครราชสีมาทำบุญมา 1,000 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณประมูลนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณกนิษฐานะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณวังทองนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทสาธุคุณสุกันนะคะคุณสุกันจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทสาธุคุณแม่เกตนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สาครนะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ทองบ่ายจากกาฬสินธุ์40 บาทคุณแม่บุญทันนะคะพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์อีก200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ทองหล่อนามวงนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ทองนาคนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่บุญสอนนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่สำลีแดนนารัตกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่อุไรนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สิทธิริกรนะคะจากมหาสารคามอีก100 บาทคุณแม่ตุ้มนะคะมาจากยะโสธรอีก100 บาทนะคะคุณแม่หนูปานนะคะปฏิคายมาจากสารคาม100 บาทเด็กหญิงมินรดาคุณแก้วจากสารคามอีก100 บาทนะคะสาธุคุณมณีรัตน์นะคะ100 บาทจากมหาสารคามนะคะสาธุคุณแม่ต้อยกาฬสินธุ์100 บาทเด็กหญิงโชติการอารีวัฒน์จากกาฬสินธุ์อีก40 บาทนะคะคุณประดิษฐ์คุณแม่ประดิษฐ์นะคะภูพันนาจากจังหวัดกาฬสินธุ์อีก200 บาทนะคะคุณแม่พันนะคะบุภาพลอยที่กาฬสินธุ์นะคะมาจากกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่นวลจันทร์นะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่บุญกลมนะคะคุณแม่บุญกลมนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุสวัสดีคุณแม่ขาเชิญค่ะผู้ใดบ่มีเงินสดนี่เนอะเลขที่บัญชีนะคะว่ามีเก่าว่ามีแนวติดซะนี่เนาะเรามีให้ทำออนไลน์ชื่อเลขที่บัญชีวัดศรีอุดมวงศ์นะคะท่านโอนเข้ามาได้เลยสวัสดีค่ะถามเนี่ยจ้าหมู่บ้านโบราณนะเขาไปเที่ยวมันมองได้ค่ะหมู่บ้านโบราณยังไปหันคุณแม่จ้าเดินไปเลยสวยแม่ลูกไปถ่ายรูปมาแล้วคุณแม่ไปเข้าไปดูถ้ำนี้ก่อนแล้วก็เดินไปทางนี้เด้อจ้าตรงนั้นจะมีน้ำตกสวยๆมีอุโมงค์ให้ดูทั้งหมดเลยค่ะร่มรื่นดีเขียนทางนี้ค่ะเอาไปใส่เลยโอสาธุแม่มีอันแห้งๆบ่แม่เลี้ยวเบิ่งอันแห้งๆเลยขนมแห้งๆวันบ่เอาน้ำอันแห้งๆบ่เห็นเป็นก้อนนั่นไม่หยังโอ้หมักม่วงหมักท่านโอ้บ่เป็นหยังจ้ะแม่หนูนึกว่าก้อนนี้หยังได้อมนะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่รับประทานอาหารกันเด้ออนุโมทนาบุญกับแม่คำพันธ์นะคะจากกาฬสินธุ์คุณแม่คำพันธ์200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ปริศนานะคะจากกาฬสินธุ์อีก200 บาทนะคะแม่ปริศนาการีเกื้อนะคะคุณแม่คำพันธ์นะคะ100 บาทคุณแม่สุนันท์50 บาทน้องภูมินนะคะจากกาฬสินธุ์อีก50 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุญจันทร์นะคะคุณแม่บุญจันทร์
จากกาฬสินธุ์อีก300 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่นงศิลป์นะคะจากกาฬสินธุ์อีก40 บาทนะคะคุณแม่นวลศรีจากกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อัมพรจากโอ้คุณ เขาขาออกเอาเขียนแม่ไว้แล้วก็เลยเขียนพ่อขอโทษจ้าคุณพ่ออัมพรโพสิงหานะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่มะลิภูเดชดีนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่นางนะคะคุณแม่นางภูลายเรียบนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่ไพบูลย์นะคะจากจังหวัด101อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่สำเนียงนะคะเด็กหญิงสะดุตา20 บาทคุณแม่สำเนียง100 บาทจากกาฬสินธุ์นะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ทองแดงนะคะแม่ทองแดงกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อนันต์คุณแม่อนันต์กาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะแม่มาทั้งพี่ก็ได้ที่จริงเขาถอยอันนี้มันจากหน่อยมันจะโฮมดีเนาะแลกตังค์ได้จ้าเอามาแผนกการเงินเรานะคะคุณแม่ทิถิ่นมีผลกาฬสินธุ์200 บาทนะคะคุณแม่ค่ะอย่าลืมนะคะเขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุแล้วอย่าลืมหย่อนปัจจัยใส่ตู้ตรงนั้นด้วยสาธุดังๆแล้วเอาสตางค์ลงตู้ตรงนั้นเป็นค่าสมทบในการซื้อผ้าห่มพระธาตุนะคะอันนั้นเพื่อเราจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อผ้านะคะผ้าผืนใหญ่ๆเห็นคุณแม่คะราคาหลายบาทอยู่พอสมควรเข้ามาซอยกันค่าผ้าให้พระอาจารย์เนาะค่ะเนาะคุณแม่รัชนีนะคะคุณแม่รัชนีนะคะจากกาฬสินธุ์อีก200 บาทนะคะคุณแม่กายกาฬสินธุ์20 บาทคุณแม่บูนะคะคุณแม่บูกาฬสินธุ์20 บาทคุณแม่ทองใสกาฬสินธุ์อีก20 บาทคุณแม่สมหวังนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สำรีภูนาเกี้ยวกาฬสินธุ์อีก200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่พวงนาใจเย็นกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่สุภาพนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่วรารัตน์พระลาพานิชนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอันนี้คุณสุรศักดิ์ราศีทองนะคะพร้อมครอบครัวเนาะจากอบต.บักไดนะคะอันนี้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้สละชีพ100 บาทจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแม่ยันตู้เลยค่ะสาธุดังๆและเอาสตังค์ลงตู้เลยจ้าเพิ่นบอกสาธุดังๆแล้วเอาสตังค์ลงตู้สวัสดีคุณแม่โอ้งามว่าสันอีแม่สาธุคุณแม่หนึ่งมาซองเบิ่งหน้าแม่ฟังเสียงอยู่พุ่นว่าแม่นเด็กน้อยเว้าว่าซั่นบัดมาใกล้ๆเฒ่าแล้วเนาะเอาบ่เป็นอย่างจ้าอนุโมทนาบุญกับคุณแม่จีละวันแม่นอีหลีขันถอยมานี่มันก็สิโฮมจักหน่อยนั่นเพิ่นดึงแล้วทรูดให้มันตรงกันนิดเดียวอันนั้นเลยบอดีพื้นของเรานี่เอาคนนั่งกันแหละคนมาทำบุญนั่นแหละเอานิดเดียวเอามันค่าศาสตร์นั่นยกศาสตร์เอาอีกแล้วเอาพอเป็นยังอดเอานะคะอนุโมทนาบุญกับแม่จีราวันนะคะแม่จีราวันแล้วก็นางสาวสลินิพรนะคะกาฬสินธุ์100 บาทแม่ปันถนอมองค์นะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะเอาได้แล้วไม่เป็นไรค่ะคุณแม่สมศรีนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่บุกอิสานนะคะคุณแม่บุกอิสากนะคะ
จากกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะ คุณอรไทยภูนี ซื้อสันกับพุกค่ะพอพันสระอุ ฮะ แม่พุกค่ะ พุก แม่พุก พุกอีพุกอีโอ้พุกอีสานพุก ก็พุกอีสานตัวแม่พุกอีสานโคกสีโคกซีริพวกเดียวพุกก็ว่าพุกแล้วเนาะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่อรไทยนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่พายนะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่พาลอยแม่พานลอยนะคะพานรองแม่พานรองเศษรักษากาฬสินธุ์100 บาทนะคะแม่คำไพนะคะแม่คำไพภูแก้วแสนกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่พุทธนะคะคุณแม่พุทธภูพนาแสงกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่คำพันธ์นะคะคุณแม่คำพันธ์นะคะอสังเนี่ยมันจังหวัดไหนเนี่ยเขียนได้โอ้ยอำเภอมันหลายอำเภอเนาะอสังขาดิเนาะคุณแม่คำพันธ์นะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุเดี๋ยวเงียบบ่ได้ได้ถ่ายทอดสดอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพี่ป้านะที่รับฟังนะคะการถ่ายทอดสดจากวัดศรีอุดมวงศ์ในวันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะคะเรามีนัดกันอยู่ที่ลานบุญลานธรรมพระธาตุนาดูลนะคะวันนี้เรามีนัดกันอยู่ที่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้ท่านที่ได้ยินเสียงจากคลื่นวิทยุเนาะเดินทางมาทันค่ะเดี๋ยวนี้เดินทางมาทันนะคะลานบุญลานธรรมตอนนี้เต็มไปด้วยนะคะสายบุญสายธรรม FC ต่างๆเดินทางมาจากกาฬสินธุ์สารคาม101จังหวัดเลยจังหวัดหนองคายทุกหัวละแหงในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเขตอีสานเท่าเนาะแม่จ๋าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรารวบรวมกันทำบุญอยู่ เอาสวัสดีคุณพ่อชาติชายจากเมืองเลยคุณแม่ประหยัดพอมาผู้ข้าก็ไปนอนนำอยู่หลายคืนเด้อแม่จื้อได้อยู่เอาสาธุจื้อโคศกได้อยู่เนาะแม่ค่อยอยู่ใส่กับจื้อกันได้เด้อเอาพี่น้องทางบ้านหนองนอนะดอกไม้บ่มาบ่วังสะพุงเนี่ยเดี๋ยวก็ตามมาพระครูว่าเดี๋ยวจะตามมาสั่นคณะใหญ่นะคะพี่น้องทางจังหวัดเลยนะคะมาเยอะนะคะวันนี้นะคะมากับท่านพระอาจารย์สมบัติเนาะเพื่อนบ้านเพื่อนว่าอาจารย์สมบัตินะคะบ้านเฮานี่เอิ้นพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะคะเป็นเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะเอาแม่จ๋าเขียนผ่าแล้วอย่าลืมมีแบ่งร้อยเก้ากับย้อนตู้หันเด้อแม่จ๋าตู้น้อยๆนั่นน่ะใส่ให้เต็มตู้เลยได้นั่นมือ ตู้เล็กๆนั่นย้อนให้เต็มตู้เลยนะคะเป็นตู้ที่จะไปถวายนะคะเป็นค่าผ้าห่มพระธาตุนะคะอันนั้นนะคะช่วยกันคนละเล็กละน้อยในการรวบรวมปัจจัยเป็นค่านะคะผ้าห่มพระธาตุนะคะเมื่อบ่ได้แล้วไก่เนาะพอเนาะ มืออื่นเศร้าบุญคอยเมื่อเฮาสวัสดีค่ะคุณแม่เชิญค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเป็นตาสะอ่อนพุ่นหิวกระเป๋าย่อยมานะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะแม่ตู้อยู่ทั้งนี้ก็มี แม่ย่อนตู้เลยค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่กองบัวอาจนะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อชาติชายพรมมาปุยป่ะ
คุณพ่อชาติชายพรมมาปุย คุณแม่ประหยัดพรมมาปุย พร้อมลูกพร้อมหลาน มาจากจังหวัดเลย ร่วมทำบุญครั้งนี้ 1,000 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ประวัตินะคะ นิสังกาดกาฬสินธุ์100 บาท คุณแม่เรียนนะคะ ดีแก่นนะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะเอาแง่ ให้มันเต็มตู้นิดหน่อยพระอาจารย์คงจะยิ้มออกแล้วเนี่ยค่ะเต็มตู้ใหญ่ๆเนี่ยให้เต็มตู้ใหญ่ๆนี่เลยนะคะ ตู้เล็กๆด้านหน้าที่ใส่ผ้านั่นนะคะให้เต็มนะคะ อนุโมทนาบุญกับยายทองคำนะคะจำปาอ่อน100 บาท คุณยายนางสาวละพิชานะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาท คุณยายทองคำ100 บาทกาฬสินธุ์นะคะ คุณแม่ลำพันธ์นะคะบุภาจวงนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอันนี้จังหวัดใดน้อแม่ทีมปี้น้อยๆมาเนี่ยเอาขั้นอำเภอนี่อยากเดาว่าถึกแล้วเด้อนุโมทนาบุญกับคุณแม่เพนกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่คำนางกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่น้อยกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สุวรรณกาฬสินธุ์100 บาทคุณพ่ออัมพรกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุนมัสการเจ้าค่ะเจ้าค่ะแม่จ๋าสวัสดีค่ะบุ้ยสมบัติFCนี่มาหลายซะเนาะ สมบัตินางฟ้านางสวรรค์นางฟ้านะคะเดินมาแล้วนะคะพร้อมด้วยวัสดุอุปกรณ์ในการแสดง เพื่อจะรับฟังพระธรรมเทศนาค่ำคืนนี้FC FC มืออาชีพเนี่ยมีหมอนกับเสือกับศาสตร์มาด้วย เอาจองเลยค่ะจองเดี๋ยวก็จะเต็มนะคะขออนุโมทนาบุญกับทีมงานวัดสวนธรรมปิติวงศ์เป็นบ่นี่อ่านดูวัดสวนธรรมปิติวงศ์หลวงปู่ศิลาวัดสวนธรรมปิติวงศ์ของหลวงปู่ศิลานะคะนำทีมโดยคุณสมมักนะคะจอมทลักษ์นะคะแล้วก็ด็อกเตอร์นะคะด็อกเตอร์จารุณีจอมทลักษ์นะคะนำปัจจัยข้าวสารอาหารแห้งมา10 ถุงแล้วก็ปัจจัยมาอีก 6,900 บาทเอาสาธุดังๆพร้อมกันสาธุนะคะอันนี้วัดสวนธรรมปิติวงศ์นะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะนำทีมโดยคุณสมมักนะคะจอมทลักษ์แล้วก็ด็อกเตอร์จารุณีจอมทลักษ์นะคะจังหวัดเลยนั่งหน้าเด้อแม่เด้อ มาซาได้นั่งหลังเด้อห้าเลือกมงนั่งได้เด้อมาซาได้นั่งหลังเด้อแม่ขออนุโมทนาบุญกับแม่บางออนนะคะกาฬสินธุ์นะคะ100 บาทคุณแม่คมแก้วกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับเอาเขาของวางไว้แล้วอย่าลืมว่าเจ้าของไว้มองใดเด้อ หามาเห็นเนี่ยจ้ะด็อกเตอร์จารุณีจอมทัพนะคะนำทีมมานะคะ6,900 บาทข้าวสารอาหารแห้งอีก10 ถุงนะคะเด็กหญิงดาลิกานะคะเด็กหญิงดาลิกานะคะ20 บาทคุณประเวศนะคะ20 บาทคุณแม่สำเนียง100 บาทคุณแม่หนูพิษชมพูวิเศษ100 บาทอันนี้คณะจากจังหวัดเลยนะคะสาธุนะคะเอามาอีก1 คณะจากจังหวัดเลยนะคะรถตู้อีก1 คันทีมนี้นะคะโอ้ยพระอาจารย์สมบัติหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าแล้วดูหน้าบานท่อกระด้งดิเนาะ พี่น้องทั้งเมืองเลยมาเยอะนะคะพี่น้องทั้งเมืองเลยทั้งสารคาม101มาเยอะ
โอ้ยนางยิ้มปุยิ้มปุยอยู่พุ่นเนาะพระอาจารย์เพื่อนเป็นแกนนำคือเป็นผู้นำทีมที่จะมาแสดงธรรมยังละแม่ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาจากบ้านห้วยไผ่เดี๋ยวบ้านห้วยไผ่จังหวัดเลยเนาะมาจากบ้านห้วยไผ่จังหวัดเลยนะคะมีคุณแม่บูหงานะคะแพงแซง200 บาทคุณแม่นิพาบุตรตาเขียว100 บาทคุณแม่บุญหลายคุณเพิ่ม100 บาทคุณแม่อุไรลากุล100 บาทคุณแม่ละวีภูนท่าว่า120 บาทคุณแม่สำเนียงรัตนปทุม200 บาทคุณแม่สมหวัง100 บาทคุณแม่นิตยาถิ่นฐาน100 บาทแล้วก็คุณแม่ทองนาคพ่อนิพนธ์จังหวัดเลยอีก200 บาทรวมทีมนะคะบ้านห้วยไผ่จังหวัดเลยรวมมาได้ 1,460 บาทเอาสาธุพร้อมกันสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่มริวานนะคะศรีนาลมจากจังหวัดใดเนาะบ่นี่บ่มี100 บาทนะคะเด็กชายกิตสดาศรีนาลมอีก100 บาทนะคะกาฬสินธุ์นะคะเด็กชายกิตสดาศรีนาลมกาฬสินธุ์100 บาทคุณสำอางนะคะคุณสำอางแก้ววัฒนะ คุณสำอางแก้ววัฒนะจากจังหวัดเลยนะคะ1,000 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่ลำดวนสุวรรณเพลงนะคะจากสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่หนูปราณนะคะหนูปลายมหาสารคาม100 บาทคุณแม่หมูนะคะคุณแม่หมูอันนี้ประกาศที่หนึ่งเป็นหลวงอ่านคุณแม่หนูปลายมหาสารคามมหามูเดวสันไม่เจอกันอยู่ตรงไหนวสันโอ้หลงอ่าน เพื่อนทำบุญมาอีก100ค่าให้ประกาศ เอาคุณแม่หนูประพูดเห็นกันแล้ว เอาอยู่ทางนั้นเด้อมาหาหมู่หน่อยไม่เจอกันอยู่ตรงไหนวสันอาสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่งามนะคะคุณแม่งามจากจังหวัดเลย200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับยายนีกล้วยแขกจังหวัดเลยนี่แซ่บเด้อกล้วยแขกแม่ยายนี้เนี่ย200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่สวีอ่อนโพธาสารคาม100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เจมคุณยายเจมนะคะเมืองเลยอีก300 บาทคุณแม่เอ๋เมืองเลยอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่วงเดือนกุดแกลบนะคะกาฬสินธุ์200 บาทนะคะคุณแม่บุญศรีกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่บุญศรีแสงดีกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่พิษสมัยนะคะคุณแม่พิษสมัยกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่บัวสดนะคะสารคามอีก100 บาทสาธุแม่นบ่ให้ทุกท่านเดินทางมาร้านบุญร้านธรรมแห่งนี้ขอให้เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขเจริญในหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายไม่ว่าทำอะไรคำว่าต่ำกว่าคนคำว่าจนกว่าใครอย่าได้มีนะคะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละนะคะทุกท่านทุกคนนะคะสาธุตอนนี้มาซอยกัน ซอยกันเขียนนะคะมาอีกแล้วนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ทองสอนศรีมุนีนะคะกาฬสินธุ์100 บาทแม่วาสนาภูนาเฉียวบ่เนี่ยเชี่ยงนะคะจากกาฬสินธุ์เหมือนกันหรือแม่หรือสารคามกาฬสินธุ์อีก100 บาทเอาปากกามันออกมาเขียนเอา พี่บอกเอาตึกทิม เอาเชิญเลยค่ะเขียนชื่อหรือยังคะกำลังเขียนอยู่นะคะท่านที่เขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุแม่จ๋าพ่อจ๋ายายจ๋าอย่าลืมป่อนหย่อนปัจจัยที่ตู้เล็กๆใบนั้นให้เต็มนะคะคุณแม่ ตู้ใบเล็กๆรอท่านอยู่นะคะเป็นค่าใช้จ่ายในการบูชาผ้าห่ม
ผ้าห่มที่จะห่มพระธาตุนะคะ เรามาช่วยกันหาปัจจัยเป็นค่าผ้าตรงนั้น เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ครอบครัวของท่านมีกี่คนเขียนลงไป เขียนซื้อเฮ้าซื้อสามีซื้อลูกซื้อหลานใส่แล้วกลับไปยกใส่เก้าเท่าใส่หัวปัจจัยแบ่ง599แบ่ง199แบ่ง1,099เอาใส่ตู้นั่นเด้อคุณแม่จ๋าเอาสาธุ อาน้ำมูเสียงมวนๆนี่นะแม่ไทยสั่งควง100 บาท เขียนให้หน่อย ยิ้มบาลาดนี่ได้จังหวะเลย เมยบ้านเดียวนี่บ้านหนาดอกไม้จำได้ตัวอยู่กองอำนวยการ งานฉลองอุโบสถวัดศรีอุดมวงศ์นะคะ FC แม่นุชนะคะคุณแม่ใบอนุโมทนาบุญกับแม่ลุนกาลสินธุ์100 บาทนะถ่ายเลยอันนี้ก็บ้านหนองนอบ้านนาดอกไม้อนุโมทนาบุญกับแม่ขายนะคะสังท่วงเนาะสังทวงจังหวัดเลย100 บาทเอามาไทยเมืองเลยมาพอกันมาเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับแม่สิริมานะคะแม่สิริมาอันนี้ก็เมืองเลยคือกันแน่ๆยุซอย4สงครามเนาะคุณแม่สิริมาทำบุญมาอีก500 บาทสาธุคุณพ่อหนูพินนะคะมหาสารคามข้าว1 ถุงปัจจัย100นะคะคุณแม่ใบนี่คุณแม่ใบเมืองเลยคุณแม่ใบสีเชียงฉาคุณแม่ใบสีเชียงฉาทำบุญมา500 บาทแม่ใบจากจังหวัดเลย500 บาทแม่ไขนะคะจังหวัดเลยอีก300 บาทนะคะแม่มานัสนันนะคะจากจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะคุณแม่ละไม้นะคะจังหวัดเลย200 บาทพ่อใหญ่ดาวกะมาเนาะอยู่ใส่พ่อใหญ่ดาวพ่อใหญ่ดาวจังหวัดเลยอีก200 บาทโดนสิมีโดนสิมีผู้ชายมานับเธอหนึ่งเนาะคุณแม่นงเยานะคะคุณแม่นงเยา100 บาทคุณแม่บุญเฮืองจากสารคามอีก100 บาทนะคะอันนี้คุณแม่โสระยาเที่ยงธรรมนะคะจากจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะคุณแม่จันสุมาศจากเมืองเลยอีก200 บาทนะคะคุณแม่ประยุทธ์นะคะประยูนบ่คุณแม่ประยูนปะยังก็โอ้ก็ใส่ถอฐานหน่อยเด้ก็สิอ่านจ่า เอามาเป็นยังผู้เขียนมาบ่ใส่ถอฐานคุณแม่ประยูนปะฐานังเมืองเลยอยู่บ้านลาดในตัวทางแยกเมืองแบงดีเนาะ200 บาทนะคะบ้านเกิงบ้านลาดนี่เนาะอนุโมทนาบุญกับแม่คานนะคะแม่คานมหาสารคาม200 บาทสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่ดวงจันทร์นะคะแม่ดวงจันทร์จากกาฬสินธุ์100 บาทแม่กันหากาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณบุญล้อมนะคะจากบ้านไซงามอีก100 บาทนะคะเอาอันนี้บ้านใดเนี่ยนะแม่วัดศรีอุดมวงศ์จากเมืองเลยทั้งหมดนะคะวันนี้นะวัดศรีอุดมวงศ์ใส่เสื้อวัดศรีอุดมวงศ์มาด้วยผู้ขาก็ได้อายุ3 ตัวพอดีเสื้อวัดศรีอุดมวงศ์นะคะแม่สำเนานะคะแม่สำเนาจังหวัดเลย300 บาทมะขามอีก2 กิโลอยู่ใส่ละแม่สำเนามะขามเจ้าอยู่ใส่เนี่ยโอ้จ้าแม่สำเนานี่ทำบุญ300 บาทมะขามอีก2 กิโลมาจากเมืองเลยเด้ออันนี้ พุ่นได้กินแต่แม่พุ่นเขาเปิดมาเพื่อนจะทำเป็นเพื่อนห่อไว้แล้วนะคะห่อไว้เป็นที่ระลึกแล้วนะคะเอาไว้เป็นของฝากนะคะของดีเมืองเลยก็มีมะขามหวานนี่แหละค่ะเอาพี่น้องเมืองเลยเว้ากันมาเนี่ยกองอำนวยการก็ยุ่งเมืองเลยผู้มาเฮ็ดบุญก็ยุ่งเมืองเลยเพราะกันเห็นกันเท่านึงอนุโมทนาบุญกับคุณอนุทิดาสมุทรสาครนะคะคุณอนุทิดาสมุทรสาคร100 บาทนะคะคุณแม่สมบูรณ์นะคะจาก
สมุทรสาครอีก300 บาทนะคะคุณแม่สมบูรณ์รัตนเจริญนะคะพร้อมครอบครัวนะคะ300 บาทนะคะอย่าลืมนะคะเขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุแล้วอย่าลืมทำบุญนะคะหย่อนที่ตู้นะคะตู้ปัจจัยเพื่อสมทบเป็นค่าอนุโมทนาบุญกับแม่ดวงใจนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทแม่รัดแม่ดวงใจกาลสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่พินใช่ไหมทุมจันดานะคะเลยว่าเราเขียนเลยใช่ไหมฮะใส่ตู้แล้วบอกซื้อเขียนนนเขาเขียนอยู่คุณแม่พินนะคะทุมจันนะครุ่มจันดาทำบุญมา500 บาทเดินทางมาจากจังหวัดเลยสาธุเขียนแล้วเขียนแล้วค่ะอนุโมทนาบุญกับน้องทอฝันนะคะจากจังหวัดเลย200 บาทแม่สมรพ่อแสวงกาฬสินธุ์100 บาทนะคะเอาไปหาบ้องนั่งเด้อพี่น้องทางเมืองเลยนะไปหาบ้องพักพักอยู่ทางใดแล้วแม่เอาเขียนวัดศรีอุดมวงศ์เอาเขียนเอาคุณยายพักทางไหนเอาผู้ขากระแพกกินหมักพริกแล้วบัดนี้เขียนชื่อเลยค่ะเขียนชื่อมาจะได้ประกาศชื่อให้นะคะจะได้ประกาศบุญแม่หย่อนตู้เลยค่ะหย่อนตู้เลยอนุโมทนาบุญกับแม่สุภาพร้านพิซซ่าจังหวัดเลยทำบุญมาอีก300 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่บอกชื่อหรือยังบอกชื่อค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่วาสนานะคะทำบุญมา100 บาทจากจังหวัดเลยนะคะแม่วาสนาปัญญาดีนะคะพร้อมครอบครัวนะคะคุณแม่หย่อนตู้เลยแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่มาจากทางไหนเนาะดิเดินมาเยอะๆโอ้กาฬสินธุ์มาอีกแล้วนะคะกาฬสินธุ์มาเยอะเลยค่ะคุณแม่ยุพินนะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่แมวนะคะจากจังหวัดเลย200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เสาวณีพ่อไลจันเทศจังหวัดเลย800 บาทนะคะสาธุคุณแม่อรดีมูลเอกกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับพ่อคุณแม่สิงโตกลางเสนานะคะจากจังหวัดเลยอีก400 บาทสาธุคุณแม่หมอแอมนะคะหมอแอมคุณแม่หมอแอมกันเทศ200 บาทน้ำดื่ม300 บาทแล้วก็ทุกอย่างอีก300 บาทรวมกันเป็น900 บาทสาธุคุณแม่คำบ่อคุณแม่คำบ่อจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณแม่เพลินนะคะคุณแม่เพลินจังหวัดเลย60 บาทคุณแม่สว่างนะคะสนธิมูลจังหวัดเลย100 บาทนะคะ100 ตำรวจตรี100 ตำรวจตรีอย่างเนี่ยวิรัตบ่วิรัตนะคะจากนะคะบุรีรัมย์นะคะอีก100 บาทนะคะแม่หย่อนตู้เลยแล้วมาบอกชื่อนะคะเอาปัจจัยหย่อนตู้คุณแม่สุนันท์จังหวัดเลย100 บาทนะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่มาแต่เมืองเลยไปเขียนซื้อใส่ผ้านำเด้อไปเขียนชื่อใส่ผ้านั้นด้วยนะคะผ้านั้นจะเป็นผ้าที่ห่มพระธาตุเป็นผ้าที่วัดศรีอุดมวงศ์นำมานะคะท่านไปเป็นเจ้าภาพผ้าช่วยกันเขียนชื่อแล้วหย่อนปัจจัยลงตู้ตรงนั้นนะคะคนละ5 บาท10 บาท100 บาท200 บาทก็ได้ใส่ที่ตู้ปัจจัยตรงหน้านะคะคุณแม่คำพานกาฬสินธุ์100 บาท
คุณแม่นะคะคุณแม่คำผัดนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่เขียนชื่อเสร็จแล้วก็นำปัจจัยไปหย่อนตู้ทางด้านหน้านะคะคุณแม่คุณแม่สมพรศรีกุลานะคะบุรีรัมย์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่คำมอนนะคะกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่คำปิวกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญแม่ทองจันทร์กาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่ทองจันทร์นามโสกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่ทองดำนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ปลานอมกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สุภาพนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ทองใบนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่เลนูนะคะวัดศรีอุดมวงศ์100 บาทนะคะสาธุคุณแม่รำไพจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์100 บาทสาธุอันนี้เป็นFCของพระอาจารย์ พระอาจารย์สมบัติก็ได้เนาะพี่น้องเขาจำง่ายๆนะคะหรือท่านพระครู อย่างเนี้ยเอากระต้านั่นอ่านแล้วเด้อท่านไหนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะคะก็เรียนเชิญเด้อรับประทานอาหารได้ตามที่นะคะโรงทานต่างๆรับประทานอาหารแล้วทำบุญแล้วหาที่พักผ่อนตามอัธยาศัยตามร่มไม้เอาที่ท่านสะดวกนะคะหาที่พักผ่อนตามอัธยาศัยห้องน้ำมีอยู่ทุกด้านนะคะหรือท่านไหนอยากเดินไปถ่ายรูปสวยๆนะคะไปทางโน้นน้ำตกนะคะมีวิวมีทิวทัศน์ให้ถ่ายรูปสวยงามนะคะจุดเช็คอินมีเยอะแยะท่านไปถ่ายรูปเอาไปอ้างลูกอ้างหลานไปลูกหลานเบิ้งนะคะมาพระธาตุนาดูลได้ถ่ายรูปสวยๆไปฝากลูกฝากหลานคุณแม่หนูพินนะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทสาธุคุณแม่เพลินจังหวัดเลย60 บาทคุณแม่สว่างสนธิมูลจังหวัดเลย200 บาทนะคะสาธุทำบุญแล้วก็อย่าลืมเข้าถ้ำมีแอร์เย็นถ้ำวิจิตรอะไรแล้วก็อุทยานน้ำตกไปบอกเพื่อนไปอันโคศกไปมาเบิดแล้วมอง2 อันนี่คุณแม่จ๋าทำบุญแล้วนะคะท่านไหนอยากเย็นๆเข้าไปในถ้ำนะคะเบญจวิจิตรนะคะอยู่ด้านข้างนี่คุณแม่เพิ่นเปิดแอร์เย็นๆเข้าไปเบิ้งในถ้ำมีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะหอมเดินเข้าไปเหมือนเดินเข้าไปในสวรรค์คุณแม่จ๋าเข้าไปสูดอากาศเพิ่นเอิ้นว่าโอโซนในหันเนาะอยู่ด้านนอกร้อนๆเนี่ยเข้าไปในนั้นเย็นสบายเข้าไปถ่ายรูปนะคะหรือจะไปที่อุทยานพระธาตุนาดูลนะคะทะลุมิติเข้าไปนะคะจะเป็นโค้งดอกไม้สวยๆเมื่อเช้านี้เป็นย่างยูหันก็เลยโดนเติบนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะน้ำตกนะคะน้ำตกอุทยานพระธาตุนาดูลเดินเข้าไปดูนะคะไปถ่ายรูปมีน้ำตกเย็นๆมีห้องน้ำสะอาดให้ท่านไปเดินชมอยู่ทางนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเขามาแล้วมาให้ถึงพระธาตุนาดูลนะคะบางท่านก็มานั่งแต่ลานธรรมเนี่ยเพิ่นมีอย่างงามๆเดพระธาตุนาดูลว่าซั่นไปดูนะคะถ้ำเบญจวิจิตรนะคะเบญจวิจิตรสวยงามนะคะกลิ่นหอมคือพระอาจารย์เพิ่นว่าล่ะกินของสมุนไพรนะคะหอมฟุ้งอยู่ในนั้นนะคะอย่าลืมเขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุแล้วไปหย่อนปัจจัยที่ตู้ช่วยกันทำบุญเป็นค่าถวายค่าผ้าเด้อค่ะค่าผ้าตรงนั้นแหละช่วยกันผู้ค้าก็ได้ออกคือการผ่าสวัสดีค่ะเชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ค่ะอันนั้นค่ะคุณแม่นั่นดอกไม้บูชาดอกไม้เห็นไหมโน่นหอยอยู่พุ่นสวัสดีค่ะ
มานำกัน มานำกันแต่ว่ามารถคนละคันคุณแม่จะมาทางด้านนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อิ่มท้องอิ่มบุญแล้วไปเดินย่อยอาหารนะคะ ไปเดินชมนะคะ อุทยานพระธาตุนาดูลนะคะทะลุมิติเป็นยังคือทะลุมิติ คุณแม่จะเดินผ่านอุโมงค์ไปมันทะลุไปน้ำตกมันเย็นเย็นนะคะ แล้วก็มีวิวสวยๆให้เดินชมให้ถ่ายรูปนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่พรนะคะ เวสมโนนะคะฮะตัวเขียนไม่เคยเวสมโนเลยเอาสอเสือออกแม่เอาเงินไปหย่อนตู้เลยจะอ่านให้นะคะคุณแม่พรเวทมโน200 บาทมาจากจังหวัดเลยนะคะอาสาธุแม่สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะฮะโอ้นี่บ่โอ้เดี๋ยวอ่านให้เนาะกาฬสินธุ์เนี่ยทีมนี้คุณพ่อเสงนะคะคุณพ่อเสงดอนวิเศษคุณแม่คำพลอยดอนวิเศษ200 บาทคุณแม่บุญเรียนนะคะวันนคง100 บาทคุณแม่ประมวล100 บาทคุณแม่ยุ่น100 บาทคุณแม่พิน100 บาทคุณแม่นาง100 บาทคุณแม่มาลัยนะคะอีก100 บาทอันนี้จากคณะกาฬสินธุ์นะคะสาธุอันนี้คณะไหนแม่จ๋า101แม่หย่อนตู้เลยค่ะบ้านหนองแสงนะคะมาอีกแล้วนะคะจังหวัด101อนุโมทนาบุญกับแม่สำรานนะคะการสะอาด100 บาทแม่หนูแดงแสนโชติ100 บาทแม่สิรินยา100 บาทแม่จอมศรี100 บาทคุณแม่เย็นนะคะคำตัน100 บาทคุณแม่จันเพ็ญนะคะมูลดับอีก100 บาทสาธุมากับพระอาจารย์มาแต่เมืองเลยจ้ะ มาจากวัดศรีอุดมวงศ์จ้ะมียายหนึ่งเพิ่นมาไปเบิ่งก็น่าเสียงคือสาวสำน้อยมาสั่น มาอายุจะ80เหมือนพระอาจารย์พูดคุณยายนั่งเก้าอี้ก็ได้สาธุสาธุคุณยายสาธุอธิษฐานเอาเด้อจ้ะอนุโมทนาบุญกับแม่จำปี100 บาทแม่บุญเกิด100 บาทแม่บุญถม20 บาทแม่เพนศรี20 บาทแม่ทองศรี20 บาทแม่สมศรี20 บาทคณะนี้มาจากกาฬสินธุ์จ้าสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่พรคุณแม่พรกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณแม่สุดใจภูกาบขาวกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะสาธุท่านไหนที่ยังไม่รับประทานอาหารเรามีอาหารให้ท่านรับประทานอยู่ที่โรงทานเด้อคุณแม่โรงทานวัดต่างๆวันนี้เพิ่นเดินทางเข้ามาร่วมในงานบุญในงานกุศลในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะคะคุณแม่ไปรับประทานอาหารอิ่มบุญอิ่มท้องที่พระธาตุนาดูลนะคะเอาคุณแม่บอกซื้อเพิ่นเด้อเอาไปใส่เอาซอยกันนายทะเบียนช่วยกันอนุโมทนาบุญกับแม่สุมาลัยอาจอำนวยนะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะเอาจำไว้ไหม เขียนเร็วๆคณะนั้นมาอีกคุณแม่คำจันทร์ภูกาบินกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่เป็นคณะเอามาเลยค่ะโอเคสาธุบุญกับคณะนะคะกาฬสินธุ์นะคะครูหญิงไปไหนเนาะลูกครูหญิงแม่ครูหญิงมาจากจังหวัดเลยมาช่วยหน่อยโต๊ะกองอำนวยการเนี่ยค่ะไม่ทันนะคะมาช่วยหน่อยท่านไหนที่เขียนหนังสือเก่งๆนะคะมาช่วยหน่อยนะคะที่กองการกุศลอนุโมทนาบุญกับแม่ถานะคะ100 บาทนางสาวเพนพร100 บาทน้องใบบุญนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่นางสิงหราช100 บาทแม่หนูพินนามวง100 บาทแม่ละอองวงศรีรัตน์100 บาทแม่บุญมีกองแก็บ
100 บาทแม่วิไลนาถ้ำเงิน100 บาทแม่หนูพิน100 บาทแม่นาคสิงหราช100 บาทแม่อุดมนะคะนาสมวาดนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคณะนี้แม่หนูผินนามวงนะคะพร้อมครอบครัวอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เข็มทองนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่นุพินนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณบุตรพยามันบอกบุภากาลสินธุ์100 บาทคุณสมบัติคุณแม่สมบัติกาลสินธุ์100 บาทคุณจินตนาศรีพัฒนากาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณทัศสมาลีนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณลุงฤดีกาลสินธุ์100 บาทพ่อสมพรกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ลำไพกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ภูนทรัพย์นะคะกาลสินธุ์200 บาทนะคะคุณแม่วรารัตน์นะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่สายสวัสดิ์กาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่บุญมีกาลสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่หนูนะคะคุณแม่หนูคุณรจนานะคะจากจังหวัดเลย200 บาทนะคะคุณแม่คำพันธ์นะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่เพนนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่จำลองกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่สุภานะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่น้ำตาลกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่จันทีกาลสินธุ์100 บาทคุณนิวาสกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่แอ๋วนะคะสุรินะคะจังหวัดเลย200 บาทนะคะคุณแม่สุวรรณีนะคะพร้อมครอบครัวนะคะ200 บาทนะคะคุณแม่จ๋าคุณแม่ทำบุญเขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุตรงนั้นห่มพระธาตุตรงนั้นอย่าลืมหยอดปัจจัยที่ตู้คนละ20-30ก็ได้เป็นค่าผ้านะคะผ้าที่ท่านเขียนชื่ออยู่นั้นนะคะผ้าที่ท่านเขียนชื่ออยู่นั้นเราบูชามานะคะเราซื้อมาให้เราเป็นเจ้าภาพซอยกันซื้อผ้าผืนนั่นเด้อคุณแม่จ๋าคนละ100-200คนละ20 5 บาท10 บาทได้หมดหย่อนลงตู้ด้านหน้านั้นนะคะทำบุญกับผ้าจะขึ้นห่มพระธาตุนางสาวนะคะชัดสุดา100 บาทนะคะคุณแม่ปัดนะคะคุณแม่ปัดจากขอนแก่นนะคะโนนศิลา100 บาทนะคะคุณยายคุณตาที่เดินทางมาแล้วนะคะท่านไหนยังไม่ได้ร่วมทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะคะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านหน้านะคะด้านหน้าพระธาตุนะคะไปบูชาดอกไม้ด้านหน้าแล้วมาเวียนรอบพระธาตุ3 รอบนะคะแล้วไปอธิษฐานจิตนะคะท่านไหนยังไม่ได้เขียนชื่อลงที่ผ้านะคะด้านหน้าไปเขียนชื่อเนาะเขียนชื่อเราครอบครัวเรามีกี่คนเขียนลงตรงนั้นนะคะแล้วก็ทำบุญนะคะร่วมถวายเป็นค่าผ้าร่วมกันนะคะคุณสมัยนะคะกาลสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะคุณแม่หย่อนตู้เลยค่ะหย่อนตู้เลยนะคะแม่จ้าแม่ย้อนแล้วก็มาบอกซื้อก็ได้หรือบอกซื้อแล้วมาย้อนก็ได้นะคะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางเข้ามาลานบุญลานธรรมแห่งนี้แล้วท่านไหนยังไม่ได้ร่วมทำบุญก็ขอเรียนเชิญคุณแม่สมพรช่างยันนะคะสารคาม100 บาทคุณวิภาดาพุทธวงศ์นะคะสารคาม160 บาทนะคะสาธุทำบุญแล้วอย่าลืมเข้าไปชมนะคะถ้ำเบญจาวิจิตรนะคะ
ถ้ำเบญจวิจิตรนะคะถ้ำอยู่ด้านข้างเด้อคุณแม่อากาศเย็นมากนะคะ หรือจะเดินไปเที่ยวอุทยานนะคะพระธาตุนาดูนนะคะอยู่ด้านข้างทางโน้นนะคะมีน้ำตกเย็นๆมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปทางนั้นนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแสงจันทร์กาลสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณชัชวานเด็กหญิงจิตลาวันนะคะพร้อมครอบครัว500 บาทจากอุดรธานีนะคะคุณพ่อทองบ่อภูเขียวกาลสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่สมมาตรนะคะอำนวยกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่กำไลพรกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่คำกองนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณสุมาลีกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ลำไพกาลสินธุ์100 บาทปู่ชัยชนะนะคะกาลสินธุ์120 บาทคุณแม่ติ๋มนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณคำปุ่นกาลสินธุ์100 บาทคุณนวลจันทร์นะคะภูยางยะคู่ผายางกาลสินธุ์200 บาทนะคะคุณแม่สมควรกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ทองพูนกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่แปลงนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่นงลักษณ์นะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ทอนนะคะจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ทอนมูลสารสินนะคะจังหวัดเลย200 บาทนะคะคุณแม่ทองพูนกาลสินธุ์40 บาทคุณพ่อสุวิทย์นะคะมะขามอันนี้พ่อสุวิทย์จากเมืองเลยพ่อสุวิทย์จากเมืองเลยมะขาม3 กิโลสาธุคุณแม่สอนนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ละไมนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ทองนาคนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ลังสิตนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่กมลรัตน์นะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่หอมหวนนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่สมบัตินะคะสารคามอีก100 บาทนะคะอันนี้คือรายชื่อรายนามคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะมาเด้อค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดบุญน้ำกันนะท่านไหนที่เดินทางมาแล้วยังเขียนไหมแม่เขียนมานั่นเขียนแม่ทองคำนะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุสวัสดีค่ะคุณแม่เดินทางนี้เลยค่ะเดินทางนี้เลยนะคะอันผู้นี้เป็นผู้ประกาศ ขั้นเทิงเว้าเทิงเขียนเนี่ยมันบ่ไหวเนาะคุณแม่มีกรรมการคอยเขียนชื่ออยู่นะคะท่านไปบอกกรรมการว่าท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไรประสงค์จะทำบุญกี่บาทนะคะขออนุญาตกินน้ำด้วยเด้อเชิญเลยค่ะหย่อนตู้เลยค่ะสาธุดังๆเอาสตังค์ลงตู้เลยจ้าขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่แต๋วเมืองเลยอีก200 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่แต๋วเขียนแต๋วก็ถูกแล้วตัวเนี่ย ยายแต้มต่างหากยายแต๋วยังหากยายแอ๋วต่างหากเด้อยู่เมืองเลยดิคุณแม่บางออนสารคามอีก100 บาทสาธุแมนอยู่ขั้นบอกอำเภอมาจากแม่นอำเภอยังแต่บ่ฮู้จักนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยขอเวลานอกกินน้ำขอเวลานอกกินน้ำเยี่ยวก่อนคุณยายสาธุดังๆและเอาสตังค์ลงตู้เลยสาธุพี่แม่เดินในเลยค่ะก็เดินในเลยค่ะแม่
เดี๋ยวหาขวดน้ำโอ้เห็นแล้วเอาขอเวลาดื่มน้ำ คุณแม่หย่อนตู้เลยค่ะหย่อนตู้นี้เห็นไหมคะรูตรงนี้ค่ะหย่อนตู้เลยนะคะมาอีกแล้วนะคะ ขออนุโมทนาบุญไม่อย่างน้อตัวหนังสืออันคุณสุภาพบอกแม่สุภาพ คุณแม่สุภาพ คุณแม่ดาวเรือง แล้วก็คุณแม่เจียง คุณแม่บางออนนะคะทำบุญมา100 บาทจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสาธุฮะห่วยคือบ่มีคนละ100 บาทนะคะแม่สุภาพ100แม่ดาวเรือง100แม่เจียง100แม่บางออนอีก100สาธุโอ้ตัวหนังสือเนี่ยเจ้าสู้ขนาดนี้เนี่ยตัวหนังสือวัดเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับแม่สมบูรณ์สารคามอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ดวงปีสารคาม100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่แต้มนะคะจากจังหวัดเลย200 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่อุไรวันนะคะจังหวัดสุรินทร์คุณแม่อุไรวันพาลากรสุรินทร์อีก100 บาทนะคะเอาเอ้ยใส่เสื้อวัดศรีอุดมวงศ์มาพอดีเชิญเลยค่ะคุณแม่ค่ะเชิญทำบุญทางนี้ค่ะเชิญเลยค่ะคุณแม่จ๋าเดินตรงเข้ามาเลยนะคะเดินตรงเข้ามาด้านในนะคะเข้ามาทำบุญเด้ออธิษฐานจิตยกเส้นเก้าเท่าใส่หัวเอาปัจจัยลงตู้เลยค่ะหย่อนลงตู้นะคะตู้มีทั้ง2 ข้างคุณยายไปด้านซ้ายด้านขวาหย่อนได้หมดนะคะเมื่อนี้เอาเงินในเตรียมตู้นี่แหละ เป็นค่ากันเทศเด้อคุณแม่จ๋าอันนี้เป็นค่ากันเทศน้ำแดงเป็นค่าเครื่องเสียงแดค่าใส่ใจในงานนี้นะคะมาช่วยกันเพราะว่าเราไม่มีงบประมาณในการทำบุญครั้งนี้มหาหนังหนานี่แหละแม่ มหาค่าใส่ใจทั้งหนาไม่ว่าจะเป็นค่าผ้าห่มพระธาตุทางโน้นช่วยกันนะคะเขียนชื่อแล้วหย่อนตู้ตรงด้านหน้านะคะจ้าหย่อนเลยค่ะจ้าขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณแม่มะลิวันนางสาวสุนิสานางสาวพงษ์พัชราทองสมบัติจากจังหวัดเลยร่วมทำบุญมา500 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่หนูล่านะคะหนูล่าตะพรมนะคะมาจากจังหวัดเลยอีก200 บาทสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่ทองพันนะคะสารคาม100 บาทแม่ประมวลเราเจริญสารคาม100 บาทแม่น้อยนามแสนผาสารคาม100 บาทแม่นุ้ยนะคะแม่นุ้ยเมืองเลยอีก100 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่นงเยาว์จากสารคาม100 บาทนะคะคุณพ่อวิเศษนะคะศรีบุญมีจากภูกระดึงจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะแม่สาเหล่าหมวดนะคะสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่กัญญาวะมะพุทธาสารคาม100 บาทคุณแม่คำปุ่นกาฬสินธุ์20 บาทคุณแม่วิไลวันสารคาม100 บาทนะคะแม่ทองใบนะคะกาฬสินธุ์100 บาทแม่เพชรทองสารคาม100 บาทแม่ลำไยน้องกาฬสินธุ์นะคะแม่ลำไยกาฬสินธุ์100 บาทบ่เนี่ยบ่มียอดเงินใส่คุณแม่น็อตนะคะคุณแม่น็อตเมืองเลย200 บาทสาธุเอา
มาเด้อคุณพ่อคุณแม่มารวมทำบุญเดินตรงเข้ามากองการกุศลลงเดินตรงมาที่กองบุญเราเลยนะคะสิกมาแม่สิกมาอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ดาลินจังหวัดเลย100 บาทคุณรัชนีพรจังหวัดเลยอีก200 บาทสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณวรัญญานะคะจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณแม่แท่งสารคาม100 บาทคุณแม่สมจันทร์สารคามอีก100 บาทคุณแม่ดวงจันทร์สารคามอีก100 บาทคุณแม่แสงจันทร์กาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่นะคะอัญญาพรกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะหย่อนตู้เลยค่ะนางสาวนะคะปัจจรัตน์นะคะปัญจารัตน์นะคะจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณยายน็อตคุณยายน็อตคุณแม่สุภาพรนะคะจังหวัดเลยคุณแม่สุภาพรจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณแม่พัทธิลานะคะพัทธิลาจังหวัดเลยนะคะ100 บาทนะคะคุณแม่วาสนานะคะเสาวนนท์นะคะจังหวัดเลยอีก100 บาทคุณแม่พรหมนะคะคุณแม่พรหมสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่ปริชัดนะคะกรุงเทพมหานคร200 บาทนะคะสาธุท่านไหนที่เดินทางมาแล้วนะคะจับจองมองหาที่นั่งได้นะคะคุณแม่จ๋าอีกจักหน่อยเต็มเนี่ยร้านบุญร้านธรรมแห่งนี้เนาะอีกสักครู่คงจะเต็มแน่นไปเลยนะคะสวัสดีค่ะจ้าจ้าเพราะเป็นยังค่ะคุณแม่จีรพันธ์นะคะดอกคำจากจังหวัดเลยทำบุญมา200 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่ย้อนตู้คุณยายจีรพันธ์เอาข้าวแล้วก็ผักมาสมทบลงครัวกลางบ่สาธุนะคะคุณยายจีรพันธ์ดอกคำจากจังหวัดเลยนำข้าวสารอาหารแห้งมาสมทบลงครัวกลางด้วยสาธุนะคะสวัสดีค่ะแม่เข้ามายายเขบ่ยายเขบ้านมหาชัยนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์รถหลานจอดอยู่หน้าห้องน้ำทางด้านไหนล่ะทางด้านข้างเนาะด้านข้างที่จะเข้ามาอุโบสถนะคะคุณยายเขเด้อคุณยายเขมาหารถเด้อลูกหลานจอดรถอยู่หน้าห้องน้ำนะคะหน้าห้องน้ำทางหลังกองอำนวยการนะคะเดินไปด้านหลังกองอำนวยการนะคะคุณยายเขอยู่ไหนเนาะหย่อนตู้เลยนะคะไม่มีค่ะเอาเลยค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่สง่าแม่สง่าจากอำเภอเมืองสารคาม200 บาทแม่อำนวย100 บาทแม่หนูพิน100 บาทแม่บัวผัน100 บาทแม่ประภัย100 บาทแม่เจนกีฬา40 บาทอันนี้จากมหาสารคามนะคะสวัสดีค่ะเฮ็ดบุญแล้วบ่แม่เชิญค่ะเชิญค่ะสารคามมาอีกแล้วนะคะสารคามถิ่นคนงามตัวเนี่ยเชิญเลยค่ะเดินทางนี้เลยแม่เดินไปทางโน้นนั่นไงค่ะเขียนผ้าแม่ไปเขียนตรงนั้นเลยแม่มีปากกากองอยู่ตรงนั้นแม่เขียนชื่อแล้วเอาเงินหย่อนตู้ตรงนั้นอันนี้ทำบุญกันเทศเด้อแม่เด้ออันนี้อันนี้ทำบุญเอาให้พ่อเขาเขียนให้
ทำบุญกันเทศทำบุญต่างๆ อยู่ตรงนี้ อันนั้นสำหรับค่าผ้านะคะเอาแม่อยากใส่กันเทศค่าน้ำค่าไฟมาทางนี้จ้ามาทำบุญทางนี้ ทางด้านโน้นใครอยากทำบุญกับผ้าห่มพระธาตุไปเขียนชื่อ แล้วหย่อนลงที่ตู้ตรงนั้นนะคะ มีแบงค์พันเก่าๆแบงค์500เก่าๆโจกออกมาหย่อนตู้เด้อจ้าแม่สุนีนะคะแม่สุนีกาลสินธุ์100 บาทแม่ประสาทเมืองเลยนะคะ200 บาทแม่โอนะคะแม่โออินทศิลป์เมืองเลย200 บาทนะ ภูมิ คะ ใจในเอกราช โอ้ตื่นแม่หนูพูนเมืองเลย100 บาทนะคะคุณแม่คำทูลคุณแม่คำทูลมหาสารคาม100 บาทคุณแม่สมควร100 บาทคุณแม่สมปองวังสะพุงนะคะจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่เนืองนิดจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่บุญมาคุณแม่บุญมากาลสินธุ์นะคะข้าวกล้องนะคะ100 บาทนะคะคุณแม่ต้อยนะคะคุณแม่ต้อยเกษีวังสะพุง200 บาทคุณแม่เขมวัดนะคะสารคาม100 บาทคุณแม่สำลีสารคาม100 บาทคุณแม่รวงทิพย์เมืองเลย100 บาทคุณแม่วลิวัน101 100 บาทลงเลยค่ะคุณแม่สุภานะคะสารคาม100 บาทคุณแม่ทองเลี่ยมสารคามอีก100 บาทคุณแม่ลำดวนนะคะสุนทัศน์บ่นี่สารคาม100 บาทนะคะคุณยายเขไปแล้วบ่คุณยายเขลูกหลานจอดรถถ่ายอยู่หน้าห้องน้ำเด้อหลังกองอำนวยการนะคะเดินไปทางนี้นะคะคุณยายเขเอาเขียนชื่อในผ้าแล้วอย่าลืมหย่อนปัจจัยลงตู้นะคะทำบุญร่วมกันนะคะเป็นค่าผ้าที่จะห่มพระธาตุให้เขามีซื้อและไก่เขามีปัจจัยในการบูชาผ้าแผ่นนั้นได้จ้ะเด้อแม่ทองศรีนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่พิษสมัยสารคามอีก100 บาทคุณแม่ประกอบสารคาม100 บาทคุณแม่ออฟจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะคุณแม่วิละวันสารคาม100 บาทคุณแม่บัววันสารคามอีก100 บาทคุณแม่จอมนะคะคุณแม่จอมจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะอันนี้คุณแม่บุญเพลงสารคาม100 บาทคุณแม่ภาวนาคุณแม่ภาวะภาวะสันอันนี้โอ้ยเขียนมาภาวะภาก็อ่านตามนั้น อ่านตามเขียนมานะคะคุณแม่สมหมายจังหวัดเลย300 บาทนะคะคุณแม่ใจนะคะคุณแม่ใจคุณแม่ใจและคุณยายละนอง100 บาทคุณแม่ใจ100 บาทคุณแม่สมหมาย100 บาทคุณพ่อบุญทันอีก200 บาทจากจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ภาวนา100 บาทจากจังหวัดเลยแล้วก็คุณตาลอดจังหวัดเลย100 บาทน้องสีสองรักนะคะจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณแม่อัมพรนะคะดวงปทุมนะคะจังหวัดเลย200 บาทนะคะแม่อัมพาจังหวัดเลย100 บาทแม่บุญเพ็งสารคาม100 บาทแม่สมพรสารคาม100 บาทคุณแม่สุดาสารคาม140 บาทคุณแม่ยุพินนะคะสารคามอีก100 บาทนะคะคุณแม่คุณผอสมัครแม่หนูยิ้มนะคะอำเภอวังสะพุงนะคะจังหวัดเลยทำบุญมาอีก500 บาทนะคะผอสมัครนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณดาลินจังหวัดเลย100 บาทคุณรัชนีพรจังหวัดเลย200 บาทคุณทวีรัตน์นะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณประพันธ์พงษ์100 บาทคุณจตุพร100 บาทคุณเพ็ญณภา100 บาทคุณพันณภา100 บาทคุณพรพิลม200 บาทคณะนี้มา
จากจังหวัดเลยนะคะแม่เขพ่อแล้วเนาะอาสาธุ สิได้บ่ประกาศอีกอ่ะคุณยายเขไปขึ้นรถแล้วค่ะคุณแม่เปรี้ยวนะคะบ้านปากปวนแม่ยายเปรี้ยวปากปวนเอามาขามมา1 ถุงอยู่ใส่เนาะยายเปรี้ยวพี่น้องคอยเด้ให้บ้านปากปวน บ้านปากปวนบ้านเมืองแบง อยู่ทั้งนี้บ้านลาดบ้านเกิงออกไปทางบ้านโคกขมินนะคะเอาเพิ่นมีสวนมะขามหวานหลายอยู่จังหวัดเลยนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่สวัสดิ์นะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทแม่เดี๋ยวโน้ลุกมาแม่จะไปเข้าห้องน้ำอย่าเว้าไว้เด้อเอาให้หายใจท่านขออนุโมทนาบุญแม่ทองศรีโคตรโยธาสารคาม100 บาทแม่สมพรสารคาม100 บาทแม่จันศรีสารคาม200 บาทเอาเลยเด้อเอานี่อันนี้นี่เอานั่งอ่านเลยยาวๆนั่นเอาพบ เอาเปลี่ยนโคสวกไอ้โคสวกได้ไปกินน้ำเงี้ยวจักบาทก็นะ ขออนุญาตไปกินน้ำปัสสาวะ แป๊บหนึ่งนะคะ สาธุต่อเลยจ้าค่ะกาสาธุกับแม่นุชเนาะค่ะกาสาธุกับแม่นุชเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่คล้ายค่ะคุณแม่คล้ายเนาะค่ะกำพง100 บาทค่ะจ้าจะเอามาเลยค่ะคุณแม่ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวหนูอ่านให้เนาะค่ะสาธุย้อนก่อนเลยเนาะค่ะเนาะย้อนเลยค่ะกับคุณยายเสาเนาะค่ะยายเสานามมนตรีจากจังหวัดเลย100 บาทเนาะค่ะคุณแม่บุญหลายค่ะทิพย์ประมาศเนาะค่ะทิพย์ประมาณทิพย์ประมวล100 บาทเนาะค่ะแล้วก็คุณแม่สอนอิ่มพงเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่เพนแขค่ะบุญเสิร์ชเนาะค่ะเนาะพร้อมครอบครัวอีก200 บาทคุณแม่อรสาไทยนุชเนาะค่ะไกลนุชหรือไทยนุชนี่แหละถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ100 บาทค่ะอันนี้ก็จากกาฬสินธุ์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตบ้านสังคมพัฒนาอำเภอหน้ามนจากวัดกาฬสินธุ์คุณแม่ละอองสีคราม100 บาทคุณแม่คำหยาดค่ะแคนเผา100 บาทเนาะค่ะคุณแม่ทอนดนกุลเนาะค่ะอีก100 บาทค่ะสวัสดีค่ะว่าไดคะค่ะโอ้ค่ะอ๋อค่ะแจ้งทางน้องกันเลยค่ะน้องจิตอาสาค่ะน้องนี่ค่ะจิตอาสาไปติดต่อน้องนั่งด้านข้างนี่เลยค่ะลูกน้องจิตอาสาช่วยไปติดต่อทีมงานไปซอยแม่เพื่อนเด้อค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ท่อนดนกุลเนาะค่ะเนาะอันนี้ที่100 บาทค่ะคุณแม่บึงพันธ์ค่ะคงเฉลียวเนาะค่ะ100 บาทค่ะคุณน้องเอมมินค่ะสีครามน้องเอมินเนาะค่ะเนาะสีครามค่ะสีคราม100 บาทคุณพ่อสมพรดนกุลเนาะค่ะอันนี้ก็50 บาทค่ะคุณแม่สีจันการุณค่ะการอรุณคุณแม่สีจันการอรุณเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่เยาวลักษณ์การอรุณ100 บาทพ่ออนุกูลค่ะการอรุณเนาะค่ะคุณอนุกูลการอรุณ100 บาทคุณแม่แสงค่ะมูลวงเนาะค่ะ100 บาทค่ะนางสาวพัชรินมูลวงเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทคือกันค่ะนางสาวกัลยาณีค่ะทองเฉลียวเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่อุดมค่ะดอนสามารถ100 บาทค่ะคุณแม่บัวพันธ์ศรีครามอันนี้ก็100 บาทคือกันค่ะร่วมโตกันมาจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณยายสมัยค่ะสารคามเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะกับคุณยายสุบรรณสารคามสาธุสวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสาธุกญาธรรมจากจังหวัดเลยอันคุณยายค่ะคุณยายบอกเพื่อนทั้งนี้เด้อค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวหนูสิลืมค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณยายเนาะค่ะเนาะ
คุณแม่ปี๊ดค่ะแม่ปี๊ดช่างประเสริฐค่ะจากจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่ภาพคิริชีค่ะจากทางเมืองเลยเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะคุณแม่ดาวบัวบานบุตรค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะคุณแม่ตุ๊กสีสร้อยอันนี้กระทั่งจังหวัดเลยเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทคือกันค่ะคุณยายค่ะคุณยายแววสงาลียายแววสงาลีทางจังหวัดเลยเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทคุณแม่ก๊อบบางจันค่ะคุณแม่ก๊อบบางจันจากจังหวัดเลยเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่โอยศรีบุรินทร์ค่ะอันนี้ก็จากทางจังหวัดเลยเนาะค่ะ100 บาทกับแม่สุริยาอันนี้ก็ทางจังหวัดเลยคือกันค่ะ200 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่สาวค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆค่ะอันนี้ก็นางสุจิตราแก้วดีนายระค่ะแก้วดีแม่ปิยวัฒน์แก้วดีแม่ปัญญาแก้วดีค่ะอันนี้ร่วมแล้วกัน100 บาทมาจากทางเมืองเลยเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนค่ะผู้ที่เพิ่นมาแล้วบอกว่าอยากไปเขียนค่ะเขียนผ้าห่มพระธาตุเนาะค่ะเนาะก็เขียนได้เลยนะคะมีปากกาพร้อมปากกากระยุหันละค่ะเขียนซื้อเขียนแสงเจ้าของค่ะเขียนซื้อเขียนน้ำเจ้าของลงในผ้าเนาะค่ะช่วงอีกจากช่วงระวังใดระวังหนึ่งครูบาอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นสีผ้าห่มผ้าพาธาตุผู้ใดมีเนาะค่ะขันบักเบงอยากจะเอาไปถวายก็ขึ้นไปถวายได้เลยคุณยายสวัยบุญสารเนาะค่ะจากจังหวัดเลยอีก100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตกับคุณแม่สมพงษ์เหล่าชัยค่ะแม่สมพงษ์เหล่าชัยเนาะค่ะเนาะพร้อมครอบครัวทางมหาสารคามเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทคือกันค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตกับคุณแม่เนาะค่ะเนาะกับคุณแม่ค่ะอ่านแล้วอันนี้ค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกันหลายๆพ่อหลายแม่กับคุณแม่สังคมภูแพงค่ะทางยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่สายตาแม่สายตาเนาะค่ะโอ้สาธุค่ะกับคุณแม่สายตาทางจังหวัดเลยเนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำสำหรับค่ะอนุโมทนาบุญนำขอบคุณมากค่ะหลวงพี่อนุโมทนาบุญสำหรับค่ะญาติธรรมมาจากทางกวงทั้งไก่ก็หาหม่องนางหม่องนอนหาที่นั่งก่อนเด้อค่ะจับจองหาที่นั่งสำหรับฟังเทศในฟังเทศในค่ำคืนนี้เนาะค่ะฟังเทศในค่ำคืนนี้จับจองหาหม่องนางกันแล้วก็ไปพักผ่อนไปเที่ยวเด้อค่ะเด้อด้านข้างเดี๋ยวประมาณ5-6 โมงเพิ่นกสิปิดแล้วเด้ค่ะแม่นารียางนอกทางกาฬสินธุ์กัน100 บาทอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะคุณยายทางกาฬสินธุ์ดินดำนำซุ้มเฮามาหลายเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวเด้อค่ะเด้อก่อนที่เพิ่นสิปิดถ้ำเบญจวิจิตรค่ะหรือว่าอุทยานพระธาตุนาดูนค่ะอันนี้เพิ่นก็บอกว่าอยากทะลุมิติค่ะอยากทะลุมิติเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไปมีโทรศัพท์ก็ไปสแกนเอาแอปของพระธาตุนาดูนเนาะค่ะเพิ่นก็สิมีแอปส่วนตัวก็ไปสแกนแล้วก็ในจากนั้นถ่ายภาพเพราะตั้งแต่ถ่ายรูปออกมาจะเห็นมิติต่างๆเนาะค่ะจะเห็นมิติต่างๆที่เพิ่นจัดขึ้นในแอปฉะนั้นค่ะอยากจะเห็นความวิจิตรวิสัญจวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทางนี้เลยค่ะคุณยายค่ะอันนี้เว้าอย่างเดียว ทางนี้เลยค่ะมาทางเจ้าหน้าที่ค่ะจิตอาสาของเฮาที่กำลังเขียนอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะเนาะจิตอาสาที่เพิ่นกำลังเขียนอยู่พูดได้เบิดทุกอย่างเลยค่ะอยู่นี่ก็สิมีการเทศมีเทศผ้าป่าพระธาตุเนาะค่ะบุญทุกอย่างแม่สมภารบริบูรณ์พร้อมครอบครัวจังหวัดอย่างเนาะค่ะจังหวัดเลยทางจากวัดเลยเมืองบักคำหวานสุดเขตแดนสยามเมืองหนาวค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสำเนียงที่ดินดำค่ะมาแล้วทางเมืองเลยกับหิวมาลองต้องแต่งค่ะเอาแม่สำเนียงผู้ดินดาดเนาะค่ะผู้ดวงดาดค่ะนัดเปลี่ยนอีกแล้วแม่สำเนียงผู้ดวงดาดมาจากทางจังหวัดเลยเนาะค่ะบ้านโนนงามเท่าไหร่คะ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำจับจองหาหม่องนั่งเด้อค่ะเด้อค่ะหาหม่องนั่งหาหม่องที่ฟังเทศน์เฮาเมื่อแรงมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเสวนาธรรมมาให้ธรรมะค่ะ
ให้ธรรมะกันเนาะค่ะตั้งแต่ผู้ละตั้งแต่6 โมงแรงเริ่มสวดมนต์ค่ะเปิดพิธีการเนาะค่ะเนาะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเปิดงานหลังจากนั้นก็ฟังสวดมนต์แป๊บหนึ่งหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นการฟังเทศเนาะค่ะซอแจ้งเนาะค่ะผู้เพิ่นมาถามว่าเริ่มจากโมงว่าซั่นค่ะก็บอกว่ามาเริ่มตั้งแต่6 โมงแรงเฮาพิละค่ะไปเนาะค่ะมาฟังเทศฟังธรรมนำกันค่ะมาแสดงค่ะมาแสดงมาทำอยู่ให้ดีเย็นเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สมภารบริบูรณ์ทางจังหวัดเลยค่ะ100 บาทคุณแม่สำเนียงภูดวงดาษเนาะค่ะทางเมืองเลยอนุโมทนาบุญนำ100 บาทคุณยายขามาด้านข้างเลยค่ะคุณแม่แหม่มภูดวงดาษจังหวัดเลย100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำแม่ชีเซียนแสงขาวทางเมืองเลยว่าเฮ็ดบุญเบอร์สุยาง300 บาทค่ะบอกซื้อบอกเสียงน้ำก่อนเด้อจ้าคุณยายอินค่ะคุณยายอินสุธรรมาทางจังหวัดเลยเนาะค่ะอันนี้ก็รวมบุญน้ำกันคุณรัชดาพรขันแดงเนาะค่ะทางมหาสารคามเนาะค่ะอันนี้อนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะฉีกออกมาเลยค่ะแม่หญิงขาฉีกเลยค่ะฉีกเลยค่ะฉีกออกมาเลยค่ะแล้วที่เหลือแม่ก็เอาไว้เขียนต่อทางอีกเล่มนึงก็ฉีกออกมาคือกันเลยค่ะได้ไม่มีได้ค่ะได้คุณแม่คำดีแสนสีมนคุณแม่คำดีแสนสีมนทางเมืองเลยเนาะค่ะทางกาฬสินธุ์ภูสิงห์กาฬสินธุ์200 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำแม่คำดีแสนสีมนค่ะอันนี้ทางภูสิงห์กาฬสินธุ์เนาะค่ะ200 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกับครอบครัวแสนชัยอุทิศให้คุณพ่อเสงี่ยมแสนชัยคุณแม่สะพัดแสนชัยคุณสิริพงศ์คุณสุดารัตน์คุณอันนี้แสงอะไรค่ะละกาเป็นเขียนวัดค่ะเนาะเอาเป็นยังค่ะทั้งเบิดนี่ตระกูลแสนชัยเนาะค่ะเนาะอันนี้500 บาทค่ะเพิ่นอยากเขียนมาวัดในนิดนึงนิดนึงยากหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวบ่เป็นยังสิเดียวสิแปลงให้ใหม่เนาะค่ะนางสาวค่ะนางสาวตนันเรืองฤทธิ์ค่ะจังหวัดอุบลราชธานี100 บาทนางสาวละมูลแสนชัยเนาะค่ะโนทางจังหวัดมหาสารคามกัน100 บาทค่ะนางมาลิปุริภายค่ะทางจังหวัดมหาสารคามกัน100 บาทมาทางนี้เด้อค่ะเด้อให้เพิ่นได้อ่านซื้ออ่านน้ำไปแจ้งซื้อกับเพิ่นในเด้อจ้าให้เพิ่นได้อ่านซื้ออ่านน้ำหายแจ้งแล้วกับอาจารย์อนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกับคุณแม่อ่อนจันชนะบุญค่ะจากมหาสารคาม100 บาทเนาะค่ะเนาะสายบุญทัวร์ค่ะสายบุญทั่วก็ไม่เฮ็ดบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับค่ะสำหรับค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สมจิตพลสาคุณแม่สมจิตพลสาคุณยายอินสุธรรมามาจากทางเมืองเลยเนาะค่ะทำบุญเบิร์ดสุยาง300 บาทสวัสดีค่ะคุณยายหลอดชัยพิลาค่ะอนุโมทนาบุญนำกับโรงทานทีมเขาจีเนาะค่ะเนาะลานทำสวนโมกบ้านเจนเลนบ้านเจนเลนค่ะอำเภอกุดินจีเมนบอกค่ะทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะกุศินารามค่ะกุศินารายสันดอกค่ะกุศินารายทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะจากขบวนของพระอาจารย์อนุภาพค่ะอานันโทหลวงพี่ป้ายว่าสันค่ะกสิทีมงานกสิมีแม่ลำไยค่ะแม่ลำไยชูราศี500 บาทคุณแม่พิษสมัยเจริญดี100 บาทค่ะคุณแม่เตือนใจชัยเดช150 บาทเนาะค่ะคุณแม่สำนึกค่ะคุณแม่สำนึกพูนผลเนาะค่ะอันนี้กัน100 บาทค่ะนายวุฒิค่ะนายวุฒิเอกพันธ์กัน100 บาทรวมแล้วก็รวมทั้งหมดมัน500 บาทอุปนว่า50 บาทบริษัทคุณแม่ลำไยชูราศี50 บาทค่ะรวมแล้วทั้งหมดก็500 บาทค่ะมาจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สมจิตพลซาค่ะทางเมืองเลยกับคุณหรือว่าแม่สมกา100 บาทค่ะคุณแม่สมคิดชัยพิลาทางเมืองเลยกับ100 บาทเนาะค่ะญาติธรรมของเฮาทางเมืองเลยคุณยายขามาเขียนซื้อก่อนค่ะอย่าลืมไปเขียนผ้าด้วยค่ะด้วยทำบุญผ้า
ค่ะจากแม่จักรยาน100 บาทเนาะค่ะอันนี้กระทั่งจากกาลสินธุ์อนุโมทนาบุญนำค่ะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณบุญราชเมืองบักคำหวานค่ะสาธุข้างเมืองเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คุณแม่บุญรัตน์ขันแดงจากทางมหาสารคามเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาท จ้าคุณยายอาจารย์อามานี้ค่ะคุณยายค่ะคุณแม่สมบัติไหลหาโคตรจากทางกาฬสินธุ์บ้านโน้นแดงเนาะค่ะเนาะอันนี้หมายความว่าจังไดคะคุณยายทำบุญแม่นบ่ค่ะโอ้จะทำบุญ100 บาทเขียน100ให้นะจ้าจะทำบุญ100 บาทเนาะค่ะเนาะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับเด็กหญิงนัทนิชาค่ะนัทนิชาภูผาหลวงค่ะทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะ200 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญหูบุตรไทยสงฆ์เนาะค่ะทางมหาสารคามค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะคุณแม่พวงพะยงค่ะพงษานาวาเนาะค่ะจากทางมหาสารคามค่ะอันนี้ก็200 บาทเนาะค่ะจากเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่บุญเพลงคุณแม่บุญเพลงคำเนืองศรีค่ะคำเนืองศรีจากมหาสารคามค่ะอันนี้ก็100 บาทเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ประยูนชัยคำพาทางมหาสารคามเนาะค่ะ100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ภาวนาชัยแสนคุณแม่จ้าหยอดเลยค่ะแม่สาธุค่ะแม่สาธุอนุโมทนาบุญนำคุณแม่ภาวนาไวยแสนเนาะค่ะเนาะคุณแม่การจนาไวยแสนจากกาฬสินธุ์100 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะคุณพ่อค่ะจ่าสาธุอนุโมทนาบุญนำกับคุณตาอุปถัมภ์กับคุณยายอรไทยศรีลาศาสตร์ค่ะวันนิดศรีลาศาสตร์วันนิดเนาะค่ะพร้อมครอบครัวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย500 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะคุณพ่อเขาเขียนเองเลยอนุโมทนาบุญนำก้าพ่อแม่ทุกบุญเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนักการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด็ดดอกไม้ห่วมต้นมาสร้างกุศลห่วมกันในงานมื้อนี้เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับทุกพ่อทุกแม่หรือว่าทุกโรงทานขณะนี้ก็จับจองพื้นที่กันได้เด้อค่ะเด้อญาติธรรมของเฮากำลังหลั่งไหลเข้ามาอนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุญศรีมูลผาลาขอบคุณค่ะลูกค้าจ้าจากทางกาฬสินธุ์100 บาทค่ะคุณแม่ละอองมิคศีลค่ะเฮ็ดบุญผ้าค่ะเฮ็ดบุญผ้าจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ100 บาทคุณแม่บุญมีปีตานางทางกาฬสินธุ์อีก100 บาทค่ะอย่าลืมเขียนผ่าพระธาตุค่ะเขียนเอามาทั้งนี้เลยจ้าเดี๋ยวสิอ่านให้เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณบุญเลิศนำไพรเนาะค่ะ100 บาทจากทาง101เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะจากทาง101ค่ะหรือว่าจังหวัดเกิดแล้วสวัสดีค่ะทางกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมแม่แป้งค่ะแม่แป้งหน้าชัยทองเนาะค่ะเนาะทางกาฬสินธุ์อีก100 บาทค่ะคุณแม่ค่ะกะโอโมเมนคุณแม่ในบึงส่งเนี่ยกะวินพัฒน์ค่ะกะวินระพัฒน์สมพักดีคุณกะวินระพัฒน์สมพักดีจาก100 บาทเนาะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ทองใสค่ะคุณแม่ทองใสผูอามโสมค่ะเมนบอกค่ะภูอ่อนโสมค่ะทางกาฬสินธุ์100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ราตรีทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทอนุโมทนาบุญนั่นกับคุณแม่สมควรศิลาดลค่ะทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อเนาะค่ะกับเด็กชายไอโฟนแผ่นพงค่ะเด็กชายไอโฟนแผ่นพงสวัสดีค่ะถึง100 บาทจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะไม่เป็นไรค่ะคุณตาพอเขียนว่าเป็นพอจ้าคุณพ่อโสนฉายาภักดีจากมหาสารคาม1อันนี้ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่หนุ่งวังเดือจ้าแม่เสงี่ยมจังหวัดเลย300 บาทย้อนเลยค่ะคุณพ่อค่ะอาจารย์สาธุอนุโมทนาบุญนำกันต่อกับคุณแม่ยุพินชัยพิมูลทางกาฬสินธุ์100 บาทค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนำสอดแจงน้ำกันด้วยอีพอ
ขันหมากเบงบูชาพระธาตุจากญาติธรรมกาฬสินธุ์แกแปะวาสนาแกแปะวาสนาแกแปะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเอามาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคุณพ่อโสนฉายาพักดีจากทางมหาสารคามอันนี้ก็100 บาทค่ะญาติธรรมของเฮามาจากท้องกงทางไกลเนาะค่ะเนาะหรือว่าเพิ่นกำลังแห่ผ้าพระธาตุผู้ใดอยากรวมน้ำเพิ่นก็ไปจับน้ำเพิ่นได้เลือกเด้อค่ะกำลังแห่ผ้าองค์พระธาตุค่ะคุณพ่อโสนค่ะคุณพ่อโสนค่ะอนุโมทนาคุณพ่อสนฉายาพักดีค่ะจากทางมหาสารคามเอาค่ะ100 บาทเนาะค่ะอีพอสนเนาะทางมหาสารคามคุณแม่บุญเพ็งค่ะคุณแม่บุญเพ็งคำเนืองศรีจากทางมหาสารคามเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ชูภูมิเพ็งเข้า1 ถุงค่ะราคาปัจจัย100 บาทจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะคุณแม่แมวค่ะคุณแม่แมวนิกรสุขอันนี้ก็200 บาทจากจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะแม่แมวนิกรสุขค่ะคุณแม่วันค่ะภูบัวพินค่ะบอกภูบัวหินเนาะอันนี้อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อค่ะแต่ว่าอธิษฐานแล้วก็ถึงคือเก่าค่ะจากจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับพ่อมงคลค่ะสุบุญแสนยศค่ะคุณพ่อมงคลบุญแสนยศจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ100 บาทสวัสดีค่ะคุณยายเข้ามาทางนี้เลยค่ะมาทางคุณแม่ชี้เลยคุณแม่สมัยจากยางตลาด1อันนี้ก็50 บาทเนาะค่ะจากคุณแม่สมัยยางตลาดคุณแม่บุญเลื่อนค่ะจากทางกาฬสินธุ์ค่ะ100 บาทเนาะค่ะจากคุณแม่ไพบูลย์ค่ะกันมาสาเนาะค่ะจากทางกาฬสินธุ์100 บาทค่ะจากคุณแม่ลำไยหน้าสถิตค่ะจากทางกาฬสินธุ์100 บาทค่ะจะได้เลยค่ะคุณยายค่ะไปหาคุณแม่ปลานอมค่ะไปหาว่าไงคะลูกจะได้เลยค่ะมาค่ะจ้าบอกแต่ซื้อแล้วเอามาพี่เด้อแจ้งเพื่อทราบผู้ที่มาทำบุญไม่สบายมียาแก้ปวดยาเมาลดเชิญได้ที่จุดบริการของกู้ภัยเนาะค่ะเนาะของหน้าดูนหน้าพระธาตุหรือว่าเนาะค่ะเนาะติดต่อสอบถามได้ที่กองอยู่ที่หน้าพระธาตุกำลังใส่เสียงอยู่นี่ละค่ะแจ้งเพื่อทราบนะคะผู้ใดที่มาค่ะผู้ใดที่มาหรือว่าบ่สบายวินรถเวียนหัวเมาเรือเมารถเนาะค่ะเนาะมีแก่ปวดเป็นไข้เป็นหนาวค่ะเชิญได้ที่จุดบริการของกู้ภัยนาดูนค่ะอยู่ทางหน้าพระธาตุเด้อค่ะเด้อค่ะแจ้งมาเพื่อทราบอนุโมทนาบุญน้ำกันต่อเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกันต่อค่ะจากคุณแม่ค่ะจากคุณแม่จิระนันท์คำวรรณสาค่ะจากทางมหาสารคาม100 บาทเนาะค่ะแม่ทรงน้อยปลาค่ะทางจังหวัดเลยอีก200 บาทค่ะคุณยายขาค่ะบอกแต่ซื้อใส่ตู้ได้เลยได้จ้าค่ะบอกแต่ชื่อปัจจัยก็ใส่ตู้ได้เลยอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สมบัติเนาะค่ะคุณแม่สมบัติค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะคุณแม่สมบัติเนาะค่ะชัยพรหมค่ะทางมหาสารคามทางมหาสารคามกับ100 บาทเนาะค่ะคุณแม่คำผาชานชันชัยทางมหาสารคามเนาะค่ะกับ100 บาทคุณแม่ไอค่ะสุขจันทร์ทางมหาสารคามอีก100 บาทคุณแม่ปราณีค่ะคุณแม่ปราณีสุขสะเนค่ะทางมหาสารคามเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทแม่หมุดชัยพรหมค่ะทางมหาสารคาม100 บาทคุณแม่บอกซื้อเพิ่นแล้วกับปัจจัยของอีเมลเนี่ยย้อนตู้เลยอธิษฐานคักๆแล้วย้อนตู้เลยเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะหรือผู้ใดว่างอยากไปห่มผ้าพระธาตุน้ำเพลินไปถือผ้าพระธาตุน้ำเพลินก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อได้น้ำการเบิดนั่นล่ะค่ะในเมื่อเข้ามาในหม่องนี้แล้วค่ะคุณแม่ประยูนค่ะคุณแม่ประยูนแผงจันดา
จากทางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำคุณแม่หนูพินค่ะจันทวงศ์ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่หนูพินจันทวงศ์ทางจากวัดเลยค่ะบ้านกกดู200 บาทเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองคำพันแสงค่ะพันแดงเนาะค่ะทางมหาสารคามจังหวัดเลย100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะจากคุณแม่นาสุพรหมทางมหาสารคามเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทคุณแม่ประมวลค่ะผู้ตีกาพร้อมขอบกวนนะทางกาฬสินธุ์100 บาทเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกทางเนาะค่ะเนาะทางแม่อุดมอันนี้จากกาฬสินธุ์ตำบลคลองหมื่นค่ะตำบลกลองหมื่นกลางหมื่นบอกค่ะแม่อุดมค่ะ100 บาทคุณแม่คำผันค่ะแม่คำผัน100 บาทคุณแม่พระเดชจันทร์คุณแม่พระเดชจันทร์อันนี้ก็100 บาทค่ะคุณแม่ชมชื่นแม่ชมชื่นอันนี้ก็100 บาทคุณแม่สังวาน100 บาทคุณแม่บรรทมเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะคุณแม่มะนีก็อันนี้ก็100 บาทคือกันค่ะคุณแม่ประสิทธิ์คุณประสิทธิ์อันนี้ก็20 บาทคุณแม่เป็ดนะคะคุณแม่ปิดค่ะอันนี้ก็100 บาทคุณแม่อ่อนศรีค่ะอันนี้ก็100 บาทเนาะค่ะคุณแม่บางออนค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอันนี้จากทางกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซูมอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะค่ะจ้าหยอดเลยค่ะหยอดเลยจะเอาวางนี้เลยค่ะแม่อาจารย์จ้าไม่ปลิวค่ะบ่ปลิวคุณแม่เข็มทองค่ะจากทางมหาสารคามอันนี้ก็100 บาทค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่กนกพรคำสะอาดเนาะค่ะจากทางมหาสารคามอันนี้ก็100 บาทคุณแม่มินค่ะจากทางเมืองเลยทางเมืองเลยอีก100ค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่จตุพรนาสวัสดิ์คุณแม่จตุพรนาสวัสดิ์เนาะค่ะนะกับคุณแม่สิริพรนาสวัสดิ์ทางกาฬสินธุ์ค่ะคนละ100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับตันสายันค่ะโชติปัญญาโชติปัญญาบัณฑิตค่ะพร้อมครอบครัว100 บาทมาจากชัยภูมิกับคุณแม่บุญเล้าภูมิทองค่ะอันนี้ยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับค่ะแม่สมัครค่ะจากาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมค่ะคุณแม่สมัครราชบัวศรีจากบ้านน้ำห้วยเนาะค่ะจังหวัดเลยอีก200 บาทเนาะค่ะคุณแม่ทองโบเหล่าสุพรรณเนาะค่ะจากห้วยเม็กค่ะห้วยเม็กนี่ศรีสะขันธ์ห้วยเมกวสันกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะจากห้วยเมก100 บาทคุณแม่ถนอมศรีระขันจากห้วยเมกอีก100 บาททางกาฬสินธุ์อนุโมทนาสาธุไปภูมิไปยันผาพระธาตุน้ำเพลินใดเด้อค่ะเด้อค่ะไปยางออมผาพระธาตุน้ำเพลินค่ะไปจับผาพระธาตุน้ำเพลินก็ได้แม่วินเหตุเกตค่ะทางเมืองเลยอีก100 บาทเนาะค่ะคุณพ่อป้อมเพชรค่ะคุณพ่อป้อมเพชรสุจันทร์ค่ะคุณพ่อป้อมเพชรสุจันทร์กับแม่สุนาชัยพรหมอันนี้ก็100 บาทพร้อมครอบครัวค่ะบันติวมหาสารคามเนาะค่ะเนาะคุณแม่มะลิวานค่ะอันนี้ก็100 บาทกับจากสร้างสารคามคุณแม่สุธารัตน์ค่ะคุณแม่สุธารัตน์เนาะค่ะเนาะทางสารคามอันนี้ก็40 บาทคุณแม่ค่ะคุณแม่ถนอมจิตค่ะทางยางตลาดนี่100 บาทเนาะค่ะเนาะคุณแม่ค่ะบัวเงินชาญชัยจากทางจังหวัดมหาสารคามค่ะอันนี้ก็100 บาทคุณแม่สวัยนาระแสนจากทางกาฬสินธุ์100 บาทค่ะคุณแม่สมเพชค่ะคุณแม่สมเพชนรแสนค่ะอันนี้ก็100 บาทกับจิราวุธค่ะจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่ถนอมค่ะสายยาพักดีค่ะอันนี้จากทางกาฬสินธุ์ค่ะอันนี้ก็100สารคามบ่ซั่นพอได้กิน
จากทางมหาสารคามเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะย้ายบ้านบ่พ่อย้ายจังหวัดอีกค่ะ คุณแม่รัศมีค่ะ100 บาทคุณแม่คำเจียดคณะคำเวียงค่ะ คุณแม่คำเวียงจากทางกาฬสินธุ์50 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำคุณแม่ทองพูนทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ50 บาทค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่บัวจัดพรหมโสภาค่ะทางจังหวัดเลยอีก200 บาทค่ะคุณแม่ค่ะอุไรวันนามวงศ์เนาะค่ะเนาะจังหวัดเลยอีกเนาะค่ะ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่กรกนกค่ะนาทองบ่อค่ะจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอีก100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่เขาแก้ว7 คำค่ะทางจังหวัดเลยกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอีก100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ชาลิสาสุจริตการ100 บาทจากทางกาฬสินธุ์ค่ะสวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะคุณคณะพ่อคำการจนรัตน์ค่ะอำเภอวังสังหมอจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ 1,230 บาทคณะพ่อคำการจนรัตน์ค่ะอันนี้มาจากวังสามหมออุดรธานีเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะ 1,230 บาทค่ะอนุโมทนาบุญต่อกับแม่พันศรีพิลามจากทางจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับแม่ดาวรุ่งจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะพร้อมครอบครัวอ่อนชัยค่ะครอบครัวอ่อนในเนาะค่ะเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอันนี้น่าจะเป็น100 บาทเป็นบ่ค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณพ่อบุญมีภาพภูพานนากับนายมันค่ะนายมันทนภูพานนานายสานนท์ค่ะภูพานนาทีมงานโชติบุญมียางตลาดเนาะค่ะทางกาฬสินธุ์ร่วม200 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะใส่ตู้เลยค่ะแม่อธิษฐานดีๆระย่อนตัวเฮาเลยแม่สมบัติรัตน์สนค่ะแม่สมบัติรับสมจากอำเภอกันทรารักษ์ค่ะกันทรารักษ์ค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ดาวรุ่งกาฬสินธุ์ค่ะอันนี้100 บาทครอบครัวอ่อนในเนาะค่ะเนาะอันนี้100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำคุณแม่บุญศรีคุณแม่เพ็งศรีราชาค่ะวังสามหมออุดรธานี100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับญาติธรรมของเฮากำลังหลั่งไหลเข้ามาในขณะนี้เพิ่นกำลังถวายผ้าห่มพระธาตุสวัสดีค่ะแม่ครูประภัยวันโพโนมาจากวังจังหวัดเลยมาเห็นโรงทานค่ะแม่บุญเพ็งศรีราชาจ้ะเอาแม่บุญเพ็งศรีราชาไม่เพิ่นค้อมแล้วหนูก็เรียกว่าแม่บุญเพ็งศรีแม่บุญเพ็งศรีราชาแม่เพิ่นซื้อบุญเพ็งบ่เป็นบุญเพ็งศรีขอโทษขออภัยด้วยแม่เด้อจ้าเพิ่นเขียนตรงขาตรงคางก็เลยคิดว่าเพิ่นซื้อบุญเพ็งศรีจ้าคุณแม่บุญเพ็งศรีราชาเนาะค่ะมาจากวังสามหมอจังหวัดอุดรค่ะอุดรธานีค่ะ100 บาทเนาะค่ะมากันหลายคนบ่ล่ะแม่ไปเที่ยวเด้อค่ะเด้อค่ะไปเที่ยวถ้ำเบญจวิจิตรเด้อแม่เด้อเข้าไปเนี่ยหันมีหอดพญานาคเพิ่นมีหลายสีหลายเสียนไปมาแล้วบ่ค่ะแล้วก็มีหอดกลิ่นนางมีหอดกลิ่นเทวดาพุ่นเด้ไปเที่ยวไปชมเพิ่นสิปิด5 โมงปกติแต่ตอนนี้บอกว่าจะปิด2 ทุ่มผู้ใดยังบ่ทันได้ไปเที่ยวไปชมค่ะไปเที่ยวไปชมได้หรือว่าอยากส่วนด้านหลังค่ะสิมีในโซนของมีแอปของทางพระบรมธาตุนาดูลเพิ่นตั้งแอปไว้ไปสแกนแอปของเพิ่นติดตั้งแอปเสร็จแล้วถ่ายรูปกลับไปจะเป็นค่ะคล้ายๆเป็น3 มิติ
ค่ะสิเป็น3มิติไปเที่ยวไปชมก่อนที่เพิ่นสิบ่ได้ชมก่อนที่เพิ่นสิปิดในช่วงของค่ะบ่าย5 โมงค่ะหรือว่าช่วงนี้เพิ่นบอกว่าเปิดได้ถึง2 ทุ่มเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวว่าซั่นค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญมีค่ะพานสวัยค่ะคุณแม่บุญมีพานสวัยวังสามหมอจากอุดรธานี100 บาทค่ะคุณแม่ครูประภัยวันโพโนแม่ครูประภัยวันโพโนจากทางเมืองเลย200 บาทค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่คำเพียรค่ะคุณแม่คำเพียรหามอันนี้อย่างเนี้ยคุณหามมณีคุณแม่เรียนสอนเสนาจากทางการสินธุ์เนาะค่ะเนาะอันนี้100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเมล่าอินเจริญจากทางจังหวัดเลย100 บาทค่ะอ่านผิดคุณแม่ทองใสจากทางมหาสารคามอันนี้ก็100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญต่อกับคุณแม่จำรัดค่ะทางมหาสารคามอันนี้ก็20 บาทหรือว่า21เนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่ดาวรุ่งทางการสินธุ์100 บาทค่ะครอบครัวอ่อนในอีก100 บาทเนาะค่ะจากทางการสินธุ์ดินดำน้ำซุมอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญเพงศรีราชาวังสามหมอจากอุดรธานีค่ะอนุโมทนาบุญนำกลับมาจากทางใดเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าลงจากทางกวางทางไก่กับแวกก่อนเนาะค่ะเนาะหาหมองนางหมองนอนเนาะค่ะอุโมเมนอนหาหมองนางฟังเทศฟังธรรมหาหมองนางฟังเทศฟังธรรมแล้วก็เชิญมาทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันนำกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทางหมดค่าใช้จ่ายทั้งทีเฮามาคนรวมกันคนละ100-200ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานนี้ทั้งเบิดเด้อค่ะเด้อจัดงานนี้บ่ว่าจะเป็นค่าถ่ายทอดค่ะค่าห่มผ้าพระธาตุหรือว่าค่าเจ้าหน้าที่หรือว่าค่าใช้สถานที่ค่ะน้ำค่าไฟเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาร่วมกันน้ำกันค่ะในเมื่อใช้สถานที่แล้วก็ต้องคืนสถานที่ต้องทำความสะอาดกันเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทั้งหมดค่ะบวชถวายกันเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนนี้ละค่ะทั้งหมดคือค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็คือมีต้นทุนเนาะค่ะก็คือพี่น้องปองไปของเฮาห่วมกันจากคุณยายค่ะย้อนเลยค่ะย้อนเลยตู้สีทองเฮานี้ค่ะสีทองเฮานี่ละค่ะงามๆนี่ละค่ะอนุโมทนาอธิษฐานจิตดีๆเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อบอกไล่ซื้อไล่นามค่ะบอกซื้อบอกเสียงเนาะสิได้ประกาศให้เทวดาเพิ่นรับรู้จ้าค่ะเขียนได้ค่ะไปเขียนซื้อเฮาทั้งผ่าที่เปิ้นสิห่มผ้าพระธาตุนี่แหละค่ะผ้าพระธาตุที่เฮาเฮ็ดบุญร่วมศาสตร์กันนี่เขียนผ้าเนาะค่ะเนาะแล้วเฮ็ดบุญที่เพิ่นสิมีเพิ่นสิมีตู้ค่ะเฮาก็ย้อนค่ะตามกำลังศรัทธาเด้อค่ะเด้อตามกำลังศรัทธามาทางนี้เขียนได้เด้อค่ะเด้อมาทางนี้ค่ะเขียนได้ค่ะคุณยายขาเสร็จแล้วย้อนตู้ได้เลยคุณแม่เข็มพรค่ะมาลีค่ะจากทางอุดรธานีอันนี้ก็100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเอาแต่เขียนรายชื่อเสร็จแล้วคุณแม่ย้อนตู้ได้เลยย้อนเองเด้อค่ะเด้อค่ะย้อนเองได้เลยค่ะอธิษฐานดีๆแล้วย้อนเลยค่ะแม่คำเพียรหามณีค่ะอันนี้กระทั่งเมืองเลยอีก200 บาทให้ช่วงหายคลายเศร้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ให้ช่วงหายคลายเศร้าเนาะค่ะเนาะจ้าสาธุสาธุค่ะคุณแม่บรรจงศรีกุลคุณแม่บรรจงศรีกุลเนาะค่ะเนาะอันนี้กระทั่งกาฬสินธุ์ค่ะอันนี้กระทั่งกาฬสินธุ์100 บาทค่ะคุณแม่อุ่นใจปีสวิงค่ะทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอีก100 บาทคุณแม่นิยมปีพลูค่ะทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอีก200 บาทคุณแม่รัตนาปีภูค่ะปีภูอีก100 บาทเนาะทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะญาติธรรมของเฮาพอแต่มาแล้วหาหม่องนางเนาะค่ะเนาะหาที่นางค่ะหาที่นั่งแล้วค่ะเพื่อที่สิเห็นบลจอเริ่มขึ้นแล้วค่ะเพิ่นเริ่มถ่ายทอดให้เบิ่งแล้วนางทั้งใดก็เห็นเบิดเลยเนาะค่ะเนาะจอทั้ง2 จอ 3 จอค่ะเห็นเบิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแสดงธรรมนะคะเนาะนางทั้งใดก็เห็นได้แต่ว่าตอนนี้คันอยากเห็นหน้าครูบาอาจารย์คักๆก็จับจองข้างหน้าค่ะข้างหน้าเนาะค่ะมีครูบาอาจารย์มหาสุริยาค่ะสุนทรธรรมโมกับอาจารย์วรรณะเพิ่นมาเสวนำตีคู่ใส่กันค่ะเพิ่นก็บอกว่าปุชชาวิชัชนาค่ะล
รับรองค่ะ ก่อนสิอาจารย์เอาขององค์ในคืนไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อค่ะเพราะไม่งั้นเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ อนุโมทนาบุญต่อเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ห่มผ้าพระธาตุแล้วค่ะเวียน3 รอบเสร็จแล้วไปเที่ยวเด้อค่ะเด้อค่ะถ้ำเบญจวิจิตรค่ะถ้ำเบญจวิจิตรสิเป็นทั้งพญานาคทั้ง9 ตระกูลหรือว่าสิเป็นทั้งเข้าไปแล้วก็ทั้งมีกลิ่นของเทวดาไปดมกินเทวดาในหันแอร์เย็นค่ะเพิ่นว่าแอร์เย็นคักๆเนาะค่ะเนาะเข้าไปแล้วก็ไปเที่ยวไปชมได้กับมาแล้วสิได้บ่เสียเที่ยวเนาะค่ะจ้าคุณยายขามาทำบุญกับคุณแม่ชีได้เลยจ้าเสร็จแล้วบอกชื่อแล้วเอาชื่อมาให้หนูเดี๋ยวหนูจะอ่านให้อนุโมทนาบุญให้ส่วนปัจจัยหย่อนตู้อย่างเดียวปัจจัยหย่อนตู้อย่างเดียวอย่าลืมห่มผ้าพื้นใหญ่น้ำกันเด้อค่ะเด้อค่ะเขียนซื้อเขียนน้ำเขียนซื้อลูกซื้อหลานของเฮาเนาะค่ะสลักเขียนลงไปแล้วก็ถ้าอยากหย่อนปัจจัยร่วมกันซื้อเนาะค่ะเนาะซื้อห่มผ้าพระธาตุซื้อผ้าห่มผ้าพระธาตุก็เขียนซื้อลงไปกับซอยกันคนละ5 คนละ10สวัสดีค่ะคุณยายย่อนตู้เลยค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกันย่อนตู้ได้เลยเอาแต่ซื้อเนาะค่ะเนาะเอาซื้อเอาเสียงมาให้เดี๋ยวสิประกาศประชาสัมพันธ์ให้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเนาะค่ะย่อนตู้ได้เลยค่ะคุณแม่อรุณภูหงไทยค่ะทางกาฬสินธุ์กัน100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่อรุณภูหงไทยค่ะคุณแม่ประคองค่ะสุทธิชุมจ้ากัน100 บาทอำเภอผาขาวเมืองเลยจ้าอำเภอผาขาวมาหอดแล้วค่ะมาหลายบ่อทั้งผาขาวค่ะโอ้พระครูสมบัติอนุโมทนาบุญนำแม่พงอุตตานี100 บาทจากอาจารย์สมบัติเนาะค่ะพระครูอุดมเนาะทางจังหวัดเลยมานำอาจารย์พระครูแม่บุญโฮมจงเรียนพร้อมครอบครัวจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะอันนี้ก็200 บาทค่ะทางผาขาวมาฮอนเลียวหลายตู่คือกันหามองมังนงหาที่นั่งนะคะเด้อค่ะกินข้าวกินน้ำซ้ำปัญญอนเลยค่ะคุณยายค่ะเสร็จแล้วไปเที่ยวถ้ำเบญจวิจิตรไปเที่ยวไปเบิงถ้ำพญานาคเนาะค่ะค่ะแล้วก็ไปถ่ายรูปค่ะไปสแกนเพิ่นเข้าไปก็สิเห็นรูปงามๆค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ประสานชัยคำค่ะ100 บาทจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะคุณแม่ราตรีอนันตชัยพิชิตค่ะอันนี้ก็100 บาทจากทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะคุณแม่ประคองค่ะคุณแม่ประคองในทาค่ะคุณแม่ประคองในทาทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะ100 บาทกับคุณแม่ละครภูชายชัยค่ะภูชายแสงทางกาฬสินธุ์กัน100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำห่มผ้าพระธาตุไปเขียนได้เลยเด้อค่ะข้างหน้าเนี่ยค่ะผ้าเหลืองๆที่ประกาศห่มกันอยู่นะคะไปเขียนเลยค่ะคุณแม่จารกุลค่ะพันประดิษฐ์ค่ะอานิกาทั้งพร้อมครอบครัวทางกาฬสินธุ์เนาะค่ะ200 บาทคุณแม่ละอองเจริญการ100 บาททางกาฬสินธุ์คุณแม่หนุกรอาสาราชทางกาฬสินธุ์100 บาทพอกับแม่นุชเพิ่นพร้อมแล้วแม่นุชไปเติมพลังมาแล้วเรียบร้อยอนุโมทนาบุญนำขอบคุณละลายค่ะสวัสดีค่ะเชิญแม่นุชค่ะขอบคุณโฆษกเสียงหวานน้องสาวคนสวยนะคะเมื่อกี้แม่นุชขออนุญาตไปรับประทาน ไปกินน้ำเงี้ยววังกี้เนาะอะไรยังไม่ได้รับประทานอาหารไม่ได้กินข้าวเช้าอีแม่จ้าเดินทางมาจากขอนแก่นตอนนี้กำลังฉลองอุโบสถอยู่ขอนแก่นวัดไซทองมาซอยพระอาจารย์เพิ่นจะคำจากมือนี่แหละอีแม่จ๋าสวัสดีค่ะมาไม่บ้านไหนเนาะจ้าเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเดินมาทางนี้ท่านไหนที่ลงชื่อในผ้าที่ห่มนะคะพระธาตุอย่าลืมหย่อนปัจจัยที่ตู้นั้นนะคะเป็นการสมทบในการบูชาผ้าห่มพระธาตุนะคะผ้าตรงนั้นนะคะเราบูชามาหลายพันอยู่คุณแม่จ๋า10,000 กว่าบาทซอยกันผู้ละ20-30เป็นค่าผ้าห่มพระธาตุตรงนั้นนะคะของท่านพระอาจารย์อุดมวัดศรีอุดมวงศ์จังหวัดเลยนะคะที่จะนำขึ้นห่มพระธาตุในเย็นนี้แหละประมาณ 4-5 โมงเย็นเราจะแห่แล้วเราจะเอาห่มขึ้นข้างบนท่านไหนที่ยังไม่ได้เขียนชื่อมาเขียนนะคะยังไม่ได้ทำบุญร่วมทำบุญเราจะได้เกาะชายผ้าเหลืองตรงนี้
ขึ้นไปพูนอีแม่สวรรค์สั้นดาวบดึงเนาะขอเกาะชายผ้าเหลืองน้ำเพลินทำบุญคนละนิดละหน่อยแม่จ๋าบอกชื่อเลยจ้าแม่จ๋าบอกชื่อเลยจ้าเอาหย่อนลงนี้แล้วมาบอกชื่อทางนี้ลูกจะได้ประกาศบุญกุศลให้คุณแม่สิได้ประกาศชื่อให้เทวบุตรเทวดาให้พระอินทร์พระพรหมมาชื่นชมยินดีกับคุณแม่นะคะไปด้านนี้ก็ได้นะคะแม่สาครกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่จันทิวากาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่หอมหวนคุณแม่หอมหวนกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่เพชรตะวัน100 บาทคุณแม่เพ็ญศรีนะคะคุณแม่จีรพันธ์กาฬสินธุ์200 บาทนะคะเขียนเองก็ได้นะคะอย่าลืมหย่อนปัจจัยที่ตู้เล็กๆใบนั้นให้เต็มเลยนะคะคุณแม่คะเป็นค่าบูชาผ้าที่จะขึ้นห่มพระธาตุนะคะคนละ100 200คนละ20 30หย่อนที่ตู้ตรงนั้นอนุโมทนาบุญกับคุณแม่สุนีกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ทองเลื่อนนะคะจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่หนุนจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่ทองหล่อนะคะจังหวัดเลยอีก100 บาทคุณแม่ปาเสริฐจังหวัดเลยอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุหย่อนตู้เลยแม่จ๋าอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ศรีสุมานนะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ไพฑูรย์มหาสารคามอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่บางออนสารคาม100 บาทแม่สมพงษ์สารคาม100 บาทแม่สมสมัยกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ปรียาพรนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ประทุมนะคะคุณแม่มูลนะคะคนละ100 บาทจากมหาสารคามนะคะคุณแม่สุพีกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่ละไมนะคะ200 บาทแม่ต่อมจังหวัดเลย100 บาทคุณแม่บัวทองจังหวัดเลย200 บาทคุณแม่โปรยยานะปรายยาเนาะนี่เนาะปรายยากาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ละไม้นะคะจังหวัดเลยนะคะ200 บาทนะคะคุณแม่บรรจงนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อุ่นใจกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่นิยมกาฬสินธุ์200 บาทคุณแม่รัตนากาฬสินธุ์อีก200 บาทนะคะคุณแม่ยุพินกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สำราญกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับครอบครัวแสนชัยนะคะอุทิศให้คุณพ่อเสงี่ยมแสนชัยนะคะคุณแม่สุภัสนะคะคุณสุธิพงศ์นะคะนางสาวสุธิดารัตน์เด็กหญิงเขียนวัดเนาะนางสาวพิรดีบอกขันอ่านผิดขออภัยเด้อจ้ะแล้วก็คุณสุดารัตน์นะคะอันนี้ทำบุญมาทั้งหมดครอบครัวแสนชัยนะคะ500 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณธนกรนะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทนะคะแม่หนูนะคะแม่หนูกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่เกศรนะคะมาละใสจากกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา100 บาทแม่อมพรกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณแม่สุวรรณนะคะข้าว1 ถุงปัจจัยอีก100 บาทนะคะจากกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่คำปองนะคะคุณแม่คำปองนะคะปองบ่เนี่ยกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่ศรีไพนะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เคนศรีกาฬสินธุ์อีกน้อยแม่ไปทั้งนั้นจ้าแม่เคนศรีกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ทองเนตรกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่นวลจันทร์นะคะจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทนะคะ
คุณการจนาพร้อมครอบครัวนะคะทำบุญมา100 บาทนะคะคุณแม่สำราญกาลสินธุ์นะคะทำบุญมา100 บาทนะคะคุณนัทสุภานะคะน้อยนาจารกาลสินธุ์200 บาทนะคะแม่ทองบ่อนะคะน้องบัวลำพู100 บาทเด็กชายกุลนันท์นะคะผาโคตรจากน้องบัวลำพู100 บาทสาธุนะคะแม่ทอนนะคะแม่ทอนโดนกุลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นายรุ้งนครโดนกุล100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่บุรีสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณจิตรากรนะคะคุณกิตติสุภศรสารคาม100 บาทเจ้าค่ะโอ้คุณกิตติกรเหล่านุกูล100คุณกิตติสุภศรอีก100จากสารคามนะคะนางสาวสุดาลักษณ์สีทอง100 บาทนางสาวสุฤทัยมูลวงศ์อีก100 บาทนะคะแม่คำพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมา100 บาทนะคะคุณสวัยปรีกุลคุณมังกรปรีอารมณ์จากกาฬสินธุ์ทำบุญมา100 บาทจ้าอนุโมทนาบุญกับแม่ทองใบแม่ทองใบแล้วก็คุณสวัยนะคะกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะนางสาวสุกิตรานะคะคุณกฤษนะคะแล้วก็คุณปียะเด็กหญิงปียากรกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะเมืองเลยแม่คำล่านะคะเหล่ายิ่งนะคะบ้านหัวฝาย100 บาทจ้าคุณแม่วันนี้นะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณพ่อดาวเรืองคุณแม่จีราพรคุณแม่ดาวเรือง100คุณพ่อดาวเรือง100คุณแม่จีราพร100กาฬสินธุ์ค่ะนางสาวมณีรัตน์ภาระประดับกาฬสินธุ์100นะคะคุณแม่บัวไลนะคะคุณแม่บัวไลอุทิศบุญให้ครอบครัว100 บาทค่ะคุณแม่บัวไลเนาะบัวเนตรบ่นี่ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล100 บาทคุณแม่เก๋นะคะคุณแม่เก๋จากจังหวัดเลยทำบุญมาอีก200 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ต้าจากจังหวัดเลยทำบุญมาอีก200 บาทนะคะคุณแม่วันนาคุณแม่วันนานะคะร่วมทำบุญมาอีก100 บาทจากจังหวัดเลยนะคะคุณแม่วันนาบุญพรหมนะคะคุณแม่สายทองนะคะคุณแม่สายทองคุณแม่เพียรนิดนะคะจากกาฬสินธุ์ทำบุญมาอีก100 บาทจ้าสวัสดีคุณแม่โอ้ยเสือจะมันสวยคนก็สวยมีแต่คนสวยงามโอสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณสุดาจันทร์สารคาม100 บาทคุณแม่มอนนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ปอนนะคะเมืองเลย200 บาทคุณแม่โต้งนะคะเมืองเลย200 บาทคุณแม่แอ๋วเมืองเลย200 บาทคุณแม่สมหวังภูขาวน้องบัวลำพูอีก100 บาทนะคะอันนี้คือรายชื่อที่คุณแม่ได้มาร่วมทำบุญนะคะเชิญเลยค่ะอันนี้เป็นคุณพ่อคำจันทร์นะคะทิพมาศนะคะอันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุกับพ่อคำจันทร์นะคะพร้อมครอบครัวนะคะอันนี้บ้านหนองบงนะคะบ้านหนองบงคณะคุณตามัง200 บาทคุณตาต้อง100 บาทแม่นินพักมี500 บาทคุณแม่จันพรมหาราช160 บาท
นะยายน้ำฟ้าใสนะคะ300 บาท พ่อน้องแตงโม200 บาท แม่เจนทิพย์ขัน300 บาท คุณแม่บินคุณา100 บาท คุณแม่นิดพวงไพวัน200 บาท ยายมิ้วราชวงศ์100 บาท แม่ยายอ้อนนะคะอีก100 บาทนะคะ อันนี้เป็นคณะจากบ้านหนองบงสาธุนะคะสวัสดีค่ะอ้าวขออนุโมทนาบุญกับคุณสงกานะคะคุณสงกาจากกาฬสินธุ์100 บาท แม่หนูพินกาฬสินธุ์100 บาท แม่สมโพธกาฬสินธุ์อีก100 บาทสาธุแม่หย่อนตู้เลยค่ะท่านไหนยังไม่ได้ไปเที่ยวถ้ำเด้อเบญจวิจิตรนะคะตอนนี้เปิดให้เที่ยวอยู่ให้ชมอยู่ หรือไปที่อุทยานพระธาตุนาดูลนะคะทะลุมิติเนาะไปชมได้เด้อสวัสดีค่ะคุณแม่บอกชื่อเลยค่ะว้ายอุดรธานีวังสามหมอติจินตลาร้องเพลงนั่นตัวเนี่ยอย่าลืมนะคะท่านที่เขียนชื่อลงผ้าห่มพระธาตุแล้วอย่าลืมทำบุญนะคะหย่อนปัจจัยที่ตู้ด้วยนะเจ้าค่ะหย่อนปัจจัยที่ตู้ด้วยเจ้าค่ะเพื่อเป็นค่าผ้าตรงนั้นนะคะผ้าที่ห่มพระธาตุเนาะราคาประมาณ10,000 กว่าบาทคุณแม่จะช่วยกันคนละนิดละน้อยเป็นค่าผ้าห่มพระธาตุเด้อคุณแม่ค่ะให้เฮาได้เกาะชายผ้าเหลืองตรงนั้นไปพร้อมนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่อัมพากาฬสินธุ์100 บาทแม่ระนาดนะคะจากกาฬสินธุ์อีก20 บาทเจ้าค่ะใส่นี้เลยค่ะใส่ในนี้ค่ะคุณแม่นะคะคุณแม่พัชมนนะคะจอมจิตนะคะจากวังสามหมออุดรธานีอีก200 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่ละเอียดกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ละเอียดกาฬสินธุ์คุณแม่จันแก้วกาฬสินธุ์อีก100 บาทสาธุคุณแม่สำราญนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ขันทองนะคะอุดรธานีอีก100 บาทนะคะคุณแม่วิไลนะคะจากกาฬสินธุ์50 บาทคุณพ่อจักริดนะคะคำมุนาคุณแม่นวลสวัสดิ์นะคะจอมทลักษ์นะคะกาฬสินธุ์อีก500 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่อรวรรณนะคะ100 บาทนะคะคุณนนท์นะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทจ้าโสพุทธอ่อนคุณแม่ชวีมหาสารคาม100 บาทคุณแม่คำนางมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่นาลี3 เมืองกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สบายกาฬสินธุ์อีก20 บาทคุณแม่สมมาจังหวัดบุรีรัมย์อีก100 บาทจ้าคุณแม่ดนพรบ่เนี่ยดนละพรกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่นิ่มนวลกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะนางสาวจันเพนนะคะจากมหาสารคาม100 บาทนางสาวบัวสอนนะคะมหาสารคามอีก100 บาทนะคะคุณแม่ติ๋มนะคะคุณพ่อบุญส่งคุณแม่ติ๋ม100 บาทคุณพ่อบุญส่งธรรมลังนะคะอีก100 บาทจากสารคามจ้าคุณแม่สมพรนะคะจากมหาสารคาม100 บาทคุณแม่หนาอุดรธานีคุณแม่หนาโสพุทธอ่อนอุดรธานี100 บาทจ้าคุณแม่นาลีมูลสารกาฬสินธุ์100 บาทจ้าคุณแม่ละครนะคะคุณแม่ละครชัยโสดา200 บาทจากจังหวัดเลยนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เพ็ญจันทร์กาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะแม่ตึงนะคะแม่ตึงแม่สุดใจจากจังหวัดเลยนะคะคนละ100 บาทนะคะคุณแม่ตึงคุณแม่สุดใจ
พร้อมครอบครัวนะคะอนุโมทนาบุญกับท่านผอ.ไพโรธเสวนนท์นะคะคุณสุวิดาแก้วอาสาจากจังหวัดเลยนะคะอำเภอนาด้วง200 บาทเจ้าค่ะคุณสำเริงคำแสนโคตรกาลสินธุ์100 บาทนะคะคุณกฎสกรนะคะภูสง่าจากวังสามหมออุดร100 บาทจ้าคุณโควิดคุณโควิดนะคะแล้วก็คุณพงศริสำราญมากคุณทิพยาคุณอัญพิยานะคะเด็กหญิงอัญพิยาทั้งหมดนี้ทำบุญมา200 บาทจ้าคุณแม่ทองใหม่นะคะพิมพ์แข็งหนองบัวลำพูอีก100 บาทจ้าคุณแม่ธงศรีนะคะแสนเมืองจากนครราชสีมา100 บาทจ้าคุณแม่สายใจมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่อำนวยกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณพ่อทองสากาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมรดอนกระจ่างนะคะพร้อมครอบครัวนะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทจ้าคุณแม่นะคะคุณแม่ลูกดกกาลสินธุ์แม่ เอาแม่ลูกดกกาลสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะคุณซื่อ100 บาทคุณสุจิตรานะกันหอมจากเชียงยืนนะคะทำบุญมา100 บาทนะคะคุณวรชัยนะคะจากเชียงยืน100 บาทนะคะคุณบังอ้อนนะคะเสียงวิเศษพร้อมครอบครัว100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญแม่คำเขื่อนนะคะพันนาดีจากกาลสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณสันทนานะคะ100 บาทกาลสินธุ์เจ้าค่ะสาธุคุณดร.อวยชัยนะคะคุณปัตนพรพร้อมครอบครัวมหาสารคาม300 บาทเจ้าค่ะคุณแม่คำปางนะคะจากกาลสินธุ์นะคะ100 บาทเจ้าค่ะคุณพ่อวิชัยแม่ไกรสมรจากอุดรธานี200 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จูมศรีคุณพ่อภูปดบอกกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณจิตสำราญนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะลงจังหวัดจะได้ร้านโชคดำรงนะคะอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามอีก200 บาทเจ้าค่ะคุณมุยบุญมีจักเถื่อคุณบุญชวนนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่สมพรตีคล้องด้วยแม่สมพรยศโสพลกาลสินธุ์อีก200 บาทเจ้าค่ะกัญญานะคะคุณกัญญาอุดรธานี200 บาทเจ้าค่ะบุตรดีนามวิเศษนะคะพร้อมครอบครัว200 บาทเจ้าค่ะคุณครูจุมพลกัญญาณีจากกาลสินธุ์200 บาทเจ้าค่ะมุยกับมุยคล้องเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เดินทางมาทำบุญที่ลงชื่อในผ้าห่มพระธาตุอย่าลืมชำเลืองไปที่หัวโต๊ะจะมีตู้บริจาคอยู่ตรงนั้นเลขาสวยๆสาวๆเหลือน้อยเจ้าค่ะถ้าอยากเป็นนางสุวรรณะเนาะณเลขานะคะสวยๆรูปร่างเป็นทองคำนะคะเหลืองอลามก็ไปหย่อนตู้ตรงนั้นเลยจ้าเอาปัจจัยหย่อนตู้เลยจ้าคุณแม่มาลีจงเจริญพร้อมครอบครัวจังหวัดไหนแม่มาจากไหนโอ้นครปฐมจ้าสาธุใส่ด้วยโอ้มีมาจากแห่งพุทธศาสนาแห่งแรกของประเทศไทยนครปฐมเจดีย์นครปฐมเจดีย์นครปฐมคุณแม่มาลีจงเจริญนครปฐม100 บาทเจ้าค่ะสาธุมีเวลาทำบุญอีกประมาณคุณพ่อนัทคุณพ่อนัทพันธ์นะคะคุณพ่อนัทพันธ์นัทพัฒน์บ่
นัทพัฒน์หงส์อุเทนนะคะนครปฐมอีก100 บาทเจ้าค่ะ คุณแม่ประดับนะคะนามบำรุงนครปฐม100 บาทเจ้าค่ะ หุย คุณภาคภูมิ ตี นะคะ ด้วย หงส์อุเทนนครปฐมอีก100 บาทเจ้าค่ะ ตีไปเรื่อย เอา หุยขึ้นสวรรค์ มุยพร้อมกันเนาะค่ะ อันนี้จากไหนเนี่ย สาธุ อ้าวอ้าวจากกาฬสินธุ์ สาธุสาธุสาธุ เอาเงินใส่ตู้เลยอยู่ คุณแม่ทองยุ่นนามวิเชียนกาลสินธุ์นะคะทำบุญ200 บาทอุทิศให้นางสาวดนละยาเผ่ามณีนะคะมารับผลบุญนี่เด้อคุณทองยุ่นทำบุญไปให้สาธุปวดเอวเส้นคุณยายนั่งซะก่อนเจ้าหน้าที่ไปไหนหมดเนี่ย ไม่รู้เพิ่นเอาไปทางไหนไม่รู้เพิ่นเอาไปเอาไปทีละมันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่สะดวกเกิดปีแห้งแล้งเกิดปีแห้งแล้งอนุโมทนาบุญกับแม่คำปอง แม่คำปอง แม่คำปอง แม่คำปองนาสมผลนะคะคุณแม่คำปองจากกาฬสินธุ์50 บาทเจ้าค่ะสาธุแล้วแม่โอสาธุ สาธุสาธุเพิ่นเดินมาดูโคศกว่าหน้าตาเป็นยังไงเสียงคือสาวซ้ำน้อยว่าซั่น บาดมาเบิ่งคือเถ่าแท้อย่าว่าเด้อแม่เด้อเอาเสียงกับหน้าบ่สามัคคีกันบ่แม่ โอ้ยายสิเฮ็ดบุญอุทิศยายเขียนเลยจ้า แทรกหน่อย จะอุทิศให้ใครยายเขียนเลยจ้า เดี๋ยวเขียนชื่อมา เดี๋ยวขอเสียงแป๊บนึงบางทีนี้ก่อนเจริญสุขโขบุญสะอุตตโยการสะสมบุญย่อมนำสุขมาให้ญาติโยมช่วงนี้ใครยังไม่ได้ทำบุญเด้อมีเวลาทำบุญอีกประมาณ2:30ที่อ่านรายชื่อรายนามผ้านี่เราจะเอาขึ้นไปห่มประมาณ5 โมงตรงปกติ5:40เจ้าหน้าที่เขากลับบ้านหมดแล้วพวกเราไม่มีความสามารถจะเอาขึ้นได้ก็เลยว่าลดเวลาเหลือ5 โมงใครยังไม่เขียนรายชื่อใส่เด้ออันใหญ่ๆเอาลงเอาอันนี้ขึ้นแทนญาติโยมอยากมีรายชื่ออยู่ข้างบนองค์พระธาตุนาดูลขอเชิญญาติโยมมาลงชื่อเด้อเขียนชื่อแล้วก็ช่วยกันซื้อบูชาผ้าผืนใหญ่นี้มูลค่า 6,000 บาทญาติโยมเอาใส่ตู้เลยเด้อแล้วก็อาตมาวันนี้วันเสาร์แม่วันเสาร์วันที่ให้ทิปคนขึ้นเนี่ยคนละ100เพิ่นมาบอกเมื่อกี้ผมจะกลับบ้านแล้วนะขึ้นมาอะไรห่วยแต่เกิดเจ้ากลับบ้านแล้วค่อยจะขึ้นยังไงว่าพระขึ้นไม่ได้ว่าไม่มีโดนน่ะก็เลยว่าอันนี้เจ้าหน้าที่นาดูนเด้อขอพัดลมติพัดลมตัวใหญ่2 ตัวขอนานแล้วจะไม่ได้อันนี้หลอยมาจากห้องประชุมอันนี้อาจารย์เอามาเองหลอยมาจากห้องประชุมมั้ยน่ะว่าจะไปซื้อเองแล้วที่ตลาดเจ้าหน้าที่พระธาตุนาดูนเด้ออาจารย์สมบัติใครยงศักดิ์เนาะเอากราบเดี๋ยวเอาอ่านเลยประยงศักดิ์โรงทานอะไรนะสายธรรมสายทานจากเมืองอะไรนะมหาสารคามที่ถวายหลวงพ่อไว้ป่ะ70,000 บาทป่ะนี้มาร่วมบุญช่วยงานอะไรนะ20,000 บาทหุยตีของแน่หุยโยมไหมนะอีกครั้งหนึ่งโรงทานสายธรรมสายทานเมืองมหาสารคามคนเมืองกัตกีฬาโยมไหมนะพยงศักดิ์อภรชาติพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญงานนี้ธรรมสัญจร 20,000 บาทได้แล้วค่าจอได้จอใส่กันเทศขอให้มั่งขอให้มีขอให้ร่ำขอให้รวยค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อวันนั้นไปพระธาตุนาดูลถวายอาจารย์สมภพ 70,000 บาท
ปาดนี่เราเจอเศรษฐีนาดูลแล้วเดี๋ยววันนี้แม่สิริมาถวายข้าวกล่อง500 กล่อง เสร็จโยมมากลางคืนเอาลงทานเพิ่นมีได้เอาลงทานอะไรมีชื่ออาหารอะไรวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวสายทานสายทำก๋วยเตี๋ยวนี่เท่าแก่ใหญ่สาธุไปกินกันเด้อแม่เนี่ยต้องคอมพนมก็ไปถวายหลวงพ่อ70,000 บาทเลยใส่ตู้สาธุไม่มีเบอร์เหรอโยมเปิดรถยางแตกหน้าบ้าน ขอเบอร์หน่อยคุณโยมอันนี้เพื่อนเป็นทำธุรกิจหลายๆอย่างเพื่อนประสบความสำเร็จแล้วก็ครูบาอาจารย์ถวายอาจารย์สมภพปีละ70,000เป็นแสนก็มีถวายอาจารย์จรัญอีกต่างๆครูบาอาจารย์เพราะนั้นก็ญาติโยมเจ้าหน้าที่พระธาตุนาดูลนะจ๊ะผู้ชายขอพัดลม2 ตัวเดี๋ยวคืนให้สักพักจะคืนให้เด้อตอนนี้โต๊ะอี้ไม่มีเดี๋ยวอาตมาหลอยเอาที่ห้องมาชมเด้อครีมเอ้ยโต๊ะเหลืองๆข้างบนน่ะหลอยมาก่อนยืมมาเดี๋ยวเอาไปคืนไปหาพระไปผู้ชายมีไหมไปเอามาก่อนเก้าอี้มาด้วย2 ตัว5 จันทร์ฤทธิ์เสร็จแล้วจะเอาไปคืนบอกงั้นนะงานนี้เราขอยืมก่อน ใส่ตู้เลยแม่แล้วก็ลงทานเด้อเด็กไปไหนหมดไปจดลงทานหลวงพ่อหน่อยมีลงทานจากไหนบ้างจะได้เอามาอ่านลูกทีมงานจิตอาสาชมรมกู้ภัยนาดูลขอคุณครูไปไหนเนาะคุณครูเนี่ยมาเจองานวันเดียวเปิดอ่านลาดเลยเว้ย ไม่สู้เลยทำงานอาจารย์ต้องเหนื่อยเหนื่อยหนักนิดนึงทั้งคืนพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วล่ะไปจดเอาจดใส่กระดาษข้างหลังก็ได้ไปเอารายชื่อมาให้แม่อ่านอนุโมทนาลงทานผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านทรัพย์เจริญวันนี้มีตำส้มอยู่ไหนเนาะยกมือหน่อยนะยกมือหน่อยทรัพย์เจริญผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญเพิ่งมาถึงตำส้มผัดไทยนึ่งข้าวเหนียวพรุ่งนี้อย่าลืมพรุ่งนี้อะไรนะพรุ่งนี้ต้มข้าวต้มลงทานก๋วยเตี๋ยวอย่าลืมไปกินได้ยอมเด้อสายทานคุณโยมจากมหาสารคามไปไหนล่ะไปไหนล่ะร่วมทำบุญอันนี้ของใครนะเอาอ่านเก็บไว้ได้อ่านเนี่ยเพราะนั้นก็ขอมีเวลาทำบุญอยู่ประมาณอีก2 ชั่วโมงกว่าได้ยอมเด้อเวลา5 โมงห่มผ้าองค์พระธาตุนาดูลชุดใหญ่เวลา6 โมงยืนตรงร้องเพลงชาติไทยสรรเสริญพระบารมีเวลาแล้วก็นั่งทำสมาธิส่งนางฟ้าไปสวรรค์ขึ้นสวรรค์ถวายความจงรักภักดีถวายความไว้อะไรให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงเสร็จแล้วก็เปิดงานกับพระสมาทานศีลแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์สวดพระปริตรแล้วก็ฟังเทศไวๆเพราะว่ามีครูบาอาจารย์มาไม่ต่ำกับ20 รูปวันนี้ต้องฟังเทศเยอะๆเดี๋ยวองค์เทศองค์สุดท้ายไม่ได้เทศเพราะนั้นญาติโยมจับจองหาที่นั่งเด้อมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งข้างหลังมาข้างหลังมีหวังยืนผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญผัดไทยนี่อร่อยที่สุดในเอราวัณจังหวัดเลยเรานี่ผู้ใหญ่บ้านอดีตอิปัวลอตเตอรี่นั่นนะกันเงิน100 ล้านไปแล้วได้เงิน100 ล้านก็หลุดไปที่นี่มากำเงิน100เอาน้องผู้ใหญ่บ้านนับตังเหรียญวัดเนาะไปจ่ายค่าหนี้ เพื่อนก็มาช่วยลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ดูเสื้อเนี่ยเห็นไหมเสื้อเนี่ยเห็นไหมเสื้อรุ่นใหม่แม่มียังเนี่ยหลวงพ่อทันใจเนี่ยเห็นไหมโอ้นี่หลวงพ่อทันใจต้องซื้อต้องบูชาของแจกคือของไม่ดี
อันนี้พ่อร้อมเล้าสกุลใช่ป่ะคล้ายสกุลเล้าสกุลขอสกุลจากอำเภอนากลางนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูมาแล้วมากี่ตู้เนาะ2 ตู้อันนี้ตู้เดียวป่ะอันนี้พ่อนี่อะไรนะเขียนว่าไงเนี่ยคนอะไรนะอ๋อคณะโอ้คณะไม่เขียนไม่มีตัวไอสระคณะพ่อล้อมอะไรนะขอสกุลจากหนองบัวลำพู 1,200 บาท1,020 บาทสาธุหุยตีคล้องไงเด้อแผนกตีคล้องเดี๋ยวจ้างเด้ออย่าให้เสื้อตัวหนึ่งอ้าวแมนขอตัวเดียวขอตัวเดียวแล้วก็เอาไปคืนเพิ่นรับเลยอันนี้จากคณะอะไรน่ะสวนป่าสามัคคีธรรมจากอะไรสุรินทร์ป่ะจากสุรินทร์แต่คนที่มาจากกรุงเทพสวนป่าสามัคคีธรรมจากกรุงเทพจากที่สำนักอยู่พระครูประหลัดอรุณิอุปราคิโตรวมปัจจัย 6,000 บาทหุยตีคลองแต่แม่อยู่ใกล้ๆคลองเนี่ยขี้ข้านได้ล่ะไม่ยกให้100อ้าวใส่ตู้ไปแม่อ่านตรงนี้เดี๋ยวอ่านซ้ำอีกทีนึงอ่านซ้ำอีกทีนะโยมเด้ออ้าวแล้วก็มีเวลาทำบุญใครยังไม่ทำบุญเด้อลงทะเบียนเด้อมาลงทะเบียนเด้อคณะนี้มากี่คนคณะมีกี่คนไม่ทำบุญก็ได้แต่มาลงทะเบียนไว้มาจากจังหวัดไหนมาจากพิษณุโลกก็มีนะมาจากนครปฐมก็มีมาจากแต่ยังไม่เห็นมุกดาหารเลยมุกดาหารที่มาแม่นุชมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามหลักๆนะกาฬสินธุ์มหาสารคาม101บุรีรัมย์พูดปั๊บเนี่ยบุรีรัมย์ก็มีมุกดาหารยังไม่เห็นยาโซธรยังไม่เห็นบังไฟยังไม่มายอมรีบเขียนเด้อตอนนี้กี่โมงแล้วจ้ากี่โมงแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ2 โมงกว่าผ้าผืนนี้จะลอยขึ้นสู่อากาศเราจะผมผ้าสวดอิติปิโสอ้อมกันอิติปิโสภควาอันนี้แม่อะไรจ้าแม่บัวไลชาเนตโรงทานข้าวเม่าวัง3 หมอจ้าแม่อะไรนะแม่บัวไลชาเนตแม่เขียนหน่อยแม่บัวไลชาเนตลงทานข้าวเม่าจาก3 หมออุดรธานีนี่หุยโยมทั้งสิงโตแม่ออกไปไหนเหมือนแม่ครูมาช่วยกันเขียนเด้อแม่หมอนอมหมออย่าไปคุณครูไปไหนเดี๋ยวไม่ให้นะ20,000เนี่ยเอาคุณครูมาเป็นตัวประกันไปไหนมาจ๊ะภารกิจถ้าคุณเนี่ยลูกสาวหลวงพ่อเอาครูเป็นประกันถ้าไม่มาไม่ให้หรอกเครื่องมาเขียนหนังสือแม่อะไรเขียนหนังสือนี่ลูกสาวมาเขียนมานี่มาทางนี้แม่ไปทางนู้นแม่อันนี้แม่อะไรนะจันแดงเอาเขียนถือตังค์ไว้ก่อนแม่จันแดงไม่เอาจังหวัดกสิณฑ์100 บาทใส่ตู้เลยแม่เอาไปเขียนชื่อก่อนได้เดี๋ยวจะมีชื่อคุณแม่อะไรจ๊ะแม่วิไลวิสาชัยแม่วิไลวิสาชัยจากกาฬสินธุ์อำเภอหยังยางตลาดปีนี้ยังไม่เห็นคล้องชัยเลยนะคล้องชัยมาบ่เนาะสหัสขันธ์อาจารย์100 บาทเอาเขียนชื่อได้แม่เด้อแต่เอาเขียนชื่อมาอ่านทีหลังมีเวลาทำบุญอีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะแม่นะเดี๋ยวเวลาร้องเพลงชาติโยโสภควาไม่มีโอกาสไม่ได้อ่านรายชื่อเด้อมีแต่พระเทศอย่างเดียวเด้อพระเทศช่วงนี้ใครยังไม่ทำบุญใครยังไม่เขียนรายชื่อใครยังมีรายชื่ออยู่ผ้าผืนใหญ่มาเขียนซะปี69ปีนี้ปีม้าทองม้าจะลอยขึ้นสู่อากาศใครปีมะไปเขียนชื่อจะยอมไปเขียนชื่อ
ใครอยากบูชาดอกไม้ทูบเทียนไปทางนู้นเจ้าหน้าที่พระธาตุนาดูลมีแต่สวยๆสาวเหลือน้อย แล้วก็บูชาผ้าไตรห่มผ้าชุดเล็ก เสร็จแล้วก็ไปเข้าไปถ้ำเด้อยอมเด้อข้ามอะไรนะวิจิตรอะไรนะเบญจวิจิตรมีอย่างสวยงามมากอาตมาไปแล้วยังติดใจว่าไปถามว่าจะไปทำที่วัดศรีนวงศ์ถามพ่อใหญ่หมดไปเท่าไหร่10 ล้านอาตมาเดินถอยหลังกูดเลย10 ล้านหมดไป10 ล้านเทออกเอาตังค์ออกหาขันไม่ใส่ตังค์เอาตังค์ให้มาก่อนเทแล้วเอาขันไปตั้งแทนไปเสร็จแล้วก็อะไรน้ำตกสวนอะไรนะสวนอะไรน้ำตกสวนอะไรอุทยานพระธาตุนาดูลนี่สวยงามถ่ายรูปไปถ่ายเทลฟี่เด้ออันนี้เขียนเองเด้อสวยงามหมดไปหลายประมาณ 3-4 ล้าน 4-5 ล้านเหมือนป๊าดรวมแล้วทั้งหมด15 ล้านโอ้สาธุโมทนากับคุณโยมเอานี่อ่านอีกรอบเด้ออ่านอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยเสร็จค่อยเอาตังค์ใส่ตู้เพราะนั้นก็โมทนาโยมไปเด้อโยมถ้าโยมไม่ไปเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนาดูลเด้อมี3 มิติมีเทวดาลอยออกมาเท้าจากโลกบาลลอยออกมาเลยจวดมีแอร์เย็นด้วยเย็นโยมมีกลิ่นหอมจากนางฟ้านางสวรรค์เย็นสบายอย่าลืมเข้าไปดูนะโยมเด้ออย่าลืมเข้าไปอันนี้โรงทานป่ะแม่โรงทานเก็บไปด้วยเหลืออีก2 โมงอันนี้เหลืออีกห่มผ้าเพราะว่าเดี๋ยวสักประมาณบ่าย3 โมงเนี่ยผมก็จะเริ่มเปิดบูธเดี๋ยวหาโต๊ะอย่าเอาโต๊ะมาตั้งก่อนกำลังลอยโต๊ะมาอยู่คุณแม่บอกชื่อเด้อ5 บาท 10 บาทช่วยกันเรามีค่าใช้จ่ายหนึ่งเอาไปไหนล่ะสิงโตค่าใช้จ่ายกระดาษมาถวายการเทศพระครูบาอาจารย์ค่าน้ำมันรถที่มาจากทางประมาณเกือบ20 ลูกมาจากกาญจนบุรีมาจากสุพรรณบุรีมาจากกรุงเทพมาจากหลายพื้นที่ก็ตั้งงบประมาณไว้ 60,000 บาทแล้วก็ถวายทำบุญกับพระธาตุนาดูลค่าน้ำค่าไฟอีก 50,000 บาทนี่ก็100,000ละแล้วก็ถวายค่าเครื่องเสียงค่าเครื่องไฟอาจารย์สมชายวัดป่านวลแดงอีกประมาณ 20,000 กว่าบาทแล้วก็ค่า OB ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกตอนนี้ญาติโยมเด้อญาติโยมเด็กๆกดแชร์หลวงพ่อหน่อยYouTube วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลแฟนเพจเข้าไปหน่อยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ใครมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือว่า Android ให้กดเข้าไปแชร์หน่อยโยมวัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียล YouTube ช่องแดง YouTube ช่อง YouTube เด้อ Facebook ก็มีลูก Facebook ก็มีวัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียล Facebook ก็มี YouTube ก็มีเห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นหลวงพ่อไหมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เป็นตาพานบุญร่วมกันฟังอยู่ชมอยู่ฟังอยู่ชมอยู่เจ้าข้าแบบนั้นสาธุฟังอยู่ชมอยู่ญาติโยมคนไหนบุญถ้าใครกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ได้ตาพานบุญเด้อฝากบุญแล้วใครแล้วก็แชร์ไปให้ลูกหลานที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาคนนอนตุกติดเตียงไปถึงออสเตรเลียไปถึงต่างประเทศไปถึงเขมรด้วยนะเขมรจะได้ดูด้วยสาธุการเพราะนั้นก็เด็กๆบอกกันนะใครมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยกดไลค์กดแชร์คนละแชร์ญาติโยมคุณโยมจ๋าขอคนละแชร์วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียล YouTube ช่องแดงนะจ๊ะช่องแดงช่องน้ำเงินคือ Facebook ไลค์วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้บุญคนละ1 บุญวันนี้วันรวยตั้งใจเด้อวันรวยเด้อใครมาทำบุญ100ได้ไป6 ล้านบาทไม่ใช่100 ล้านแม่คุณแม่นุชบอกว่า100 ล้านมันเกินไปเดี๋ยวตำรวจจับค้ากำไรเกินควรสแกมเมอร์หรือเปล่าไม่ได้นะต้องเห็นเขาขายลอตเตอรี่ป่ะอันนี้ใบนี้เท่าไหร่100ได้เท่าไหร่6 ล้าน2 ใบละจ้า12 ล้าน
ถ้า3 ใบล่ะ18 ล้านมันนะแน่ในพุทธบุญพิเศษมาทำบุญจ้าเขียนชื่อด้วยเอาเด็กๆมาทำบุญจ้าเด็กๆมาทำบุญมาแล้วพัดลมโต๊ะไปหลอยมาแล้วอย่าโต๊ะนะเสวนาเอาผ้าเหลืองตัวนี้เอาเสวนาอีก2 ตัวใส่รวมกันนะทั้งหมดรวมกันเลย6 อย่างยังมีเอกยอมยังมีค่าใช้จ่ายอาจารย์สุพจน์มาจากแถวไหนวะตำบลอะไรอาจารย์สุพจน์จากดงลิงร่วมลงทานอะไรเนี่ยลงทานอะไรวันเนี้ยลงทานข้าวต้มวัดป่าท่ารี่อาจารย์สุพจน์วัดป่าท่ารี่จากตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มูลค่ากี่บาทเนี่ยเขียนหน่อยไม่นับครับนับก่อนเอาเป่าเครื่องด้วยโอบีเอาพัดลมเป่าเครื่องนิดนึงเป่าให้มันใส่กี่บาทนะกำลังเขียนป่ะวันนี้มีเป็นโรงทานข้าวต้มอาจารย์สุพจน์สมัยก่อนร่วมบุญกับอาจารย์ตะก้าบุญตะก้าบาปหลวงตาบุญรัตน์หลวงตามาแล้วกับเบาหวานไปกินแล้วเป็นพร้อมกันจะตายก่อนบุญรัตน์ตะก้าบุญอาจารย์เบาเฝ้ายังเบาเฝ้าแล้วอาจารย์วิชัยเนาะนั่นก็ไปเพื่อนเหลือแต่อาจารย์สุพจน์ช่วยงานอาจารย์อลามเด้อไปช่วยกันสายนี้ช่วยกันเวลาผมมาตัวนี้ก็อาศัยอาจารย์เนี่ยช่วยกันกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมพ่อโต๊ะตัวนี้เดี๋ยวเราจะเป็นเสวนาธรรมด้วย2 ตัวเนี่ยตั้งตรงนี้เลยโมทนาสาธุการตอนนี้เรามีค่าใช้จ่ายอะไรอีกค่าน้ำดื่มเนี่ยโอ้นี่อาจารย์สุพจน์วัดป่าท่ารี่ดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดเลย 1,590 บาทหุยตีคล้องให้แน่โอ้ค่าใช้จ่ายเนาะสาธุอาจารย์ที่พักเราอยู่ตรงนั้นห้องแอร์นะค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายรวมหงายท้องมาเนี่ยนู่นเสวนานู่นไม่ใช่เสวนานี่เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเดี๋ยวจัดใช้ไปก่อนเดี๋ยวจัดจันเดี๋ยวละไม้ก่อนจันจะไปทำเองไม่ต้องหรอกมาช่วยกันจัดไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเด็กหญิงอะไรจ๊ะหมอนทองก็มาด้วยหมอนทองเด็กๆนั่นนะนารินนารินสังคต100 บาทขอให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์เป็นด็อกเตอร์สาธุคุณยายอะไรจ๊ะจังหวัดกาฬสินธุ์แม่แปงกาฬสินธุ์กี่ร้อยบาทยามคุณปริยัติ100 บาทสาธุใครยังไม่ได้บูชาดอกไม้ไปบูชาเด้อบูชาดอกไม้บูชาผ้าไตรเสียบพระป่ากองทรายบูชาวัตถุมงคลกุพระธาตุนาดูลมีเจ้าพนักงานหล่อๆสวยๆพายมอธิษฐานเสร็จแล้วโยมก็ไปที่อะไรนะถ้ำวิจิตรเบญจวิจิตรสวยงามมีแอร์8-9 ตัวแล้วก็อุทยานพระธาตุนาดูลมีน้ำตก7 ชั้นญาติโยมไปถ่ายรูปไปเด้อโยมเด้อไปคนถ่ายรูปไปเด้อเดินผ่านทางนี้มีโรงทานมีอะไรบ้างยังไม่เอามาอ่านเด้อให้เขาชื่นใจอันนี้ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายวันนี้นะโยมเนี่ยถวายการเทศประมาณ 60,000 บาทถวายพระธาตุนาดูลประมาณ 50,000 บาทค่าเครื่องไปเครื่องเสียงประมาณ 20,000 กว่าบาท 22,000 23,000นี่แหละค่าจอ LED ประมาณ 20,000 บาทค่าอะไรวะผมผ้าพระธาตุนาดูล 6,000 บาท OB ประมาณ 20,000 กว่าบาทค่าเดินทางค่าน้ำดื่มน้ำใสน้ำแข็งต่างๆประมาณประมาณน้ำดื่มประมาณ 20,000 บาทอาหารขาดเหลือ
แล้วก็รวมทั้งหมดแล้วป่ะแล้วก็เครื่องเรืออาจารย์เครื่องตอนนี้ชมรมอะไรนะกู้ภัยพระธาตุนาดูลชมรมชมรมกู้ภัยพระธาตุนาดูลไม่ใช่ชมรมกู้ภัยนาดูลแม่ติดปากก็มาช่วยงานตั้งแต่เมื่อวานปูเสือปูสัตว์จัดสถานที่มีมาวันนี้ไม่ต่ำกว่า30เนาะ30ท่านดูโบกรถโบกเรือช่วยเขียนหนังสือต่างๆชมรมกู้ภัยนาดูลมีเจ้าหน้าที่ดูคนแก่คนเฒ่าเวียนหัวเวียนก้าวเปิดตู้พยาบาลอยู่ด้านหน้านะโยมเด้อเพื่อต้องการเครื่องเรือถามว่าต้องการอะไรผมอยากได้เครื่องเรือตอนนี้มีเรือแล้วแต่ไม่มีเครื่องเอาเครื่องอะไรเอาเครื่องธรรมดาแบบเอาเครื่องบิ๊กถ้าเอาเครื่องเรือจริงมัน90,000 120,000 130,000 150,000ยามาฮ่ามันแพงเอาเครื่องบิ๊กราคา20,000นิดๆตอนนี้เมื่อวานอาจารย์คุยเสร็จกลับไปได้เจิมรถได้มา 2,000 อาจารย์ก็ให้เลย 2,000 บาทอาจารย์สอนเพชรอีก500 บาทอาจารย์ตริศว่าจะให้อยู่ได้เนี่ยเครื่องเรือเพราะว่าต้องไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆในเขตอำเภอนี้ในเขตจังหวัดนี้ในเขตต่างจังหวัดเพื่อนไปก็เลยบอกให้มาสร้างผลงานเด้อช่วยครูบาอาจารย์ช่วยนั่นช่วยนี่มาช่วยคุณครูก็เป็น FC มาช่วยจดแล้วก็ช่วยดูวันนี้ทั้งคืนเด้อไม่นอนบูชาพระธาตุเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบัติสวดมนต์เพื่อค้ำจุนโลกญาติโยมมาช่วยเด้อยอมเด้อคนละ20 บาท30 บาทหรือ100 บาทเด้อให้มันได้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ2,000แล้วเหลืออีกประมาณ16,000เหลืออีก16,000ญาติโยมอีก16,000เด้อชมรมกู้ภัยแม่นบ่ลูกสาวชมรมกู้ภัยนาดูลชมรมกู้ภัยนาดูลอาจารย์ไม่มียังไม่มีบารมีเยอะถ้ามีบารมีเยอะเนี่ยองค์เดียวเลยจบเลยวันนี้มาบอกบุญเด้อยอมเด้อมาเอาบุญอาจารย์ออกไป 2,000แล้วป่อนแล้วมาใครยังไม่ป่อนเด้อคนไหนป่อนแล้วจะไม่โดนน้ำท่วม ตืดลูกสาวจะไปช่วยเดี๋ยววังสะพุงน้ำท่วมเขาจะไปช่วยผมจะไปวังสะพุงไปนะวังสะพุงเสียดายน้ำไม่ท่วมหรอกมันอยู่สูงหน่อยมันก็อย่าลืมเด้อแม่เด้อมาป่อนนะมาป่อนเด้ออาจารย์นรงค์ฤทธิ์มาป่อนให้ลูกหลานเด้อเพิ่นนั่งหน้าเพิ่นมาตั้งใจนะช่วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เก็บเสือนะเธอใครเอาเสือมาคนนั้นต้องมาเก็บเสือเข้าห้องเหมือนเดิมรถพวกเราจังหวัดเลยรถจังหวัดเลยพรุ่งนี้ออกพร้อมกันมีมากี่คันจะปล่อยขบวนออกที่ถ่ายรูปแล้วปล่อยห้ามกลับก่อนเพราะว่าเก็บขยะก่อนเสร็จแล้วพอเป่านกหวีดปิดออกไปเลยจะแวะวางน้ำเย็นกับแวะหรือจะกลับไปซื้อมันแก้ววรบือก็ไปกลับมาเลยก็ไปเด้อพรุ่งนี้เด้อทีมจังหวัดเลยเด้อแต่จังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็มหาสารคามแล้วอยู่ใกล้มันก็ไปเดี๋ยววันนี้ญาติโยมก็คุณแม่สิริมาอันนี้ก็เศรษฐีเมืองมหาสารคามเพื่อนทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิตได้กำไรปีละเกือบ100 ล้านเพื่อก็แบ่งกันหลายคนลูกน้องสาขาต่างๆเพื่อจะเอาข้าวเหนียวห่อข้าวเหนียวห่ออาจจะเป็นหมูทอดข้าวเหนียวห่อ500 ชุดอาตมาว่าจะลอยไว้ตั้ง50 ชุดถวายพระอื่นเอาไปเวฟเอางั้นเสร็จโยมแบบนี้พระไม่ได้แล้วก็มีปัจจัยมาช่วยอีกแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะเมื่อกี้โยมในนั้นหย่อนไปตู้ละ20,000 บาทใส่ตู้ไปแล้วอุ่นใจแล้วเจอเศรษฐีมหาสารคามมาเด้อเศรษฐีมหาสารคามเจอสัก10 คนนี่นั่งตาหลับเลยโยมไม่ได้นอนตาหลับนะขอญาติโยมเด้อหลวงพ่อบารมีหลวงพ่อพระธาตุนาดูลพระธาตุนาดูลเมืองจำปาศรีคนเก่าคนแก่ให้ญาติโยม
บอกญาติโยมนาเชือกนายูนพยักบัวระเบือพยักกระภูมิบ้านสาวน้อยเพ่นแพงบ้านอะไรนะอำเภออะไรนะโกสุมิสัยมาเด้อพากันมาเด้อมาปฏิบัติธรรมสอดแจ้งวันนี้เราจะมีมีพระดารามาหลายรูปพระดาราธรรมะคลายทุกข์อาจารย์มหามาช่วยปัญญาวชิโลอาจารย์มหาสุริยาอาจารย์พระครูสุเมธธรรมสารอาจารย์มานะนี่แล้วอันนี้แม่อะไรชอบใจฮะโอ้แม่สำอางแก้ววัฒนะกวนน้ำท่วมนี่ทางนี้อ้าวแม่สำอางโอ้นี่ทำบุญที่วัดศิษย์ทำบุญมาแล้ว 1,000 บาทยังไม่พอทำบุญกวนน้ำท่วมใครทำบุญแล้วเวลายอมน้ำท่วมจะมีคนเอาเรือไปลากอานิสงส์เด้ออานิสงส์เด้อซื้อเครื่องเรือเด้อเครื่องบิ๊กราคา 20,000 กว่าบาทเอามาแล้วป่อนเด้ออาตมาทำไปแล้ว2,000อาจารย์สอนเพชรทำไปแล้ว500เหลือแต่อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์นี่แหละแล้วก็แม่สำอางอีก100 บาทคุณแม่อะไรล่ะแม่อะไรกำลังเขียนชื่ออยู่มาช่วยกันนะโยมเด้อมาช่วยกันผู้ใหญ่บ้านเรามาช่วยกันเด้อผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญเด้อช่วยเครื่องเรือมีแล้วตอนนี้มีปืนแล้วอาจารย์สอนเพชรแต่ยังไม่มีลูก มันไปไหนไม่ได้อาจารย์เลยซื้อลูกให้เดี๋ยวก็ถามหาน้ำมันอีกนะน้ำมันพวกเตาเติมเองได้น้ำมันเรือแน่นอนวันนี้หลวงพ่อเอาคอคนนี้เอาคอครูนี่เป็นประกันเลยถ้าหนีเนี่ยไม่ให้นะได้แน่นอนไม่เกินเนี่ยมาเด้อคนละเครื่องเรือเด้อเครื่องเรือญาติโยมมาป่อนเครื่องเรือแม่โอ้นี่เครื่องเรือเนี่ยมาหย่อนเครื่องเรือก่อนซื้อเครื่องเรือเนี่ยเดี๋ยวน้ำท่วมบ้านเขาจะไปช่วย5 บาท10 บาท100 บาทใส่ไปเลยโยมมาขอล่ำเลยนะขอล่ำพันบรรยายนี่คนนี้ร้องได้เนี่ยนี่เดี๋ยวรับรางวัลจากอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์นะเกียมตัวให้ดีเนี่ยคดีโลกคดีธรรมเนี่ยตัวยงเลยนั่นน่ะฟังเทศวัดศรีอุดมวงศ์ว่าไงนะวัดศรีอุดมวงศ์เสียงจากวัดศรีอุดมวงศ์นี่ตัวกิ้งเนี่ยโอ้ฟังทั้งวันทั้งคืนตัวยงคุณแม่ห่อผ้าไปไหนเนาะคุณแม่มาแล้วแม่หนูพิษมาป่อนใน50 บาท100 บาททำยังซื้อเครื่องเรือเอามาน้องรักมาซื้อเครื่องเรือแล้วแม่เนี่ยชี้เอาเลยนะนี่แม่เห็นไหมชี้เลยแม่มาเครื่องเรือแม่สุนันท์บุญรอดวังสะพุงเราซื้อเครื่องเรือนี่ป่อนเลยเขียนชื่อคุณแม่รัศมีเครื่องเรือเด้อ5 บาท10 บาท100 บาทปีนี้ทั้งปีจะเรื่องวัดศรีนวงศ์18 ถึง 22เด้อกุมภานี่เรากลับไปวางศิลาฤกษ์เนี่ยหาแนววางศิลาฤกษ์แผ่นทองเหลืองแผ่นทองแดงแม่สุนันท์บุญรอดเท่าไหร่จ๊ะ100 บาทโอ้สาธุเดี๋ยวใครเดินผ่านแม่น้อมไม่หย่อนบ่อนยังจ๊ะบ้านไหนน่ะบ้านไหนวังสามหมอโอ้มังสามหมอต้องกินวังสามหมอมา3 เท่าพี่น้องกันนะพี่น้องฮะรถบัส1มาทำข้าวเม่าเห็นเหรอเห็นแม่นะมาทำข้าวเม่าเนี่ยมาจากอะไรวังสามหมอเนี่ยสาธุนี่42 3 หมอเดี๋ยวอาจารย์อารามเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะลิงก์สัญญาณไปให้อีกทีเด้อเนี่ยยอมโหลดได้ยังโหลดแอปยังโหลดให้เพิ่นได้เอาโทรศัพท์ล่วงโหลดแอปวิทยุไม่เละเบิ้งอันเป็นเบิ้งชั่วโมงเดียวโหลดแอปฟังได้24 ชั่วโมงแอปวิทยุโหลดแอปจะฟัง24 ชั่วโมงฟังวัดศรีนวงศ์ก็ได้ฟังวัดอารามก็ได้24 ชั่วโมงมีทำวัดเช้าวัดเย็นด้วยโหลดนะโหลดใครทำโหลดได้เป็นสิงโตโหล
รู้จักไหมแอปอ่ะมาโยมเด้อไม่ออกเราไม่ออกเมืองเลยเราเด้อมาป่อนคนละร้อยเด้อซื้อเครื่องเด้อซื้อเครื่องเรืออีกสักครู่เราจะได้รับรางวัลจากอาจารย์ปลัดโรงเรียนอุบลกิจโตมีของมาฝากโครงการอะไรคดีโลกคดีธรรมคุณแม่คุณพ่อแม่เนนมาป่อนแล้วป่อนซื้อเครื่องเรือทำแล้วบ่ทำแล้วนะอย่าลืมนะป่อนเครื่องเรือโยมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะโยมแม่นุชเดี๋ยวจะปล่อยให้โยมยาวเลยนะกาแฟM100ซัดไปก่อนนะร้องเพลงชาติแล้วค่อยกลับไปขอนแก่นเด้อ5 โมงเย็นกลับวะ5 โมงเย็นกลับอย่าเพิ่งกลับ5 โมงครึ่งซะ5 โมงครึ่งเนี่ยค่อยๆไปมาแล้วออกมาแล้วจากคุณแม่ไหนเนาะเนี่ยเอามาจดเด้อแม่น่ะเอามาบอกชื่อก่อนแม่เกศรบรสูรจากจังหวัดไหนเนาะกาฬสินธุ์อำเภอหยังเนาะย่างตลาดโอ้ย่างตลาดมาหลายเนาะแม่อะไรอ่ะแม่อรไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ย่างตลาดปอนเดอร์เครื่องเรือลูกหลานนาดูนคือว่าลูกหลานพระธาตุนาดูนนี่แหละในโซนนี้เพื่อนเป็นชมรมอยู่ยังชมรมกู้ภัยนาดูนแม่ไขมาเจ้าของสวนยางเท่าแก่สวนยางมาปลดหน่อยแล้วซื้อเครื่องเรือแต่นี้มีเรือแต่ไม่มีเครื่องมันไปไม่ได้โยมเวลาน้ำท่วมมาไหนก็ร้องไห้ไปไม่ได้เพราะว่าแม่ไขจ้าทำแล้วทำอีกทำน้อยอันทำยังจ้าแม่บนศรีทวิลาอันนี้แม่อันนี้แม่อะไรจ้าไม่ถวายพระตอนเช้าอย่าลืมถวายพระตอนเช้านะฝากไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวถึงพระแน่นอนอันนี้แม่อะไรจ้าวันบ้านหนองอีตื้อมาลิแม่มาลิหนองอีตื้อญาติธรรมหนองอีตื้อจังหวัดอะไรจังหวัดมหาสารคามอำเภอหยังอำเภอกันทรวิชัยเจ้าค่ะอ๋อมากับใครนะมาด้วยกัน12 คนโอ้1,300 บาท1,300 บาทเดี๋ยวเขียนชื่อด้วยเดี๋ยวอ่านแม่อะไรเขียนให้แม่อ่านนี่อาจารย์มาขั้นเวลาเฉยหรอกน้องอีตื้อป่ะป้าแต่ยอมไม่ตื้อน้องมากันมา1 รถอะไรนะบัสไม่1 รถบัสป่ะรถตู้อยู่ใกล้ๆทินโนป่ะน่ะอาจารย์อะไรนะหัวหน้าอาจารย์โอ้อาจารย์มาจากกาญจนบุรีมาแล้วเอาสาธุดังๆตบมือดังๆต้อนรับกาญจนบุรีหน่อยบ้านน้องต้นข้าววัดถ้ำแฝดกันจังหวัดกาญจนบุรีทุกวันนี้ก็ต้องนึกถึงน้องต้นเลยนะน้องต้นข้าวเพิ่นดังท่านบอลต้องนึกถึงอะไรเปรี้ยวๆเลยนะสังเซาหมอนทองเห็นเด็กใส่หมอนทองมาหลายคนเนี่ยอาจารย์ต้นตามมาหลังมาโอ้เนี่ยจองที่เดิมนะจะทำอะไรนะทำแฝดทำแฝดเนาะผมก็เรียกทำแกบอยู่เรื่อยเลยคู่แฝดนะครับผมถามเจอหลวงพ่อกาญจนบุรีกาญจนดิษฐ์หลวงพ่อรู้จักเนี่ยไม่มีนะมีแต่ข้ามแฝดอ๋อนั่นน่ะใช่แล้วของพระครูอะไรกาญจนดิษฐ์ลูกศิษย์มาพระมาด้วยเดี๋ยวเราพระตรงนั้นหน่อยคุณโยมคุณโยมปีกายจำได้นั่งอยู่ตรงนี้แหละแซวพระดีจังนั่งที่เดิมได้ตรงนี้ได้เนี่ยจองมาให้แล้วเนี่ยสาธุเนี่ยทำแฝดเดี๋ยวจะไปอยู่โอ้เนี่ยจะให้แม่นี่อ่านน้องอีตื้อน้ำท่วมบ่อยไหมแม่ไม่ท่วมอยู่ใกล้แม่น้ำอะไรนะแม่น้ำชีแต่ไม่ท่วมถ้าท่วมบอกเด็กเลยเนี่ยจะไปช่วยแม่
แม่ก่อนสัก100ก่อนให้ซื้อเครื่อง ใครจะทำเอามา20 ชุดมาไว้ เอาไว้นี่เลยนี่เลยตั้งนี่เลยเอาไว้นี่เลยโอ้ข้าวเม่ามาแล้วนี่เนี่ยข้าวเม่าจากวังสามหมอโอ้เก็บไว้ก่อนสิงโตเก็บไว้ตรงนี้อย่าหลอยของพระเด้อพวกนี้ได้ฉันอันนี้จากมาด้วยกันเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าไปกาญจนบุรีต้องนึกถึงน้องต้นข้าวเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเดี๋ยวจะไปเยี่ยมปฏิบัติธรรมท่านนั้นก็อาจจะไปเยี่ยมแล้วอะไรนะที่รถไฟอะไรนะมรณะมันจะตายกี่คนตรงนั้นอ่ะมันสู้เมื่อกี้ได้ว่า14ตาย32เนี่ยไปเคยไปอยู่อะไรนะเขาว่าอะไรนะบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่หากคนสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนันเพลงก็ว่างกันนะไปช่วยยกเครื่องใครทำช่วยพันธุ์นี้มาตั้งนั้นก็ได้ต้องตั้งตรงโต๊ะเหลืองๆก็ได้โต๊ะเหลืองนะครับ20 ชุดครับชุดครับใหญ่เช่าลงเช่ารีสอร์ทไหมหรือนอนนี่เอาตรงนี้เนาะเดี๋ยวตรงนี้นะจัดให้เลยรีสอร์ทที่ดีสาธุนี่อินเดียพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังนะเพื่อนไปนั่งสมาธิเพื่อนบรรลุธรรมเนี่ยเพื่อนอยู่ตรงนั้นอ่ะ49 วันไม่ไปไหนที่ต้นสีมหาโพธิ์เนี่ยแล้วไม่กินข้าว49 วันไม่นอน49 วันพระพุทธเจ้าทำได้เรารู้สึกพระเจ้าจะไม่ทำไม่ได้แมนบอคืนเดียวเนี่ยครับอันนี้คืนเดียวของพระพุทธเจ้า49เอาที่นี่พุทธคยาเนี่ยจันไปเห็นไหมแล้วตัวต้นโพรัตนจงกรมนู่นนี่แล้วลืมตาอีก7 วันเฮ็ดได้จากไหนพระพุทธเจ้าเรารู้สึกว่าเราต้องทำได้เอาแค่คืนเดียวบารมี10 ทัศจะเกิดขึ้นเลยแต่ละ10 ทัศอีกนิดนึงสอดแจ้งถึงเที่ยงคืนได้อีก20 ทัศสอดแจ้งได้30 ทัศภาษาอีสานมาสอดแจ้งภาษาไทยเรียกว่าสว่างโครงการบอมแมนคนเดียวเด้ออาจารย์อารามด้วยโยมแม่นี่ว่าอาจารย์อย่าเพื่อนน้อยทีมงานที่มาหลายๆเนี่ยต้องยกเครดิตให้พระครูปริยัติเขียนไว้โพธิธรรมวัดอารามมงคลอาจารย์เนี่ยเป็นพี่อาจารย์พระครูปริยัติอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์จับมือกับอาจารย์พระครูปริยัติโพธิธรรมวัดอารามมงคลกาฬสินธุ์โพธิธรรมนำกันมาแล้วก็คณะกรรมการร่วมกันอาจารย์ดลงฤทธิ์อุปราคิโตทีมนี้นะลูกศิษย์ลุกไปยกของหน่อยไปตามหลวงพ่อไป2 คนไปนะลูกสาวไปลุกไปลุกปุ๊กไปตามหลวงพ่อไปยกของรางวัลสาธุโอ้คนกาญจนบุรีนี่โอ้กาญจนบุรีพูดเนอป่ะโยมเนอไหมนิดน้อยป่ะเดี๋ยวสุพรรณบุรีมาเนอกว่านี้อีกสุพรรณบุรีสันก็มาสุพรรณบุรีกำลังตามมาเด้อสุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่าเพราะนั้นคือญาติโยมก็มากับหลายทีมวันนี้คืออะไรว่าปฏิบัติธรรม9 ทัพทัพ 1มาจากกาญจนบุรีทัพ 2มาจากสุพรรณบุรี3 4มาจากจังหวัดเลย5มาจากหนองบัวลำพู6มาจากวังสามหมออุดรธานี7กาฬสินธุ์8มหาสารคาม9ร้อยเอ็ด10สุรินทร์ศรีสะเกษ101บุรีรัมย์มาแล้วสุรินทร์วันนี้บารมีพระธาตุนาดูลขอให้ญาติโยมจงหลั่งไหลมาวันนี้ญาติโยมอาบน้ำอาบท่ามาเด้อมาฟังเทศมีแต่พระดาราเด้อพระดาราล้วนแต่ออกหน้ากล้องทุกวันอาจารย์พระครูประหลัดดลฤทธิ์อุปราคิโตก็ออกทุกวันบนไลฟ์สดอาจารย์สมเพชรก็ออกทุกวันเมื่อก็ไลฟ์สดเพิ่นอาจารย์ต้นเพิ่นออกแบบอะไรเป็นแบบอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยอังกฤษอเมริกาพร้อมกันประมาณ4-5-6ประเทศชวนอาตมาไปออกด้วยอาตมาไม่กล้าออกอาตมาพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอินเตอร์เนชั่นแนล
อาจารย์มหาสุริยาก็ออกบ่อย อาจารย์วรรณสุเมโทก็ออกบ่อยแล้วก็พระครูมหาพลจากภูสิงห์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อภูย่าอู่อยู่นี้เป็นเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์แล้วพระครูอะไรจำชื่อไม่ได้นิเทศนั่นแหละแต่ชื่อนามเดิมเพิ่นอาจารย์มหานำพลวัดเพิ่นสวยงามเดี๋ยวจะพาญาติโยมไปเที่ยวอยู่ภูสิงห์สูงนั่นน่ะเพิ่งเอามาเป็นมุขประธานให้กับมันเป็นกรรมการเผยแผ่จังหวัดเลยจังหวัดกาฬสินธุ์อาจารย์อาลามมงคลงานนี้คือพระครูดมวรานวัฒน์ร่วมกับอาจารย์พระครูปิยะโพธิธรรมวัดอาลามมงคลกาฬสินธุ์หลายสาขาแล้วก็มีอาจารย์สอนเพชรอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อาจารย์พระครูจริยสารธรรมรถบัสหนึ่งกำลังมาแล้วลืมลำมาอาจารย์พระครูปิยะพระครูจริยสารธรรมธรรมะตอนเช้าเนี่ยอะไรนะเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อเคยฟังบ้างโยมวันนี้มาพบกับญาติโยมที่โยมนั่งหน้าเด้อนั่งข้างหน้าจะได้เห็นเหงือกพระวันนี้เรามีจอ LED โรงครัวก็ได้ดูอย่างเต็มโรงครัวแล้วก็ฝั่งนู้นก็ได้ดูจอ LED ปิดก่อนแล้วค่อยปรับใหม่จากคุณแม่เลยนะคำพันธ์กาฬสินธุ์สาธุ100 บาทขอให้กลับคืนไปอีก6 ล้านบาทในค่ำวันนี้สาธุขอให้นาปีนาปังให้ได้นะโยมเด้อสาธุเนี่ยเอามามีเวลาทำบุญอีกประมาณ2 ชั่วโมงสุดท้ายเดี๋ยวจะห่มผ้าแล้วใครที่จะเขียนชื่อรายชื่ออีก2 ชั่วโมงห่มผ้าพระธาตุนูน5 โมงตรงเด้อ5 โมงตรงห่มผ้าแล้วจะเวียนผ้าอ้อมสวดอิติปิโส3 จบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอาแดดร้อนนี่ละแล้วเก็บความร้อนไว้เด้อเก็บความร้อนไว้แล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมงานนาดูนเพื่อจะกลับบ้านมาแล้วส่วนถ้ำนี่เปิดถึง2 ทุ่มเด้อถ้ำเด้อ2 ทุ่มอุทยานเปิดถึงทุ่มหนึ่ง6 โมงก็ปิดแล้วส่วนเวทีส่วนทำการแสดงนิมนต์พระคุณเจ้าฝากเสียงยาวพระอาจารย์มังกรพี่ทีมแล้วก็ทีมงานกู้ภัยเราเดี๋ยวหาเสือหาศาสตร์ไปปูข้างบนเด้ออาสนะพระสงฆ์มาปูพระจะได้ขึ้นสวดมนต์ข้างบนวันนี้สวดพระปริตตอนนี้ก็จะมอบหน้าที่มอบหมายแม่นุชมีเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็จะไปทำหน้าที่ที่เป็นโฆษกที่งานปิดทองของนิมิตขอนแก่นไปกับรัศมีมีดหมอไม่ใช่มีดอะไรนะมีดตัดหวายมีดตัดหวายแล้วก็จะมีหน้าที่แล้วก็เหลือจะคุณลุงก็ดีแล้วก็แม่ครูหญิงช่วยกันได้มาทางนี้แม่อ่านรายชื่อต่อไปแม่เกียมเลยเอาเอานี่ก่อนเอารายชื่อ 20,000 ขึ้นมาก่อนนะเอาสาธุอีกสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวจะรับของฝากของฝันจากอาจารย์พระครูประหลัดอนุรุตวรกิโตใครร้องเพลงได้ใครตอบปัญหาได้โอ้มาแล้วสังฆทานชุดนี้มาจากกาญจนบุรีวัดถ้ำแฝดอำเภออะไรนะอาจารย์จันทริศอำเภออะไรอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีสาธุโยมส่วนมากจะรู้จักอะไรนะหลวงพ่ออุตตมะอะไรนะอำเภออะไรนะสังขะผมไปสังขะมาหลวงพ่ออุตตมะโยนรูปประคำใส่นั่งไกลๆแกโยนปุ๊บเข้าคอเลยครึบมาสาธุเอาสาธุให้กับอาจารย์หน่อยแล้วสาธุให้กับแม่นุชหน่อยสาธุเจ้าค่ะโอ้มาอีกแล้วเจ้าค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วเนาะขออนุโมทนาบุญกับสายธรรมนะคะสายทานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคุณพงศักดิ์ลำพองชาติพร้อมครอบครัวทำบุญมาทั้งหมด 20,000 บาทเจ้าค่ะ
สาธุแล้วก็คณะสวนป่าสามัคคีธรรมนะคะรายการคดีโลกคดีธรรมนะคะโดยท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์นะคะอุปกคิโตนะคะวัดมหาธาตุนะคะยุวราชรังสฤทธิ์นะคะพระนครร่วมบุญถวายครั้งนี้ปฏิบัติธรรมในพระธาตุนาดูลเป็นปัจจัยทั้งหมด 6,000 บาทเจ้าค่ะสาธุแล้วก็แม่นะคะคุณครูบาสุพจน์นะคะวัดท่าลี่นะคะบ้านโคกล่ามนะคะอำเภอกาฬสินธุ์โรงทานวัดป่าท่าลี่ข้าวต้มทำบุญมาอีก 1,590 บาทเจ้าค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่สมคิดนะคะจังหวัดเลย100 บาทพ่อประสิทธิ์นะคะจังหวัดเลย100 บาทแม่ทาวินนะคะแม่ทาวินจังหวัดเลย100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับแม่คุณแม่สุดท้ายบ่นี่100 บาทนะคะแม่หนูจัน100 บาทแม่ก้องนะคะ100 บาทแม่วงจันนะคะ100 บาทแล้วก็แม่เรียน100 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่โฮมนะคะแม่โอจันทิล่าพร้อมครอบครัว200 บาทคุณแม่โออีกนะคะทำบุญหาแพทย์บ่นี่ หาไม่อย่างบุเราเขียนพร้อมวงศาคณาญาติอีกนะคะ200 บาทนะคะแม่โอมเนี่ยแม่โฮมบอกอ่างหรือหอทง6แม่โอนี่นะบุญทำบุญผ้าห่มผ้ามาอีก100นะคะห่มผ้าเหลืองกันบ้างทำบุญผ้าห่มนะคะผ้าห่มผ้าธาตุเพิ่นเขียนมา100 บาทจ้าแม่สมานกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะแม่เกศรกาฬสินธุ์100 บาทแม่ชวีกาฬสินธุ์100 บาทแม่ชวีมาขัน100 บาทคุณแม่มัดลิกานะคะแม่มัดลิกานะคะกทม500 บาทนะคะคุณแม่แสงจันทร์นะคะมหาสารคาม100 บาทคุณแม่ดวงจันทร์นะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่แพงศรีกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ประกายคำสิงสารคาม100 บาทคุณแม่สุพัฒน์กาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สมศรีกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อ้วกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่บัวบานกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ลำพึงกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณทวัชชัยนะคะคุณแม่พิษสมัยนะคะพร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์อีก200 บาทคุณแม่พิษสมัยยางตลาด100 บาทคุณแม่สมหมายนะคะเศรษฐพักดีมหาสารคาม100 บาทคุณแม่บางนะคะจากสวนโพหนองแสงน้อยนะคะ50 บาทนะคะคุณชุติรัตน์นะคะ100 บาทคุณแม่แก้วพิกุลนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อติภานะคะ100อีก100 บาทคุณแม่สมใจนะคะ100 บาทคุณแม่ทองเลื่อนกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่เครือวันอุดร100 บาทคุณแม่ทองปานอุดร100 บาทคุณแม่จุราลักษณ์อุดร100 บาทคุณแม่เที่ยงกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่เครือวันอุดรธานี100 บาทคุณพงศักดิ์นะคะคุณพงศักดิ์คุณบุษบาแล้วก็คุณพงสังเพชรนะคะ200 บาทคุณแม่วันศรีนะคะพลขันคุณชัชดาพรนะคะพงศิลป์สารคาม200 บาทนะคะคุณน้องใบบุญจังหวัดเลย50 บาทคุณแม่บุญมหากาฬสินธุ์60 บาท
คุณแม่ประคองกาลสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุญสมหนึ่ง เอาไว้ก่อนสดๆร้อนๆของอาจารย์แกนนำ ขออนุโมทนาบุญกับคณะสถานีวิทยุวัดบ้านปราคูนนะคะ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์คุณแม่ขันนะคะ สายชื่อ100 บาทคุณแม่สศิธรชัยยา100 บาทคุณพ่อสมบูรณ์ต่างงาม100 บาทคุณแม่บัญชา100 บาทคุณแม่สมปานสร้อย2 ชั้น100 บาทสามเณรพรพิพัฒน์นะคะสุนาวงศ์100 บาทคุณแม่สุบินแสงสะคุนะคะ100 บาทแล้วก็แม่ติ่มนะคะวันนูปฐมอันนี้100 บาทจากคณะสถานีวิทยุวัดปราคูน FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สี่กระแสนเลยอันนี้คณะวิทยุบ้านปราคูนอีก FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์แม่หนูจันนะคะสมดี100 บาทแม่เกศรจันไทย100 บาทแม่นางอินทิพรม100 บาทแม่ลุนสุธิสน100 บาทแม่มะลิแสงล่า100 บาทพระครูสมุทรนิติศาสตร์นะคะ100 บาทเจ้าค่าสาธุแม่สมนะคะมหาสารคาม100 บาทแม่เกศรกาลสินธุ์100 บาทคุณอรทัยกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่สมบัติกาลสินธุ์อีก100 บาทพ่ออุทินนะคะหนองบัวลำพู100 บาทแม่อาพรกาลสินธุ์100 บาทแม่ทองกาลสินธุ์100 บาทแม่พิกุลกาลสินธุ์100 บาทแม่สมปองกาลสินธุ์100 บาทแม่สายกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ชุ่มกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่มนนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่สำเนียงนะคะภูจำเนียนกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่หนูเตียงนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่บานนะคะภูผากาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่คำพันธ์กาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่ติ๋วนะคะสุขสำราญหนองบัวลำพู100 บาทนะคะคุณแม่ทองสุขพร้อมครอบครัวกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะนางสาวปราณนาดีนะคะคุณอัมพรจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์นะคะโรงทานผัดไทยข้าวต้มส้มตำทำบุญมาอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ทองอ่อนกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะเด็กหญิงณรินทร์สมครสนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่บัวลายจำปาพันธ์ขอนแก่น100 บาทเจ้าค่ะแม่ชื่นนะคะจังหวัดเลย20 บาทเจ้าค่ะแม่บุญชุ่มกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะนางสาวปริศนากาลสินธุ์นะคะ100 บาทเจ้าค่ะยายหินนะคะยายหิดนะคะกาลสินธุ์นะคะ100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมพิษนะคะพร้อมครอบครัวกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ตุ่นนะคะคุณแม่ตุ่นจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมครอบครัวอีกตุเขียนไหมแม่ตุนะคะตัวเราบรันยางไก่ฟังบอกคักนะแม่เนาะคุณแม่ตุนะคะจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมครอบครัวอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จันดานะคะจอกทองกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่วงเดือนนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคณะพ่อล้อมนะคะหนองบัวลำพูคณะคุณพ่อล้อมหนองบัวลำพูรวบรวมมาได้ทั้งหมด1,020 บาทเจ้าค่ะสาธุพระครูประหลัดณรงค์ฤทธิ์นะคะทองแม้นนะคะสวนป่าสามัคคีธรรมรายการคดีโลกคดีธรรมรวมซื้อเครื่องยนต์เรือกู้ภัยอีก1,000 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณคมขำนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะ
อนุโมทนาบุญกับแม่วันเพ็ญนะคะ กาลสินธุ์100 บาทคุณสุภาพ กาลสินธุ์100 บาท แม่วงเดือน กาลสินธุ์อีก100 บาทจ้าแม่ฉายานะคะภูหงทอง พร้อมครอบครัวกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่ประกอบนะคะอลงเดชกาลสินธุ์อีก200 บาทเจ้าค่ะแม่มุกนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่อาพรกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บุญปลุกนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่เพนภูพาทีกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสวนธรรมนะคะบุญนำมาเมตตาค้ำจุนโดยแม่ชีติ๋วนะคะพยัคฆภูมิวิสัยนะคะร่วมทำบุญน้ำดื่มมาอีก14 โหลเจ้าค่ะสาธุคุณกิษณะนะคะพร้อมครอบครัวนะคะคุณกิษณะอาสานอกจากหนองบัวลำพู200 บาทจ้าคุณวัชราพรนะคะรักแก้วพร้อมครอบครัว100 บาทคุณปริญญาจังหวัดเลยนะคะอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณมลิสานะคะคุณมลิสาลอนนะคะลอนมาเนี่ยจากมหาสารคาม100 บาทนะคะอันอ่านซื้อผิดก็อภัยเด้อแม่อ่านตามผู้เขียนมาเนาะคุณแม่สายฝนนะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ละเอียดแก้ววังกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ฉลองนะคะกากแก้วกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่วันนะคะอาจดวงดีกาลสินธุ์60 บาทเจ้าค่ะคุณแม่วิไลพลตื้อกาลสินธุ์นะคะ40 50 60 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สนิทนะคะภูทองตากาลสินธุ์อีก50 บาทเจ้าค่ะโน้ตโน้ตก็เลยหลงขออนุโมทนาบุญกับแม่จีราพรนะคะแม่จีราพรจากจังหวัดเลย300 บาทพ่อชัยนะคะพ่อชัยจังหวัดเลย100 บาทแม่หนูพิษน้องมะนาวนะคะจังหวัดเลย400 บาทนะคะคุณแม่หนูพิษกับน้องมะนาว400 บาทจากจังหวัดเลยนะคะแม่มะลิวันนะคะคุณแม่ลำไยภูพานไร่นะคะพร้อมญาติธรรมนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาร่วมกัน1,300 บาทเจ้าค่ะอันนี้ขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์แล้วก็คณะจิตอาสา ขอประกาศประชาสัมพันธ์ญาติโยมทุกท่านที่อยู่ณบริเวณงานนะฮะทุกท่านเลยว่าในเวลา 17 นาฬิกานี้เราจะประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุซึ่งเป็นผ้าชุดใหญ่ผืนใหญ่เลยนะถ้าหากใครที่ยังไม่ได้มาเขียนชื่อนามสกุลของตนเองลงไว้ในผ้าเนี่ยโยมนะมีเวลาเหลืออีกไม่มากนะขอให้มาที่บริเวณหน้ากองอำนวยการนะจะมีผ้าผืนใหญ่วางไว้ให้ญาติโยมได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านเนี่ยลงไปเพื่อนำผ้านี้แห่รอบพระธาตุ3 รอบแล้วเราก็จะทำพิธีห่มอย่างยิ่งใหญ่เลยในวันนี้เหมือนกับทุกปีที่เราทำกันเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เขียนนะโยมรีบมาเขียนกันก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีกันพอถึงเวลาใกล้ๆเวลานี้จะปิดแล้วนะโยมจะไม่มีการได้เขียนอีกเมื่อเคลื่อนย้ายผ้าเมื่อไหร่เนี่ยก็จะหมดโอกาสแล้วนะงั้นขอเชิญเลยญาติโยมมาได้เลยนะฮะขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ลงชื่อในผ้าห่มพระธาตุเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ทำบุญนะคะทำบุญต่อยอดผ้าผืนนี้นะคะเราได้บูชามาเนาะในราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทท่านสละกำลังแรงปัจจัยคนละ20-30 คนละ100หย่อนลงตู้ด้านหน้าเขียนชื่อของท่านและครอบครัวของท่านลงนะคะอย่ารอช้านะคะ
สายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครถ้าถึงเวลาแล้วเพื่อนจะเก็บผ้าตรงนี้ออกขึ้นไปห่มพระธาตุท่านจะไม่มีชื่อตรงนี้นะคะรีบเร่งเร็วไวเดินเข้ามาเขียนชื่อนะคะปากกาเรามีเยอะอยู่นะคะแล้วก็ทำบุญที่ตู้บริจาคตรงนั้นนะคะขออนุโมทนาบุญคุณสุพันนีกาฬสินธุ์100 บาทคุณดาวเรืองจังหวัดอุดร100 บาทคุณสาครกาฬสินธุ์100 บาทคุณวรรณะกาฬสินธุ์100 บาทคุณอรวรรณกาฬสินธุ์200 บาทกาแฟอีกหนึ่งถุงคุณคุสงนะคะบรรทจันทร์กาฬสินธุ์อีก50 บาทนะคะคุณวีละนะคุณวรวีนะคะวรวีกาฬสินธุ์100 บาทคุณเหมือนศิลาพัฒน์กาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่คำพายกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ผ่องศรีกาฬสินธุ์40 บาทคุณพ่อสำราญนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่แวงงามใสจังหวัดสารคาม100 บาทคุณรัตนาพรจังหวัดอุดร100 บาทคุณพ่ออัมพันธ์100 บาทคุณแม่พุทธทอง100 บาทคุณพ่อบัวศรี100 บาทนะคะอาจารย์อนุภาพนะคะวัดลานธรรมนะคะสวนโพโรงทานข้าวจี่และก็โรงทานกาแฟทำบุญมาร่วมอีก300 บาทเจ้าค่ะบุญคุณแม่บุญส่งนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สมัยนะคะว่าท่านได้ซิมอยู่เด้อแม่เขาเมาเอาวางไว้นี่ละก่อนคุณแม่สิงห์เวียงนะคะประดิษฐ์นะคะคุณไพรัตน์แล้วก็ตำรวจนะคะอดิศักดิ์น้องพลอยนะคะกาฬสินธุ์120 บาทเจ้าค่ะนางสาวรสสุคนพร้อมครอบครัวอีก100 บาทแม่บัวไลข้าวเมา แม่บัวไลข้าวเมาอีก100 บาทพร้อมกับข้าวเมาไม่โคศกถุงบักใหญ่เนาะ แม่ประคองนะคะอุดรธานี100 บาทแม่โอภาสนะคะกาฬสินธุ์100 บาทแม่นิ่มกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่ยังนี่โอ้เลขคุณแม่บุญยางนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่นุ่มกาฬสินธุ์100 บาทแม่บอกชื่อเลยนะคะคุณแม่เผาบุญป้องนะคะ200 บาทนะคะคุณแม่วันนีภูงามเงินคุณแม่คำปุ่น100 บาทนะคะคนละ100 บาทแม่วันนี100 บาทกาฬสินธุ์นะคะน้องวันละเทศน้องวัชรเทศนะคะแก้วพนัสจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณแม่สุภาพพร้อมครอบครัวพันปาโดจังหวัด101นะคะ100 บาทนะคะคุณแม่ประคองพร้อมครอบครัวนะคะจังหวัด101 100 บาทแม่เอาเงินใส่เลยแม่เอาเงินใส่เลยแม่เอาเงินใส่นี้เลยเอาเงินไปใส่เลยอันนี้เขียนมาหมดแล้วสาธุสาธุไอ้เพื่อนสาธุคุณแม่ฉันทนานะกันทำ100 บาทคุณนิรันดร์พลเรือน100 บาทคุณปิยพงษ์พลเรือน100 บาทคุณแม่แพรวชวนอาจ100 บาทคุณแม่หนูแดงโยธาสุข100 บาทคุณครูทองเลี่ยมนะคะ200 บาทคุณสิริสันนะคะชวนอาจ40 บาทแล้วก็คุณพรพจน์ชวนอาจอีก40 บาทคณะกาฬสินธุ์ทั้งหมด780 บาทสาธุคุณแม่เอาเขียนหน่อยเด้อรายละเอียดแม่ทองล้วนมหาสารคาม100 บาทคุณแม่หนูนะคะศรีเศรษฐาอุดรธานี20 บาทนะคะนางสาวรัตนาอรชุนนะคะพร้อมครอบครัวอีก200 บาทนะคะคุณแม่บุญมาจังหวัดเลย100 บาทญาติธรรมนะคะบ้านเทพคีรีนะคะอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนำส้มผักนะคะ2 ถุงใหญ่ผักชีอีก2 ถุงใหญ่นำเข้าโรงครัววัดศรีอุดมวงศ์สาธุนะคะ
กับญาติธรรมบ้านเทพคีรีนะคะอำเภอนาวังนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะสาธุคุณแม่พุ่มนะคะเมืองเลยนะคะคุณแม่พุ่มเมืองเลยทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุลงในนี้เลยค่ะลงในนี้คุณแม่น้ำฝนนะคะ100 บาทอุทิศให้คุณพ่อสมรนะคะคุณลุงอรุณนะคะ100 บาทอุทิศให้พ่อสุริยาคุณแม่สมจิตนะคะอุทิศให้คุณพ่อประยูนแล้วก็คุณไพฑูรย์นะคะ100 บาทคุณสวัยจำเริญ100 บาทคุณสมัย100 บาทคุณแม่ทองใบ100 บาทคุณแม่ประพานนะคะ100 บาทนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกคนรวมกันมา800 บาทเจ้าค่ะสาธุใส่จังหวัดด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญกับร้านก๋วยเตี๋ยววัดศรีอุดมวงศ์นะคะหลวงพ่อทันใจแล้วก็ร้านกาแฟจังหวัดเลยโรงทานโพธิธรรมนำสุขนะคะวัดอารามมงคลนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์และก็โรงทานรวมญาติธรรมตำบลโคกสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอันนี้เป็นโรงทานที่มาทำบุญในวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยกับโรงทานต่างๆที่เดินทางเข้ามาให้คุณแม่ได้อิ่มท้องอิ่มบุญกันนะคะคุณพรชนกนะคะปทุมพันธ์พลตำรวจทุมประพันธ์อ่านกลับกันคุณพรชนกทุมประพันธ์พร้อมครอบครัวแล้วก็พลตำรวจตรีมนตรีจารัดพงกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณมานิตาพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณบุญมานะคะ100 บาทแม่อ่อนนะคะจากจังหวัดเลยพร้อมครอบครัวอีก200 บาทสาธุหย่อนตู้เลยนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่อุไรการรักษาขออุทิศให้คุณแม่บุตรศรีนะคะพ่อเคียนใสนะคะมารับบุญเด้อคุณอุไรมาทำบุญให้100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่ปัทุมมานะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคาม100 บาทคุณปะเทืองนะคะคุณปะเทืองทับสุวิทย์นะคะจังหวัดมหาสารคาม200 บาทนะคะตาต๋องจังหวัดเลย20 บาทแม่แปลนนะคะกาฬสินธุ์100 บาทพ่อวิรัตนะคะแม่อุบลนะคะขีละทานจังหวัดเลยอันนี้พ่อวิรัตทำโรงทานผัดไทยข้าวต้มส้มตำมานะคะพร้อมกัลยาณมิตรมาร่วมทำบุญอีก500 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณจีรศักดิ์อรุณภัยนะคะมหาสารคาม100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับพ่อพิชิตนะคะน้องบัวลำพู200 บาทพ่อพิชิตพลบุญนะคะพร้อมครอบครัวอีก200 บาทนะคะคุณนงลักษ์อุดมชาวีนะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่สมบัตินะคะแม่สมบัติไหลหาโคตรนะคะกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะแม่นุชชวาลานะคะกาฬสินธุ์100 บาทยายสมจิตนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทแม่เจริญศรีมหาสารคามอีก100 บาทคุณนาภัยลินนะคะนามมูลลิมนะคะ100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ดวงจันทร์นะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่บุญมาพร้อมครอบครัวจังหวัดเลย100 บาทจ้าอนุโมทนาบุญกับแม่ไพวันนะคะนินจุลกะใช่ไหมแม่พร้อมครอบครัวนะคะมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญแม่หย่อนตู้เลยนะคะแม่ฉันทนานมะลงรัตน์นะคะพร้อมครอบครัวอันนี้ทำบุญมา200 บาทแม่มาจากไหนนี่จังหวัดเขียนให้หน่อยแม่สารคามใส่นะคะเพื่อนจะได้เช็คว่าจังหวัดไหนมากี่คนนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับแม่สมบัติบุญจันทร์นะคะอันนี้ก็เหมือนกันป่ะสารคามเหมือนกันนะคะสาธุเนาะอนุโมทนาบุญกับแม่ยุพาพรนะคะเรืองยศจังหวัดเลย100 บาทแม่มะลิจันทร์นะคะแม่มะลิจันทร์เพ่งคำคูณพร้อมครอบครัว200 บาทอุทิศบุญให้พ่อนิรุตนะคะเพ่งคำภูนะคะจากมหาสารคาม200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เกลียวชนะภัยร่วมทำบุญ100 บาทแล้วก็คุณแม่อัมพรบรรเทานะคะกันทรวิชัยมหาสารคามคนละ100 บาทสาธุแมนจ้าโรงทานท่าลี่กาฬสินธุ์นะคะโรงทานท่าลี่กาฬสินธุ์คุณพ่อจำหลัดสิริพักนะคะทำบุญมาอีก500 บาทเจ้าค่ะคุณบุญเกื้อนะคะกองรัฐคุณปทุมทิพย์นะคะคุณปริทัศน์นะคะร่วมทำบุญมา20 บาทเจ้าค่ะคุณวิไลนะคะวิชาชัยกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่จันแดงจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ตุนะคะคุณแม่ตุกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่เพนศรีนะคะฉายาภักดีน้องมังกรนะคะอีก80 บาทเจ้าค่ะจ้าสาธุคุณแม่วิไลลักษณ์จังหวัดเลยแม่วิไลลักษณ์คำดีจังหวัดเลย300 บาทจ้าคุณแม่อาลีอาเกตนะคะแม่อาลีจังหวัดเลยอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่เสียนนะคะคุณแม่เสียนกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะดีเจโยมแม่มิ100 บาทนะกราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์บัตรทั้งหลายทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้แต่ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟค่ะนมัสการค่ะพระคุณเจ้าญาติธรรมสุบานสุบอนเนาะค่ะเพราะว่ากาฬสินธุ์สารคามอุดร101พิเศษคือจังหวัดเลยเฮาเนาะเว้าม้วนเนาะแม่โคสุกเนาะผู้ขาโยมแม่มีบริจาค100 บาทสาธุเงินผู้ขาได้มาโดยบริสุทธิ์ขอถวายพระพุทธขอถวายพระธรรมขอถวายพระแก้วผู้ขาท่านแล้วขอให้แก้วดองม่านขอให้ถึงพระสิอ่านในอนาคตการเถิดสาธุวันนี้มีหมอลำด้วยเด้อค่ะสาธุเอาสาธุค่ะแม่มีค่ะเอาแม่ดีเจขอบบุญขอบคุณอีแม่เนาะ อันนี้ดีเจคือกันได้เพิ่นก็เป็นดีเจคือกันเนาะค่ะเนาะคุณแม่ดีเจโยมแม่มิกาฬสินธุ์นะคะเสียงทอง100 บาทนะคะคุณแม่สมบัตินะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคามนะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สงวนทุมรินนะคะจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทคุณแม่สมบัติพันธุ์ประสิทธิ์พร้อมครอบครัวจังหวัดมหาสารคามแม่ใส่เงินมันแม่เท่าไหร่แม่แม่ทำบุญเท่าไหร่นี่แม่สมบัติใส่เงินน้ำแดงลูกกับอ่านบ่จบแล้วมันบ่สุดเนาะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สมบัติโยหะกาลีพร้อมครอบครัวคุณยายทำบุญมา100 บาทเจ้าค่ะอันนี้ก็คุณแม่สมบัติพันธุ์ประสิทธิ์พร้อมครอบครัวอีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณแม่ลำดวนนะคะคุณแม่ลำดวนกออัมภัย100 บาทคุณแม่อย่างนี้คุณแม่สัมผัสศรีจำนง100 บาทมาจากมหาสารคามจ้าสาธุคุณแม่ใสนะคะหารพระนมพร้อมครอบครัวมหาสารคามอีก100 บาทสาธุนะคะคุณยายขออนุโมทนาบุญกับแม่พรพันธ์วงผาคำกรุงเทพมหานคร100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับเด็กชายกฤษพลการจนารัตน์นะคะอุดรธานี100 บาทนะคะ
คุณแม่ประนอมแฝงสมศรีสารคาม100 บาท แม่ประภาสีจันทรมนตรีมหาสารคาม100 บาท คุณแม่พรจันทร์คำแสงพันธ์มหาสารคาม100 บาท คุณพ่อปราโมทปทุมสิทธิ์101 100 บาท คุณพ่อเศรษฐีสภา100 บาท คุณแม่บุญโฮมสภากาลสินธุ์คนละ100 บาทนะคะคุณพ่อวิษณุนะคะภูไพแสงภูโพแสง50 บาท คุณแม่ทัศนวรรณสภาอีก100 บาท นางสาวสลิดาโคตตะวันนนท์นะคะกาลสินธุ์อีก100 บาท คุณแม่สำลีนครราชสีมา100 บาท คุณแม่บุญเตียงคำศรีพลกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่บุญเลิศนะคะแล้วก็นางสาวพรพันธ์แล้วก็คุณนัทกิจพิมพ์วงศ์นะคะจากกาลสินธุ์100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นิ่มเป็นบนชักขาแม่พิมพ์ประยาภูคำผาสุรินทร์100 บาทนะคะอันนี้ขออนุโมทนาบุญกับแม่สาลีกิจแก้งสุรินทร์นะคะสาธุคุณพ่อไพลินนะคะแล้วก็คุณแม่บุญล้อมสว่างวงพร้อมครอบครัวจากจังหวัด101 200 บาทจ้าอนุโมทนาบุญกับพ่อใช่ละโอ้อันนี้พระได้อ่านเอาเขียนให้ได้นครโคราชนครโคราชขออนุโมทนาบุญกับอ่านว่าอย่างนี้เซ็งใช่ไหมคุณบุญเสงนะคะเคนสุโพคุณแม่ใหม่ภูแก้วนะคะจากโคราช200 บาทเจ้าค่ะแม่ยุธิกาภูแก้วนครราชสีมา100 บาทคุณแม่สมัยภูแก้วนครราชสีมา100 บาทแล้วก็คุณแม่สมควรคำตุ่นกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่พิกุลนะคะคุณแม่พิกุลจากกาลสินธุ์อีก100 มีคุณยายมาเบิ่งหน้าอะไรโอสาธุคุณแม่บัวเรียนนะคะจำลองอีก100 บาทจากกาลสินธุ์นะคะคุณแม่คำแปงสำโรงกาญจนบุรี200 บาทนะคะคุณวิไลวันนะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่นวลจันทร์ภูขาวกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณพ่อไพบูลย์แม่บัวไลชัยยะหันขาวนะคะหันขวาเนาะพร้อมครอบครัวอันนี้ทำบุญมา500 บาทนะคะคุณพ่อไพบูลย์แม่บัวไลคุณแม่นิรวรรณนะคะแพงฤทธิ์นะคะจากกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่บุญเสริมนะคะคุณแม่บุญเสริมชมพูศรีนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะเชิญเลยค่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่ค่ะคุณแม่ที่เขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุคุณแม่จ๋าที่เขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุอย่าลืมหย่อนปัจจัยลงตู้เล็กๆใบนั้นนะคุณแม่คนละ100 200มีแบงค์100เก่าๆแบงค์500เก่าๆแบงค์พันเก่าๆเอาไปหย่อนที่ตู้นั้นนะคะคุณแม่ค่ะบ่แม่นเขียนซื้อเด้ เอาปัจจัยไปพร้อมนะคะเฮาสิได้บูชาผ้าซอยกันเด้อด้านหน้านะคะมีตู้ปัจจัยตั้งอยู่ท่านนำปัจจัยไปหย่อนลงตู้เท่าไหร่ก็ได้ตามจิตเลื่อมใสใจศรัทธานะคะอนุโมทนาบุญกับแม่บัวไขอุตราชนะคะจากมหาสารคาม100 บาทเด็กหญิงปวิธิดาจันเพชรนะคะแล้วก็น้องข้าวปุ้นนะคะน้องข้าวปั่นนะคะ100 บาทแม่สมัยแพงจ่ายนะคะจากอำนาจเจริญอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่สมปองทองจันทร์นะคะอำนาจเจริญทำบุญมาอีก100 บาทนะคะเด็กชายสุทชัยจันทเพชรนะคะหรือน้องข้าวปั้นจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะ
แม่นางแก้วหานามนะคะพร้อมครอบครัวจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะคุณรัศมีเตชะนอกนะคะกาลสินธุ์อีก20 บาทนะคะคุณแม่สุธาชัยเนตรกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่ทองรุ่นกาลสินธุ์อีก50 บาทนะคะคุณแม่ปองนะคะคุณแม่ปองภูปังนะคะ100 บาทคุณแม่แปงทับธานีกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่สีทองใยบีจังหวัดสุรินทร์100 บาทแม่หวัดนะคะยศคำลือกาลสินธุ์100 บาทแม่บุปผาจังหวัดขอนแก่น100 บาทแม่พรทิพย์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับนางสาวรัตนาศรีสกุลพร้อมครอบครัว100 บาทจังหวัดเลยนะคะคุณแม่บุญไทยพุ่มรัตน์นะคะจังหวัดเลยอีก100 บาทคุณพ่อสุภลักษณ์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์อีก300 บาทนะคะสาธุเอาคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาแล้วจับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะคะอีกสักครู่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้จะเต็มไปหมดท่านมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังเด้อจับจองมองหาที่นั่งเอาเสือเอาศาสตร์ไปจองไว้เดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะคะคุณแม่ขาไปนั่งได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ถาวรผาสว่าง100 บาทคุณแม่มะนินนะคะสังตาคม100 บาทคุณพ่อพิมพ์พระการสัตตกรม100 บาทเด็กหญิงนัทธิดาแสนแสวงผลนะคะ100 บาทแล้วก็คุณประดิษชายานะคะสันตาคมอีก100 บาทรวมทั้งหมดเป็น500 บาทอันนี้มาจากจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ถาวรนำทีมมานะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่ธนสรทับสุรินทร์นะคะมหาสารคาม70 บาทนะคะคุณรัตนนันท์นะคะทุมรินนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณตุ๋ยทำสีมาจังหวัดหนองบัวลำพู100 บาทนะคะคุณนางนะคะคุณนางทับกลมนะคะแม่นบ่คุณนางทับกลมบ่เนี่ยไม่คุณแม่นางทรัพย์กมลทุมมลินนี่เนาะทุมมลิน100 บาทเขียนคนละวักกัน นึกว่าซื้อนางขออนุโมทนาบุญกับแม่สง่าคำหนึ่งนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่มะลิวันนะคะทุมมรินจากจังหวัด101 100 บาทนะคะเด็กชายกิษณพลทุมมรินอีก100 บาทจาก101นะคะคุณแม่ลังสีปาวานนะคะจากหนองบัวลำพูอีก100 บาทสวัสดีค่ะอย่านิ่งนอนใจเด้อสายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยคายรีบเร่งเร็วไวเข้าไปเขียนชื่อในผ้าที่จะขึ้นห่มพระธาตุนะคะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวว่ามาเฮ็ดบุญพระธาตุนะดูดแล้วบ่มีซื้อน้ำมูให้เฝ้าไปเขียนซื้อเจ้าของซื้อลูกซื้อหลานครอบครัวเฮามีจักคนเขียนลงไปเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นไปห่มพระธาตุแล้วเฮาสิบ่มีซื้อตรงนั้นเนาะเอาไปทำบุญนะคะใส่ละตู้น้อยๆตู้ปัจจัยใส่นั่นเขาไปใส่ย้อนปัจจัยลงตู้หรือลงขันก็ได้เด้อแม่เด้อใส่ขันหันละจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบูชาผ้านั่นแหละแม่บูชาผ้าผืนใหญ่ๆนั่นแหละจะได้เอาขึ้นห่มพระธาตุนะคะผ้าผืนนั้นราคาประมาณ 6,000-7,000 บาทซอยกันคนละ10ละ20เป็นค่าผ้าเด้อแม่จ๋าแล้วทางด้านนี้ท่านมาทำบุญอันนี้เป็นค่ากันเทศค่าน้ำค่าไฟถูกอย่างอยู่ตู้สีทองนี่เด้อแม่จ๋าเอามาซอยกันนะคะช่วยกันทำบุญนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่หนูพลางนะคะคุณเมืองนะคะพร้อมครอบครัว100 บาท
คุณแม่คำนางพิรุณสุนทรนะคะจากจังหวัดหนองบัวลำพู100 บาทนะคะคุณสุพรีคำศรีอินทร์มหาสารคาม100 บาทคุณแม่ทองคำนะคะเชยชม100 บาทอันนี้จากปทุมธานีสาธุนะคะโอ้เดินทางมาไกลเนาะแม่เนาะมาจากปทุมธานีนะคะแม่ทองคำนะคะคุณแม่มะลินะคะสุปัญญาบุตรอุดรธานีอีก100 บาทนะคะคุณชัยสิรินะคะบินมาคุณวาสนาบินมาคุณทิติวุฒิบินมาคุณอมรรัตน์วสารแล้วก็คุณเชิดสวัสดิ์วสารเด็กหญิงปาริสาวสารแล้วก็คุณปิดปรินนภัทรวสารนะคะจากจังหวัดหนองบัวลำพูครอบครัวนี้ทำบุญมา300 บาทสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่คำจันแสงจันนะคะจากกาฬสินธุ์ทำบุญมา100 บาทสาธุแม่สมพงษ์เอี่ยมเขจรจากจังหวัดอุดรธานีอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุท่านไหนยังไม่ได้เขียนชื่อในผ้านะคะผ้าเหลืองสีเหลืองอยู่ด้านหน้าเด้อไปเขียนชื่อนามสกุลนะคะของครอบครัวท่านรีบเร่งเร็วไวเลยคุณยายเดี๋ยวจะหมดเวลาถ้าหมดเวลาแล้วเราจะเก็บผ้าตรงนั้นออกเดี๋ยวอีแม่เพื่อนเสียเอาขึ้นห่มพระธาตุพ่นเฮาสิบ่มีซื้อน้ำมูหรือท่านไหนเดินเข้ามาลานบุญลานธรรมแห่งนี้แล้วยังไม่ได้ทำบุญกับกองการกุศลรีบเร่งเร็วไวเลยจ้าคุณแม่ขาคุณพ่อขาคุณยายคุณตาขารีบมาทำบุญนะคะบ่เป็นอย่างเด้ขั้นเบิดเวลานี่เพื่อนจิตัดตรงนี้กองอำนวยการเขายุติการทำบุญทุกอย่างเข้าไปนั่งสงบอยู่ในลานบุญลานธรรมนะคะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำบุญนะคะก็ต้องรีบเร่งเร็วไวมาทำบุญนะคะถ้าเข้าสู่พิธีการทางสงฆ์แล้วจะยุติการให้ทำบุญต่างๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมารีบเร่งเร็วไวเข้ามาทำบุญนะคะหรือว่าท่านไหนยังไม่ได้รับประทานอาหารโรงทานเรามีเยอะเลยค่ะคุณแม่ค่ะไปรับประทานอาหารที่โรงทานแล้วก็ห้องน้ำมีอยู่ทุกทิศเด้อด้านซ้ายด้านขวามีหมดนะคะห้องน้ำไปดูห้องน้ำก่อนคุณแม่เดี๋ยวมืดมาไปทั้งใดเนาะห้องน้ำมาสั่นไปดูความเรียบร้อยก่อนคุณแม่ค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่คุณแม่แป๊บหนึ่งทดสอบไมค์ทำวัดก่อนพุทโธพุทโธพุทโธไมค์ใช้เกณฑ์เดียวกับตัวสีเหลืองพุทโธพุทโธพุทโธเมตตาธัมโมเมตตาเสียงกลางหน่อยพุทโธเมตตาธัมโมเมตตา สังโฆเมตตาอีกนิดหนึ่งโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงตอนนี้กี่โมงแล้วใครมีโทรศัพท์ขอบอกเวลาหน่อยกี่โมงแล้วจ๊ะ4 โมงเท่าไหร่4 โมง 2 นาทีเหลือเวลาอีก58 นาทีเราจะห่มผ้าเจ้าหน้าที่พระธาตุนาดูลเตรียมพร้อม5 โมงตรง5 โมงตรงจะห่มผ้าญาติโยมอาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วก็มาเตรียมห่มผ้าสวดอิติปิโสทีมไหนมาถึงแล้วก็ห่มผ้าพร้อมกันจับผ้ายาวๆไปห่มผ้าพร้อมกันนะโยมนะขอเสียงกลางนิดหนึ่งบุญธรรม พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขขอความเจริญในธรรมจงมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์พระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมการเฉพาะกิจซึ่งขณะนี้ได้มาดำเนินการถ่ายทอดสดกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรพระธาตุนาดูลประจำปีพระพุทธศักราช 2569 วันนี้วันเสาร์ที่ 17 มกราคม พระพุทธศักราช 2519 ทางคณะพระภิกษุสงฆ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดต่างๆได้รวมตัวกันนำบรรดาพุทธศาสนิกชน
มาจัดกิจกรรมที่พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เป็นกิจกรรมที่ทางสื่อวิทยุพระพุทธศาสนาได้จัดได้ทำกันมาเป็นประจำทุกปี เพื่อขับเคลื่อนพลังแห่งบุญกุศลให้เกิดขึ้นตามสถานที่ต่างๆ และเป็นการส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีในหมู่พี่น้องพุทธบริษัทของเราร่วมกัน ในช่วงเวลาต่อไป 17 นาฬิกาโดยประมาณก็จะมีการประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุซึ่งเป็นผ้าผืนใหญ่ ซึ่งขณะนี้ยังเปิดโอกาสให้บรรดาญาติโยมได้มาลงชื่อเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดของตนลงไปในผ้า เพื่อจะร่วมประกอบพิธีแห่ผ้ารอบพระธาตุ3 รอบแล้วก็เจ้าหน้าที่ขององค์พระธาตุนาดูลก็จะได้นำผ้าผืนใหญ่ขึ้นห่มองค์พระธาตุตามประเพณีนิยมที่เราทำกันมาโดยลำดับจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการสวดมนต์ทำวัดเย็นของบรรดาพระภิกษุสงฆ์สามเณรบาศกบาสิกาที่มาร่วมงานเสร็จจากการสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีเปิดงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูลอย่างเป็นทางการโดยได้เรียนเชิญประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประธานฝ่ายสงฆ์มาเป็นองค์ประธานและเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้เมื่อพิธีเปิดงานเบื้องต้นเสร็จก็จะได้กราบพระนานิมนต์เจ้าคณะอำเภอนาดูลได้ขึ้นกล่าวสมโภชนียกถาให้โอวาทแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวันนี้โดยลำดับเสร็จแล้วจะเปิดเวทีเสวนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุต่างๆที่มาร่วมงานในภาคค่ำแล้วก็จะได้นิมนต์อารัตนานิมนต์พระสงฆ์เถรานุเถระได้ขึ้นแสดงธรรมกันไปโดยลำดับตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าของวันหนึ่งตลอดทั้งคืนนี้เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในค่ำคืนวันนี้ตลอดทั้งคืนทางช่องทางที่กำลังรับชมอยู่นี้ได้ไม่ว่าจะเป็นวัดศรีอุดมวงศ์ออฟฟิเชียลวัดป่าจริยธรรมออฟฟิเชียลวัดถ้ำแฝดอุทยานธรรมวังวิโมกข์แล้วก็ Facebook เครือข่ายของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติอีกหลายๆช่องซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังสถานีวิทยุต่างๆเหล่านั้นถ่ายทอดสดกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้ได้ตลอดทั้งคืนจึงขออนุโมทนากับสาธุชนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้และก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญสนับสนุนกิจกรรมด้วยการบริจาคปัจจัยตามเบอร์บัญชีและหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะฮะเดี๋ยวช่วงค่ำๆกิจกรรมจะเกิดขึ้นก็จะได้มาบรรยายให้ข้อมูลกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ติดตามรับชมและรับฟังบรรยากาศสดๆบริเวณกองอำนวยการที่กำลังประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนอยู่หน้างานขณะนี้โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพรสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ลำดวนมาตรานะคะมหาสารคาม100 บาทคุณทองทิพย์คุณกองคุณแม่เต่งแม่อุไรคุณแม่จูมนะคะใจเพียรนะคะจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะแม่ทิพย์แม่กองแม่เต่งแม่อุไรแม่จูมทองทั้งหมดทำบุญมา500 บาทเจ้าค่ะแม่ดอกไม้นะคะแม่ดอกไม้จากมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะแม่บุตรศรีปทุมชัยจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่หนูพัดนะคะคุณแม่หนูพัดอิทหัตถมาศนะคะจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะพ่อภัยจิตนะคะอำนาจเจริญ100 บาทเด็กชายพัฒนศักดิ์นะคะแล้วก็เด็กหญิงป้ายขวัญบ่เนี่ยเด็กหญิงป้ายขวัญนะคะอำนาจเจริญนะคะ20 บาทเด็กชายพัฒนศักดิ์นะคะ20 บาทคุณแม่ประมวลวรภาจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ประมาณนะคะวรภาจังหวัดเลย500 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ปูไม้กวาดนะคะจังหวัดเลยบ้านนาอ้ออีก100 บาทเจ้าค่ะคุณสมโพธนะคะบัวละพาอันนี้คุณสมโพธบัวละพา
บ้านน้อยนาจังหวัดเลยอีก500 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บุญเย็นรัตนอนันต์กาลสินธุ์ใส่รวยเลย100 บาทเจ้าค่ะคุณเครือวันนะคะพระฤทธิ์นะคะพร้อมครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม100 บาทวัดนะคะพุทธาวัดหนองมงนะคะอำเภอหนองพอกของแม่ออนอนงสิริเวชนะคะสาธุกับโรงทานพุทธาเนาะเอาคุณแม่วัดหนองมงนะคะคุณแม่ออนอนงสิริเวชนะคะนำพุทธามานะคะสาธุคุณแม่นางสาวชนิดาพลโรมนะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ต้อยนะคะกาลสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ทองใบมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่รัตนาคำพิษพจน์นะคะมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่วันนะคะชัยแสนนะคะมาจากจังหวัดเลย200 บาทเจ้าค่ะฮัลโหลเทสแลกได้จ้ามาแลกไงอนุโมทนาบุญกับแม่ทองจันนะคะอาจสิรินะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะแม่วาสนาบัวบานจากมหาสารคาม100 บาทแม่ทองสุขนะคะจังหวัดมหาสารคามนะคะ100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่ธิดารัตน์สุริตานะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่บุญล้ำนะคะแฝงสวรรค์นะคะพร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุบุญด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาแล้วนะคะรับประทานอาหารที่โรงครัวกลางทำธุรกิจส่วนตัวทำกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยเข้ามาจับจองมองหาที่นั่งได้นะคะตามอัธยาศัยนะคะมันห่อนก็บ่เป็นอย่างจองไว้สักวัน เดี๋ยวคำมากกับเศร้าแดดจุนั่นมาแต่มือเศร้านี่เด้อแม่เด้อ จุนางหนาน่ะเพิ่นมาแต่เศร้าคุณแม่หย่อนลงแล้วแม่บอกชื่อด้วยนะคะคุณแม่วัชรีพลชำนี้นะคะจังหวัดมหาสารคาม100 บาทคุณแม่คมเพชรสารจันทร์นะคะมาจากวัดป่าหนองโมงนะคะอีก100 บาทเจ้าค่ะ3 นาทีโยมถวายพระป่ามาจากอำเภอพลทองวัดอะไรนะครับพุทธกะวัดอารามตำบลสันนกแก้วอำเภอพลทองพลทองน้องแพงนี่ป่ะเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์อาจารย์ในติดตามเหมือนนักบอลนักมวยนักร้องเขมรถวายพระป่าเด้อผู้จัดการพระธาตุนาดูลเด้ออาจารย์ต้นเพิ่นกำลังเดินทางมาจากสุพรรณบุรีรถบัสหนึ่งเพิ่นบอกอย่าเพิ่งเอาขึ้นเด้ออาจารย์ต้นบอกตั้งนะโม3จบจ้าร่วมถวายพระป่าพร้อมกันเด้อตั้งนะโมพร้อมกันญาติโยมนะโมตัสสะอะระหะโตแม่นุชวาดไว้สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอินเทอร์เน็ตตัสสะต่อไปถวายอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตปัสสกุลจีวรานิมาตุกุลจีวานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิปัสสกุลจีวรานิปังสกุลจีวรานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตา
ายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวา ขอย น้อมถวาย ซึ่งพระป่าบางสกุล ซึ่งพระป่าบางสกุล เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นประโย และ ชน์ ความสุข และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายาย ผู้ประชาจารย์ ผู้อุปชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา สามีภรรยา บุตรธิดา บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลาย ญาติกาทั้งหลาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ ขอ ว จงได้รับส่วนบุญ ขอจงได้รับส่วน ส่วน บุ กุ ญ ศล ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในวันนี้ ได้กระทำในวันนี้ ตามความประสงค์ ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงทุกประการเถิด จงทุกประการ หุย เถิดสาธุ ประเคนปึ๊บวายเอามานี่อีกสาธุเอารับพรนะ รับพรจากคณะสงฆ์ธรรมสัญจรทั่วประเทศไทย วันนี้มีแต่พระดารามังงั้นเลยโยมฟังเทศไหมเนี่ยฟังเนาะพระเดชพระคุณอยู่ไหม4 ทุ่มเนาะเอาซอดแจ้งเลยเต้มีกิจเนาะโยม4 ทุ่มเนาะโอ้4 ทุ่มนี่พระองค์ไหนกำลังอาจจะเป็นคู่มหาสิริยาจันวรรณะก็ได้ยัดรับพรนะยะถาวาเลวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติอิชิตังไปตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพเปเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะตานิโชติราโสยะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขิธิคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังวุฒาปัญญจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังหุย ตุยของ เอาสาธุสาธุสาธุ คณะอำเภอพลทองนี่มีมูลค่าเท่าไหร่เนาะยังไม่ได้นับนับแม่มาพากันนับเด้อพากันนับเอาแม่นุชต่อเลยจ้าต่อเลยจ้าเสียงต่อเลยมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมทำบุญนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ลงชื่อในผ้านะคะผ้าเหลืองผ้าห่มพระธาตุรีบเร่งเร็วไวขณะนี้เวลานะคะจะหมดแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะรีบเร่งเร็วไวท่านไหนที่ยังไม่ทำบุญนะคะที่จะถวายผ้านะคะคนละเล็กละน้อยเด้อคุณแม่ขาใส่ขันนั่นขันตั้งอยู่หันละเนาะขออนุโมทนาบุญกับแม่เบ้าอาจสอนมหาสารคาม100 บาทแม่สวัยหานพรหมนะคะมหาสารคาม100 บาทแม่เสถียรทับธานีสารคามอีก100 บาทแม่มะลิวันนะคะแม่มะลิวันบุตรใสนะคะ100 บาทนะคะคุณแม่ดารุณีนะคะสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่สุพินนะคะ100 บาทแล้วก็คณะญาติธรรมสวนโพธิปักขิเมนบดขิยธรรมนะคะบ้านหนองแสงน้อยนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำลงทานกล้วยหอมนำลงทานกล้วยหอมมาสั่ง3 เข่งนะคะแล้วก็ปัจจัยมาอีก 2,320 บาทเอาสาธุพร้อมกันสาธุนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณอำนวยนะคะจังหวัด101นะคะ100 บาทคุณกองศิลป์นะคะเด็กหญิงปะวรัตน์นะคะประดับศรีนะคะ150 บาท
คุณแม่อมราอุดมเดชสารคาม100 บาทคุณแม่วิไลจันทละครนะคะสารคาม100 บาทคุณชุติการนะคะแสงจันดา101 200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณสมเพศนะคะสารคาม100 บาทคุณแม่สมใจทับสีหามหาสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่คำภูพานีนะคะคุณแม่คำภูพานีพร้อมครอบครัวสารคามอีก100 บาทนะคะคุณแม่ลุนนีเมืองนาม101 100 บาทนะคะคุณแม่ดอกเอี้ยงนะคะชัยดำจังหวัด101อีก100 บาทนะคะคุณแม่สมบูรณ์จุลศรีมหาสารคาม100 บาทคุณแม่แพรศรีนะคะราชสีหามหาสารคาม100 บาทคุณแม่สมบูรณ์ดอนทวิน101อีก100 บาทนะคะคุณแม่สำรองจังหวัดเลย100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บุษบามาตรามหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สุรีพรทับธานีมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณสุธีหาวิรุธนะคะมหาสารคามอีก100 บาทคุณแม่อุไรทองสิงห์นะคะหนองบัวลำพูอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่แสงทับธรรมาศนะคะสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอาจารย์สมหวังทับสุรีจังหวัดมหาสารคาม200 บาทเจ้าค่ะคุณแม่วันนาคำบุญเกิดสารคาม100 บาทคุณแม่บุญล้อมทิพย์เรืองใต้นะคะสารคามอีก100 บาทคุณแม่สุนีแฝงศรีพลนะคะสารคามอีก100 บาทคุณแม่สิรินันนะคะอุทายากนะคะน้องบัวลำพูอีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่ลำไยนะคะพลดาหารหนองบัวลำพูอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุบูรสิทธิ์คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่จ๋าท่านไหนที่ยังไม่ลงชื่อยังไม่ได้เขียนชื่อเขาเรียกว่าลานบุญลานธรรมแห่งนี้เด้อคุณแม่บอกชื่อก่อนนะคะบอกชื่อย่อนย่อนเลยค่ะย่อนปัจจัยคุณแม่ปลาณีนะคะจากหนองบัวลำพู100 บาทเจ้าค่ะคุณพระครูปริยัติโพธิธรรมนะคะอันนี้เจ้าอาวาสนะคะพระปริยัติวราพิรมนะคะวัดอุทธกวรารามนะคะจังหวัด101นะคะอันนี้รวบรวมปัจจัยมาเป็นปัจจัยทั้งหมด 6,800 บาทอาสาธุพร้อมกันสาธุนะคะนะกับผ้าไก่อีก1 ชุดนะคะเอาหย่อนตู้ให้หน่อยคุณแม่ไพวันนะคะศรีวาทีกาลสินนะคะอีก100 บาทนะคะไก่ลุ่งนะคะเจริญศิลป์นะคะสารคาม100 บาทพร้อมครอบครัวอุทิศกุศลให้แม่พันแม่จันนะคะพ่อบุญแม่พรคลังแสง100 บาทเจ้าค่ะสาธุเอามาทางนี้เอาทีนี้สทอัมภัยนะคะพักพลนะคะจังหวัด101นะคะ100 บาทนะคะคุณแม่พรประภานะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่พวงพันธ์หานพรหมนะคะสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จันเพ็ญนะคะก้อนวิมลนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะยายแสงจันทร์นะคะวิชัยรัตน์จาก101อีก100 บาทเจ้าค่ะ
คุณแม่สำเนียงอินทมาศนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่รำไพชัยมาศนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จินตนาสุกเกษมนะคะจากมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะท่านไหนนะคะเดินทางมาถึงแล้วยังไม่ได้รับประทานอาหารโรงครัวกลางหรือว่าโรงทานมีท่านรับประทานอยู่นะคะคุณแม่หรือว่าคุณแม่ท่านไหนยังไม่ได้เป็นลงชื่อในผ้าห่มพระธาตุเด้อคุณแม่จ๋าอีกสักครู่เนี่ยเราจะยุติการทำบุญทางนั้นนะคะจะได้เอาขึ้นห่มเอาขึ้นไปห่อพระธาตุเนาะค่ะคุณแม่จ๋าให้เรามีชื่อครอบครัวของเราอยู่ในนั้นนะคะเขียนชื่อนามสกุลลงไปในนั้นแล้วอย่าลืมทำบุญนะคะทำบุญผ้าด้วยกันนะคะเป็นการบูชาผ้าห่มพระธาตุนาดูลเด้อคุณแม่เด้อโอ้ยปางนั่นได้ไปปฏิบัติธรรมสัญจรน้ำเพลินได้ทำบุญนะคะบูชาผ้าห่มพระธาตุถ่ายรูปไว้ด้วยคุณแม่จ๋าถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะแม่บัวไทยนะคะแม่บันไทยเนาะแม่เนาะภาละพงศ์กาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่ดวงเดือนนะคะจากจังหวัด101ทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณพ่อบุญมีพระโคกศรีนะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทสาธุคุณพ่ออุดมทัพสุรีนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณยายนงพิษแม่บัตรแม่บัตรประจำส้นห้ามลืมเด้บัตรประจำส้นด้วยนะคุณแม่นงพิษนะคะรัตนวงศ์นะคะพร้อมครอบครัวจากจังหวัด101ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุเพื่อนว่าทำบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตายมีเงินต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่กลัวหายเป็นหรือตายมีอยู่จริงไม่กลัวใครมาแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองนี่เพื่อนว่าเนาะทำบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่คือเพื่อนว่าล่ะเขาอยู่อุดรอยู่สารคาม101กาฬสินธุ์ใจเราประสงค์จะมาทำบุญตรงนี้นะคะก็มาด้วยใจนะคะเพื่อนว่าเนาะคุณพ่อคุณแม่โบราณเพื่อนว่าคุณแม่นะคะคุณแม่บุญนะคะดวงแจ่มกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ประดิษฐ์นาสุขนะคะจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นาทองบ่อกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณสุนันท์พ่อนรงค์ภูมิภาคจากจังหวัด101อีก200 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่มะลิคุณแม่ลิขิตคุณเจียมจิตนะคะแสงจันนะคะแสงจันดาจากจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่ดวงนารีนะคะรุ่งลามาจากจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมศรีรัตนวงศ์นะคะจากจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่จ๋าสวัสดีค่ะบ้านใดน้อนี่หิวกระเป๋าต้องต้อนเนี่ยทีมสิมาลาได้นั่งหลังได้เนี่ยมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังได้เพื่อนว่าโอ้ยบ่สาธุคุณแม่จ๋าเดินเข้ามาแล้ววางสัมภาระลงก่อนตั้งสติก่อนแม่ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อนว่าบ่อีเมลอ้อมไปพุ่นมาเส้นอ้อมไปตั้งไกลนับหาเสียง เสียงเว้าอยู่ทักได้ที่แม่
สารคามกากามนี่แม่ มาจากกากามคุณแม่คำไพนะคะจากมหาสารคามอีก100 บาทนะคะคุณแม่เอาของไปว่างแล้วก็ไปกินข้าวอยู่เด้อนั่นโรงทานมีเยอะแยะมีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวจากวัดศรีอุดมวงศ์นะคะเยอะแยะเลยนะคะไปกินอาหารอยู่ที่โรงทานนะคะโรงครัวกลางนะคะคอยเอาไว้ใส่ละโรงทานบางหนึ่งเดินทางมานะคะคุณแม่ค่ะหาจับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะคะมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะคะคุณแม่ ผู้ที่มาเต็มมือเศร้านี่วนบนจองทั้งหน้าเบิดแล้วขนาดแดดเปี้ยงอยู่พันกับย่านเด้นั่นนะเอา มืออาชีพมีหมอนมีผ้าห่มมาด้วยนะคะแม่โสภานะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคาม100 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญแม่ทองปุ่นนะคะมหาสารคามแม่ทองปุ่นเงาะเศษพร้อมครอบครัว100 บาทนะคะสารคามคุณแม่พิชัยมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับแม่หนูโพสีมหาสารคามอีก100 บาทสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่บัวเรียนข้าวสารแม่บัวเรียนปัจจัย100ข้าวสารอีก1 ถุงสาธุนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่พันทองย้อนตู้เลยแม่ย้อนตู้เลยแม่พันทองทำวิจารณ์จากสารคาม200 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณครูนาฏฤดีวรสารนะคะจากจังหวัด101 100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณพ่อสิรินะคะคุณพ่อสิรินาสิงขันจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สังเวียนมาตราจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เดินทางมาปวดหัวปวดท้องนะคะเป็นปวดหัวเป็นวินเป็นเวียนเด้อคุณแม่คุณพ่อไปใช้บริการกับรถกู้ภัยนาดูนนะคะที่หน้าพระธาตุเด้อผู้ใดปวดหัวเจ็บท้องกระทันหันนะคะเรามีหน่วยปฐมพยาบาลอยู่ด้านหน้าพระธาตุนะคะท่านไหนที่ไม่สบายนะคะคิดว่าเจ้าของปวดหัวเจ็บท้องกินอาหารเป็นพิษฟ้าวไปนะคะรถกู้ภัยนะคะอยู่หน้าพระธาตุนาดูนทางนั้นยาแก้ปวดแก้ไข้แก้ไออยู่ด้านหน้าท่านไปติดต่อทางนั้นนะคะคุณยายท่านที่มาทำบุญแล้วแม่ไปเขียนซื้อเด้อที่มาบางกี้นี่นะไปเขียนซื้อในผ้านั่นจ้าเดี๋ยวเพิ่นเสียเอาคืนก่อนคุณแม่ไปเขียนชื่อผ้าก่อนนะคะเหลือเวลาแค่25 นาทีพี่น้องจาก101ไปเขียนชื่อก่อนแม่ค่อยเอาของไปเก็บเอาไปเขียนชื่อที่ผ้าก่อนเอาของวางไว้ไปเขียนชื่อก่อนเดี๋ยวเอาผ้าขึ้นห่มพระธาตุแล้วเราจะไม่มีชื่อนะคะคุณกำมลมาศนะคะคุณกำมลมาศ101 100 บาทเอาคุณแม่จ๋าคุณแม่เคนศรีวิชัยโยแม่เคนศรีวิชัยโยมาเอาบัตรประจำชนเด้อแม่เคนศรีวิชัยโยมาเอาบัตรประชาชนคุณแม่จ๋าเอาบัตรไอ้เพื่อนเขียนแล้วลืมเอานะคะมาเอานะจ๊ะรีบเลยคันเฮ็ดบัตรไม่นี่ยากเด้คุณแม่สิได้ไปพบนายทะเบียนดิเนี่ยอันนี้ค่ะคุณแม่สำลีนะคะพิมพ์มูลนะคะพร้อมครอบครัวจังหวัด101 100 บาทนะคะคุณพ่อแสงอาทิตย์คุณนีลักษณ์นะคะรัตนวงศ์จังหวัด101 100 บาทนะคะคุณแม่พันธุ์ไทยแท้นะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อย่างนี้ฟินแก้วปิ่นแก้วว่ะ
คุณแม่ปิ่นแก้วปิ่นอำคาจังหวัด101 100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บัวทองภูลศรีนะคะจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับพ่อสงขลารัตนวงศ์นะคะจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณสมบัตินะคะคุณสุภาพรนะคะแสงจันดาจากจังหวัด101 100 บาทนะคะแม่นารีนะคะแสนจันดาจังหวัด101 100 บาทนะคะพ่อพายุแสงจันดาจังหวัด101อีก100 บาทคุณแม่เคนศรีวิชัยโยกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะแม่บุญมานามสกุล แม่บุญมากองศรีนนท์นะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะอาสาทุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมทำบุญในมื้อนี้เด้อขอให้คุณพ่อคุณแม่เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขเจริญในหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายไม่ว่าทำอะไรคำว่าต่ำกว่าคนคำว่าจนกว่าใครอย่าได้มีเด้อกินก็อย่าได้บกจกก็อย่าได้ลงอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างสาพระกำลังสมบุญกว่าเก่านะคะอมอุอะมูมามูนมาศรัทธาสุติพระวันตุเตสาธุคุณแม่หวางบ่เนี่ยคุณแม่หวางจ้างวันเลยอีก100 บาทสาธุแม่บอกซื้อเลยจ้าสิได้เฝ้าไปเขียนซื้อใส่ผ่าตรงนั้นเด้อมาใหม่นะจ้าเดี๋ยวไม่ทันนะคะคุณแม่ค่ะเหลือเวลาอีกไม่เกิน15 นาทีนะคะคุณแม่รีบเร่งเร็วไวสายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครนะคะถ้าถึงกำหนดแล้วนะคะพิธีการทางพุทธศาสนารายการตรงนี้นะคะเราจะยุติให้ทำแม่เขียนซื้อเลยจ้ะเอานายทะเบียนคอยไปใส่เบิร์ดแล้ววันเนี่ยมาทำไมเอามามาเด้อดีเจน้องธรรมะขออนุโมทนาบุญกับแม่วงเดือนเชตะวันนะคะทำบุญมาอีก200 บาทนะคะอันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่สมบัตินะคะสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมควรจากอุดรธานี100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จันนะคะโสระโพอุดรธานีอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่วิสาขายินดีสารคาม100 บาทเจ้าค่ะมุยจักเถื่อของบ่มุยจักเถื่อนั่งกินเพลินแล้วไปตีคล้องเลยหุยตอนนี้ก็ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อเจ้าค่ะผู้ข่าวสิไปทำหน้าที่วัดไซทองจังหวัดขอนแก่นตอนนี้กำลังฉลองอุโบสถตัดหวายลูกนิมิตเป็นวันที่4นะคะขอสาธุไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะหุยสาธุว่าไปเอาไม่ลงมานั่งตรงนี้อย่าแม่ครูหญิงมาตรงนี้เร็วนั่งเขียนด้วยตรงนี้อาจจะมาว่าก่อนมีเวลาทำบุญเขียนชื่อเพราะว่า5 โมงเอาชุดใหญ่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต่อเวลาได้ป่ะเจ้าหน้าที่เตรียมเด้อท่านประธานอาจารย์ต้นอาจารย์สรายุทธจากอู่ทองชลบุรีกำลังเดินทางมาถึงไหนเนาะอาจารย์เช็คให้หน่อยได้มาถึงใกล้หรือยังท่านบอกอีก30 นาทีเพราะว่าเขาบอกว่า4 โมงครึ่งขอเวลาเพิ่นบอกสัก5 โมงได้ไหมโยมจะรีบไปอาบน้ำหรือจะไปไหนไปงานเนาะญาติโยมก็ดีเจโจ๊ไปแล้วไป18 ถึง 22บ้างไปเด้อวางศิลาฤกษ์บัวสดวางศิลาฤกษ์มหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามวันแรกปฏิบัติธรรมแม่ลุงแม่ผู้หญิงวันนี้มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่อ่านได้คุณครูอ่านเป็นไหม
อย่างเนี้ยอ่านเป็นไหมไม่เป็นมาเร็วๆมีเวลาวันเดียวเราลบวันเดียวเสร็จพรุ่งนี้7 โมงกลับบ้านแล้วนอนสัก8 วันก็ได้ไม่ห่วงกินห่วงนอนไม่ได้หรอกงานวันเดียวสงคราม9 ทัพวันนี้ลบแล้วจบเลยนะกลับเลยทีมงานร่วมทีมงานชมรมร่วมชมรมกู้ภัยเด้อตรงนี้เด็กไม่มีเด็กหายไปแล้ว3 คนกลับบ้านหัวหน้าบอกหัวหน้าเอาคนมาส่งมาดูได้ตอนนี้มีเงินอยู่ 5,000แล้วขาดอยู่อีก15,000เครื่องปั่นไฟเครื่องเรือเนี่ยเครื่องเรือยอมขาดอยู่เห็นเด็กนับว่าได้อาจารย์ซื้อเครื่องเรือได้ช่วยกันได้ชมรมกู้ภัยนาดูนชมรมกู้ภัยนาดูนชมรมกู้ภัยนาดูน เด็กมันบอกนับได้ไปไหนปัจจัยไปไหนเนาะอยู่นี่วะเด็กมันนับได้ สั่งคุณครูสั่งทางนู้นมาคนหนึ่งเดี๋ยวเงินหายก็หมดแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มต้นมาได้ 5,000 บาทแล้วเหลืออีก15,000จะได้เครื่องละมามีเวลาวันนี้วันเดียวนะไม่ใช่งาน9 วันนะไม่ได้งาน9 คืน 9 คืนเด้อวันเดียวรีบห่มผ้านะจังหวัดเลยดึงยืดผ้าออกยืดผ้าเอาขันออกดึงมาเหลือเวลาอีก20 นาทีนะจ๊ะห่มผ้าพระธาตุนาดูนห่มผ้าพระธาตุนาดูนห่มหรือยังพ่อห่มหรือยังเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปชุดใหญ่เลยถวายกองทุนปฏิบัติธรรมค่ำคืนนี้ 5,000 บาทตีกองทุนวัดอาจารย์อะไรอาจารย์ชลัดเนาะอาจารย์ตีกองทุนดีก่อนก่อนทุนอาจารย์ชลัดอะไรสุจิตโตวัดถ้ำแฝดพร้อมศิษยานุศิษย์กองทุนละ 5,000 บาทกองทุนละ 5,000 บาทกองทุนครับ4 กองทุนอะไรบ้าง4 กองทุนเนาะใส่นี่เลยสาธุเอาตีอาจารย์ชนะรวมแล้ว 5,000 บาทตีของหน่อยแล้วสาธุมาอีกยังไม่พอเอาอะไรทีมละ4 กองทุนอาจารย์ชนะ4 กองทุนอีก 5,000 บาท 10,000 บาทละสาธุเหมือนกันเนาะทีมงานอาจารย์ชนะอีก 5,000 บาทสาธุนั่งเฉยช่วยกันมาหากินนะโยมกองทุนใส่เลยใส่ปึ๊บกองทุนรวมละ 20,000 บาทสาธุนี่แล้วถวายผ้ากันเทศถวายทำบุญผ้าป่าร่วมกันโยมทอดผ้าป่าถวายพระธาตุนาดูนร่วมกันเนี่ยใส่ตู้แล้วก็ยังมีถวายกันเทศยังมีค่าจอหนังน้อยเนี่ยยอม3 จอ 20,000 บาท3 จอแล้วก็มีเครื่องเสียงเครื่องไฟที่สัญญาณดังๆเนี่ยเครื่องเสียงเครื่องไฟของวัดป่าโนนแดงแสงสว่างประมาณ 20,000 กว่าบาทนะแล้วยังมีค่าน้ำดื่มน้ำฉันน้ำร้อนน้ำชาไอ้ที่น้ำดื่มน้ำแข็งต่างๆเอามาก่อนแล้วก็ต้องจ่ายอีกประมาณ 20,000 บาทแล้วก็บูชาตอนนี้เราบูชาผ้าองค์พระธาตุนาดูนเนี่ยผ้ามายมบูชาผ้ามาประมาณ 6,000 บาทเรารวบรวมปัจจัยนี้ถวายรวมกับอันเนี้ยจะเป็นทัพป่าถวายหลวงพ่อวันพรุ่งนี้จะได้กี่บาทเนาะเนี่ยตั้งงบไป 50,000 บาทส่วนโยมบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาผ้าไตรไปเข้าถ้ำไปบูชาวัตถุมงคลอันนี้เรื่องของโยมแต่กองทุนเราเนี่ยคือมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เราจะสนับสนุนซื้อเครื่องปั่นไฟซื้อเครื่องไม่ใช่ปั่นไฟเครื่องปั่นเรือเครื่องเรือเป็นเครื่องบิ๊ก
เป็นเครื่องบิ๊กอาจารย์ดูเลยนะเครื่องบิ๊กเครื่องบิ๊กสมัยใหม่มันสตาร์ทมือได้ดึงแขนได้ประมาณ15แรง 20,000 บาทตอนนี้มีเงินอยู่ 5,000 บาท5,000 บาท 5,000 บาท 5,000 กว่าละเด็กๆกู้ภัยไปไหนเนาะมานี่คนหนึ่งเอาคนเดียวพอละหรือเอาผู้ชายมาก็ได้เผื่อโยมว่าทำบุญก็ได้เขียนชื่อโยมเป็นบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยเขาช่วยเรามาแล้วก็เอาไปติดไว้ที่ศูนย์เราเอาคนเดียวพอละอื่นๆไปดูเรื่องรถเรื่องเรือเรื่องครูบาอาจารย์มาเด็กน้อยเขากลับไปคุณแม่จากกาญจนบุรีทำบุญยังเนาะซื้อเรือเด้อซื้อเครื่องเรือตอนนี้เรามีเรือแล้วแต่ไม่มีเครื่องเนี่ยเขามาช่วยงานเรา3 วันละ5 บาท 10 บาท 100 บาทช่วยกันอาจารย์สอนเพชรช่วยมา500 บาทอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ 1,000 บาทพระครูดม 2,000 บาทสาธุสาธุช่วยกันซื้อเครื่องเรือเครื่องบิ๊กเป็นเครื่องบิ๊กนะนี่ใส่นี่เป็นเครื่องบิ๊กเพราะว่ามันจะแรงแล้วก็ทนทานเพราะว่าเราคนละ100 บาทป่อนคนละ100 บาท100 บาทเด้อกาญจนบุรีก็มาป่อนให้กองทุนหน่อยลูกหลานช่วยไม่ใช่ช่วยเฉพาะอำเภอนาดูนนะไปทุกที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ไปแถวสุรินทร์แถว101ไปหมดช่วยทีมงานนี้กำลังรวบรวมเป็นกำลังเข้มแข็งอยู่ กำลังเข้มแข็งอยู่ช่วยครูบาอาจารย์ช่วยงานก็ถือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าให้คะแนนอยู่โอ้ดีคนหนุ่มไฟแรงธรรมทิโนจากมหาสารคามเมืองกัตตกีฬาสาธุเดี๋ยวนี้มีเมื่อแม่ทัพนั้นตายไปแล้วเอาแม่ทัพใหม่มาจัดการบริหารนำพาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเดี๋ยวคืนนี้เพิ่นจะได้แต่บรรยายธรรมอาจจะคู่กัน2 องค์กับไอ้ยันสายยัน101เนาะคุณแม่สนับสนุนลูกหลานไอ้กู้ภัยเด้อ10 บาท 20 บาท 100 บาท20,000 บาทตอนนี้ได้ 5,000 กว่าแล้ว 5,500 แล้วอีกนิดหนึ่งมาลุกมาได้เขาเขียนชื่อเนี่ยลุกมาแม่นงแม่นงเอารายชื่อเรามาหรือยังเอาอ่านช่วยกันอ่าน2 คนก็ได้ช่วยกันนี่อ่านซ้ำอ่านใหม่ค่ะยูเตก้าเนี่ยอ่านใหม่ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่ทองจันทร์พักดีโชตจังหวัด101 100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญปันศรียศนะคะจังหวัดมหาสารคาม100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณกนกวันค่ะอันทปัญญาค่ะลากาหรือว่าวสันค่ะหรือว่าแม่สมหมายบุญเลิศเนาะค่ะนะคนละ100ค่ะก็รวมแล้วเป็น200 บาทจากมหาสารคามเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่กัญชพรค่ะศาสตร์บุรศิลป์เนาะค่ะเนาะจากมหาสารคาม300 บาทค่ะจากคุณแม่ฉลวยค่ะวงสุวรรณมหาสารคามเนาะค่ะเนาะ210 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ภาวินีอุบลศักดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ค่ะกับแม่นางเสงพักดีโชตค่ะจากจังหวัด101เนาะค่ะเนาะ120 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณสุพินค่ะสุพินเนาะค่ะเนาะสุทินพลพันธ์จากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะแม่พรสวรรค์ค่ะเรืองสุเวชค่ะพร้อมครอบครัวค่ะมาจากจังหวัด101เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอันนี้ก็น่าสิเป็นเนาะค่ะบ่ได้ลงจำนวนนะคะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่
นัทปัญญาค่ะปัญญาพินค่ะ50 บาทจากมหาสารคามนัทดาวสันค่ะนัทดาปัญญาพิมพ์จากจังหวัดมหาสารคามค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับแม่บางออนค่ะเผ่าเพ่งค่ะจังหวัด101เนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาสาธุบุญน้ำค่ะมีเหี่ยอนุโมทนาบุญกันโตเนาะค่ะบอกกระดาษเปล่าคุณแม่ทองม้วนค่ะคุณแม่ทองม้วนเสนาลาค่ะเหลือเวลาอาสิหามุ่งแล้วว่าสันเหลือเวลาบ่หลายค่ะอีก10 นาที อีก11 นาทีค่ะผู้ใดสิเฮ็ดบุญกับฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิเฮ็ดบุญบอกว่าอยากเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันกับฟ้าวมาเหลือเวลาอีกแค่11 นาทีคุณแม่ทองม้วนอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองม้วนเสนาลาค่ะจากจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญต่อกับคุณแม่ละไมฤทธิเดชค่ะพร้อมครอบครัวจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณพ่อบุญตา15,000 วงกับคุณแม่ทองม้วนเสนามัสีกับเสามัสีเนาะค่ะเนาะจากคุณแม่มะนีปิ่นอัมคากับคุณแม่บรรดา10,000 วงค่ะจากคุณแม่อันนี้อย่างเนาะค่ะเนี่ยค่ะคุณแม่อย่างเนาะค่ะเนี่ยค่ะรวมแล้วค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่เปลียวคุณแม่ปรียาค่ะคุณแม่ปรียาภูมิมีภาพพร้อมครอบครัวเนาะค่ะ100 บาทจากจังหวัด101เนาะค่ะบริษัทเสวชัดทานจำกัดนะคะเมนโบค่ะเสวชัดค่ะเสวตชัดทานจำกัดค่ะบริษัทรถบัสกรุงเทพมหานครอนุโมทนาชเวตชัดบ่สเวตฉัตรค่ะสเวตฉัตรสเวตฉัตรค่ะอันนี้จำกัดเนาะค่ะเนาะบริษัทรถวัดค่ะอันนี้กรุงเทพมหานครครูเก่าครูใหม่ค่ะถามกันเนาะค่ะครูภาษาทางคุณแม่สวยค่ะสตังคุณแม่สวยสตังเนาะค่ะอันมีแต่คณะคุณครูอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะสำหรับเนาะค่ะพ่อแม่ที่จะทำที่มาร่วมกันทำบุญในร่วมชาติกันในครั้งนี้เนาะค่ะเป็นบุญมหากุศลค่ะเป็นบุญค่ะเป็นบุญที่เป็นธรรมสัญจรในการถวายเนาะค่ะเนาะสวดมนต์ถวายเนาะค่ะเนาะทำบุญใหญ่กันเนาะค่ะอนุโมทนาทุกบุญค่ะทุกอำเภอทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอีสานใต้บวาสิเป็นห้างเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดกาฬสินธุ์น้องบัวลำพูขอนแก่นมหาสารคามค่ะหรือว่าสิเป็นทางจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องปองป่ายตุ้มหุ่มกันดีอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเพราะว่าแมนสีท่วมและแรงขาดแวงกะบ่ได้สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเนาะเป็นริมสลักใจให้คงทีสามัคคีกันไว้บ่ไล่ถิ่มหีดคองพุ่นบ้านพี่บ้านน้องได้โป่งดองหักแกนย่ามมีบุญแคนยังได้เอิ้นดอกใส่กันก็ขออนุโมทนาทุกบุญเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบุญห่มผ้าพระธาตุเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่10 นาทีเหลือเวลาอีกแค่10 นาทีสำนันค่ะผู้ใดบ่ท่านได้เขียนซื้อลูกซื้อหลานพี่น้องปงปายพ่อแม่อย่าทำก็ฟ้าวมาเขียนเด้อค่ะเพราะจักหน่อยสิได้เอาขึ้นห่มพระบรมธาตุเนาะค่ะเนาะในขณะนี้ค่ะผู้ใดอยากทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ค่ะก็ฟ้าวเด้อค่ะเด้อเหลือเวลาอีกแค่10 นาทีเท่านั้นค่ะเหลือเวลาแค่10 นาทีเพราะว่าพอขึ้นแล้วเฮาสิเบิดโอกาสเด้อค่ะพอได้ยินแววๆมาปีหน้าอาจจะไม่มีการจัดที่นี่นะคะอาจจะลงไปที่อื่นค่ะอาจจะไปที่อื่นนะคะฉะนั้นค่ะผู้ใดอยากเทศนะคะมาทำบุญน้ำกันมาถวายนะคะมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสัญจร
ครั้งยิ่งใหญ่เนาะค่ะคน2-3 พันคนเป็นมหากรรมเลยก็ว่าได้ผมบอกว่าสงคราม9 ทัพแต่เราไม่ได้เข้าไปในเขตของสงครามเราถือว่าเป็นกองทัพธรรมเนาะค่ะเป็นกองทัพธรรมซึ่งเฮาบ่ได้ไปเดินทุดงทั้งใดหรอกแต่ว่าเรานั่งอยู่กับที่ปฏิบัติธรรมฟังสวดมนต์สวัสดีค่ะแม่โอทางบ้านหนองนกเจ้าค่ะFC พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ปราดนรงค์ฤทธิ์ลักขิตธรรมุนคโนที่วัดเพิ่นตั้งอกตั้งใจมากอนุโมทนาบุญนำทำบุญห่มผ้าพระบรมธาตุค่ะอันนี้พระแม่อรพินปลัดนูพร้อมครอบครัว200 บาทค่ะแม่น้องนั่งน้องนกเจ้าทางจังหวัดเลยแม่ประเพียงจันทิล่าเนาะค่ะพร้อมครอบครัวทางจังหวัดเลยหรือว่าแม่โอทางน้องนกเจ้าอันนี้ทำบุญห่มผ้าเนาะค่ะเอาปัจจัยออกเลยค่ะเอาซองก็ได้ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะค่ะอันจากหน่อยก็สิได้ยุติการอันนี้เนาะค่ะเนาะฉะนั้นค่ะผู้ใดฟ้าวก็ฟ้าวมาเด้อค่ะฟ้าวมาทำบุญนำกันพอเดี๋ยวจะเข้าเขตของการทำพิธีกรรมแล้วการทำบุญก็อาจจะอยู่พ่อแม่ญาติธรรมฟ้าวอยู่คำมาเข้าทีเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถึงเวลาแล้วเราจะห่มผ้าพระธาตุจับผ้าพระธาตุนำกันเนาะค่ะเพราะว่าจะเริ่มห่มผ้าประทานแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าได้เวลาแล้วเพิ่นมาแจ้งครูบาอาจารย์ขอเชิญค่ะขอเอาชักชวนอวนเอิญพ่อแม่พี่น้องปองปายของเฮาเข้ามาในสถานลานธรรมตรงนี้เนาะค่ะเนาะอีพอเอิญเลยจ้ะค่ะค่ะในค่ะถ้าสั่นเฮาซอยกันสวดมนต์ในช่วงที่เพิ่นห่มผ้าพอทุกเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเตรียมพร้อมแล้วให้เฮาเจ้าข่อยพร้อมหรือยังโนค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นพร้อมแล้วเด้ค่ะขึ้นมาแล้วค่ะพระอาจารย์ต้นมาแล้วค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้วสวัสดีค่ะมาจากสุพรรณแล้วมาถึงแล้วนะคะฉะนั้นที่ครบแล้วค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาญาติธรรมมาหอดแล้วฉะนั้นถึงเวลาจะได้ห่มผ้ากันแล้วนะคะเอาเลยค่ะค่ะเพราะว่าถ้าเกินเวลาจะล่วงเวลาเดี๋ยวจ่ายล่วงเวลาให้เจ้าหน้าที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็มาแล้วไม่มีเวลาแล้วเอาไว้รอบหลังแล้วก็ปีหน้ากันเพราะมันเลยเวลา5 โมงแล้วครับเอาเจ้าหน้าที่มาแล้วมาพับผ้าเด้อผ้ามัน8 เมตรพับให้เหลือ4 เมตรขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าหน้าที่ของกองทุนพระบรมธาตุอดุลวิทยวัฒน์ชวนเพื่อนมาดูผ้าด้วยคือกรณีที่เราจะเวียนผ้ารอบองค์พระบรมธาตุอดุลเผอิญว่าผ้าของเราเนี่ยมันหน้ากว้าง9 เมตรความยาวก็ประมาณ38 เมตรแต่ถ้าหากว่าเราขยายออกทั้ง9 เมตรแล้วทางเดินมันจะไม่พอใช้วิธีพับครึ่งเนาะใช้วิธีพับครึ่งนรงค์ชัยช่วยวิทยวัฒน์ด้วยพับครึ่งพับครึ่งส่วนหนึ่งก็เข้าไปจับเลยครับมันจะง่ายขึ้นเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนญาติธรรมทุกท่านที่มีความสะดวกอยากจะเวียนผ้ารอบองค์พระบรมธาตุอดุลเรียนเชิญเลยนะครับพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่เราพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยใช้วิธีพับครึ่งความยาวประมาณ38 เมตรนะครับผ้าผืนนี้ผู้ชายผมจะชายมาขึงผ้าก่อนแล้วผู้หญิงมาซ้อนขึ้นเลยเราจะขึ้นฝั่งทางทิศเหนือเราจะขึ้นฝั่งทางทิศเหนือพับครึ่งนะครับกู้ภัยดูด้วยผ้ามันจะม้วนมันจะเป็นเกลียวเด้ค่อยขยายออกส่วนหนึ่งก็ยกโต๊ะเข้าชิดผนังองค์พระธาตุเลยโต๊ะที่วางเพื่อเราจะได้พื้นที่กว้างขึ้นจริงๆแล้วถ้าเราคลี่ออกนี่มันจะหน้ากว้างประมาณ9 เมตรนะครับความยาวของผ้านี้ประมาณ38 เมตรอาจจะรองรับสายศรัทธาของพี่น้องไม่พอเลยเอาผ้าบังเอาผ้าเทินหัวเลยมาคนนี้มันผ้าขยายออกได้อีกนิดหนึ่งนะครับเอา
เอาตามพื้นสนามหญ้าเทียมเลยก็ได้ นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับพระคุณเจ้าพระครูที่มาร่วมงานวันนี้ห่มบุญห่มอุ่นมาเร็วใครห่มผ้าปีนี้แต่แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทั้งปีทั้ง69ห่มอบอุ่นอาจารย์นรงค์ฤทธิ์มาใครไลฟ์สดไลฟ์เลยมีกล้องแล้วไม่ลอยกล้อง OB เตรียมเด้อ OB ที่เป็นแบบเข้าไปอยู่ใต้ผ้าได้นะครับเข้าไปอยู่ใต้ผ้าได้เดินหน้าหน่อยเดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวค่อยขยับแล้วจะมีวิธีตั้งนะโม3จบกล่าวคำอธิษฐานอันนี้มนต์พระครูมาแล้วพระครูอารีป่ะบูรพาธรรมบัณฑิตอาจารย์วงเรียกว่าอาจารย์พระครูอารีครับกราบนิมนต์คณะสงฆ์เดินหัวขบวนได้เลยนะครับเดินมาก่อนแล้วค่อยอธิษฐานคณะสงฆ์ให้เดินหัวขบวนหน้าขบวนได้เลยถ้าใครสายศีลถ้าผ้าไม่พอก็จับเสื้อกันเด้อต่อแถวละ8แม่เอาแถวละ8คนสวยงามจะเอาให้ต่อตัวนี้หน้าไปพูดไปเรื่อยก่อนเด้อโยมขยับมาเรื่อยนะแล้วก็เข้าตรงกลางได้คณะสงฆ์นิมนต์เดินหน้าได้เลยนะครับเดินหน้าขบวนได้เดี๋ยวถึงจุดนี้แล้วจะให้ท่านหลวงพ่อพระครูดมวรานุวัฒน์ท่านได้พาอธิษฐานในขณะที่เดินก็สวดบทสรรเสริญพุทธคุณอิติปิโสไปด้วยนะครับถือผ้าก่อนโยมสวดได้ก็สวดตามไปเลยคุณโยมนำเลยตั้งนะโม3จบก่อนคุณโยมนำเลยคุณโยมเจ้าหน้าที่เราไม่ถึงแล้วไม่สัญญาณหายละคุณโยมว่าเลยคุณโยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะโตภะคะวะตาธัมโมสันทิโกหากาลิโกเฮหิปัสสิโกโหปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยมเฮติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช
ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์ญาติโยมต่อขบวนนะข้างหลังต่อเดินต่อเดินต่อสามเณรมาแล้วสามเณรมาอาลามมงคลแล้วสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมนิมนต์มาเลยนิมนต์พระเรามาให้เป็นพลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพพุทโธภะคะวะ เสียดายไม่มีสายสิญจน์ ปิโสภะคะวา แตะจับมาร่วมกันอาจารย์สุพจน์มาสุขไปลูกหลานเนี่ยหน่อเนื้อพุทธังกูลอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธา แม่หญิงเอาไม้ช่วยกันแม่หญิงไม้ตัวเหลืองไม้สายไม้ลอยช่วยกันไม้มีเนี่ยไม้นี่บังอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนช่วยกันพงรักช่วยกันโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ
ติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยนิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบที่สองต่อไปรอบที่สาม เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเยสัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญจาริการานิโยอนุตตรังพุญญาเกตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยหัญชาลิการานิโยอนุตตรังพุญญาเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตส
สาวกสังโฆอายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติธังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคลาเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยหันจาริการณิโยหานุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆขึ้นแล้วตีคล้องเลยนะตีคล้องตีคล้องใครอยู่ใกล้ระฆังตีระฆังใครอยู่คล้องใกล้ตีคล้องโยโยม ยาปฏิปัน ทิศตะวันออกที่ว่าตีคล้องลมตีจะแบบผ้าจะขึ้นถึงยอด สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิหัตถาปุริสาปุคลาเกสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทา พระคุณเจ้าขึ้นข้างบนเลยนะ อัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูหานุตตโรปุริสธรรมราธิสาธาเทวามนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะธัมโม สันทิทิโกอากา เดี๋ยวจับผ้าไว้นะฮะแล้วหันหน้าหาองค์พระธาตุนะฮะ จับมา อาจารย์ตังเวทิตาโพวินโยเนติอิติปิโส จบแล้วจบแล้ว จบ เดี๋ยว แล้ ก็ ว ไอฐานแล้วไอฐานคุณโยมนำเลยโยมฐาน แล้วจับผ้าแล้วหันหน้าหาองค์พระบรมธาตุนะฮะตามจิตใจให้เป็นสมาธิ เพื่อให้พลังบุญของเราได้ร่วมกัน เดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอกำลังจะนำพวกเราทำสมาธิก่อนญาติโยมอธิษฐานสุวรรณตาสุทันฐานังเกิดชาติไหนก็มีผ้าห่มเกิดชาติไหนก็ผิวพรรณสวยงามเกิดชาติไหนก็ขอให้รูปสวยรวยทรัพย์นับวิชาปัญญาดีสาธุ ว่าตามนะ ว่าตาม พุทธบูชา พุทธบูชาม หาเตชะวันโต มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา ธรรมบูชา มหาปัญโย มหาปัญโย สังฆบูชา สังฆบูชา มหาโพควโห มหาโพคะมโหเนี่ย ติโรกนาถัง กิโลกานาถัง อภิปูชยามะ อภิปูชยามะ อติเตกีระ อาติเตติระ จัมปาสีนคเร จำปาสีนคเร สัมมาสัมพุทธะ สัมมาสัมพุทธะ สาลีลิกธาตุ สารีริกธาตุ นาตุนะนามัง นาตุนะนามัง นัคราฐาเนวะ นัคราธาเนวะ มหาสารคามัง มหาสารคามัง นัคระสีมัง อาจละสีมัง ปัจจุปันนันจะ ปัจจุบันนันจา ศิลสานมามะ ศิรสานมามะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมนมัสการ ขอนอบน้อมนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเล่ากันว่า เรื่องเล่ากันว่า ประดิษฐานอยู่ ประดิษฐานอยู่ ณนครจำปาสี ณนครจำปาสี ในปางอดีต ในปรางอดีต แล้วกลับกลายมาเป็นที่ตั้ง แล้วกลับกลายมาเป็นที่ตั้ง เมืองนาดูน เมืองนาดูน เขตจังหวัดมหาสารคาม เขตจังหวัดมหาสารคาม ในปัจจุบัน ในปัจจุบัน ด้วยเสียงก้าว ด้วยเสียงกล่าว ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย พระห่ม ผ้าห่ม อันปราณีตผืนนี้ อันปราณีตผืนนี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมธาตุนาดูล พระบรมธาตุนาดูล ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งการถวายผ้านี้ แห่งการถวายผ้านี้ จงเป็นภารวะปัจจัย จงเป็นภารวะปัจจัย หนุนส่ง หนุนส่ง ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญ ด้วยอนุภาพ ด้วยอานุภาพ แห่งการถวายผ้านี้ แห่งการถวายผ้านี้ จงดลบันดาล จงดลบันดาล ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย พบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความสุขความเจริญ ขอบุญกุศลส่วนนี้ ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงเป็นเกราะแก้วกำแพงทอง จงเป็นเกราะแก้วกำแพงทอง ป้องกันอันตราย ป้องกันอันตราย สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มาเบียดเบียน อย่าได้มาเบียดเบียน อย่าได้มาทำร้าย อย่าได้มาทำร้าย ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งบุญกุศล แห่งบุญกุศล ที่พวกข้าพเจ้า ที่พวกข้าพเจ้า ได้ทำการบูชาแล้ว ได้ทำการบูชาแล้ว ขออำนาจ ขออำนาจ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระสังฆเจ้า เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นาคคุดมนุษย์คนทัน นาคพุทธมนุษย์คนทัน บารมีธรรมทั้งหลาย บารมีธรรมทั้งหลาย ขอจงได้หนุนส่ง ขอจงได้หนุนส่ง ให้ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้า มีความสุข มีความสุข ทั้งกายและใจ ทั้งกายและใจ ทำการสิ่งใด ทำการสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้น ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 เป็นที่รักใคร่ เป็นที่รักใคร่ ของมนุษย์ ของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย และเทวดาทั้งหลาย ทุกการ ทุกการ ทุกเมื่อ ทุกเมื่อ ด้วยเถิด ด้วยเถิด สาธุ สาธุ หุยติ สาธุชัยยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนัน ทิวัตโน เอวังตะวังวิชัยโยนโหหิชยันสุชยมังคะเลนอปารา จิตตปันลัง เกเสนเสปัทาวิโปคะเลนอภิเศษเกณสัพพพุทธานัง อาคา ปันโตปันโมทา
ติตุนาคาตังสุมังคลังสุปาพาตังสุโหติตังสุขันโนสุมโหตจักสุเกตังพรหมจารีสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกรรมังปณิทินเตปะทาคินาปะทาคินานิกาตวานัลลพันตเทปะทาคิเน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุเข้าที่โยมนะเข้าห้องน้ำแล้วโยมแล้วเราจะได้กิจกรรมพิเศษ5 โมง 6 โมงตรงยืนตรงเคารพธงชาติและเพลงชาติไทยแล้วก็สรรเสริญพระบารมีให้กับในหลวงรัชกาลที่10พระราชินีแล้วก็ยืนไว้อาลัยให้กับทหารกล้า42 นายเราจะเปิดเพลงคนดีไม่มีวันตายเสร็จแล้วเรานั่งลงแล้วก็นั่งสมาธิส่งกระแสจิตถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระพันปีหลวงเราจะเปิดเพลงส่งนางฟ้าสวรรค์ของน่าจะเป็นเบิร์ดธงชัยหรือเปล่านางฟ้าไปสวรรค์เจ้าที่ลองคลิกดูนะ พอเพลงเสร็จจบแล้วเราก็กราบลงแล้วก็กล่าวคำว่าขอพระองค์จงเสด็จสู่สวรรค์ชั้นคาลัยอย่างที่เราเคยอ่านเคยพูดเคยจากันกราบลง กราบลงครั้งเดียวเสร็จแล้วก็6 โมงพอเสร็จแล้วก็เข้าสู่บรรยากาศกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าน้ำเพอเข้าที่เราก็จะกราบพระสมาทานศีลรับศีลกันแล้วก็เปิดงานแล้วก็มีการสวดมนต์สวดพระปริตรโยมไหว้พระสวดมนต์ยโสภาวานสั้นแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์สวดพระปริตรสวดพระปริตรสวดได้อยู่ในตอนนี้เราใช้สมาร์ทโฟนเป็นใช่ไหมเนื้อมันอยู่ในสมาร์ทโฟนทั้งหมดพระธรรมจักรพระปาริตรพระธรรมนิยามพระอภิธรรมอยู่ในสมาร์ทโฟนหมดเลยถ้าเราใช้เป็นนะสังเกตไหมเห็นพระสมัยใหม่มาทุกหนุ่มๆเวลาก็สวดมนต์น่ะเขาจะเอาโทรศัพท์วางแล้วก็สวดมนต์มาไม่มีหลงให้สวดปากเปล่าไม่ได้หรอกต้องฝึกไว้ยอมต้องฝึกไว้เอายอมเข้าที่เด้อจัดแถวให้สวยงามตอนนี้ใครอยากทำบุญทำก่อนรุ่งเด้อเข้าที่เด้อทำบุญก่อนมีเวลาอยู่ประมาณสัก30 นาที30 นาทีร่วมบุญกันเดี๋ยวถึงเวลาจะได้เข้าที่สิ่งสำคัญให้เกียรติอาจารย์ตอนนี้ป่ะตอนนี้ใครจะทำบุญเด้อญาติโยมร่วมบุญเด้อถวายการเทศถวายวันนี้เราจะทำผ้าป่าถวายผ้าป่าร่วมกันถวายผ้าป่าร่วมทีมงานเราเป็นยังไงเหมือนเนาะทีมงานถวายผ้าป่าเนี่ยถวายผ้าป่าขอชื่อก่อนจะอ่านชื่อขอบอกชื่อก่อนแม่ใครละเนาะอู่ทองอู่ทองมีหาโต๊ะนั่งแถวนี้เดี๋ยวทักคู่รวมกลุ่มเนาะอู่ทองสุพรรณบุรีมาแล้ว
เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ละช่วงตรงป้ายก็ได้เขียนญาติโยมมาร่วมบุญเด้อร่วมบุญกันเด้อร่วมบุญกัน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 แล้วก็ฟืนไฟเปิดตอนนี้ 17:28 นาทียังเหลือเวลาอยู่ประมาณ30 นาทีให้โยมร่วมบุญนะโยมนะรายชื่อรายนามอยากจะทำบุญกับเครื่องเรือเครื่องเรือได้เท่าไหร่แล้วลูกนับด้วยแล้วก็เช็คมามันก็ต่อยอดไปเรื่อยตอนนี้โต๊ะตรงนี้คือ DDTV ใครร่วมบุญกับอาจารย์พระครูประหลัดนรงค์นิตุภกิจโต DDTV ยอม DDTV ได้พัดได้เสื้อจากทีมงานสภาพุทธบริษัทจิตอาสาภาคประชาสังคมมีพัดกี่อันโยมมีพัดด้วยมาเข้าช่วงนี้เลยเนาะเข้าช่วงนี้เลยผมว่าถ้านั่นคือช่วงอาจารย์บรรยายน่ะเราเอาทีมงานไปตั้งตรงนั้นมันจะผ่านกล้องเลยดูกล้องต่างๆยกโต๊ะตรงนี้ก็เราเอาร่วมบุญกันนี้ก่อนร่วมบุญเอาอ่านรายชื่อเลยลูกอ่านรายชื่อเลยรายชื่อขอรายชื่อเลยอ่านลูกไม่ค่ะกราบขอโอกาสก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับพ่อแม่ญาติธรรมผู้ที่เพิ่นมาร่วมทำบุญน้ำกันอนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่ใจดีเฉชัยอันนี้ก็อยู่กับคุณแม่ค่ะกับคุณแม่คำกงหนูพักดีค่ะ100 บาทเนาะค่ะคุณแม่ใจดีเฉชัยค่ะอันนี้ของมาจากทางใดเนาะคะมาจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ100 บาทค่ะคุณแม่คำโกงหนูพักดีจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ100 บาทคุณแม่สำรวมค่ะน้ำย้อยเนาะค่ะเนาะจากกาฬสินธุ์น้ำกันเนาะค่ะ60 บาทค่ะคุณแม่เพ็ญศรีค่ะคุณแม่เพ็ญศรีเนาะค่ะเนาะจากมหาสารคามอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่สังวานจอมทองเนาะค่ะมาจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทค่ะคุณแม่อุษาโพสีค่ะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองย้อยจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่หนูพิมพ์ใหญ่ล้ำค่ะจากจังหวัด101เนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับค่ะคุณแม่คำแปลงขอชากุลพร้อมครอบครัวทางหนองบัวลำพูทางหนองบัวลำพูคุณแม่คำแปลงอนุโมทนาบุญนำพร้อมครอบครัวค่ะ100 บาทเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณพ่อบุญตาหมื่นหาวงกับคุณแม่ทองม้วนเสามาสีจากคุณแม่มณีปิ่นอำคาอนุโมทนากับคุณแม่บรรดาหมื่นทวงจากคุณแม่สวยสะตังรวมกันแล้วก็200 บาทพร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนโฮมกันมาเนาะค่ะผู้อยู่บ้านก็ฝากมานำอนุโมทนาบุญนำกับคุณเวค่ะกับคุณเมวัดถ้ำแปลกบัดถ้ำแฝกจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันมา300 บาทอนุโมทนาบุญนำกญาติธรรมทางจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะใส่ซองแล้วเขียนใส่ซองเลยเขียนใส่ซองค่ะแล้วค่อยไปถวายซองเฮามีด้านหลังมีค่ะซองเปล่ามีข้างด้านหลังมีค่ะถวายเป็นซองไปเลยอันนี้ซองข้างหน้ากับนี่ซองอยู่ค่ะอยู่ในขันแม่อยู่ในขันทางด้านหลังอนุโมทนาบุญกันนำเนาะค่ะสำหรับคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่ช่อผักกาค่ะคุณแม่ช่อผักกาภูมิภาคพร้อมครอบครัว
จากจังหวัด101 100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับผู้ไม่ประสงค์จะออกนามวัดถ้ำแปกเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำ100 บาทพร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองปายเนาะค่ะโฮมกันมาตุ่มหุมกันมาญาติธรรมทางจังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะติมพามาพระอาจารย์ตนค่ะพามาอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่เบญจาค่ะชัยเทพาพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่ลัดดาอินทรีย์พร้อมครอบครัวเนาะค่ะเนาะ100 บาทอานิกายมาจากจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับนางสายนิชาภานางสาวนิชาภาแวววงเนาะค่ะจังหวัด101เนาะค่ะพร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองปายอีก100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาทุกบุญเนาะค่ะบุญที่พ่อแม่ญาติธรรมที่เอามาร่วมร่วม10 1เป็น5เป็น10เป็น100เป็นพันอันนี้ก็สิมีทุกอย่างอยู่ในค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับนางอมราค่ะแวววงจากจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองปายลูกหลานอีก100 บาทเนาะค่ะค่ะจังหวัด101กาฬสินธุ์วัฒน์ค่ะญาติบอกว่ากาฬสินธุ์กับกาฬสินธุ์นับจังหวัด101ค่ะคุณแม่ขาจากคุณแม่อมราแวววงจากจังหวัด101พร้อมกับพี่น้องปองปายครอบครัวลูกๆหลานๆโฮมกันมาเนาะกันเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะบุญที่ทุกพ่อทุกแม่ให้มามีจ้าคุณยายขามาทางคุณแม่ประนอมอนุโมทนาทุกบุญเนาะค่ะเนาะที่พ่อแม่พี่น้องปองปายร่วมกันมาร่วมร่วม10เนาะค่ะอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายทุกค่าเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ากันเทศค่าการใช้สถานที่ค่าน้ำค่าไฟค่า LED ค่าจอหนังกลางแปลงเฮ้านี่ล่ะค่ะค่าเจ้าหน้าที่ทุกค่าเนาะค่ะทุกสิ่งต้องมีค่าใช้จ่ายกับอนุโมทนาบุญนำทุกบุญที่พ่อแม่พี่น้องปองปายให้มานี่ล่ะค่ะอนุโมทนาบุญนำจ้าอันบ้านไดโนถวายบักขามวสันเอาบักขามมาตุ่มหุ่มน้ำถวายจ้าอาสาธุอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองเลื่อนจ้ากำลังเขียนอยู่คุณแม่ทองเลื่อนสีผลค่ะจังหวัดมหาสารคามร่วมกันกับลูกๆหลานๆพี่น้องปองไป100 บาทเนาะกันเนาะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่จันศรีค่ะม่วงวิลาศค่ะจันศรีม่วงวิลาศปางวิลาศเป็นบอกค่ะอันนี้กระจากจังหวัดมหาสารคามร่วมกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่ศรีดาชัยศรีทาพร้อมครอบครัวลูกหลานค่ะจ้าจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทค่ะแม่นงจำปาสิมจากจังหวัดเลยเอาบักขามมางามมาฝากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อนุโมทนาสาธุนำกับแม่นงจำสิมจังหวัดเลยอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่จอมศรีค่ะพรหมรัตนาจังหวัด101เนาะค่ะพร้อมกับพี่น้องปองปายลูกๆหลานๆ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณสิริยาภาค่ะคุณสริญญาจากประทุมขันธ์ค่ะคุณสิริธัญญาปทุมขันธ์ขั้นอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อจากจังหวัด101ร่วมกับพี่น้องปองปายมานำกัน100 บาทอนุโมทนาบุญนำคนหนึ่งเขียนคนหนึ่งอ่านแต่สุดท้ายค่ะแต่สุดท้ายบุญของพี่น้องปองปายพ่อแม่ที่อธิษฐานก็ได้ถึงกันเนาะกันเนาะเทวดาเพิ่นจำแล้วค่ะแม่จำบุญแม่จำบาปแม่จำนำหยาดแม่จำหมายทานเพิ่นจำแล้วเรียบร้อยอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ปลาณีค่ะมาจากเนาะค่ะเนาะจากจังหวัดมหาสารคามพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลาน100 บาทค่ะสาธุค่ะคุณแม่ขาเอามาให้ลูกอ่านให้จ้าโอ้ค่ะถ้าถวายกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประหลัดเนาะค่ะเนาะคุณแม่ค่ะคุณแม่ถือไว้ก่อนเนาะค่ะคุณแม่จะถวายกับครูบาอาจารย์แม่นบอกค่ะคุณแม่ถือไว้ก่อนนี่ถ้าเจอพ่อแม่นั่นนะคะอาจารย์ยืนอยู่นั่นแม่ไปถวายเลยถวายกับพระอาจารย์ประหลัดนรงฤทธิ์กับแม่ถวายเลยค่ะครูบาอาจารย์เพิ่นก็ยืนอยู่ที่คดีโลกคดีธรรมเนาะค่ะผู้ใดสิถวายครูบาอาจารย์ไปได้เลยค่ะเพิ่นยืนอยู่ตรงหน้านั้นแล้วอนุโมทนาบุญกันต่อกับทีมงานญาติธรรมวัด
วัดโพนทองร่วมกับจังหวัดเลยทำบุญ 1,000 บาท กับบักขามหวานอีก 12 กล่องวสันค่ะอนุโมทนาบุญนำกับทีมงานญาติธรรมวัดโพนทองร่วมกับจังหวัดเลยทำบุญ 1,000 บาทรวมและกับบักขามหวานอีก 12 กล่องจ้าที่เป็นบักขามกวนอนุโมทนาบุญนำกับญาติธรรมของเฮาพี่น้องปองปายพุนบ้านทีพีบ้านนองได้ปองดองฮาแกนย่ามีของกินเสียบๆย่างได้มาปั่นกันกินอนุโมทนาบุญนำกับพ่อคุณกับพ่อคุณมหาสารคามวสันค่ะคุณพ่อคุณบอกค่ะอนุโมทนาบุญนำกับครอบครัวคุณพ่อคุณมหาสารคามเพิ่นน่าสิซื้อคุณเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับคุณแม่ทองจันทร์ค่ะคุณแม่ทองจันอิโนค่ะพร้อมกับขอบพวกลูกๆล้านๆโฮมกันมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด100 บาทเนาะจ้าค่ะสาธุค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ครูประคองขันโมลีจากจังหวัดร้อยเอ็ดทำบุญพระธาตุนาดูนพร้อมกับลูกหลานพี่น้องปองป่าย100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่พิมปลีงามสะพรั่งพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตุ่มหุ่มกันมา100 บาทจากมหาสารคามค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะคุณแม่สุพรรณีค่ะคุณแม่สุพรรณีแม่นจำหนักเมนบอกค่ะอ่านผิดก็ต้องขอโทษอาคาแม่นแหม่มจำแหม่มแปมจำหนักเนาะค่ะคุณแม่โอคอยกับโอสวาเนี่ยค่ะแห่งบไดใส่แว่นตาอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สุพรรณีแปมจำหนักค่ะพร้อมกับขอบคุณลูกหลานทำบุญ100 บาทจากมหาสารคามมีเวลาทำบุญอยู่อีกแค่20 นาทีก่อนที่จะเคารพธงชาติพ่อแม่พี่น้องปงปายอยากทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสร้างกุศลร่วมกันก็ขอเชิญได้นะคะที่กับมองที่กองอำนวยการที่กำลังใส่เสียงอยู่ในขณะนี้ค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่กาญจนาปะณภูเตจ้าพร้อมกับขอบครัวลูกหลานค่ะ100 บาทจากมหาสารคามค่ะจ้าคุณแม่จิตติภกาค่ะกองมณีหรือว่าแม่วิที่ค่ะเมนบอกค่ะแม่บัวไข่คุณแม่บัวไข่เป็นกระเขียนดีแล้วคุณแม่บัวไข่พร้อมกับลูกหลานตุ่มหุ่มกันมาเนาะจากมหาสารคามอีก200 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำหลายค่ะอนุโมทนาบุญกันโตเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันโตสาธุค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะจ้าคุณแม่ค่ะคุณแม่บอกคุณแม่สุกัญญาแท้ตั้งพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานเนาะคุณแม่มาจากจังหวัดไหนคะมาจากอาจารย์ชัยรัตน์เมืองการจากวัดถ้ำแฝกอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณแม่เดินทางมาไกลขอสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่คะยังดีเนาะคุณแม่ยังได้พาทันห่มผ้าพระธาตุอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่สุกัญญาแท้ตั้งวัดถ้ำแฝกค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานมากับพระอาจารย์ชัยรัตน์เนาะค่ะเนาะจากจังหวัดกาญจนบุรีขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงลูกหลานก็น่ารักเนาะค่ะตุ้มหุ้มกันดีจังอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสำหรับพ่อแม่ญาติธรรมทุกพ่อทุกแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่รุ่งอรุณมูลสารเนาะค่ะเนาะมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับครอบครัวลูกหลานจูงแขนกันมาจูงมือลูกชุดมือหลานร่วมกัน100 บาทมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะกันเนาะอนุโมทนาบุญน้ำทุกบุญเด้อค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำทุกบุญค่ะคุณแม่เพ็ญศรีพรหมเสนาค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกหลานเนาะ100 บาทจากมหาสารคามค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่บัวเงินชาญชัยกับคุณแม่สุนาชาญชัยพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะค่ะเนาะตุ่มหุ่มกันมาจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะ
อนุโมทนาบุญกันต่อค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับพี่น้องปองปายลูกๆหลานๆเนาะพี่น้องอย่าทำของเฮาทุกเส้นทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นจากจังหวัดมหาสารคามจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดขอนแก่นหรือว่าจะเป็นจังหวัดค่ะทางกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตุ้มโฮมลูกศิษย์ลูกหามาเอาบุญใหญ่ในการเป็นมหกรรมหรือว่าจะเป็นเนาะค่ะกองทัพธรรมค่ะมื้อนี้ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาทุกสารทิศไม่ว่าจ้าว่าจังใดคะคนหายชื่อรำไพริมเสนาครับคุณแม่รำไพริมเสนาอยู่ทางใดโน่ค่ะอีพอให้ไปถ่าอยู่ไสให้มาคอยอยู่ตรงด้านหน้ากองอำนวยการผู้ที่กำลังใช้เสียงคุณแม่รำไพเมนบอกค่ะคุณแม่รำไพจากจังหวัดใดเนาะพ่อเอ้ยจากจังหวัดใดคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์คุณแม่รำไพค่ะคุณแม่รำไพจากจังหวัดกาฬสินธุ์พัดหลงกับลูกๆหลานสวัสดีค่ะคุณพี่ไดว่าโบเดมาสวัสดีค่ะพี่หวานโอจ้าสาธุอุ้ยคุณพี่ค่ะเดมานำกันอนุโมทนาบุญนำสาธุค่ะคุณพี่น้ำหวานจากบ้านทรัพย์เจริญโรงทานบ้านทรัพย์เจริญอนุโมทนาบุญนำค่ะคุณพี่ค่ะจะอนุโมทนาบุญคนหายคุณแม่รำไพจากจังหวัดกาฬสินธุ์พัดลงการตอนแห่ผ้าพระธาตุอยู่มองใดมาเด้อจ้าเด้ออีพอเรายืนถ่าอยู่ตรงด้านหน้านี่ให้ฟาวมาเขียวมาเดี๋ยวอีกจักน้อยสิประกาศให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะคุณแม่รำไพจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มาพบค่ะจ้าอนุโมทนาบุญกันโตค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนางสาวสุภวรรณค่ะโฮม2 ชั้นจังหวัด101เนาะค่ะเนาะพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆตุ่มโฮมกันมาสวัสดีค่ะคุณยาย100 บาทค่ะจากจังหวัด101เนาะค่ะเนาะคุณแม่นางสาวสุภาวรรณสม2 ชั้นค่ะจากจังหวัด101ครอบครัวของเพิ่นตุ่มหุมกันมาลูกๆหลานๆค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะนางสาวทดาพรลำดวนจากสารเพชรค่ะสารเพชรจากจังหวัด101100 บาทเนาะค่ะพร้อมครอบครัวอนุโมทนาบุญเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องปองป่ามีเวลาสาธุค่ะคุณแม่ค่ะมาทางนี้ก็ได้เด้อค่ะฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่คุณแม่รำไพจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาเลยยังเนาะอีพอเราห่อนใจยังไปยังมาบอกประกาศให้ดูเนวสันค่ะจากจังหวัดกาฬสินธุ์พัดหลงกันรั่วไปเข้าห้องน้ำห้องในทั้งใดกับมาเด้อค่ะเด้อพอเราถ่ายอยู่อนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญทันพรหมรักเนาะค่ะเนาะพร้อมกับครอบครัวจากจังหวัด101 100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญเพลงค่ะคุณแม่บุญเพลงเนาะค่ะจากจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะอุ้ยนึกว่าไม่ได้มาแล้วมากับใครมายังไงโอ้ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สมหญิงสุดท้ายก็ได้มาเนาะอยากมากับพระอาจารย์ต้นสาธุค่ะคุณแม่สมหญิงค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณแม่สมหญิงค่ะทางลพบุรีอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญเพลงค่ะจากทางมหาสารคามพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตุ้มหุ่มกันมา100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่หนูพรรังสีจากจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกหลาน100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับเมมมาร์ทค่ะทางหน้าดวงเมนบอกค่ะเมืองเลย100 บาทพร้อมกับครอบครัวลูกหลานของเพิ่นตุ่มห่มกันมาเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่บมค่ะทางจังหวัดเลยแม่บมมะลิแก้วค่ะทางจังหวัดเลยพร้อมกับครอบครัวลูกหลานค่ะ300 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับแม่โจค่ะแม่โจ
แม่โจค่ะโพธิดอกไม้ทางหน้าดวงเนาะค่ะเมืองเลย100 บาทพร้อมกับครอบครัวลูกหลานแม่รำไพมาหรือยังเนาะถ้ามาแล้วแจ้งเด้อค่ะว่ามาแล้วสีได้เศร้าประกาศให้อนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่แขกค่ะคุณแม่แขกทางนาดวงเมืองเลยมาจากโกสุมพิสัยเอาแต่งเป็นชุดมาอาจารย์ว่าเป็นหมอลำวสัญญาโปสุมพิสัยบ้านเอาคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะอันนี้เป็นสาวอนุโมทนาเพิ่งสาวหน่อยสาวใหญ่ค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับแม่แขกค่ะทางหน้าดวงเมืองเลยพร้อมขับกวนลูกหลาน100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับแม่เอิญค่ะแม่เอิญเนาะค่ะหน้าดวงเมืองเลยพร้อมขอบกวนลูกหลานตุ้มหุมกันมา100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ลำไพค่ะบุญละเอียดทางจังหวัดเลยพร้อมขอบคุณลูกหลาน100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญทุกบุญกับพ่อแม่ญาติธรรมคุณแม่คุณแม่นางรจนาทางจังหวัดเลยพร้อมขอบคุณมาหุมตุ่มหุมกันมาเอาบุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะมาเอาบุญน้ำกันอีก100 บาทค่ะมาหรือยังเนาะคนหายคนเสียคนหลงค่ะคุณแม่วันทองทาพินิจจากทางมหาสารคามพร้อมกับขอบคุณลูกหลานตุ่มหุมกันมา100 บาทอนุโมทนาบุญกันอีกจักหน่อยก็จะได้เข้าพิธีการแล้วทำบุญเนาะก็ได้เรื่อยแป๊บเดียวกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามเณรขึ้นสู่อาสงฆ์นั่นแหละครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้า ทุกรูปที่มาร่วมงานนะครับขึ้นสู่อาสงฆ์6 โมงตรงญาติโยม6 โมงตรงร้องเพลงชาติไทยสรรเสริญพระบารมีต่อเนื่องร้องเพลงชาติไทยนึกถึงใครโยมนึกถึงบรรพบุรุษปู่ตายายายสมัยก่อนมือหนึ่งถือดาบมือหนึ่งไกวเปทุกวันมือหนึ่งต้องถืออาวุธที่ว่าเห็นไหม2 เคสที่ผ่านมาชายแดนเขมรญาติโยมเข้าใจญาติโยมก็รักทหารรักทหารรักลูกทหารแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้นึกถึงนายหลวงทุกพระองค์ตั้งแต่สมเด็จพระสุนมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระราชวงศ์จักรีเรียกว่า10 พระองค์และปัจจุบัน แล้วก็ยืนไว้อะไรให้กับทหารกล้าคือว่า42 นายที่บาดเจ็บมันจะมีเพลงคนดีไม่มีวันตายให้เรายืนสงบนิ่งสุดท้ายแล้วก็เสร็จแล้วก็นั่งลงโยมนั่งลงพอนั่งบอกให้นั่งลงกันลงปุ๊บจะมีนั่งไว้อะไรนั่งส่งกระแสจิตกระแสใจถวายให้กับพระพันปีหลวงสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงซึ่งเป็นแม่ของในหลวงรัชกาลที่10เราต้องทำให้ดีจะมีเพลงหนึ่งคือส่งนางฟ้าไปสวรรค์นะเจ้าที่ดูเพลงเดี๋ยวลองเกินนิดสุดท้ายแล้วก็กราบลงครั้งหนึ่งกราบลงแล้วเราก็ว่าขอพระองค์สู่สวรรค์ชั้นคาไลหรือคำที่ว่าไปสู่ภพภูมิที่ดีของพระองค์ท่านเพื่อนทำงานมาเหนื่อยละสุดท้ายเราก็เข้าสู่บรรยากาศเปิดงานก็จะเชิญท่านนายอำเภอมาจุดพระอำเภอนาดูนนี่แหละนายอำเภอนาดูนเพิ่นถามเมื่อกี้ว่าเพิ่นเป็นคนเกิดที่ยางตลาดแล้วก็ตอนนี้ย้ายไปอยู่น่าจะเป็นขอนแก่นตอนนี้มาเป็นนายอำเภอที่พระธาตุนาดูนอยากจะอยู่นานๆพัฒนาพระธาตุพัฒนาอำเภอนาดูนแล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองนาดูนเนาะแล้วก็เมื่อจุดธูปเทียนบูชาไตรแล้วก็กราบพระสมาทานศีลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอนาดูนก็ให้ศีล
แล้วก็เพื่อนก็กล่าวเปิดงานกล่าวเปิดงาน กล่าวเปิดงานให้กำลังใจกับผู้มาแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านนายอำเภอก็กล่าวต้อนรับพี่น้องญาติโยมเข้าสู่เมืองพระธาตุนาดูลเมืองจำปาสีเป็นเมืองเก่าเมืองก่อนสมัยขอมนั่นแล้วก็ต่อด้วยนายกเทศมนตรีได้กล่าวต้อนรับแล้วก็ถวายชัยธรรมให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอำเภอแล้วเราก็เข้าสู่บรรยากาศไหว้พระสวดมนต์สวดพระปริตรเสร็จแล้วก็ฟังเทศฟังธรรมสอดแจ้งวันนี้เพราะว่าพระที่มาเทศเนี่ยเกือบ20 รูปอาจจะได้ขึ้นขึ้นเดียวอย่างอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมอาจารย์สุเมธธรรมสารอาจารย์วรรณะลูกหลานมหาสารคามจะขึ้นคู่กันแต่ธรรมะมีอันเดียวเพื่อนอาจจะเอาจะหาสิ่งดีๆมาตั้งอาจารย์พระครูบุรพาบัณฑิตก็มาจากหนองพอกเนี่ยรองเจ้าอำเภอแล้วอาจารย์พระครูมหานพลอาจารย์เจ้าอำเภอสหัสขันธ์ภูสิงห์เดินทางมาก็อาจจะการที่2การที่3พอกลางๆก็อาจารย์มหาสุริยาแล้วก็อาจารย์ใบบุญที่มาจากสุรินทร์ก็ถนมเนาะก็จะมาเทศน์และครูบาอาจารย์อีกหลายรูปสอดแจ้งบรรดาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอยู่ทางบ้านยังไม่มาก็ให้มาแล้วก็กิจกรรมท่านนายอำเภอสราวุธนามศรีลีเนาะรอลิงเนาะศรีลีเป็นนายอำเภอนาดูลได้เวลาเนาะใกล้เวลายอมจะซ้อมหน่อยได้ยอมทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดยืนแถวลงยืนนะสวยดูภาพตากล้องพร้อมเนาะลงยืนนะแม่ชีก็ยืนเด้อเป็นมนุษย์เหมือนกันเหมือนเขาถามหลวงพ่อเยือนที่ทำที่นั่นน่ะทำไมไปทำพระทำทางให้กับทหารเพราะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงพ่อตอบคำเดียวว่าจิตของมนุษย์จบไหม มนุษย์ก็คือคนคนหนึ่งผู้กำกับมาแล้วเขาเชิญเจริญพรทั้งหมดแถวต้องลองตรงเฉยๆเราซ้อมยังไม่ถึงเวลานะจ๊ะยังไม่ถึงเวลาซ้อมคืนตรงคือมืออย่าไปทำงี้ถ้าตรงแบบธรรมาธิไม่ชีตรงก็คือมือเราเนี่ยแล้วก็แนบใส่ขาเนี่ยตรงแล้วก็ร้องเพลงชาติไทยมีเสียงเท่าไหร่ให้ดังๆใครรักชาติบ้างยกมือใครเขียดชาติเอามือลง รักชาติยกมือขึ้นทั้งสูงใครรักพ่อรักแม่ยกมือขึ้นเกลียดพ่อเกลียดแม่เอามือลงอย่าลืมตัวรักเราต้องรักชาติอะไรจำไว้ว่าลองพูดตามอาจารย์เนี่ยชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าชาติจะยับอับจนทุกคนจะไปไหนดี ต่างคนต่างไปหลุดเข้ารูบังเกอร์แล้วอันนี้เมื่อชาติสมานสามัคคีชาติพองดองกันเราก็มีรอยยิ้มมีแต่ยวทยิ้มไหว้ทักทายมีความสุขนัตถิสันติ